ความเจริญในธรรมขอความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนคนดีทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบพ่อคุณแม่บุญศีลบุญตาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นจงได้มาปกปักรักษาท่านสาธุชนคนดีลูกเต้าหลานเหลนวงศาคณาญาติผู้รับฟังรายการนี้ทุกท่านปากันมีความสุขกายสุขใจหิมากาขึ้นมีโชคมีลาภเหมือนกันกุคนมาแล้วเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมโบราณท่านว่าเป็นเสียงที่เป็นสิริมงคลก้องดังขึ้นแสดงว่าจะมีการทำบุญทำทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มองต่ำเข้ายังดังอยู่แสดงว่าเข้าในหล่องยังมีอยู่เสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเพื่อปลุกระดมให้คนทั้งหลายได้ปฏิบัติธรรมเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วความสุขย่อมเกิดขึ้นแก่คนนั้นแก่ครอบครัวนั้นแก่สังคมนั้นตุลุงก็เหมือนกันถึงวันประกาศธรรมเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับท่านทั้งหลายก่อนที่จะได้นำเอาธรรมะมาประกาศมาเสนอขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องญาติกาวงศาลูกเต้าหลานเหลน ผู้รับฟังรายการนี้ทุกคนช่วยกันไหว้พระก่อนเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวกับพี่น้องวงศาคณาญาติว่าพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิลาบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวะ
มนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญะติตังจัตตาลิปุริสายุคาเนอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยสัคขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามวันนี้ตู้ลุงได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยโทรศัพท์มาแล้วเฮ้ยฮัลโหลครับไวทาตัวตุลุงนะครับครับโทรจากไหนครับอย่าลองข้อเข่าครับลองก้องเข่าอยู่ครับผมนะครับลุงครับจกนี้เนอะครับผมมาตักกันมาได้เนาะครับจกนี้เนอะลองก้องเข่าจะมีปล่อยหลงวันที่9ถึงวันที่26จะร้องวิหารไผอยู่ไกลๆก็เจิญเนอะล่องกองเข้าตักมาแล้วว่าได้ฟังตุลุงแล้วก่อนที่จะนำรายการนี้มาเสนอขอสัญญากับตุลุงทำกำเนอ1ถ้าบ่6:15นะไม่ใช่6:15นะถ้าบ่ถึง6:15เตื้อฟังโทรศัพท์มาเตือนเนอเพราะงานมาแหลมละวัดฝ่ายหินเปิ้นอัดเอาธรรมะไว้เอาอกเอาใจกันลุงครับนี่ผมฟังทั้งวันนี้อยู่ในเต้าไหมนะครับโดยเต้าบุญกะครับผมแต่ดีแต่นะครับบ้านแปลงอย่างไงบ้านแปลงซี่ครับบ้านแปลงซี่บุญกะไปวัดชิมพีพุทธรามนะครับโดยเต่าบุญเนาะโดยเต่าครับฟังถึงวันนะครับฟังถึงวันเนาะครับดีแล้วเนาะยินดีเนอะยินดีโดยเต่าบุญก่อนเนอะก่อนที่จะฟังรายการนี้ยังเมตตาเนาะเมตตาก่อนบาทโทรศัพท์มาหาตุลุงเตื้อตั้ง6:15เมื่อใดไหวโทรมาเมื่อเนอ2เรื่องการบ้านการเมืองก็บ่ต้องโทรมาถามเนอเพราะเอาจะเอาธรรมะล้วนๆเพราะว่าเมื่อเจ้านี้ทางวัดฝ่ายหินเปิ้นอัดเอาธรรมะของตุลุงไว้เพื่อไว้เพื่อลูกเพื่อหลานฟังถ้าโทรมามันจะสูญกัน2การบ้านการเมืองบ่ต้องถามเนาะบ่ต้องอู้กันละเก็บอู้ห้องไฟห้องมันเถอะอู้กันก็บ่ได้ประโยชน์หยัง3เกี่ยวกับในครอบครัวพี่น้องพ้องปายบ่ถูกกันกะพ่อผัวพ่อเมียแม่ผัวแม่เมียน้องเมียน้องใจอย่างเรื่องครอบครัวก็บ่ต้องงั้นโทรมาเนอะโทรมาก็จะบ่ตอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวตุลุงจะอู้ธรรมะธรรมโมทั้งนั้นอันนี้ขอสัญญากันไว้เหี่ยก่อนเนอะ
ดีใจละเน้อดอยเต่ากับร้องกองเข้าโทรมาถามก่อนมาบอกก่อนว่าฟังเน้อฟังถึงวันยินดียินดีเน้อถ้าว่าดีตุลุงก็จะอู้ถึงวันนะถ้าสบายดีนะบ่เจ็บบ่เป็นอย่างก็จะมาอู้ถึงวันอันไม่ออกที่ว่าวันที่14จะมาแว่ทำบุญก็ได้เนอะตุลุงไปอยู่ทำบุญก็ได้เพราะว่าเปิ้นผัดเว้นกันอย่างบนดอยสุเทพนะอยู่วิหารเฝ้าวิหารถ้าตุลุงไปอยู่ก็มาทำบุญได้เกี่ยวกับลงศพในกาไถ่ถอนชีวิตสัตว์ในกามีผ้ามีกลัวที่ใจได้อยู่แล้วบัดใจละเอาซักเอารีดใส่กล่องเอามาไว้ให้ตุลุงนี่จะบริจาคให้แก่คนยากคนจนหรือว่ามีหนังสือหนังหามันเก่าเอาละไว้มันก็กลัวเป็นพิษเป็นภัยก็เอามาให้ตุลุงจะได้เอาไปให้ตั้งนอกตั้งป้างไม่ทำร้ายอย่างใครทำบุญคนทุกข์คนยากตายบ่มีญาติบ่มีพี่มีน้องหรือทุกข์ยากเอามาทำบุญต้วยตุลุงก็จะได้ช่วยคนทุกข์คนยากส่วนมากบริการหมดหรือจะบริจาคการห้ำการเนียนของพระของเนนศึกษาถึงวันมาเดี๋ยวนี้บาลีก็สอนอยู่อภิธรรมก็สอนอยู่สอนถึงวันอยู่วันนี้ตุลุงจะได้นำเอากรรมโบราณเปิ้นว่าไว้แล้วเอามาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายแล้วเอามาแกะมาก้อนเป็นธรรมะธรรมโมโบราณเปิ้นว่าจะอี้แต่ว่ามีคนถามว่ากินนักกินเต้าป่ายก้อยกินน้อยกินเต้าหัวไม่มือบัดเดี๋ยวนี้จะเอากรรมที่ว่าขออย่าไปเอานักลักอย่าไปเอาน้อยขออย่าไปเอานักลักอย่าไปเอาน้อยอันนี้เป็นกรรมบักเก่ากรรมโบราณเปิ้นว่าถ้าขอของเปิ้นขอมอกกวางหายพอดีเนี่ยวันหน้าวันตามาขอได้อยู่ถ้าขอนักลำไปวันหน้ามันตามันขอบ่ได้ละลักของเปิ้นไหนก็ลักแล้วมีโทษเท่าเดียวกันคือเป็นขโมยแล้วอย่าไปเอาน้อยเอาจนเป็นเศรษฐีกันแล้วถูกคอกก็ปอถูกคอกโดนฆ่าก็ปอโดนฆ่านักก็โดนฆ่าน้อยก็โดนฆ่านักก็ถูกคอกน้อยก็ถูกคอกอันนี้เป็นกรรมบักเก่าอันนี้หมายความว่าคนเฮาจะเปิ้งปะอาศัยกันอยู่บอกว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟธรรมชาติต้นไม้ต้นตอกเมื่อเฮาปลูกไว้กินจะไปกินซ้ำจะไปย้ำเสี่ยงก้อยทยอยกินแต่น้อยมีคนจีนคนหนึ่งเพิ่นเล่าให้ตุลุงฟังว่าเมื่อมาอยู่ประเทศไทยใหม่ๆสัญญากันว่าถ้าบ่เป็นดีมีห้างจะบ่กินง่ายใจโอยจะจะจอมกินปากันปลูกบะขามไว้คน5 ต้นพอบะขามใหญ่มาเอายอดบะขามนะมาเป็นอาหารมดตั้งเหนือเก็บตั้งวันตกมดตั้งวันตกเก็บตั้งวันออกเอามาซ่ามาแกงกินมดตั้งเหนือเอาตั้งใต้มดตั้งใต้เอาตั้งเหนือพอแวดสี่แจงแล้วกินตั้งวันออกก่อนมากินตั้งวันตกแล้วกินตั้งเหนือกินตั้งใต้พอกินตั้งใต้แล้วตั้งวันออกปุ่งมาแถมกินตั้งวันออกแถมเอาโจนใบบะขามหินบะล่ำบะโรยบะยอมกินอย่างอื่นล่าบะล่าเอาบะหินขาวแก้เกลือไว้เวลากินข้าวกินกำใดกำนั้นเอาอองปากกระป๋องแต่ก่อนนี้ปากกระป๋องมันกับใหญ่กับแป๊บเอาตั้งไฟ เอาน้ำเขาใส่เข้าเขาใส่แล้วเอาบะหินที่แก้เกลือนะมาคั่วกินข้าวเสี่ยงอองปากกับแล้วก็เอาบะหินลงมาจุบถ้าบะโรยบะกินของดี
เมื่อสัญญากันแล้วเพื่อนแต่คนหนึ่งยังบัตันโรยเรื่องฟังกินเนี่ยก่อนฟังย่างกินบะขามปรากฏว่าคนที่ย่างกินยอดบะขามบะโรยเต้าคนกินยอดบะขามเอาจนหินกินขอจะไปเอานักลักจะไปเอาน้อยกำโบราณเพิ่นว่าจะอี้มีจังใดตัวลุงได้ยินมาจะใดก็อู้หูฟังอย่างอั้นอย่าไปกินง่ายอย่าไปจ่ายป่วยอนาคตมันมีแถมนักอยู่เพื่อเจ็บเป็นเย็นอุ่นแถมเพื่อลูกเต้าออกมาแถมผ้าผ่อนต้นสบายมีพอใจก็ใจวันหันก่อนยังบ่มูลบ่มองแต่ตัดแถมถึงวันบ่มีที่ด่าเป็นด่ารัฐบาลเศรษฐกิจถดถอยหมู่นี้เป็นต้นเพราะเฮาบาปด่าตัวเก่าไปด่ารัฐบาลเพิ่นยังมั่งมีสีสุขกันเพราะตัวเองกินง่ายใจอ้วยอันนี้นำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายเพื่อได้รับฟังอันใดเก็บไว้ได้ก็เก็บไว้หั่นก่อนวันนี้ตู้ลุงจะได้นำเอากรรมที่เป็นสุภาษิตโบราณและเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาคนเฮานี้พ่อแม่เป็นผู้ฮื้อร่างกายผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยครูบาอาจารย์เป็นผู้ฮื้อกว่านั้นหูที่ตัวเองสอนตัวเองไผจะสอนหรือไผลวกไผจะสอนหรือไผดีนั้นบ่ได้มีกรรมโบราณว่าคนใหญ่แล้วบ่ต้องไผสอนเจ๊กฮีดมึงจรไผสอนมันเต้นหูที่ตัวไผตัวมันนำไปปฏิบัติวันนี้จะได้นำเอาคำว่าลักษณะของคนพาลเนี่ยมี5อย่างถ้าไปปะใส่คน5จำพวกเนี่ยคือพยายามหลีกลบอย่าไปคบหาสมาคมถ้าไปคบหาสมาคมแล้วจะเดือดร้อนโบราณเพิ่นว่าคบคนพาลพาลไปหาพิษคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบตุลุงเนี่ยพาไปหาผลได้ผลดีคบไปถึงวันเตอะบัดใจว่าเป็นบัณฑิตนักปราชญ์อย่างนะนำเอาธรรมะมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังเนอะแล้วตุลุงจะถามว่าคนอย่างใดบดีครบ1คนแนะนำในสิ่งที่บอกควรแนะนำในสิ่งที่บอกควรแนะนำเอาทำกรรมเนอะคนที่แนะนำในสิ่งที่บอกควรแนะนำนี่เป็นข้อ1ข้อ2ชักชวนไปในสิ่งที่บัดใจธุระชักชวนไปในสิ่งที่บัดใจธุระคือบัดใจธุระของตัวเองนะชักชวนกันไปชักชวนไปในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระถ้าใครก็ดีนี่ถ้าตุลุงประกาศเสนอนี่เกียมประกาศเกียมสมุดไว้และจะได้จดไว้อันนี้เป็นข้อที่2ละข้อที่3ดีแต่แนะนำในทางชั่วดีแต่แนะนำในทางชั่วข้อที่4คนอื่นจะพูดดีด้วยก็โกรธคนอื่นจะพูดดีด้วยก็โกรธคนอื่นจะพูดดีด้วยก็โกรธอันนี้เป็นข้อที่4ข้อที่5ไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัยไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัยแล้วตุลุงจะได้นำเอากรรมหมู่นี้มาอธิบายให้ฟังทำกรรมแล้วตุลุงจะถามว่าลักษณะของคนพาล5อย่างมีอย่างพ้อง1แนะนำในสิ่งที่บุคคลแนะนำอย่างที่เปิ้นว่ากัน3คนพ่อแม่ลูกอู้กันบ้านกันเมืองหมอ1เข้าฝ่ายรัฐบาลหมอ1เข้าฝ่ายค้านหมอ1เข้าฝ่ายองค์กรต่างๆเลยบ่ถูกบ่โล่งกัน3คนพ่อแม่กับลูกพ่อว่าไปอู้ในสิ่งที่บุคคลอู้หรือว่าแนะนำในสิ่งที่บุคคลแนะนำยกตัวอย่างให้ฟังนะวัดบ่ไปก็ได้บ่สวรรค์ก็ไม่ในอกโงนหกก็ไม่ในใจเนี่ยฟังกรรมทำกลิ่นพริกดำกับข้าวก
ฟังกรรมกินเหล้ากินจีนลาบถึงวันอันเนี้ยคือแนะนำในสิ่งที่บกควรแนะนำกันสักน้อยคนที่ว่าอย่างอี้ก็คือแนะนำไปในทางที่บดีจะกินวันเนี้ยจะอยู่วันเนี้ยวันพุกวันฮือบอกเข้าใจจาดหน้าจาดแล้วบอกเข้าใจอย่างสักอย่างจะอยู่ให้มันกุ้มวันนี้เหี้ยตาน่ะแนะนำในสิ่งที่บกควรแนะนำคือกันเดือดร้อนจุฮือได้ไกลฮือเสียคนจะถ้าได้ยินแล้วเพื่อพยายามหลีกเลี่ยงจะไปคบหาสมาคมมันบัดจะเดือดร้อนกับเราเดือดร้อนเผื่อลูกเผื่อเมียพุ่นเอากระดาษมาเสกเป็นแบงค์อย่างเงี้ยเปิ้นแนะนำกันอย่างเงี้ยไปหลงเปิ้นไปคบกับเปิ้นถ้าเอากระดาษมาแปลงแบงค์ได้มันไปบรรจุเอานี่หยังมันก็แปลงคนเดียวจ่ายคนเดียวมันแนะนำไปในทางที่บดีกายาบ้าเนี่ยโรยโวยกายาฟินเนี่ยโรยโวยหมู่นี้แนะนำในสิ่งที่บุคคลแนะนำจะปากันเข้าคอกบกองแนะนำขึ้นใจแล้วก็เข้าคอกไว้เกิงแล้วอันนี้ขออธิบายอย่างย่อๆดูฟังชักชวนไปในสิ่งที่บัจจัยธุระคือบัจจัยการของตัวบัจจัยงานของตัวแล้วก็ชักชวนไปทำในสิ่งบัจจัยธุระของตัวเองเนี่ยสองคนไปแอวหาสาวด้วยกันไปกันถึงวันเดือนแจ้งก็ปากันไปแต่ก่อนนี่เปิ้นบ่มีไฟฉายบ่มีไฟฟ้าอย่างบ่เดียวแล้วถึงวันก็ไปก่ายสวนคนจีนเปิ้นขยันปลูกบะเต้าไว้พอใหญ่มาก็เดือนสองบะเต้าใส่มงมังปากันจวนไปบ่ใจธุระนะไปแอวหาสาวเข้าบ้านมาเห็นนอนเหี่ยก็แล้วไปอันนี้ไปหั่นบะเต้าเปิ้นหน่วยในสวนไปลักของเปิ้นจวนกันไปลักบะเต้าคนจีนเปิ้นขยันได้บะเต้าออกสวนมาคนแก่นไอตัวที่โตยหลังมักง่ายหั่นหมวกคนจีนเปิ้นซุปเนี่ยสวนเปิ้นบ่เอามือเพื่อไว้ในสวนนั่นโตยก้นเปื้อนออกมากับเปียหมวกเจ้าของสวนมาซุปเปอร์เวอร์หมอไปก่อนก็เป็นห่วงคนตั้งหลังว่ามาก็มาเตื้อเร็วพ่อหันหมอตั้งหลังซุปหมวกนึกว่าคนจีนเจ้าของสวนชัวบัดเต้าโล่นหมอที่ซุปหมวกก็หันเปื้อนโล่นอย่างโมโหโล่นด้วยกันไปเพียในเพียเบาผู้อิดผู้หิวหมวกตกเร็วพ่อบ่หันหมวกจริงโล่นนี่อย่างก็คิดมาหันกับเจ้าของสวนซุปหมวกเวอไปใจยังหายะเอาเข้าบัดได้บัดเต้าสักแกนโล่นหิมตายอันนี้ก็คือว่าจักจวนกันในทางที่บดีบัดใจธุระของตัวเองไปหันของเปิ้นและตัวบัดเนี้ยแล้วไปเอาของเปิ้นดีกับเจ้าของสวนมาหันถ้าหันก็ไปโดนคอกโดยประจำเป็นอันนี้เป็นข้อที่สองถ้าจักจวนเอาไปแต่เจตุระของตัวนะบางบ้านก็จวนกันไล่ทุเจ้าฝนตกซิมันมีการยังไปไล่ทุเจ้าบะ อย่างเงี้ยบาปวัดเป็นที่อยู่ของทุเจ้านะมาจวนไปไล่ทุเจ้าออกวัดถ้าตัวไปบวชแทนทุเจ้าได้ก็ยังแควนหน่อยอันนี้เป็นข้อที่สองชักชวนในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระสามดีแต่แนะนำทางชั่วอันใดที่มันบดีบดักแนะนำมานั้นหมดเพื่อไปแอวโดยการชาติดีไปปะใส่คนที่เขาว่านะเนี่ยเขาตีกันว่าเอาไม้ขีดดินนึงอันนี้หัวป้อไออันนี้หัวป้อไอบีคนใดย่ำก่อนคนนั้นชนะเอาสองคนตัวกันชาติเดียวเพิ่นตีหัวกันอันเนี้ยคือแนะนำในทางชั่วตุลุงก็โดนมาละเมื่อเป็นละอ่อนตัวกันไปตัวกันมาจะดีไปโดนคนใหญ่ซุยหัวกันเพื่อตีกัน
อันนี้คนอย่างอี้จะไปคบเนอะแนะนำในทางชั่วแนะนำจะลักของเปิ้นจะโกงของเปิ้นเนี่ยการรับจ้างปากันหนีการหนีงานก่อนว่าเปิ้นคุมอยู่ก็เนี่ยการก่อนบ่มีไผคุมอยู่ก็ย่างพองบะหมู่เนี่ยจะไปคบคนอย่างอี้ฟังเตเนอบ่มีเทวบุตรเทวดาตนใดจะมาช่วยคนเฮานี้ได้เชื่อเตอะพระพุทธเจ้าว่าอัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ยตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนครอบครัวของเราจะอยู่เย็นเป็นสุขจะไปฝันว่ามีเทวบุตรเทวดาตนใดมาช่วยคืออยู่เย็นเป็นสุขคือหมู่เฮานะหมู่ผัวหมู่เมียเนี่ยทำมืออยู่เย็นเป็นสุขได้ของบ่หูบ่หันเอามาว่านี่เป็นการโกงหกพกลมดีแต่แนะนำในทางชั่วเป็นข้อที่สามคนอย่างอี้บอกควรคบเนอะเป็นคนพาลคบพาลไปหาพิษข้อที่สี่คนอื่นจะพูดดีด้วยก็โคตรคือหมายความว่าอันใดเป็นทางดีเนี่ยบ่คืออู้ต่างที่บดีบดักเนี่ยเตื้อว่ามีคนมาสอนตุลุงหลายคนแล้วยังบอกฟังธรรมพ่องตุเจ้าเปิ้นสอนในวิทยุโคตรคือเปิ้นหมู่เนี้ยอย่าไปคบก่อนว่าอันกาเนี่ยสถานีไหนเลขใดลองหมุนให้ฟังอันนี้ครบได้ละก่อนบอกว่าฟังตุเจ้าเปิ้นเทศในวิทยุพ่องกาโอดจานป้อนหนานป้อน้อยโอ้บัดเดียวนี่เปิ้นประกาศธรรมะธรรมโมกันเมื่อเจ้าตุลุงไม่เลมบุญออกกูเจ้าตั้ง6 โมงถึง7 โมงเนี่ยเบนหน้านี่เหรอบ่ชอบอีกอย่างขอคือก็ออกไม่ออกลูกเต้าหลานเลนเว้นเห็นเนอะคนอย่างอี้นะมันเป็นคนพาลแนะนำตังดีเนี่ยบ่เอาตังกินตังการก็บ่เอาตังเขาวัดทวาก็บ่เอาหมู่เนี้ยว่าจะไปคบมันคือว่าเป็นคนพาลจะเป็นพ่อเฮาก็จ้างแม่เฮาก็จ้างเถอะถ้าเป็นคนจำพวกนี้แล้วบัดใจว่าบ่ฮือเคารพนับถือก็ฮือเคารพนับถือเก่าอย่าไปคิดว่าแนะนำมาทางที่ดีแล้วบ่ดีละอดหูเหลือพ่ออดหูเหลือแม่มึงนี่หมู่เนี้ยคือถือเปิ้นว่าเป็นคนพาลจำพวกนี้ไปเหตุเตอะอันใดเป็นความดีแนะนำบ่ได้แนะนำมือก็โคตรก็เกลียดคนอื่นจะพูดดีด้วยก็โกรธคำว่าดีเนี่ยก็ตึงตังบุญตังตานะนี่มากล้าขึ้นจะเอานั้นมาปลุกเอานี่มาปลุกโคตรหมู่นี้จะไปคบหาสมาคมเป็นคนพาลคนที่ห้าไม่ยอมรับรู้ว่าระเบียบวินัยอันยังเป็นระเบียบอันยังเป็นวินัยเป็นกฎเป็นเกณฑ์ในบ้านในจองที่เขาตั้งกันไว้ตายเงิน50 บาทเนอ100 บาทเนออย่างเงี้ยบ่ชอบกฎบ่ชอบระเบียบบาดชอบระเบียบวินัยเป็นพระเป็นเน้นอยู่ในวัดเดียวกันเปิ้นสูตรโยโกห้องบ่ไปด้วยเปิ้นขี้ค้านอันเนี้ยจะไปคบหาสมาคมกับคนอย่างอีกคนที่ดีนั้นจะต้องเป็นคนมีระเบียบมีวินัยรู้จักรับผิดรับชอบในหน้าที่ของตัวเองคนว่ามีระเบียบวินัยนี่มันแตกกระจายบอกว่ายังสักอย่างลองเอาไข่เป็ดหรือไก่ฟักเถอะพอออกลูกออกมานี่ไปหั่นน้ำลูกลงน้ำสนกำเดียวกอกกาหงกาไปกินละกินง่ายบ่เข้าอยู่ในอกแม่คนที่บ่มีระเบียบบ่มีวินัยเนี่ยอยู่ในบ้านในจองก็อย่างเดียวกันผ้าผ่อนต้อนสบายเหี้ยหายหนังสือหนังหาบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้เป็นคนที่เปิ้นฮ้องว่าเป็นคนพาลตุลุงได้นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามามาจ่ามาเอิ้นกับพี่กับน้องทั้งหลายดีที่บ่มีไผโทรศัพท์มาหาตุลุงขอขอบคุณยินดีกุคนเน้อที่รับฟังรายการนี้กุคนจะลืมทำกรรมนึกว่าลักษณะของคนพาลนั้นมันมีอยู่5 อย่างถ้าไปไปพบแล้ว จะไปคบหาสมาคมหนึ่งแนะนำในทางสิ่งที่บัดทางแนะนำฮัลโหล
ตุลุงเจ้า ฮะ ตุลุงเจ้าอัน ฮัลโหล ฮัลโหล เออ พระเจ้านะ ข้าเจ้า อันอยู่บ้านใหม่ อยู่บ้านใหม่ ไปแล้วนั่นถึง ฮะ บ้านใหม่แล้วนั่นถึง บ้านใหม่บ้านอำเภออย่างนะ อำเภอสัมปะตองอ่ะ อำเภอสัมปะตอง เจ้า บ้านใหม่อย่าง บ้านใหม่แล้วนั่นถึงบ้านตุลุงวันอ่ะ บ้านตุลุงวัน ตุลุงรู้จักก่อน โอ้บ้านใหม่เป็นเซลล์วันน่ะนะ ไปถามเพิ่นน่ะเนาะตุลุงวันน่ะ เจ้า เข้าตรงเซลล์มาเหรอ เนี่ยล่ะ เจ้าจำจริงถ้าว่านามาไปคิดตายประจานะ โอ้ดีแล้ว แล้วเจ้าหมูคือนอนวัดอ่ะแล้วนอนจะได้เหรอ ฮะ นอนอ่ะมันเจ้าพ่อมอ่ะ เจ้าหมูว่า เจ้าหมูว่าคือนอนวัดอ่ะ บ่ฮือนอน เจ้า บ่ฮือนอน จะต้องนอนนะแล้วเจ้าก็มันนอนเตอะอ่ะ มันมาพร้อมเตอ เจ้า แล้วจะพร้อมเมื่อใดเมื่อมา โอ้มาเอาแล้วไปเถอะลองไปก้อยก่อนมันโมนครับโมน เดี๋ยวนี้เจ้าฟังรายการตะลุงมากุจักนะ ดีเนาะ เจ้าชอบปะชอบแหละ เจ้าวันนี้ฟังเหรอ ฟังค่ะอันเป็นวันไข่เทกับมันเต้นเขามุนตันเขา เจ้ามุนเต้นเขาแล้วเจ้าก็ไหว้พระลุงไหว้พระตัวตุลุงไหว้พระความตุลุงนะดีเนาะเจ้าอายุต่อเฮล่ะเจ้าอายุต่อเฮล่ะอายุ70ประมาณลองไปกว่าสักคืน2 คืนก็ไปพร้อมเตอะลูกก็ใหญ่แล้วไปไหว้ไปนอนวัดนอนวาเจ้าลองไปสัก2 เตอวางแล้วไปตุลุงวันนะเวลานาตุน่ะบอกกับตุลุงวันว่าตุลุงคือเติงหนาเนอะเจ้าเป็นเสี่ยวกันน่ะเต่าเดียวกันเนาะไปตุลุงในสอบอ่ะไปตุลุงในสอบโต้เป็นอ่ะยินดีเนอะไปนอนคืนนึงเจ้าลองไปดูให้พร้อมหน้าพร้อมตากันเกิดมาถึงเตอละเจ้าวันปู่ตุลุงปันปุ๊บเขาก็ยกมือไหวตัวน่ะดีละไหวถึงวันเนอะเจ้าก็อีกนะเป็นจบดีเนอะเจ้าบุญรักษาเนอะเอาจบดีบ้านใหม่ปุ่นเข้าที่กรุงเซลให้จำตุลุงว่ามาใน5 ข้อเนี่ยลักษณะของคนพาลเนี่ยให้จำได้ต้องตอบตุลุงมาเนอะฮัลโหลสวัสดีเจ้าจะตอบตุลุงเจ้าจะตอบตุลุงแหละเจ้าน้องพิมพ์เหรอเจ้าแนะนำในสิ่งควรสิ่งที่ไม่แนะนำเจ้า2ชักชวนสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่ธุระเจ้า3แนะนำในสิ่งทำความชั่วดีแต่แนะนำในทางชั่ว3คนอื่นจะพูดอะไรก็โกรธ5คนที่ไม่ยอมรับหรือระเบียบวินัยถูกต้องเลยเนี่ยลูกแม่ลูกพิมพ์มังเกิดเนาะบ้านเสื้อมันก็บอกให้เล่นหญิงเจ้าทุกหญิงแต่เด็กหูฟังก่อนเนาะแต่มันจะยังดีกว่าไม่ได้ฟังแต่เนาะน้องพิมพ์เนาะยินดีนะเจ้าสวัสดีเจ้าน้องพิมพ์นี่เป็นคนตัวอย่าง มีคนยกย่องสรรเสริญน้องพิมพ์ว่าเป็นคนดีกรรมกับเจ้าส่งกรรมกับเจ้าข้าบขายังเปิ้นฮัลโหลไอ้สาเจ้าก็ฟังตลอดเจ้าไว้ค่ะตัวคนที่5แล้ว1 เดือนเนี่ยค่ะอันโคนพานมี5 อย่างนะเจ้าเข้าในมีหมดเลยเจ้าถูกแหละเจ้าอันนี้เจ้าเคยถามว่าถามได้นอนอย่างคนพานนอนอย่างลูกเขาดีหรอ
ลูกคนดีหมดนะคนทานนี่มันจะได้ด่าลูก เออ ในว่าในจอนี่ลูกเต้าจะให้พี่จอทุกอย่างเนี่ยลูกดีทุกอย่างเนี่ยรับอู้ถึงว่าต่อเนาะพ่อจะไปทานลูกวันมันดีงั้นมันดีแล้วมาทานนั่นแล้วมาว่าให้ลูกมันจะแก้ลูกให้ชี้ชายเนี่ยจะดีกับเจ้าลูกจะเป็นบาปกับเจ้า เข้าใจกันเนี่ยมันดังดีๆว่าเว้ย จ้ะลูกกับเจ้าลูกมันจะเป็นบาปกับเจ้าดีว่า ว่าให้พ่อมัน ต่อมันดีแล้วลูกทำดีอะจ้ะ ลูกทำดีพ่อดีอันนี้มันเป็นพ่อนี่นะเป็นว่าเป็นพระเจ้าขิ้นนะ แล้วรักเขาก็นับถือนะนับถือพ่อ นับถือพ่ออยู่ นับถือดีๆนะ นี่วิทยุนะ ดีมาใจดีนะ โทรศัพท์ใกล้วิทยุหน่อย จ้ะไอ้ยินยาง ฮะพ่อเคารพมาถือลูกอยู่ เจ้า แล้วก็พ่อจังดามันลูก จังดาลูกเขาว่าก็มันจะไปแบบดีอะจ้ะดีแล้วก็ลูกมันดีจ้ะแล้วก็ลูกก็แนะนำให้ต่ออย่างนั้นก็โกรธมากับด่าลูกอย่างด่าลูกก็เข้าลักษณะที่ตุลุงว่ามาเนี่ยก็แนะนำทางดีแม่นจะว่าอย่างไรก็ไม่จ้างว่าแล้วเฮ้ยพ่อกับลูกที่ไหนนี่ถ้าเจ้าก็ว่าให้ลูกทำดีทุกอย่างแล้วมันใครแบบบาปก็ว่าอีเนาะใครจะบาปบอกว่าให้เปิ้ลนะก็หาปล่อยเปิ้ลให้มันเป็นความสุขของเปิ้ลนะญาติตอนนี้กับบอกว่าเป็นความสุขของลูกของพ่อนะเป็นความสุขของพ่อเป็นความสุขของเปิ้ลได้ด่าลูกแล้วก็สบายใจแล้วเปิ้ลด่าเจตนาดีลูกไม่ใช่ด่าอย่างอื่นลูกพ่อแม่ด่าลูกในเจตนาดีร้อนๆน่ะเปิ้ลมาดีเปิ้ลเอาการของเปิ้ลมันดีมาด่าลูกว่าจ้ะก็ว่าเปลี่ยนความสุขของเปิ้ลนะมาจ้ะมันจะมีบ่อยมันมีจังเสียงได้เหรอจ้ะก็บักให้ได้นะแต่โทรมาแต่ว่าก็โทรมากะแต่วันนี้ผมบอกว่านำมาเนาะเขามากอะความมากหางดงเนี่ยเจ้าแต่ยังนะเจ้าแม่นหรอคะความมากจะความมากหางดงเนี่ยใช่เหรอใช่นะจ๊ะสันซ้ายสันซ้ายเนาะจำได้แล้วเนาะจำได้แล้วยินดีเนอะเจ้าบุญรักษาเนอะบุญรักษายินดีเนอะยินดีกูคนที่โทรมาฮัลโหลด้วยครับครับผมขออนุโมทนากับยายไปแน่ที่ว่าจะไปวัดน่ะผมขอยินดีเลยครับขอได้ไปแน่ยินดีแน่ที่ยายที่อยู่บ้านไอ้อย่างกระสันกระตองบ้านใหม่นะครับขอเป็นได้ไปขอเป็นตั้งใจไปแล้วขอให้ทำได้ผลไปแน่ยินดีเต้นครับยินดีเนาะครับอันผมอยู่ที่จันเติร์นบ้านทานี่นะครับวันนี้โทรศัพท์มาขั้นที่2ละบ้านทาบุ้งกันครับแม่ทานี่ครับอยู่บ้านจันเติร์นยินดีเนอะครับผมขออนุโมทนาตุลุงเลยนะครับทุกวันนะครับทุกนาทีนะครับขออนุโมทนาบุญเลยนะครับเพราะว่ามีแต่สร้างบารมีเนาะครับผมขอกราบนมัสการนะครับบุญรักษาเนอะครับญาติธรรมโบพวกออกอยู่บ้านทานกับแม่ออกอยู่สัมปตองเป็นญาติธรรมขอให้เพื่อนได้ไปให้หมดห่วงหมดไงฮัลโหลมันดังโซ่ไปเห็นละเขามันเป็นญาติด้วยกันญาติธรรมโมโสญาติธรรมโมเป็นอันญาติทางธรรมด้วยกันถูกต้องแล้วแนะนำเมื่อเปิ้นไปวัดไปวาเป็นที่จังที่เปิ้งที่สุดท้ายฮัลโหลกราบนมัสการอีกครั้งค่ะแต่เจ้าก็ไหว้เตยแล้วเจ้าก็ลุงเจ้าไหว้พระค่ะตัวก็ลุงเจ้าดีละเรียกกราบงามๆอีกครั้งกราบงามเจ้าก็เลยปัญหาแต่ว่าเจ้าประมาทขังโดงนะอัมพรบอกเจ้ามันยังถูก2 สายเลยอ่ะอัมพรบอก2 สายก็แม่นก็ลุงมันยังถูก2 สายเจ้า
ปัญหาแต่ว่า อ้าว ว่าจะได้ก็ โลกุตละนะเจ้า ลูกกุโตละกัน ท่านอาจารย์ที่เรียนเป็นอธิบายเหมือนอย่างท่านอาจารย์ที่เรียนโดยสเต็ปเนี่ยว่าเป็นเรื่องใหญ่ เวลาจะกินก็เป็นเรื่องใหญ่เวลาจะเอาออกกันเรื่องใหญ่ขึ้นใหญ่เนี่ยขึ้นใหญ่เจ้าโลกุตละเจ้าโลกุตละกันทั้งสองสายนะเจ้าได้จะทำแถมได้ก็เจ้าได้กะ อะไรโคมยิ่งกว่าโคมทั้งปวงโคมยิ่งกว่าโคมทั้งปวงอะไรยิ่งกว่าโคมทั้งปวงอันเฮ้ยตู้ลุงตอบกับว่าเฮ้ยคนอื่นตอบตู้ลุงหูเป็นเลยล่ะอันนอยินดีเนอะถ้าปัญหาชาวจะอ่อนจะฮืดจะฮืดนี้ก็จะกำแพงอันยังที่ไปเสี่ยงเงินล้านกำแพงอันยังที่ไปเสี่ยงเงินล้านกำแพงอันยังที่ไปเสี่ยงเงินล้านเฮ้ยเราอ่อนตอบเนาะไปตอบก็ได้เจ้าไปตอบก็ได้เนาะร่วมกันนกและการเจ้าก็แจ้งมาวันนี้ข้าหัวแล้วเนอะข้าหัวแต่เจ้าข้าหัวเรื่องใดเรื่องรักบัดเต้าเนอะเจ้าการนมัสการท่านอาจารย์เจ้าบุญรักษาเนอะอมพรบ้านประมากแห่งโดงถามปัญหาว่าอันยังคมหรือเปิ้นในโลกนี้แล้วก็กับอันยังแถมอันหกไผ่จำได้ตอบมาเนอตอบมาเนอถ้าไผ่บัดตอบตุลุงจะตอบ อย่างสองคนพ่อลูกกินข้าวด้วยกันนะกันลูกบัดตดก็พ่อตดพ่อบัดตดก็ลูกตดนะสองคนนี่หรอยินดีเนอยินดีกูสายฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเสียเวลาเนาะคนอื่นโทรมาแถมคมยิ่งกว่าคมอันที่ว่าขึ้นไอ้อย่างใหญ่เหลือเปิ้นตอบมาว่าโลกุตละธรรมใหญ่กว่าเปิ้นหรอนมัสการเจ้ามันเย็นเจ้าอันตอบปัญหาปีเปิ้นนะเจ้าอันคมนะถ้าจะปากแหกะหาปากคมเนี่ยปากคมเจ้าแล้วก็ข้อสองนี่อันกำแพงแสนเจ้ากำแพงแสนเจ้ากำแพงที่ปัญหาว่ามันกำแพงอย่างที่แบบต้องแบบจ่ายเงินล้านแบบต้องใช้เงินล้านซื้อก็คงจะเป็นกำแพงแสนกำแพงแสนเนาะเจ้าถูกต้องถ้าอย่าถูกต้องนะเนอะมันเย็นแล้วก็ประมาทว่าจะได้ถูกก็ถูกก็คมหรือเปิ้นก็คือปากฮัลโหลผมขออันตอบปัญหากันนะครับที่ว่าคมยิ่งกว่าคมนี่ผมว่าอาวุธทางปัญญาครับตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับแม่นเนาะศีลสมาธิปัญญาครับศีลสมาธิปัญญาครับแล้วก็กำแพงอันนั้นนะครับก็คือว่ากำแพงนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าปฏิบัติได้เนาะครับเนาะก็เอาศีลห้าเป็นต้นเนี่ยครับเป็นกำแพงแห่งความดีหมายความว่ามันมีราคาเป็นแสนนะครับแต่ราคานี่หาค่าประมาณมาได้เลยครับมันเกินความชั่วเนาะครับที่ไหนอันลงซักครับอยู่บ้านจำตะเหินครับโอ้จำตะเหินปุ้นอำเภอแม่ทาที่โทรมาเมื่อกี้ครับอำเภอแม่ทาเนาะจำตะเหินปุ้นยินดีเนอครับกราบนมัสการครับบุญรักษาเนอประมาทว่าจะได้คนตอบอย่างเงี้ยสองข้อเนี่ยไอ้คมยิ่งกว่าคมคือคำปากกับสติปัญญาฮัลโหลนมัสการตุงผมจะเสียงมจรเนอะมจรกะผมคือขอบอกพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่รับฟังรายการของตุลุงนี่นะครับเวลาโทรเข้ารายการเนี่ยเราต้องไปฟังเสียงที่วิทยุครับหรือว่าเปิดวิทยุดังเนาะเสียงมันหอนตุลุงแม่เนาะเสียงมันหอนมันก็เลยวูวี่นะครับเลยรบกวนเวลาฟังวิทยุนะครับของขอแจ้งพี่น้องศรัทธาทั้งหลายเนอะเวลาโทรหาตุลุงนี่รีวิทยุเนี่ยเราว่าต้องฟังเตือนในช่วงที่ก็เปิดนะครับครับ
ตาอู้กับตุลุงนี่นะครับ ครับ ฮัลโหล ยินดีเนอะ ครับผม ได้ยิน ราชการครับ บุญรักษาพี่น้องทั้งหลายโปรดทราบเนอะรีวิทยุอย่าว่าฟังก็โทรศัพท์พอละฮัลโหลอันนี้ดีเฮ้ย ดักปิ้งเหรอ เจ้าฮีนะเจ้า คำพูดคำพูดคำจานะคะคำพูดคำจานะคะเจ้าโคมที่กระโคมทั้งปวงเจ้าเนี่ยกำแพงแสนเจ้าก ำแพงแสนเนาะ เจ้าถ้าถามข้องจะถามค้างไว้คันต่อบัตรการกับวันใหม่ก็ได้เนาะอะไรมีกำลังทั้งหลายอะไรมีอะไรมีกำลังกว่ากำลังทั้งหลายทั้งปวงไอ้ยังมีกำลังเหลือเปิ้นอีกแล้วเนาะธรรมะนะธรรมะเนี่ยเนาะธรรมะเขาผูกกระถางเนาะครับนมัสการเจ้าบุญรักษาเนอประมาเปิ้นตอบว่ากำแพงคือกำแพงแสนคำอู้ของคนเนี่ยคมที่สุดเลยอันยังมีกำลังเหลือเปิ้นฮัลโหลจัดเจ้ารีวิทยุเนาะฟังกับโทรศัพท์พอละดักปิ้งจากลำปางเจ้าโอ้บ้านอย่างเนี่ยสาราใจเจ้าสาราใจที่เก่านะเนาะที่เก่าสาราเมงที่3แล้วเจ้าครั้งที่3แล้วเนาะก็ล้อที่คนหูไม่ค่อยดีเท่ากับเจ้าเคยจะเป็นบาปก็คนหูไม่ค่อยดีแล้วเข้าใจจะเป็นบาปก็บ่เป็นปล่อยก็ไม่ได้ยินเจ้าบ่เป็นนะเจ้ามันมีเจตนาลูกปล่อยเป็นกระบะเขาก็เขาใส่กันนี้เรียตาบัดนี้นะเจ้าบ่เป็นยังบ่เป็นยังก็ใส่เป็นกับไม่ได้ยินแต่เป็นกับใส่บาตรทุกวันใส่เถอะอันก็ก็เป็นบาปเนาะผู้ป่วยก็ไม่ได้ยินต้องเปิดเสียงดังๆบ่เป็นแบบเป็นนะเป็นบาปเจ้ากะกอนนี่เคยฟังที่ตุลงอย่างหน่อไม้เทพธิดาอย่างมันเนี่ยตะกอนนะแล้วมาเจอมันมีละเทพมันจะหลุดได้เนาะเทพธิดาดอยน่ะไอ้ยังเคยฟังเอามาฟังที่บ้านใครหัวเป็นน้ำหมูน้ำตาเลยเนาะม่วนแต่เนาะน้องนางบ้านนาไอ้เนาะน้องนางบ้านนาเจ้ากับธิดาดอยเนาะดอยเป็นนั้นก็เพื่อนเนาะยำนอนั่นกับเจ้ายำนอเส้นน้ำปูธิดาดอยอันผู้เขียวหางดอกไม่เป็นพักกามเนาะเคยถามตุลุงตุลุงนี่ก็สบายดีแล้วบ่สบายไปกำไปยังมันต้องอยู่วัดหนึ่งเจ้าวัดหนึ่งเจ้าโสภนารามวัดอารามโสภอารามโสภนารามแม่ริมก็บอกเคยห่างกันเจ้าอำเภอแม่ริมพอหูบในตลาดเพชรนั่นกะพอหูบในตลาดเพชรมันน่ะนั่นเดียวกับบอกมีล่ะปาดังใดกับบอกไม่ฟังกันไปเนื้อเนาะแล้วเดียวกับบอกมีล่ะมีอยู่มีตีนในร้านขายเทปไปได้ไปกันเชียงใหม่ก็เจ้าถ้าเราออนเขามาก็สั่งเขาก็ถ้าเราออนไปสั่งก็ซื้อมาร้านทิพเนตรเนอะร้านทิพเนตรนั่นทิพเนตรจำไว้ไปซื้อกันเถอะฮูบตุลุงเมียนะเจ้ามาเดียวบัดตุ้ยอย่างตะเกาละบอกว่าดึงปึ่งละบอกปึ่งละดึงควันแล้วมาเดียวผอมเลยบัดเดียวผอมไปละเดินมาได้กับเจ้าเดินได้แล้วเดินไปไก่มาได้เดินไปไก่มาได้ละมันมันแก่แล้วลูกแก่แล้วข้าวแก่ข้าวในวัดกับเจ้าข้าวแก่ข้าวป้าหมูสีนะกะ
เอา100 ปีนะเจ้า 100 ปีเนาะ100 ปี100 ปีไปนะเจ้าจ้อยกันเอาคือคนปีเนาะสุขภาพแข็งแรงจ้าบุญรักษาเนอะอู้เมินเป็นน้อยเฮาอู้ไปมาเกือบ7 โมงแล้วทำสายละสังค้างก็รู้เพราะนั้นจูแต่ว่าไม่ตอนว่าผายก็ถามแต่ว่าเพิ่นกำลังใส่บาตรเพิ่นมาได้ขอถามมาทำไมเพราะหนานแดงไม่ได้ก็ลุงเสียงได้แล้วตัวลุงก็ลืมไปแล้วนะถ้าเพิ่นขับรถก็ได้เงินกำป้อนหนังจูก็ได้เงินอันกันถ้าจำเสียงไปแล้วเพิ่นถามว่าใดก็ตัวลุงลืมไปแล้วนะอย่างหูแล้วป้อนหนังจูว่าขอโทรข้ามกำเนาะเพิ่นมาได้เงินเพิ่นมอใส่บาทเจ้าก็เดี๋ยวจะบอกให้เป็นหนานแดงนั่นมันกลางสัมปตองบุโมทนาสัตว์เจ้าหนานแดงเนอะขอถามมาแถมกำเนอะหนานแดงบ้านกลางออกรถแดงนะถามมาแถมกำป้นหนานจูป้นเคยหูว่าถามว่าอย่างเกือบ7 โมงแล้วเนอะยินดีกับติดโทรมากูสายแถวลำปางปุ้นวันนี้บ้านสาราใจสาราดอนสาราใจสาราเมงสาราหลายสาราตุลุงไปเตะตะกอนเกือบบ้านกุศลาแต่ละบ้านก็ไปหลายที่หลายทางวันนี้ทางเมืองลีดักปิ้งเนอแม่แจมดักปิ้งเนอเมินแล้วบ่ได้ยินทางแม่แจมนะก็ว่าบัดเพิ่นบ่ถ่ายทอดไปหมู่คงจะถ่ายทอดอยู่ถึงวันนี่นะมาตุลุงเตะขอพี่น้องทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนหิมากาขึ้นมีโชคมีลาภผู้คนต่อไปนี้จะได้ปั่นปอนยกมือไหว้กันผู้คนขอย้ำแถมน้อยที่ปนานจูว่ามีโสวจะสตาความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายพระทุเจ้าพระปานเนนที่ไหนปากันยกมือไหว้ยกมือไหว้บัดเดี๋ยวนี้บ้านเฮาเมืองเฮานี่แขกบ้านแขกเมืองมาเอี่ยวนักแล้วก็ตั้งเทศบาลก็ระดมกันปากันใส่บาตรทุเจ้าเมื่อทุเจ้าบิณฑบาตพระเนนมานักกำจูบวรพระพุทธศาสนาคนน้อยเข้าถ้วยกล้วยหน่วยปลุกระดมกันใส่บาตรทุเจ้าเมื่อเจ้าพระทุเจ้าพระเนนที่ไหนยกมือไหว้มีสัมมาคารวะช่วยกันตุ้มพระพุทธศาสนาจะไปเอาทุเจ้าบดีมาเป็นเกณฑ์ทุเจ้าบดีบางตนบางองค์บดายที่มันบดีกินเหล้าเมายาพ่องกาห้องเพลงลำวงพ่องกาหมู่นี้มันบกี่ตนว่นจัดการไล่ออกวัดออกวาไปแล้วยังเหลือทุเจ้าที่จะกำจูศาสนาอยู่พระที่ไหนก็ไหวก็สาทุเจ้าทำสายได้กับเจ้าตุลุงเจ้าที่ตุลุงก็รู้ว่าที่ไล่ไก่เป็นดีนี่มันเป็นมาจากอันนั้นลีนคุณแต่หนูจะไม่ใช่เอาวันเมื่อก่อนมันที่รู้ว่ากรรมเป็นว่า1 ค่ำ 3 ค่ำนะเหมือนเดียวกันเนาะเหมือนกันกะมันใช่มันเพราะมันมาจากเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นเมื่อเป็นสาวเนาะอันที่เป็นว่าอัน1 ค่ำแจ้งแก้วคุณสู่ลงทำจะได้ยินตุลุงกรรมเนาะ2ย้ำไว้เหมือนเดียวกันเพราะมันมีสลัดมาแจกกับบันเดือนคู่แทนแต่ก่อนเจ้าเลยอันเน็ตไว้ที่ตู้นะตุลุงแล้วมันอันหนังสือมันค่อยละลายแล้วเจ้าก็เลยย้ำกัน1 ค่ำ 3 ค่ำ 6 ค่ำ 11 ค่ำ13 ค่ำอีเนาะเจ้าว่ามีที่ตู้ลุงแถมโคนมันตรงกันได้รู้มันมาจากอันนั้นมาจากตั้งไม่แต่งไม่ลืมนะเจ้าที่จะมาลงผู้เรียนแต่ก่อนนะปัจจัยไม่แต่งไม่ลืมมันมีทั่วไปภาคเหนือแต่เปิ้นบอกเอามาว่าอันนั้นเป็นมาลงเขตเทามันเป็นผู้แทนสมัยก่อนนะเปิ้นบอกเอามาลงหมดเลยฮะเปิ้นเอาลงว่าเปิ้นมันแต่งตุนนั่นตัวหนังสือเขียนว่าถ้าจะไปกล้าไปขายไปจังใดขึ้นสู่ลงคามันมีฟังที่นี่อย่างที่ลุงว่านั่นแหละจ้างแก้วสู่ลงธรรมฟังธรรมกลางประจ้าล้างมือท่าดากินนอนติ่งตักแดดนี่เนาะ
3 ค่ำนะมือท่าคอยกินอย่างเนาะ4 ค่ำบัดนี้6 ค่ำลงสัมภาษณ์ไปแกเจ้าก็ซึ้งในที่ตุลุงเป็นเอามาอู้ทำกันเป็นวันเจ้าจะไปที่ไหนเจ้าก็ถือเอาลักอันนี้เป็นจริงเหมือนกันนะตุลุงเจ้า1 ค่ำ 3 ค่ำเนาะเจ้า3 ค่ำวันอาทิตย์11 ค่ำขี้ไล่ไก่เป็นดีนะแม่น่ะวันนี้ก็11 ค่ำนะตุลุงเจ้านะคิดไล่เป็นดีนะวันนี้จะไปสวนเจ้าเลยท่าตุลุงที่มันจบก่อนแล้วจะไปเจ้าฟังแล้วชื่นใจดีได้แต่ตุลุงเจ้าที่ไหนอ่ะเจ้าเอาไว้อู้ลูกอู้เต้าต่อไปแถมเจ้าอันนั้นมาตรการนะเจ้าตุลุงวันหายคืนเนอะเป็นลูกใครใครก็ยากนะเจ้าเจ้าอยู่บ้านไหนก็อยู่ภาคใต้นะเจ้าลำปางไม่วางอ่ะเจ้าไม่วางที่เจ้าโทรหาตุลุงตอนที่มันไปฟอกเลือดมาไงไม่วางเนาะสบายดีนะที่ไปฟอกเลือดมานะเจ้าเนาะวันนี้ไปทำละวันนี้ไปทำกับเจ้าจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์ของหายวันหายคืนนะเจ้าเนาะที่ไรเป็นดีเนาะวันนี้11เนาะที่เล่นข้ามที่ไล่ไก่เป็นดีมาดูเนาะไปก้าวไปขายก็รวยดีเจ้าขอบคุณขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมที่ปานน้ำงดงามสูงดินรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นธรรมสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเผยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขไปทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมือง
เจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยสูงคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบารมีสีขาวคลื่นทางนำพาความสุขพระเนรสีทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขไปทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคืนฟังร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืวัดสันขยอมอำเภอสันทรายพิกัดหน้าเป้าหมายตำบลสันนาไซน้อยได้สร้างวางทานเมื่อนานคราคอยปี2300 ปลาย43เมื่ออันยุคเก็บผักอาศัยซาก็เก็บเครื่องอาศัยเมืองอาปนความมาฝืนเครื่องเด้งรุ่งเรื่องเป่งวะสมัยพญาเจ้ากางวีละได้ภาพชนะหมดภาวะสงครามฟื้นบ้านฟื้นเมืองทุกเมืองเฟืองฝ่ายผู้คนเปลี่ยนถ่ายโยกย้ายไหลลามที่ในสมควรพบทวนดีงามจะสร้างวัดวางอารามไว้ประจำที่นั่นที่ไหนดีที่ไหนเจริญก็จะสร้างละเนอชุมชนหลายหมู่กระจัดกระจายแคว้นแดนสันทรายก็มากมายแน่นหนาปังงามันมีหมู่บ้านหนึ่งซึ่งมีความพร้อมกันใจยาเหนียวน้อมมาแต่งต้องมาสร้างสาได้รวมมาความคิดมีจิตศรัทธาจะสร้างวัดวาก็อ้างรามขึ้นแล้วครูบาปัญญาทางโรท่านมีผู้โนก็โอรานท่องแถวตนราชภูเมืองเจียงใหม่แก้วท่านมีความแน่แนวดวงเป็นเก้าสร้างวัดปฏิบัติแต่งกึศสร้างแนวนะประพฤติยึดแนวจิตใจตั้งชื่องามวัดสีดอนชัยสว่างสวัยสืบไปตั้งนาเป็นมงคลเจริญบางตกต่ำนี่แหละน้อแหละนะเป็นว่ามีครูบาปัญญาเน้อน้องพันนี้บุญภูมินับต้องเตะแปลงเติมมาเพิ่มปุ๊บ
สถานจอดจุช่วยขานุกนาถนอมไปลุ้นหน้าห้องกันว่าวัดสันขยอมเป็นติงี้รอมาค้อมเพียงเตียงมันบาดีโอจางเริมไปยิ่งกว่าก่อนนี่แหละนอละนาโอ้บาดีโอวัดสันขยอมเป็นม่วนเน้ออันใดก็จังเริญมดนะครับขอเล่าประวัติวัดสันขยอมเก็บกำซ้อมแต่งซ่อมหินนิดน้องเป็นกุศลผลบุญอุทิศถึงผู้ใดคิดร่วมกึดก่อเป็นแต่งสร้างอดีตเจ้าอาวาสดึงญาติโยมศรัทธาได้ถาปานาสร้างถาวรวัดทุกช่วยกันแต่งเสริมของเดิมเก่าลุกห้องตามวัดละสะดุได้บรรจุให้หอมลายเจือลายแจ้งสืบเส้นบะเฮอพุทธศรัทธาบริสุทธิ์บ่พิรุธแปลกปลอมคนชื่อลือนั้นวัดสันขยอมมีกลิ่นหวนหอมเพราะศีลธรรมกำไว้หอมยังดอกไม้นี่เนาะน้องเนาะเจ้าหอมเหมือนดอกพยอมเจ้าอ้ายนับตั้งแต่สร้างอ้างถึงเรื่องราวอายุยืนยาว200กว่าปีเหมือนนักแก่เนอะ200 กว่าปีสืบได้ตั้งแต่ไทยจนถึงตื่นวันขอน้อมครบยำมา3 ดวงแก้วเจ้าผู้จังกาบเฝ้าเจาะใส่เก้าใส่จอมอดีตเจ้าอาวาสวัดสันพระยอมได้ปานีประนอมซ่อมแซมมาเต็มพันผู้บาปัญญาเป็นตนหนที่ต่อแม้ก็ยังมีเก้าตนดีสืบนำสืบกันมาติดๆน้องละน้องครูบาปัญญานำศรัทธาญาติมิตรช่วยกันแต่งคิดน้อมจิตติดตามร่มเย็นเด่นชัดสร้างวัดวาอาราม2 3 4 3ยามพุทธศักราชอาธิการก้อนแก้วกันละยานูนอเจ้าสังโฆสืบธรรมโมบะฮือขาดดำรงปกครองตนที่2ทายาทเป็นเจ้าอาวาสต่อไปต่อมาท่านพระอธิการสิงโตศีลสังวโรมีมโนผ่องใสเจ้าอาวาสตน3ท่านมีความห่วงใยเมื่อเสียงอายุไขตนต่อไปเตื่อมตุ่มเจ้าอธิการมนโชติมันตูแผ่กิ่งร่มโพใหญ่โตแวดคุมทุกบ่มนตนสิ่งนี้มีความมาเก่าเนื้อเจ้าเงาเวิร์ดตนห้างาแก่ก้างาสุขโพงานที่การบุญมีคันข้างาสางโรเสียงทำมาสูตรโยต่อเนื่องตลอดตนนาที6 งาตกทอดต่อมางานที่การบุญ5,000 ปีโกสืบทอดพระวีพระธรรมมาทีพระงานลุหลอดวัดว่าได้ต่อยอดย้อนยาตุสืบกันไปแหมน้องไอ้น้อง ตน7 หมายแฝดตน8ก็บัลละเธอพระนาทีการพระประเสริฐเศรษโธผู้บาตนเจ้าบุญเลิศอาสาพงหรือผู้บาโอพัดวิหารประกิจตนเก่า10,000 พระโหสถิตผู้ประทอนสืบต่อคำสอนจากเดิมอ่อนก่อนเก่าสาธุสาธุเจ้าจิมล
ละน้อง พระครูสถิตมุราธรปัจจุบันสร้างสิ่งสำคัญในวัดนั้นมีหลายในเขตพื้นที่มี6 ไร่ป่ายก้อยขยับขยายตั้งแต่เก้าแต่กกรับพระราชทานปีสงครามสีมาที่9 กุมภาพันธ์2516เสนาสนะสปะมรดกตกทอดถึงปัจจุบันโอ้ไผใครมาไหว้มาจ่าก็มาเอวพอเนอครับบูชานีวัตถุหีบบรรจุพระธรรมลงลักปิดคำงดงามอัศจรรย์พระไม้แกะสลักและสัตพันธ์เป็นสิ่งยืนยันความหลังเก่าเกือเป็นของกู้วัดสมบัติศาสนาสืบทอดกันมารักษาไว้เป็นเกือแล้วก็ยังมีวิหารไม้ซักก็ฉลุก็สลักประดับลายพฤกษางดงามมาเบ็ดเสร็จเป็นเกตมุงหลังคานักสะดุ้งใบระกาหางวันจอฟ้าภาษากายามุนีสังรีมงคลประทับอยู่ตั้งบนเป็นแก้วสง่าประดิษฐานพระประธานลำผ้าเขารบมาน้อมนาบูชางดงามขนาดเลยเจ้าถัดมายังมีพระอุโบสถไม้สักนาปรากฏก็ยังงดงามตาไปในมีพระพุทธสมปรารถนาเป็นพระปฏิมายกหาวงาผ่องแผ้วด้วยปารมีธรรมก็นำมากำจูหลวงพ่อท่านพระครูได้ฟื้นฟูไว้แล้วจิมละน้องหลวงพ่อท่านพระครูได้ฟื้นฟูไว้แล้วงดงามห่องแผ้วสมหน้าสมตาวิหารไม่ซักทองทรงแบบล้านนางบประมาณเสียง50 ล้านวันที่30 เดือนมกราคม2552ในปีเมื่ออันทุนเยินเสด็จยกเจ้าฟ้าเอกสร้างขึ้นสู่วิหารไม่ซักทองได้ยกเจ้าฟ้าเนาะคณะศรัทธามาช่วยกันแต่งคิดคารวะบรรพชิตร่วมมือตึงสองพระนามอักษรย่อสดใสเรืองรองพระองค์ประดิษฐ์สถานหน้าจั่ววิหารทรงปลูกต้นพะยอมให้ออกดอกออกผลเปื้อเกิดมงคลกับวัดสันขยอมนั้นละน้องก็เป็นนาวาเย่ก็ปากานาติงนึงมันกะตึงนาบัดเต้าเฮาปฏิสังพรเป็นนาวาเย่ก็ปากานาทวนสองตึงบัดเต้าเฮาถอนเจ้าข้ามานะเป็นว่าปุกงาคนได้อย่าเกิดในโลกสงสารการกินอาการต้านภัยอย่าได้ละปุกงาคนได้อย่านับถึงธรรมะฐานะอย่าเจริญนาสมเจ้าตึงบอกว่าไปนอกไปในเปิ้นร่วมไม้ร่วมมือกันเจ้าพระครูโง่เพิดวิหารรากิจพอมาลูกศิษย์ได้บำรุงอุดหนุนอยู่ใกล้อยู่ไกลอะไรมาทำบุญเพื่อเป็นการลงทุนหวังผลบุญนะเต้าเอิ้นถึงท่านล่วงลับดับจิตจากไปท่านบ่ห่วงอะไรเอาอย่างไปแหมซ้ำสาธุเจ้าสร้างไว้เต้านั้นเมื่อนั้นยังมีพระเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ก่อสร้างประดิษฐ์ด้วยอิฐถือปูนใต้พระวิหารตั้งฐานมั่งมูลยามเมื่อปลายลูนมีการบูรณะสร้างเสริมเติมตุ้มหุ้มทองจังกูตั้งงานตั้งโชว์ใหญ่โตเป่งว่าเป็นที่ปูดยาแก้วสักการะเธอเป็นใจยะมงคลหอพระไตรปิฎกปกตั้งสร้างมาอาคารศาลาบำเพ็ญกุศลและยังมีสถานอบรมฝึกฝนฝูงเหล่าประชาชนทุกคนทุกผู้นอกนั้นวัดนี้เป็นที่ทำบุญเป็นแหล่งข้อมูลศูนย์การเรียนรู้โอ้เป็นว่ามีที่วัดสักขยอมหมดเนาะเจ้าศาลา
งงาเพลินบทวิหารไม่ซักกับเป็นตีประจักษ์นักแน่นเลิศลูด้วยปางระมีที่ชัดปัดโผพระคุงโงพาดวิ่งห่างรากิจพระเดชพระคุณบุญเลิศอาสาโพบุญใบใหญ่โตเป็นห่มโพของศิษย์ท่านมองพระนางเสียงสังขารดับจิตคุณยังสถิตเฮายังตราตรึงสาธุเจ้าผู้หนูประกันได้จดจันบันทึกก่อเขาเต่าตึกได้รำลึกนึกถึงคำสอนหลักคิดได้พินิจคำหนึ่งบทนี้เขาจึงถึงมาสอนเล่าเป็นการยกยอเซ่ซ่องสารผู้การประวัติผลงานเพื่อทุกท่านทราบผู้ขออนุญาตนะและน้องขอตั้งนะโมกัมมโนแต่งตั้งลิขิตแต่งส้มยกย่อมถวายอดีตรองเจ้าคณะกอำเภอสันทรายมีคุณหลวงลายแผ่ภายติดแบ่งอดีตเจ้าอาวาสวัดสันขยอมเติมต่อหล่อหลอมซ่อมแซมแต้มแต่งผลงานประจักษ์แน่นนักลักแหล่งเป็นนักบุญแห่งสันทรายท่านมีภูมิลำเนาบ้านเก้ากำเนิดอย่าขอใครเปิดเบิกแจ้งขยายบ้านเลขที่148แควดไม้หมู่1พึ่งพายตำบลสันทรายน้อยยามเมื่อกำเนิดชื่อบุญเลิศคำฟูบุญกำบุญจูจะเป็นพระครูเมื่อซอยไอ้บุญก็น้องละน้องใครพบมาตำรานะเจ้าตานะประเสริฐปีวันนะเดือนเกิดลำเลิศสุขสันต์ตรงวันที่10เดือนกุมภาพันธ์ปัดปี2486พ่อแก้วบิดาฮักสั่งตักเตือนมันดังแม่เฮือนเหมือนโฮมปกคำฟูในสกุลเครือมุนเก่าพกเป็นมองระดกนาสืบลูกพ่อแก้วกับแม่เฮือนนะเจ้าน้อร่วมคนนามันดา5คนนะพี่น้องได้เกิดนาจากต้องร่วมห้องวงศา1ป้อนานอุทัย2คือป้อทาป้อจีนทัดมาและแม่คำใสบุญเลิศคน5ลูกลาใส่ใจแก้วมโนใน5ใส่ใหญ่พี่น้องคนพี่น้องเกณฑ์การศึกษาท่านยันมาทวนทีจบยันปฐมสีดีงามสร้างสมโรงเรียนสันขยอมกล่อมเก่าอบรมลวดเข้าเป็นขยอมน้องนางปฏิบัติปี2499เป็นนั่นนา4พฤษภาปีสันวันพัดเจ้าบรรพชาปรารถนายืนยัดอยู่ในร่มชัดนาธรรมโมอันนี้ปีที่ท่านบวชน้องเนาะเจ้าวันที่24สวาตุเจ้าน้องให้หลวงปันยืนพระธิการบุญชื่นอินทะโชโตคุณแน่เป็นพระอุปัชฌโยได้น้อมมโนสั่งสอนเฮือเจ้าโลกพระธรรมนำความจุ่มเย็นเป็นสัมมาเนรได้บำเพ็ญคำเจ้าละน้องสมณเณรบุญเลิศเกิดเพียรเกียรงานอุปสรรคทุกดันผ่านมาหลายปีอาศัยมานะวิริยะขันตีจนมาถึงปี2508ออกเก้าค่ำวันพัดเดือน6มีนาคมยามดอกกล่าวบานจมมาสีแดงอมเศษปุ๊บผสมบทได้กำหนดหมายแฝดพี่น้องก็มาเวทปอยดาปล่อยแล้วเนอเจ้าเป็นสามมักเน้นรวบบำเพ็ญเป็นตุ้มเธอได้ยาลอดลูกจุสิ่งปรารถนาวัดสันไซมูลขวางพันธะสีมาได้กราบอุปชาครูบาสีมูลเจ้าท่านเจ้าพระครูมงคลคุณาธรจีพร่ำนำสอนในตอนเป็กนั้นเราพระใบดีกาแก้วสุรตา
คันโทกินละโสดต้องแถมและยังมีพระปลัดตาคำจะรู้วันโนวัดต้นจานคู่สวดกรรมวจาจารย์อนุสาวนาจารย์ครบควรพิธีการอุปสมบทบวชสำเร็จดีงามตามบทหมู่หมวดเป็นที่อ้างอวดเย้ยบานสะโพชายาประกาศหมายถึงผู้องค์อาจแคล้วขาดกาหารเมื่อได้เป็นตุเพิ่มปุสมปานฝึกฝนหนทานวิชาการหลายข้อนักธรรมจันเอกบ่ได้เบรกได้เบาปฏิบัติคัดเก่าบรรจุเศร้าย่อทอละน้องกระทำเอกสารนักวัดสันไซมุนปังเมื่อไปลุนท่านยังแสวงหาเพิ่มเติมมาสร้างสมมัธยมศึกษาเพื่อนำพัฒนาวัดวางให้สำเร็จการศึกษานอกโรงเรียนประทัดห่างริงพูนชัยถึงเดินหน้าทางไกลโดยใจเดียวเด็ดจมมัธยม254ก็สำเร็จนาแล้วต่อปังริญญาวัดหลวงละปูนบุญเนอร์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านมีมโนในไฟการศึกษาคณะพุทธศาสนาพุทธศาสนาเข้าไปเรียนวิชารุ่นที่49ปี2545สำเร็จการศึกษานำความรู้วิชากรรมวัดวานี่เราจีมและน้องใบปริญญาการันตีเกณฑ์การศึกษาพิเศษสำเร็จหลายทานหลักสูตรโรงเรียนพระสังฆาธิการสำนักสถานวัดพระสิงห์เชียงใหม่และหลักสูตรผู้สอนปริยัติธรรมฝ่ายแผนกธรรมน้อมนำใจใส่ลูกพระลูกเนรเกณฑ์กำลังใหญ่จักจูงเฮือฟักไฟวิชาความสามารถพิเศษการได้ทำมายักสำเนียงเสียงชัดจวนสงัดโสตาท่านยังหันนัดอักษรล้านนาและยังรักษาพิธีกรรมปื้นบันด้านนวกรรมตึงหอธรรมวิหารโบสถ์อาคารฝีมือท่านทั้งนั้นฮัลโหลแบ่งมดนะแม่นละเจ้าละน้องงาดำการปกครองและสมณศักดิ์เป็นสิ่งประจักษ์ยกย่องสรรเสริญมีความใส่ใจเช่นสมัยนานเมินตั้งแต่เริ่มดำเนินรักษาการเจ้าอาวาส2517ได้ดำรงเจ้าอาวาสมันคงตรงใจยมญาติเป็นเกียรติพักบุญกำจูนบักขาดทำด้วยความสามารถโอ้ปี2520ไปสัตว์ทางใดเพิ่งเข้ามาฝึกฝนเพราะเป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนในเขตตำบลบ้านสันทรายน้อยเป็นผู้นำตุพระเอาธรรมะออกขยายเขตตำบลสันทรายได้สบายเรียบร้อยสุดยอดเลยเจ้าอาจารย์ตีและน้อง2530มีประกาศแห่งองค์พระบาทเป็นพระราชกุศลวันที่5ธันวาวันเฉลิมพระชนเป็นมิ่งมงคลได้เลื่อนสมณศักดิ์ท่านได้รับพระครูชั้นประทวนดีงานสมควรเลิศล้วนแน่นนะผลการทำงานเป็นทานเป็นลักได้หันประจักษ์งาดีได้รับมาวันที่5ธันวาเนาะเจ้าวันที่5ธันวา2536มีข่าวเป่าปกยกเลื่อนติดตามพระครูสัญญาบัตรมีราชกินนามมงคลดีงามฤกษ์ดีผ่องแผ้วพระครูโอภาสวิหารกิจความดีจากจิตได้สำเร็จผลแล้วได้เป็นท่านพระครูแล้วเนาะล
ละน้องตำแหน่งจงอาวาสวัดรัตนจันทร์โพยังมีงิมังโนข้อพรหมวิหารบ่ได้ยาทิ้งละก็สปะการงานบ่ว่าบ่บริหารรายการเผยแพร่พระธรรมมาทูตพูดเทศศาสนาแก่แง่ศรัทธาถ้านางอะไรแง่คนทุกข์นายากจนดิ้นรนนายามแย่ยังได้แง่ช่วยแพ้เยียวยาช่วยเหลือมงแต่เจ้าในปี2537เพิ่มความมาเหนื่อยเน็ดขึ้นแห่มาอัตตาตำแหน่งเจ้าคณะตำบลนาว่างซามติสั่งพามอบหมายมาให้สันไซน้อยสันพระเนตรเป็นเหตุจำนวนภายในตำบลต้องตกลงรับฟังจีมละน้องแถม1 ปีทัดรับเอาภาระเป็นคณะตำบลเขตส่งสันพระเนตรสันทรายน้อยกอยกำดำรงเฮาได้มั่นคงสังบเตียงเต้าในปี2542ได้รับสนององค์พระจอมเจ้าคณะตำบลจันโหนั้นเล่าดีใจหนุ่มเท่าศรัทธาปีเดียวกันนั้นได้มีการแต่งตั้งบรรลุยุยังได้เป็นฝั่งเป็นฝาข้อความระบุมีพระอุปชาอำนาจหมายทาสามารถทบทวนบวชเนนเป็กตุตาวันหุประสงค์เป็นตนเป็นองค์ทรงทำเนิดล้วนละน้องเล่งเลื่อนเป็นเจ้าคณะตำบลอาจารย์เอกถ้าลงทรงเสกมีงานเอกปากันแค่ธันวาคมเดือนกำสมปันในปี2547ทัดนั้นมีบัญชามาติงได้เสนอรองเจ้านาคณะอำเภอตั้งสำเร็จในปี2551ท่านนั้นก็เป็นเทศนาเม2554มีการเลื่อนค้นซ้ำมานาจันนาเที่ยงมันนาติดตามรองเจ้าคณะอำเภอจันเอกดีงามเนืองโดยงานสร้างความดีมามากคนช่วยปกป้องสงฆ์ดำรงศาสนาสันไซสืบมาบัตุผาให้ฮอนจีมและน้องในสมัยพระวชิรเก้าองค์พระบาทเจ้าได้ต่อเต้าสืบสารเลื่อนสมณะสักพระราชทานพระสังฆาธิการทั่วในประเทศแซวเป็ดกรกฎาคม2562เฉลิมฉลองพระชนพิเศษเจ้าครูบาเฮาเข้าในหมายเหตุเลื่อนจันตามเขตเป็นบุญโอ้หน้าบุญครูบาเจ้าหน้าบุญศรัทธาเฮาน้อเจ้าเทียบเท่าเจ้าคณะกับอำเภอจันเอกเป็นอดิเรกกับพิเศษกับหนุนยกย่องละเอียดด้วยเกียรติคุณมากมายเพิ่มพูตามข้อมูลเบื้องต้นถ้าหืนเล่าจนครบจำเป็นได้กบกัดตัวยกมือขึ้นเหนือหัวกลัวเป็นกำลังโลนโอ้โหเป็นว่าพันนี้นี่จะเอากัดตัวกบ2ก้อนก้าโอ้ข้อมูลประวัติมีนะขนาดเจ้าเยินสดับฮับฟังต่อทำนองเงี้ยวหรือทำนองเสเลเมาเจ้าได้เล่าประวัติพัดเอางานตั้งไปยังมีแหมลายบรรยายตึงบัดเจ้
จะห้องสู่มังสามือใส่เข้าห้ำต้นขาดเงาห้ำเข้าขาดไปเพราะงักผู้บาเจ้าผลงานสร้างเราพัดตึงเบิ้นตึงวดพัฒนามากมายนายท่านนายมีคุณต่อสันทรายและขั้วเจียงใหม่รางวัลนายหยัดประกาศเกียรติคุณสว่างไพบุญควรคู่กับไว้รางวัลวัดพัฒนายกไว้และท่านยังได้รางวัลคุณประโยชน์แนวน้อมทั้งต่อศาสนาวัดคณะธรรมรางวัลหงส์ทองคำบุคคลเป็นตัวอย่างรางวัลเสมาธรรมจักรทองคำเพราะว่าเป็นผู้ทำนำคุณประโยชน์ไว้โอ้มีนักมีหลายแต่น้องแต่เจ้าสมเด็จพระเทพพระราชทานให้เป็นเกียรติยิ่งใหญ่ใจใส่สืบสานและปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมาสร้างประจักษ์ผลงานหวานท่านหวานการบำรุงบริหารศาสนายกย่องในความเป็นพระมีธรรมะกำอยู่ในความเป็นครูได้ดูแลปกป้องเมตตาลูกศิษย์ญาติมิตรพี่น้องต่างยกย่องในพระคุณพระเดชความดีเมตตาคุณนะอบอ้อมอารีตลอดหลายปีมีแต่พูนเพิ่มเครื่องยนต์เครื่องจักรยังลูหักสลายนับอย่างกับร่างกายย่อมเสื่อมคลายอ่อนล้าและเจ้าไว้จันทิพย์นับตั้งแต่ท่านอายุ45ได้ตรวจพบว่ามีโรคประจำตัวเบาหวานความดันมันเข้ามาแทรกบ่หูที่แรกบ่แตกตื่นมึนมัวหนัวท่านหนัวต้องควบคุมเก่งกวงเรื่องกำกินเข้าบาดโรคภัยไข้เจ็บมาเข้าไผ่ออกไผ่นะไอ้น้องจนอายุท่านยัง70 กว่าปีร่างกายอยากอินทรีย์มีความผิดพลาดข่าวว่างาติดเชื้อกระแสเลือดอาพาธแพทย์หมอสามารถยาหรือใครสั่งขึ้นแพทย์พยาบาลทำการนางรักษาท่านก็ได้ปีกมาอยู่วัดวาอย่างเก่าหน้าตาสดชื่นกำลังฟื้นตัวเกิดโรคเจ็บหัวข้างขวามาซ้อายุ77 ปีแล้วเนอะน้องเนอะส่งเข้ารักษาห้องยาหลายลังหมอได้ตรวจย้ำวินิจฉัยความเห็นอยากตรวจได้การปวดศีรษะตามลักษณะตาโรคไมเกรนท่านเน้นรักษาอยากเย็นต้องจำเป็นเร่งด่วนโอ้เจ็บหัวนี่มันต้องแบบม่วนนะพันนี้เนอะยาวเดือนพฤษภา2563ติดต่อสอบถามห้องยาครบถ้วนลูกศิษย์เอ็นดูท่านอยู่บะม่วนเลยรีบเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่แต่นาจนมีอาการก้อยยังแว่นมาตั้งสายตาเบื้องความมัวพลาดถึงตาผ้ามัวทรงตัวบ่ค่อยไหวแต่ท่านยังตั้งใจภาวนาเคร่งครัดโอ้มีศีลธรรมประจำใจตลอดนะเจ้า23 กระดกกระดัง63 หมอนดมีการตรวจวัดน้ำพบผ้าไตสูงตรวจพบมากินเนื้อตาและโพรงจมูกหูยังบาดหูกยังเอ็นดูตุ้งลุงปุงท่านปุงแพทย์หมอมามุงต้องผ่าตัดเด็ดขาดยังแว้นอยู่ใกล้หมอและเจ้าปีสิงหาอาการยังทรงใหญ่อยากตึกส่งโรงพยาบาลมหาราชปอดซ้ำติดเชื้อแบคทีเรียไรกาดเมื่อท่านมีการไอเกิดการอักเสบเป็นเลือดซึมขึ้นสู่
สมองซีกขวาได้ยังเชื่องราอุดตันในเส้นเลือดวันที่19 เดือนสิงหาคมหลวงพ่อมดลมแย้มตะวันลับฟ้าโอ้ยเอ็นดูครูบาแต่18 นาฬิกา 43 ค่ำหน้าญาติโยมตรวจหน้าน้ำตาย้อยไหลเธอได้จดจำเป็นธรรมะสังเวชด้านได้ป้องเหตุทุกปลายนาใหญ่ตั้นใหญ่เลือดแต่ความอาลัยให้คุณของตานโอ้ยอะไรครูบาเจ้าน้องเนาะเจ้าสิริอายุ17 ปีคนงามความดีมีมากหลายด้าน55 พรรษาที่เข้ามาบวชงานสร้างความคงมั่นด้านพุทธศาสตร์เรื่องไรท่านได้อุทิศทั้งกายและใจจะเป็นผลในนิพพานแก้วโยพระพงษ์โงพาดวิหารนางรากิจนานามนี้สถิตติดตึงเตียงต้วัดวังงามรามสามดวงแก้วเจ้าดีงามบ่สวรรค์เจ้าติดตามนำนางว่าบุญถือบุญมาเกิดนำกำคือเลิศได้ตึงเลิศตึงงามยามฝ่ายยามมิ่งมงพ้นนามได้จดจำน้อมลิงสะโพแก้วก้างาดหันสร้างบุญสมเพิ่มเป็นธนยศยิ่งบาปอกุศลวังลงพ้องทิ้งได้ทำแต่สิ่งดีงามประเสริฐเบิกท่านได้แต่งสร้างวังแนวงามรากฐานสถานลูกหลานได้สืบสานต่อสถานลูกหลานบ้านสันขยอมต่างได้หล่อหลอมห้องใหญ่กันแล้วสืบปณิธานสมพานเพิดแท้พระครูตนแก้วไว้แนวกำสอนหลวงพ่อมอบหมายสืบสายกำจูสู่ท่านพระครูสถิตธุราธรวอนท่านวอนหมู่ราษฎรสาธุชนทุกฝ่ายอย่าได้ช่วยกันสนับสนุนก้องกำกำจูนบำรุงสืบสายเพื่อเป็นประโยชน์โพดไปต่อตายส่งเสริมถวายให้กับเจ้าหลวงพ่อบุญหอมขอปานละมีปกเก้าปกยอมสถาสันขยอมลูกศิษย์ทุกท่านขอบคุณนะเจ้าภาพพอกลับมาไว้สาท่านได้เมตตาจัดทำมาครั้งจัดธรรมสอบประวัติดีดีจันติมาพันนิ่งยกมือพนมก่อนไว้สาตันเจ้างางาวาดท่านมนวัดสันขยอมหรือว่าพระครูสถิตทุกงาราธรแจ้งทรงจอมตองได้มาซ้อมขอบคุณในความเมตตาท่านเจ้าพระครูเจ้าพระผู้ปลัดลงยาน้องาวางโรเจ้างาวาดเมโจขอยกมือตั้งท่านคือกับโอกาสเฮานั้นได้มาซ้อมประวัติหลวงพ่อบ่มองท่านอภัยรัตหรือว่างาท่านหัวแจ้งซอขอย่อมือกราบพระครูปลัดกิตติพงษ์ประสานฝ่ายดำเนินงานติดต่อเรื่องนี้ขอกราบไหว้สาขอบคุณเมตตานักนะครับอนุรักษ์สืบสานเสียงซ้อเสียงปีพระอาจารย์เกณฑ์จะยกมือโยสูไว้พระครูปลัดน้ำชายากิตติโสภาโรหนูเจ้าแม่นานด็อกเตอร์พระอาจารย์นามว่าแก่นครับพระอาจารย์แก่นน้องเจ้าไว้พระอาภิราชขันติพระโร
เป็นร่มโพจิตใจนักแน่นท่านตึงหูลักหูแหล่งและยังแกว่นพัฒนาคู่อย่างแต่นาท่านนี้ลูกอย่าขอไว้สาพระปริญญาแห่มตนแห่มรู้พระชัยนางลงชัยมังคาโลบัดใจหุยโวเป็นเจ้าภาพช่วยก็ขอไหว้สาพระอาจารย์ฟุกตัวนะเจ้าหรือว่างตูฟุกหูจักดังอันและโยมตั้งบ้านตึงบางฮือมัวมองขอบคุณนะตั้งด้านผู้ใหญ่ได้เงาใจใส่เป็นเจ้าภาพแน่นอนวอนเจ้าท่านวอนพ่อหลวงอินสอนบุญธรรมแถมท่านขอบคุณพ่อหลวงอินสอนที่เมตตานะเจ้าเมื่อไงยังมีงี้แม่หลวงแสงเจิญตระกุลบุญทำมาน้ำใจเปิ้นกว้างของขอบคุณสถางจอยกำนางดัชนีแถมพลแถมทานใบพูนางดัชนีฟ้าเทวเรนิโคคนใหญ่คนโตที่ได้เป็นเจ้าภาพคนปัญญงมะนีใจทำใจศิลและคุณไพรินตระกูลดอกไม้โอ้เจ้าภาพหลายท่านหลายคนนะครับขอบคุณนักๆเน้อรับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ครั้งใหญ่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันและคุณพันเทพจินาทีระโรดสร้างประโยชน์ในงานนาเจ้าแม่นานรับอุปถัมภ์รับเป็นเจ้าภาพคุณนิกรตระกูลหุงอยู่ได้มาขอมาดูมาช่วยกันเด็ดขาดได้อุปถัมภ์รับเป็นเจ้าภาพได้จัดทำถวายโซและปีแต่นาพี่น้องสันขยอมทุกหลังคามีจิตอาสาปากันมาโจได้โซประวัติหลวงพ่อท่านพระครูกำบาถูกหูขอสู่มากราบโซไม่จะยกขึ้นต้มแต่งกำโซส้มได้โซถวายได้ยฟังสองพันนิ่งจันติดมันพังพาดพิษขอสู่มาภัยนายเจ้าแม่นายตึงยิงตึงใจและผู้ฟังถูกทานพี่น้องสันขยมมาขอเฮงโชคดีบารมีเตื่อมนำมากำสังทักษากับพี่น้องทุกท่านขอให้มีใจมีโจแหมก้ม10 นิ้วจังซอนย่อมือสาสารขอปงลงวางซอประวัติหลวงพ่อวางขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์053 226 058 053 810 406 053 943 691
อยทีปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส
ส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ไม่สุขใจเหมือนบ้านเราผู้มีลำเนาป่าเขามาลึกคาเป็นถิ่นฐานกำเนิดเกิดเรามาสุขหนักหนาหาไหนจะเทียมทันผู้บ่าวสาวเข้าวัดทำความดีก็เจดีย์ถือศีลทำวัดกันสุดแสนงามยามต้องแสงตะวันโอ้วิวงามยามแลงบ้านของเฮาโอ้บ้านเราดีอย่างนี้อุดมดีพร้อมทั้งมีวัดวาอารามแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ตั้งโรงทานเป็นรากฐานแต่นานโบราณมาเมื่อแลไปอยู่ไหนก็แสนดีประเพณีมีมาแต่แสนนาน
ในหลวงสุขสำราญมหัศจรรย์บ้านเราถูกใจจริงอย่างนี้อุดมดีพร้อมทั้งมีวัดวาอารามแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ตั้งโรงทานเป็นรากฐานแต่นานโบราณมาเมื่อแลไปอยู่ไหนก็แสนดีประเพณีมีมาแต่แสนนานอยู่เมืองไทยกับในหลวงสุขสำราญมหัศจรรย์บ้านเราขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เมื่อที่ผ่านมานี้นะก็คือเมื่อคำสอนของพุทธการนึกถึงพุทธการเนี่ยว่าพระคือเศรษฐีนะเศรษฐีที่ไปได้ไม้จันแดงนะที่แม่น้ำคงคาแล้วว่าจะเอาไปนั้นจะเอาไปทำอย่างดีนี่นะติดบ้านก็เพิ่งก็มีแล้วเศรษฐีเนี่ยเพิ่งก็ว่าจะเอาทำเนี่ยจะเอาทำบาตรไม้จันแดงเนี่ยแล้วก็ว่าพระอยากจะเห็นพระอรหันต์นะครับถ้าคือก็เอาเนี่ยเอาบาตรไม้จันแดงเนี่ยไปใส่ไว้ในนั้นนะคงต่อไม้ไว้เอาไว้ที่สุดนะถ้าเนี่ยพระอรหันต์มาเอาได้เนี่ยก็จะเอาถวายเนี่ยแต่ว่าเนี่ยคือพวกเดรัจฉีต่างๆเนี่ยเขาได้ยินข่าวอย่างนั้นน่ะเขาก็นั่นน่ะเขาก็อยากได้เนี่ยอยากได้ไม้บาตรไม้จันแดงของเศรษฐีแต่ว่าเศรษฐีก็ไปพูดกับเศรษฐีว่ามันต้องนั้นแล้วมันต้องเอาไปเอาไว้อย่างนั้นแล้วของนั่นเนี่ยแต่เศรษฐีเป็นบัญยอมคนขับไทยติดได้มาเอาได้นี่นะก็จะได้ก็จะได้เป็นตังนั้นไว้อย่างนี้แล้วในเมื่อเป็นอย่างนั้นแหละคือว่าคือมันเนี่ยต้องมีภัยคล้ายๆกับตัวเองมันมีความสามารถนะมันมีความสามารถที่จะเอาได้นะเพราะว่ามันบ่มีคุณนั่นนะคุณสมบัติที่จะเอาไปเอาได้เนี่ยแต่ว่า ก็มีเนี่ยตอนนั้นก็มีข่าวกันเนี่ยพระโมคคัลลานะพระโอลิวิสพระอย่างเด็กกูพระโมคคัลลานะนะก็เสี่ยงกันว่าไปเอาพระพระโสละโกลิวิตะเนี่ยคนก็ว่าพระโมคคัลลานะนะไปเอาเพราะว่าพระโมคคัลลานะนี่ก็เป็นผู้ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มีค
การโลดในทางลิฟต์ในเมื่อเกี่ยงกันอย่างนั้นแล้วกับพระในที่สุดก็คือพระโกริอันนั้นพระโสอันนี้จำชื่อเนี่ยมันก็ได้นะพระโสและโกริวิตะเนี่ยพระเนี่ยไปเอาแต่ว่าพระโสละโกริวิตะเนี่ยนะทีเนี้ยต้นก็เหาะขึ้นไปคือว่าแสดงฤทธิ์นะเอาแหวนปลายเท้ากิบใบหินในก้อนมันใหญ่โตมากมายขึ้นไปบนอากาศพวกเจ้ากรุงราชคฤห์นี่ก็นั่นนะหันนั้นอย่างนั้นแล้วก็ก็กลัวเนี่ยเพราะว่ามันใบหินมันเจ็บน้อยเอาขึ้นไปในอากาศบางคนก็เอากระด้งอะไรอย่างมาปกหัวเพื่อจะป้องกันนะเหตุการณ์อย่างนั้นในที่สุดมันก็นี่แหละสิทธิมันก็ยอมมือนี่แหละอันนี้เรื่องเกี่ยวกับการแสดงฤทธิ์แต่เมื่อเสียงมันเนี่ยมันนั่นก็ข่าวไปถึงพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ไม่ห้ามแสดงฤทธิ์ภายหลังกับนี่มันก็มีนั้นอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าจะเสด็จขึ้นไปจันดาวดึงส์เพื่อจะไปโปรดบรรดาเนี่ยอันนี้เรื่องนี้ก่อนที่จะเข้าพรรษาเนี่ยอันนี้แล้วอันนี้เรื่องกันนั้นเรื่องกันแสดงฤทธิ์อันนี้แต่ว่าอันนี้เราก็มันนั้นดูแล้วเราก็เนี่ยเอากลมลอยเนี่ยไปปล่อยนะวันที่เนี่ยวันพระที่แล้วนะวันคืน15 ค่ำของเดือน3แต่เขารู้สึกว่ามันก็นั่นไปปล่อยไปแล้วแล้ววันที่นี่ก็วันเนี่ยวันเดือนดับนี่มาบักกี่วันเนี่ยก็ไปปล่อยมาแถมลูกหนึ่งอันนี้ก็ได้ใส่นั่นนะใส่เขียนไว้ในติดกลมรอยบอกว่าหัวใจของศีล 5นี่นะเพื่อจะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยหัวใจศีล 5เนี่ยคือปาอกามุสุปาอากะมุสุเนี่ยหัวใจศีล 5ถ้าคนเรามีศีล 5กันแล้วเนี่ยก็จะสามารถแก้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้อยู่นะแล้วก็หัวใจผ้าหุงนี่ก็เราก็อย่างเฮาท่องบทผ้าหุงเนี่ยผ้าหุงสมาพินิมิตาเนี่ยมันเนี่ยเป็นข้อเป็นตั้ง8 ข้อเนี่ยเมื่อวันที่28เนี่ยนะก็ได้ไปงานที่วัดสายหินทางวัดทางธรรมสถานเป็นกับมีกันทำเหรียญของเนี่ยอุปาหุงตอนที่ว่าทุกขะทิฏฐิภูสาเกนะสุทัตถะหัตถังพัมมังวิสุตินิธิภกาภิธานังญาณคันเทนะวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสาภวันตุเตชยมังคลานิเนี่ยบทนี้บทที่8ทุกขะทิฏฐิภูสาเกนะสุทัตถะหัตถังพัมมังวิสุตินิธิภกาภิธานังญาณคันเทนะวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสาภวันตุเตชยมังคลานิบทพหุงเนี่ยมันบทที่8นี่แหละคือว่าอันนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ชนะท้าวปกาพรหมเนี่ยสำคัญตัวเองว่ามีฤทธิ์นะมาทำอันตัวเองว่า
ยิ่งใหญ่กว่าพระพุทธเจ้านั่นนะแต่พระพุทธเจ้าก็นั่นอยู่นะครับพระพุทธเจ้าก็เพื่อตามมาพระพุทธเจ้าแม้มันที่สุดมันตามหาไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไปอยู่จิกหัวของท้าวประกาศพรหมเนี่ยแล้วก็นี่แหละสำหรับท้าวประกาศพรหมก็เมื่อท่านพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้านั้นพระพุทธเจ้าก็มองดูนะจะไปอยู่ที่ไหนก็หันหมดละหันท้าวประกาศพรหมเนี่ยนี่พระพุทธเจ้าจะเรียกว่าพระพุทธเจ้าชนะท้าวประกาศพรหมเนี่ยนี่บทพาหุงบทนี้นะอันนี้ก็เป็นนะคือว่าเราก็เอาเนี่ยเขียนวันนั้นเขียนติดกุมรอยไปปล่อยนั้นหัวใจ15กับหัวใจพาหุงแล้วก็วันนั้นก็ปล่อยแล้วนะก็ขึ้นดีนะขึ้นดีจะไปตกที่ไหนนั่นก็โมละอันนี้ก็เพื่อว่ามานั่นดูแล้วก็นั้นดูแล้วเนี่ยปีนี้มันเป็นปีเสือพอดีนะปีเสือแล้วก็พอดีก็เอารูปครูบาศรีวิชัยนะครูบาเจ้าศรีวิชัยนะไปไว้ที่อันนั้นที่พระธาตุจอมกุฏินะพอจะได้เนี่ยเพราะว่าสถานที่เนี่ยบ้านมุดกาเนี่ยอันนี้ก็ครูบามันก็เคยไปต้อนรับข้าหลวงเชียงใหม่อะไรอย่างเนี้ยดาตามประวัติของเนี่ยตามประวัติมันมีนะในไอ้นั้นอย่างนะที่อยู่สระปีนะเป็นบอกว่ามีประวัติของเป็นแล้วก็เป็นว่าน้ำเม็ดปินอะไรขึ้นมันจะบ่มาเชียงใหม่แต่ว่านี้ก็เลยเอาหุบปันของครูบาเจ้าศรีวิชัยไปประดิษฐานไว้ที่นั้นแล้วอันนี้เรื่องไอ้เนี่ยที่ผ่านมานะเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วอันนี้คือว่าไอ้เนี่ยคือว่าปีนี้มันเป็นปีเสือพอดีแล้วอันนี้แล้วเรื่องเกี่ยวกับธรรมะนะธรรมะเรื่องธรรมศาลากลิวิจารสูตรเนี่ยธรรมศาลากลิวิจารสูตรเนี่ยมันก็เป็นธรรมที่สุจตาแต่จตาเขาจะดีอย่างใดนั้นมันก็อยู่ที่เราได้รู้ได้เข้าใจในเรื่องเนี่ยธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมศาลากลิวิจารสูตรเนี่ยมันคือวันนั้นเนี่ยหลังจากปล่อยโคมลอยแล้วก็ไปแวะที่ท่านหลวงพ่อสกลที่สำนักสงฆ์ที่บันปางแกเป็นคนเขียนแกเป็นคนถือตามครูบาศรีวิชัยอยู่นะคือเป็นลูกหลานของครูบาศรีวิชัยนะเป็นเขียนธรรมอยู่นะเขียนธรรมนะอย่างธรรมที่ศาลากลิวิจารสูตรนี่ฉบับพิสดารเนี่ยก็ไปเอามาจากนี่แหละบ้านปางนั่นแหละแล้วมาเขียนเนี่ยแต่เพราะว่ามันเรื่องธรรมศาลากลิวิจารสูตรเนี่ยถ้านั้นที่เขาเอามาศึกษากันเอามานั่นกันนะถ้าฟังเขาดูเขารู้เนื้อความต่างๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทำให้นั้นต่างๆนะแก้ภัยต่างๆได้แต่ว่าในธรรมนะเป็นจะบอกว่าเป็นละนิวรณธรรมเนี่ยนิวรณธรรมเนี่ยคือธรรมเป็นเครื่องกั้นเนี่ยว่าให้เราได้บรรลุความดีเรียกว่านิวรณธรรมเนี่ย
มีพยายามมีกรรมสันทะพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจมีรูปเป็นต้นเรียกกรรมฉันท์ 2. ปองร้ายผู้อื่นเรียกพยาบาท 3. ความที่จิตหดหู่และเคอะเคิมเรียกถีนมิทะ 4. ฟุ้งซ่านและรำคาญเรียกอุทธัจจะกุกุจจะ 5. ลังเลบ่ให้ตกลงได้เรียกว่าวิจิกิจฉาอันนี้นิวรณ์และนักธรรมเนี่ยเราจะต้องพยายามละในธรรมศาลากลิวิจารสูตรนี่มันจะได้อธิบายไว้นะสมบัติพิสดารมันจะได้อธิบายไว้เนี่ยมันว่าโคมเสียฆ่าเสียด้วยตัดพังกะปะหารและวิคัมปนะปะหารสัมมาเจตปะหารอันนี้คือคมด้วยตัดพังคับปะหารนี่คือการสะกดไว้ตัดพังกะปะหารนี้คือการสะกดมันไว้บ่ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยบ่ให้นิวรณ์มันเกิดขึ้นวิคัมปนะปะหารนี่คือการออกจากเอาคมมันแล้วก็การเอาออกจากมันแล้วก็สัมมาเจตปะหารนี่ก็เนี่ยหมายเขาว่าหันหนต่างแล้วก็พยายามรีบเร่งในการเนี่ยในการสร้างคุณงามความดีคุณงามความดีเนี่ยมันก็จะไปทำให้เนี่ยความบัดดีต่างๆมันก็จะลดน้อยถอยลงไปมันก็จะมีแต่บุญกุศลในอย่างคุณงามความดีนั้นในธรรมเนี่ยศาลากลิวิจารสูตรเนี่ยได้อธิบายไว้แล้วบอกให้เกิดบอกให้เป็นไปในภาวะสงสารให้ได้ถึงเนรปานอันบ่รู้เท่าบ่รู้ตายนั่นพระพุทธเจ้ากะกุสันทะตนนั้นก็เตือนแนย่อมเทศนาอย่างศาลากลิวิจารสูตรอันนี้และอนันตดูลาเนนแน่นว่าพระพุทธเจ้าตนชื่อว่าโกนาคัมมนะตนนั้นอันตรัสรู้จะตุอริยสัจจะธรรมตังงาสี่ก็เทศนายังศาลากลิวิจารสูตรอันนี้เพื่อให้สัตว์โลกได้พ้นจากเสียยังอกุศลบาปธรรมตั้งมวลแล้วให้บังเกิดยังเอกคตจิตติดด้วยกุศลเจตต่างกตัมตานะปาลมีศีลปาลมีภาวนาใจให้ได้ถึงโลกุตละธรรมอันจักได้นามตนนั้นตัวออกจากวัฏสงสารให้ได้ถึงเมืองอันสุขเกษมยิ่งนักคือว่ามหานิพพานอันบ่รู้เท่าบ่รู้ตายหากปราศจากปราศจากภาวะตังสามนั่นแหละอนันตดุลาอโนนแม่นว่าพระพุทธเจ้าตนชื่อว่ากัสสปะอันตัดสรู้ใหญ่ยธรรมตั้งมวลโต
รู้ใยธรรมตังมวลด้วยตนด้วยอดีและรู้ยังสัจธรรมตังสีคือทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะนิโรธสัจจะมรรคสัจจะและรู้ยังโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลกแล้วพระพุทธเจ้ากัสสปะตนนั้นก็เทศนาอย่างศาลากลิวิจาสูตรอันนี้เพื่อให้มุตตุกุณายังมือคนและเทวดาอินพรหมสโลมสมณพราหมณ์ตั้งหลายและอินดูคุณนายังจะอุทิศปัญญสัตว์ตั้งหลายสี่จำพวกคือภิกขุณีอุปาสกะอุปาสิกาตั้งงานหลายเพื่อจะตัดเสียยังกรรมสลังสันเตหะตังมวลและตัดเสียยังลากะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาอุทธัจจะกุกุจจะอันนี้เรื่องอันนี้นะเรื่องเนี้ยทำศาลากลิวิจาสิทธิ์นี่จะได้อธิบายไว้ละเอียดในเนี้ยเรื่องอันนี้เอาถ้าเอาฉบับพิสดารมาอ่านดูมาฟังเนี่ยมันก็เนี่ยคือว่าอันนี้แล้วการเรื่องเกี่ยวกับที่เราเนี่ยมานั้นดูแล้วก็อย่างเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างในเนี่ยในหนังสือธรรมที่ได้แจกวันนั้นนะติดไว้ธรรมสถานวันนั้นนะเกี่ยวกับนี่แหละคือว่าในเรื่องสังโยชน์เนี่ยสังโยชน์คือการที่มันผูกสัตว์ไว้นะตึงสัตว์ไว้บอกเข้าว่าสู่ต่างดับทุกข์ต่างพ้นทุกข์เนี่ยเราจะต้องเอามาพิจารณาคือไอ้สังโยชน์นี่นะอย่างข้อที่ว่าสักกายทิฏฐิเนี่ยข้อที่ว่าสักกายทิฏฐิเนี่ยเราต้องเอามาพิจารณานะอย่างในหนังสือนี้ก็ได้นะครับกล่าวถึงเรื่องว่าบุคคลใดสามารถละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและศีลพัตตปามาสใจนั่นชื่อว่าเป็นพระอริยบุคคลจันเต็มในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าพระโสดาบันเป็นผู้มีคติคือที่ไปแน่นอนนะว่าอย่างใดอย่างไรก็จะต้องได้ถึงฝั่งคือพระนิพพานโดยบัดต้องสงสัยบุคคลที่จะละสังโยชน์ได้แล้วทั้งสามข้อนี้และยังบัดสามารถทำความดีเราอื่นเพิ่มเติมได้อย่างน้อยที่สุดถ้าจะต้องกลับมาเกิดก็เกิดอีกเ
โทษในสิ่งเหล่านี้ก็จะทนเบาไหวอยู่แล้วนี่นะเรื่องอันนี้เรื่องเนี้ยเรื่องสักกายทิฏฐินี่นะเราเนี่ยเรื่องมันเนี่ยอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยเรื่องสักกายทิฏฐิคือความเห็นว่าตัวเราของเราเนี่ยนะเนี่ยพระโสดาบันนี่มันจะต้องละได้ซึ่งสักกายทิฏฐิละอันนี้ที่จะละได้เนี่ยมันต้องคือเนี่ยเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับตัวเราของเราเนี่ยนะมันฮะเดี๋ยวกำลังออกอากาศอยู่นะหลังออกอากาศอันนี้ตัวเราของเราเนี่ยเรื่องสักกายทิฏฐิเนี่ยเราต้องนั้นดูเราต้องศึกษาเรื่องเนี่ยเรื่องตัวเราของเราเนี่ยนะเราศึกษาที่ไหนเราจะต้องศึกษาที่ไหนเนี่ยแล้วมันก็อยู่ที่ตัวของเรานี่แหละตัวของเรานี่อย่างพ่องเนี่ยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยอันนี้เป็นธรรมชาตินะแต่ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นตัวเราของเรามันก็เป็นมันก็ละสักกายทิฏฐิมาได้ถ้าหากว่าเห็นว่ามันเป็นเพียงแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมาประชุมกันแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นตัวเราเนี่ยว่าเป็นตัวเราเนี่ยสมมติว่าเป็นตัวเราคนเราก็มีเนี่ยธาตุทั้งสี่มาประชุมกันแล้วก็เกิดเป็นตัวตนขึ้นมาเป็นเนี่ยอันนี้เรื่องในอภิธรรมนั้นก็จะอธิบายไว้แล้วก็นี่แหละแล้วก็เรามีธาตุสี่แล้วก็จะเนี่ยมีอายตนะภายในเนี่ยในตัวของเราเนี่ยมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายและมีจิตใจเนี่ยอายตนะภายในนี่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันก็มีอยู่ในตัวของเราแล้วนะทุกคนก็มีอยู่แล้วมันก็มีอายตนะภายในแล้วก็อายตนะภายนอกเนี่ยมันกู้กันกับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยอายตนะภายนอกแล้วก็มีเนี่ยมันสองอายตนะแล้วเนี่ยอายตนะภายในอายตนะภายนอกแล้วก็มีธาตุเนี่ยธาตุรู้เรียกว่าธาตุรู้ตามไปกระทบกับรูปก็มีเรียกว่ามีจักขุนะเรียกว่าจักขุวิญญาณเนี่ยความรู้ทางตาหรือไปกระทบเสียงเขาเรียกว่าโสตวิญญาณเนี่ยความรู้ทางทางหูของเราจมูกเนี่ยคณะจมูกเนี่ยไปกระทบกับกลิ่นก็เรียกว่าไปกระทบกับกลิ่นเรียกคณะเรียกว่าคณะวิญญาณความรู้ทางจมูกไปกระทบกับกลิ่นเนี่ยกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นเนี่ยอย่างใดเนี่ยเราก็ย่อมจะรู้ด้วยตัวเราเองนะอันนี้เรียกว่าคณะวิญญาณความรู้ทางจมูกลิ้นไปกระทบกับรสลิ้นของเราเนี่ยไปกระทบกับรสก็เรียกว่าชิวหาวิญญาณนี่อันนี้ทุกคนนะเราก็ต้องศึกษาได้นะในตัวของเรานะลิ้นไปกระทบกับรสเรียกว่าชิวหาวิญญาณ
กายไปกระทบกับโพธพะที่มากระทบกับกายก็เรียกว่ากายวิญญาณรู้ทางกายใจเราไปกระทบกับธรรมารมณ์ธรรมารมณ์ที่มากระทบจิตใจของเราก็เรียกว่ามโนวิญญาณอันนี้เนี่ยมีธาตุมีอายตนะภายใน6อายตนะภายนอก6แล้วก็มีธาตุรู้รวมแล้วก็เป็นว่า18นี่อันนี้มันก็เราก็ศึกษาได้ในตัวของเรานี่แหละมันในนั้นที่ไหนแล้วเราจะนั้นอย่างใดนี่อย่างเนี้ยเราติวันนิวรณ์นัตธรรมเนี่ยมันติวรณ์มันเกิดขึ้นแล้วเราจะละมันได้อย่างใดเนี่ยนิวรณ์อย่างที่ในธรรมเนี่ยไอ้ธรรมสารากลิวิกสูตรก็ได้อธิบายไว้เนี่ยต้องละด้วยประทางคับอาหารสะกดมันไว้บางมันเกิดขึ้นเนี่ยกดมันไว้และวิคัมปนะประหารเนี่ยมันเมื่อมันสะกดมันแล้วมันก็ต้องออกจากมันสัมมาเจตประหารนะครับหันเรียกว่าหันทนต่างแล้วก็พยายามหันเดินตามนี่หรือว่าเราเนี่ยทำเนี่ยอธิบายไว้นะทำอภิธรรม7 คำปีว่าอธิบายไว้แล้วว่าเอาหันหนต่างแล้วก็พยายามเนี่ยพยายามเดินไปเรื่อยๆหนต่างมันก็มีมรรคมีองค์8นี่นะสัมมาทิฏฐิเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมาวาจชอบสัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะภาคเพียรชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบอันนี้นะมันเนี่ยผู้ใดได้หนทางนี้แล้วเรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐนะว่าจะเป็นคฤหัสถ์บรรพชิตอย่างว่าท่านได้หนทางแล้วเขาเป็นผู้ประเสริฐออกไปในอบายภูมิแล้วนรกเป็นอสุรกายสัตว์ดิรัจฉานมาได้ไปแล้วจากที่เราเข้าไปพิสูจน์ด้วยเหตุผลด้วยความเป็นจริงที่ปรากฏแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือไม่เราเห็นร่างกายที่เน่าเหม็นร่างกายที่เน่าเหม็นสกปรกโสโครกปฏิกูลที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคเป็นลังของโลกเราเห็นร่างกายที่เต็มไปด้วยความเสื่อมความบั่นแน่นอนความเปลี่ยนแปลงจากเด็กเป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ตายไปในที่สุดร่างกายที่เป็นที่ก่อของความบัวเมาเราก็เห็นอย่างชัดๆแล้วว่ามันบ่มีแม้แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือแม้แต่ส่วนเดียวที่จะเป็นที่ตั้งของความรักที่จะเป็นที่ตั้งของความกำหนัดที่จะเป็นที่ตั้งของความยินดีสกปรกยินดี
นั้นเสื่อมก็ขนาดนั้นโรคภัยก็ขนาดนั้นแล้วภาระที่เราจะต้องแบกหามที่ต้องเลี้ยงดูเล่ามันมากมายเกียบมันมากมายเสียจนน่ากลัวบุคคลที่เห็นความเป็นจริงอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ความรักความกำหนัดยินดีในกรรมคุณคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆนั้นถามว่าจะมีอยู่ในใจได้ไหมบุคคลใดก็ตามรู้เห็นทุกข์โทษเห็นความบันนารักเห็นความบันนาพิสมัยในกายทั้งหลายในสิ่งทั้งปวงจึงได้เป็นผู้ละความปรารถนาและความกำหนัดยินดีในสิ่งเหล่านี้ได้โดยสิ้นเชิงจึงชื่อว่าเป็นผู้ละกามราคะสังโยชน์ข้อที่สี่ได้อย่างเด็ดขาดนะอันนี้ในเรื่องสังโยชน์นะเราก็ต้องศึกษาในนั้นของเรานี่นะอันนี้บางทีคนเรานี่ไม่ได้ศึกษามันก็เราไม่ได้เอามาพิจารณานะอันนี้เราก็พูดไปตามความจริงนั้นอยู่นะครับการสนใจในการปฏิบัติธรรมเข้าใจในการปฏิบัติธรรมข้อนี้ข้อที่ว่าเนี่ยกามราคะเนี่ยของเรานี่บางทีมันก็มันอยู่อันนี้มันจำเป็นที่จะต้องเอามาพิจารณาเรื่องในร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าเราละเราพยายามถ้ามันละบ่ได้ก็พยายามให้มันบรรเทาอย่างก็ยังจะเป็นเหตุให้ละความเนี่ยมันต่างๆสิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมันแล้วกับปฏิฆะนี่นะปฏิฆะนี่แล้วเราจะแล้วเราก็มาดูข้อต่อไปสังโยชน์ข้อที่ห้าท่านเรียกว่าปฏิฆะหรือความคุ้นหรือความคุ้นกระทบใจแล้วความคุ้นกระทบใจมีสาเหตุมาจากไหนสาเหตุของมันคือความคุ้นในเหตุความคุ้นในเหตุผลของตนในความเห็นของตนเองที่เขาเรียกว่าคุ้นในทิฏฐิคุ้นในทิฏฐิจนกลายเป็นความโกรธเพราะความปรารถนาต้องการที่เป็นไปในรูปเสียงกลิ่นรสกลิ่นรสสัมผัสเราก่อนที่เราเคยยึดติดกันอยู่เมื่อบัดได้ตามใจมันก็โกรธเมื่อพัดพาไปใจโกรธอีก
เมื่อมีอะไรบัดทบใจใจก็โกรธอีกเราจะเห็นว่าความกระทบใจเหล่านี้ครับความกระทบใจนี่มีเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่ากระทบแล้วกระทบอีกทุกข์แล้วทุกข์อีกแต่เราเคยเห็นบ้างหรือไม่ว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดีความคิดที่เกิดขึ้นในอารมณ์ตนนั่นเองก็ดีที่พาให้ใจกระทบกระทั่งนั้นเคยให้ประโยชน์อะไรแก่เราบ้างนั่นเพราะว่าเราให้คุณค่าให้สาระกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้นจนนั้นมีอิทธิพลเหนือจิตเหนือใจมันจึงมีคุณค่าต่อความรู้สึกของเราพบของเราพอได้มาก็มัวเมาแต่พอบัดได้ก็ผ่านหงุดหงิดกระทบใจเราโกรธจนมันมาเผาจนมันมาเผามาเผาไหม้ในใจเล่าร้อนอยู่คนผู้เห็นอย่างนี้คือเห็นความไม่เป็นสาระเห็นความไม่เป็นประโยชน์เห็นความเป็นโทษเป็นภัยของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเหล่านี้ที่ใจเกาะอยู่เกี่ยวอยู่ข้องอยู่อะไรวนอยู่ย่อมย่อมคลายออกย่อมจะละไปได้อันนี้เรื่องเนี้ยเรื่องอันนี้สังโยชน์ข้อที่ว่าข้อที่ว่าปฏิฆะเนี่ยนะคือความกระทบกระทั่งแห่งจิตเนี่ยอันนี้มันก็ศึกษาที่ตัวของเรานะมันบอกมีที่ไหนแล้วมันอยู่ที่ตัวของเรานะความปฏิฆะความกระทบกระทั่งแห่งจิตนี่นะเมื่อใจละไปได้ไปได้ถามว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็ตามจะดีใจไหมมีอยู่จะดีใจไหมเปลี่ยนแปลงไปใจจะเป็นทุกข์ไหมใจจะโกรธไหมความกระทบกระทั่งไหมมันก็เป็นตายบัดใดบุคคลผู้ละแล้วในความข้องเกี่ยวในความผูกพันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสในอารมณ์ความรู้สึกมีความรู้สึกมีความรู้สึกนึกคิดของตนแล้วความโกรธย่อมไม่ปรากฏความกระทบใจ
ใจย่อมไม่ปรากฏความฟุ้งซ่านรำคาญใจย่อมไม่ปรากฏเพราะใจไม่ได้มีความกำหนัดยินดีนะอันนี้นะเรื่องนี้เรื่องสังโยชน์นี่นะอันนี้มันกำลังอยู่ในเราก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะเนี่ย อย่างปฏิฆะนี่มันเป็นความเป็นสังโยชน์นะตั้งแต่สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสเนี่ยแล้วเนี่ยการมาราคะในปฏิฆะนี่นะมันอยู่ในตัวของเรานี่แหละแต่เราเนี่ยละได้เนี่ย5 ข้อนี้อันนี้เรียกว่าโอลัมภาคิยะโอลัมภาคิยะเพราะว่าสังโยชน์เบื้องต่ำแต่สังโยชน์เบื้องสูงขึ้นไปแถม5 ข้อเนี่ยสังโยชน์เบื้องสูงแถม5 ข้อเนี่ยรูปราคะอรูปราคะเนี่ยมันละเอียดเข้าไปนะรูปราคะอรูปราคะมานะมานะความถือว่าเราดีกว่าเขาเลิศกว่าเขาเสมอเขาเร็วกว่าเขาในสำคัญนะในมานะของคนเนี่ยนะดีกว่าเขาเลิศกว่าเขาเร็วกว่าเขาเนี่ยมันมีอยู่ในคนเรามีอยู่ในเนี่ยมันละเอียดเข้าไปนะมานะความถือเนี่ยความถือตัวนะความอันนี้หมายความว่าความถือตัวมานะในที่นี้ก็คือความถือตัวแต่ว่าดีกว่าเขาเลิศกว่าเขาสำคัญว่าเร็วกว่าเขาเนี่ยอันนี้มันมีอยู่ในคนเรานี่แหละแต่มานะเนี่ยมานะแล้วก็อุทธัจจะอุทธัจจะมันมีอยู่ในอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านเนี่ยมันมีในตัวของเราหรือไม่นะเนี่ยอุทธัจจะความฟุ้งซ่านเนี่ยความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านนี่มันก็คือจิตที่มันแบบเป็นสมาธินั่นแหละคือจิตที่มันฟุ้งซ่านไปคือจิตที่มันรวมตัวอยู่เป็นจุดเดียวเนี่ยอันนี้ความฟุ้งซ่านนี่มันจะต้องถ้าจิตใจเป็นสมาธิแล้วมันนิ่งอยู่จุดเดียวแล้วมันก็ความฟุ้งซ่านมันก็จะบ่มีเนี่ยอุทธัจจะความฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยเมื่อบอกฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยมันก็วิชามันก็จะต้องมีเนี่ยมีวิชาเนี่ยอวิชาก็จะลดลงไปเนี่ยมีแต่วิชาเนี่ยสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยรูปราคะอรูปราคะมานะทัจจะแล้วแล้วอวิชชาอวิชชาแต่ก็มีแต่วิชาเราเนี่ยมีแต่วิชาวิชามันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องใจสติพิจารณามีสติกำกับอยู่พระอรหันต์ก็มีแต่วิชาความทุกข์ต่างๆมันก็ไม่มีนะความทุกข์ต่างๆมันก็ไม่มีนะครับสำหรับพระอรหันต์อันนี้เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องศึกษาเนี่ยสังโยชน์10เนี่ยมันผูกสัตว์ไว้ตึงสัตว์ไว้บอกให้ได้พ้นทุกข์บอกให้ได้ดับทุกข์แต่ว่าเราจะต้องทำอย่างใดจึงบอกให้มันสังโยชน์ให้มันละสังโยชน์ได้สิ่งที่ผูกอันไว้เนี่ยคือเรียกว่าแก้เชือกเหล็กที่ผูกไว้เนี่ยนะ3 ข้อในสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสเนี่ยนะอันนี้มันอะไรเราไว้เนี่ยมันการศึกษากัน
ประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานี่แหละศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นอันนี้เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องเอามาพิจารณาสัตว์โลกต่างๆเนี่ยที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยเพราะว่าเรามันมีอวิชชาปัญหาอุปทานเนี่ยอันนี้มันมีเนี่ยมันความบรรลุเนี่ยอวิชชาปัจจยาสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามารูปังนามารูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาปัจจยาตัณหาปัจจยาอุปทานังอุปทานะปัจจยาเนี่ยมันมีเนี่ยปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้มันจึงมีเพราะสิ่งนี้มันดับสิ่งนี้มันจึงดับนี่อันนี้เราจะต้องเอามาพิจารณาอันนี้เรื่องเกี่ยวกับธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างธรรมเนี่ยศาลากลิวิจารสูตรนี่ครับจะได้อธิบายไว้อย่างละเอียดเท่าแล้วคนเนี่ย คนเราที่นี่ยังว่านี่นะคนเราเนี่ยอันนี้พายเดี๋ยวกำลังออกอากาศอยู่กำลังออกอากาศเนอะยังนี่ยังเวลายังนั้นอยู่อันนี้เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่อย่างที่เราเนี่ยได้ไปวันนั้นนะที่ไปเนี่ยวันเดือนดับที่แล้วนี่นะมันการได้เรียกว่าไปเอากรมเนี่ยไปปล่อยแล้วก็ปล่อยเพื่ออันนี้จะว่าแล้วก็เพื่อในเขียนข้อความว่าหัวใจศีลห้าเนี่ยหัวใจศีลห้าเนี่ยคนเราถ้ามีศีลห้ากันแล้วนี่นะมันก็เป็นสิ่งที่จะป้องกันภัยต่างๆได้แต่พาหุงตั้ง8นะพาหุงตั้ง8เนี่ยข้อต่างๆเนี่ยดังเราในสวดพาหุงเนี่ยแต่เราพิจารณาข้อความแล้วเนี่ยถ้าเรามันเราก็จะทำให้ป้องกันภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นเราต้องเอามาพิจารณาอันนี้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเราจะต้องหันเข้ามาหาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราสวดบทพุทธคุณก็ดีธรรมคุณก็ดีสังฆคุณก็ดีเนี่ยพระรัตนตรัยมีกับผู้ใดเนี่ยนะผู้นั้นก็จะบรรจนนะผู้นั้นก็จะบรรจนปัญหาต่างๆก็จะแก้ไขได้พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้านั้นอย่างไรเราก็สวดตัวเนี่ยอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนทุกขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสนังพุทโธภะคะวาติคุณพระพุทธเจ้ามี56คุณพระธรรมมี38คุณพระธรรมมี38สว่างกาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาตาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยอิติเนี่ยบทคุณพระธรรมสว่างกาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาตาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติเนี่ยอันนี้กุมภธรรมมี38กุมภสงฆ์มีเนี่ยมีตัวใดกุมภสงฆ์เนี่ยสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเนี่ยเป็นย่อๆเลยฮะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเนี่ยนะผู้ปฏิบัติดีแล้วนะอุปสงฆ์แล้วก็ผู้ปฏิบัติดีแล้วสุปฏิปันโนเนี่ยเรียกสุปฏิปันโนเนี่ยภควโตสาวกสังโฆแล้วมีเนี่ยกลุ่มพระสงฆ์มี14รวมแล้วถึงกลุ่มพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มี108นี่นะอันนี้เรียกว่าพระรัตนตรัยมีอยู่กับผู้ใดแล้วเนี่ยมันเป็นแก้วสารพัดนึกนะเรานึกอันใดมันก็สมความปรารถนานะอันนี้พระปัญหาเนี่ยปัญหามีอยู่ในจิตใจของเราอิสวาสุเนี่ยใจย่อๆว่าอิสวาสุเนี่ยเป็นหัวใจพระรัตนตรัยอันนี้เราจะต้องเอามาใส่ใจเอามาพิจารณาในปี2560นี่นะก็รู้สึกว่าไอ้เนี่ยเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราก็ย่อมจะต้องหาสิ่งป้องกันต่างๆเพื่อบอกว่ามันเกิดขึ้นภัยต่างๆมันก็จะพ่ายแพ้จากตัวเราไปคือเราตั้งอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างที่ว่าเนี่ยอย่างบทพาหุงดีคอที่ว่าทุกขหทิฏฐิปุถะเกนะสุทัฏฐะทังธัมมังวิสุติสุติมิธิภกาภิธานังญาณคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวันตุเตเทยะมังคลานินี่วันนี้ได้เวลาแล้วก็ขออนุโมทนากับท่านพระครูวิสุวัฒน์และท่านพระครูปริยัติและท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์มังคลาสุภาทิฏฐิมือสั่นวันดีเลิศแลเลิกงามยามดีวันปีใหม่แก้วเป็นมาแถมแล้วสงกรานต์ล้านนาประเพณีมีมาแต่เก่าเช่นอุ้ยม่อนเท่าสืบสานนานมาหนาเจ้าแม่หนา13 เมษาเวียนมาแถมตื้อมวนกันแถมครั้งยังเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เจิญบ้านทั่วหน้าพี่น้องบ้านไกลเร็วไวอย่าจ้าปิกมาวันจะขานล่องเดินนายต้อนรับสงกรานต์ให้เฮม่วนหลายจิจะโปกตัวไปไล่จะขานล่องพอฮือบนคอเศร้าเงามองเขาของเงินทองดูเลือตา
13 เมษาจะขานล่องเจ้า14 วันเน่าเตรียมข้อของหัวตาล15 พายวันนั้นแต่ดำหัวพ่อแม่ที่เปิ้นป้ามานเอาข้อของครัวตาลถวายสมภารพระเถรเนรใหม่ทูบเทียนดอกไม้น้ำอบน้ำหอมส้มปล่อยใส่อ้อมพร้อมตั้งคัน เนื่องในวันคล้ายวันกำเนิดครูบาเจ้าศรีวิชัยและครบรอบ144 ปีในวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายน 2565 นี้มูลนิธิครูบาศรีวิชัยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนชายไทยผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและศรัทธาครูบาเจ้าศรีวิชัยสมัครอุปสมบทเป็นพระภิกษุจำนวน 9 รูปเป็นเวลา 9 วันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นรุ่นที่ 23 รุ่นเสริมสรรพมงคลอุปสมบทณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วเข้าไปฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดร่ำเปิงตะโปธารามผู้สมัครจะต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เกิน 45 ปีไม่เคยอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาก่อนต้องเข้าฝึกต้องจำคำขออุปสมบทได้ไม่น้อยกว่า 4 ครั้งและต้องอุปสมบทได้ครบ 9 วันไม่ต้องมีรอยสักที่อาจทำให้เสียภาพลักษณ์ของพระภิกษุสงฆ์ผู้อุปสมบทไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่อาจจะร่วมบริจาคตามแต่จะมีจิตศรัทธาได้ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดและสมัครโดยตรงที่พระครูวินัยธรชัชวาลชวนะปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทร 0818828129 หรือที่นายพยูนมีทองคำประธานกรรมการมูลนิธิโทร 0897007939 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 นี้ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมเมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟังองค์การศาสนาพุทธโลกประเทศไทยร่วมกับภาคีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธทั่วประเทศขอเชิญร่วมโครงการกิจกรรมสวดมนต์สัญจรตลอดไปทั่วและทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนขององค์การเพื่อสร้างความสามัคคีเข้มแข็งและความมั่นคงทางพระพุทธศาสนาให้กับประชาชนชาวพุทธซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศได้เข้าถึงหลักไตรสิกขาคือทานศีลภาวนาในการนำไปประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวันควบคู่กับการอภิปรายทางวิชาการให้ความรู้และสนับสนุนส่งเสริมอาชีพตามแนวทางหลักพุทธธรรมให้ปรากฏเด่นชัดไปทั่วประเทศวันอาทิตย์ที่ 29 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาตลอดทั้งวันณศาลาอาสมพระพรหมเวทีติดกับแหล่งท่องเที่ยวเกษตรกรรมยุทธศาสตร์พระราชาสวนกล้วยบานานาสุพรรณบุรีภายในวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรีขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศจัดทัวร์ธรรมะรวมพลสวดมนต์คนรักพระพุทธศาสนาทอดผ้าป่าเพื่อความมั่นคงเป็นเจ้าภาพโรงทานถวายภัตตาหารสังสรรค์แบบครอบครัวชาวพุทธติดต่อสอบถามโทรศัพท์ 095-753-6988 095-753-6988
หรือร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสมทบทุนธนาคารกสิกรไทยสาขาดาวคะนองเลขที่บัญชีชื่อบัญชีบมจ.การค้าเจริญรุ่งเรือง AEC International และร่วมเป็นสมาชิกขององค์การท่านละ399 บาทได้รับของที่ระลึกเช่นเสื้อองค์การพุทธโลกและหมวกสติกเกอร์ขององค์การพุทธโลกหลวงพ่อโตปางเลไลให้พรโตโตท่องเที่ยวเกษตรกรรมชุ่มฉ่ำศาสตร์พระราชาสร้างบุญวาสนาเมืองสุพรรณภูมิพบการปาฐกถาธรรมพระมหาเถระในภาคกลางอาทิเช่นพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารทานศีลภาวนาอุตสาห์สร้างเป็นหนทางนำชีวิตจิตแจ่มใสยามชีพอยู่สุขไม่ทุกข์ใจยามชีพไปปรโลกไม่โศกครวญ3 อย่างเนี่ยทำให้จิตมันคุ้นแล้วเราจะอยู่อย่างสุขสบายเขาเรียกว่าอยู่สบายตายก็ดีตายก็ไม่เดือดร้อนอยู่ก็สบายตายก็ไม่ลำบากพระพรหมเวทีเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมารักษาศีลกันเถิดชื่อว่าปฏิบัติธรรมการเจริญภาวนาคือการทำใจให้เจริญด้วยสติปัญญาโดยประการต่างๆเจริญด้วยการฟังธรรมเจริญด้วยการทำสมาธิเจริญด้วยการรอบรู้ในกองสังขารเจริญด้วยการให้ทำเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงและพระเถระวิทยากรอื่นๆอีกมากมายขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันขึ้น10 ค่ำเดือน 6วันนี้ตรงกับวันอังคารที่10 พฤษภาคมพระพุทธศักราช2565รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้และรายการธรรมะดีๆจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆทั่วประเทศได้แอปพลิเคชันนี้จัดทำขึ้นโดยวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยโดยท่านอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วง
ท่านสาธุชนช่วยกันบอกให้พี่น้องชาวพุทธของเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือกันให้มากๆเพราะต่อไปในวันข้างหน้าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้แอปพลิเคชันนี้ติดต่อสื่อสารกันโดยตรงใครที่ไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้เนี่ยจะไม่ได้ทราบข้อมูลข่าวสารที่สำคัญจึงขอบอกประกาศเชิญชวนสาธุชนทุกท่านว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยในแอปพลิเคชันนี้มีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยรวมอยู่ที่นี่เมื่อท่านต้องการจะฟังสาระฟังธรรมะดีๆจากสถานีวิทยุใดๆท่านก็สามารถเลือกเปิดรับฟังได้ตลอด24 ชั่วโมงและท่านสามารถฟังได้ทุกที่ของโลกเพราะใช้ระบบดิจิตอลระบบโทรศัพท์มือถือไปอยู่ที่ไหนเสียงธรรมะก็จะตามท่านไปอยู่ที่นั่นพร้อมกับข่าวสารข้อมูลที่อัปเดตผ่านรายการคดีโลกคดีธรรมเป็นต้นท่านสาธุชนทั้งหลายช่วงนี้รายการคดีโลกคดีธรรมได้นำคลิปเสียงการประชาสัมพันธ์งานรวมพลคนพุทธเพื่อช่วยกันหยุดวิกฤตของชาติบ้านเมืองวิกฤตอะไรวิกฤตแบบไหนเราจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขวิกฤตหยุดวิกฤตเหล่านั้นได้หรือไม่วันอาทิตย์ที่29พฤษภาคมที่จะถึงนี้ให้พวกเราไปรวมตัวกันที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีจะมีวิทยากรบุคลากรขององค์การศาสนาพุทธโลกไปรวมกันอยู่ที่นั่นแล้วจะได้ประกาศบอกพี่น้องชาวพุทธทั้งแผ่นดินว่าเราจะทำอะไรกันสิ่งที่เราจะทำร่วมกันนั้นทางองค์การศาสนาพุทธโลกได้ทำการศึกษามาพร้อมแล้วพร้อมที่จะให้ความรู้ข้อมูลให้วิธีการและช่วยเหลือพุทธบริษัทของเรามีพระสงฆ์เป็นต้นให้พี่น้องชาวพุทธของเราที่ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินผืนนี้เป็นบุคคลที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีไม่ใช่เป็นเหมือนอย่างที่ผ่านมาถูกเขาไล่ฆ่าทุกวันใครเป็นคนฆ่าพวกเรา17 ปีที่ผ่านมานี่ยังฆ่าอยู่ฆ่าไม่พอยังมาเรียกร้องขอแบ่งแผ่นดินขอแบ่งการปกครองกันอีกนี่ไงบ้านเมืองไทยของเราที่เป็นอยู่ในปัจจุบันถ้าพวกเราชาวพุทธพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศนี้ไม่ตื่นตัวและไม่มารวมตัวกันให้เป็นหนึ่งอย่าคิดนะว่าเหตุการณ์ที่เขาไล่ฆ่าชาวพุทธเหมือน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จะไม่เกิดขึ้นทางภาคอีสานจะไม่เกิดขึ้นทางภาคเหนือจะไม่เกิดขึ้นทางภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกอย่าคิดนะว่าจะไม่เกิดตอนนี้เขากระจายบุคลากรของเขาไปทั่วประเทศด้วยวิธีการอันแยบยลโดยใช้ข้อกฎหมายบังคับส่วนราชการเมื่อสถานการณ์เป็นถึงขนาดนี้แล้วพวกเราชาวพุทธทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีอุบาสกบาสิกาและคฤหัสถ์ญาติโยมยังนิ่งเฉยกันอยู่ท่านหม่อมหลวงกาญตพงศ์บอกว่ามีพระเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่งให้เกียรติแก่ผู้ที่นั่งเฉยเหล่านี้ว่าคนเลว
เราอยากจะเป็นคนเลวตามที่ท่านว่าไหมก็ขอบอกกับทุกท่านว่าถ้าไม่ต้องการให้ท่านทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพื่อผนวกให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับองค์การศาสนาพุทธโลกเพื่อขับเคลื่อนเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นชาวพุทธบนผืนแผ่นดินไทยผืนนี้กันต่อให้คนในโลกนี้ได้รู้จักพวกเราชาวพุทธคนไทยในประเทศนี้ซึ่งเป็นประเทศพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าพวกเราชาวพุทธคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธเป็นเจ้าของแผ่นดินพุทธแผ่นดินนี้เราก็ไม่ได้นิ่งเฉยดูดายเราก็พยายามที่จะช่วยแก้ปัญหาของสังคมโลกด้วยวิธีการอันสุขุมคัมภีรภาพโดยอาศัยหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้แก่ชีวิตของเราต้องทำต้องสร้างให้คนในโลกนี้ได้เห็นและองค์การศาสนาพุทธโลกนี้แหละจะเป็นผู้นำไม่ใช่นำอย่างเดียวแต่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับพระบวรพุทธศาสนาในภาพรวมทั้งหมดให้แก่เราด้วยนี่คือความตั้งใจความมุ่งมั่นตั้งแต่มีองค์กรทางพระพุทธศาสนามาในประเทศไทยเนี่ยอาตมาภาพก็เพิ่งจะเห็นองค์กรนี้แหละที่เอาจริงเอาจังเห็นบุคลากรแต่ละท่านแต่ละคนทั้งฝ่ายบรรพชิตฝ่ายคฤหัสถ์แล้วเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นเพราะทุกคนนั้นมีฐานะหน้าที่การงานมีอะไรต่างๆพร้อมแล้วเขาเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปแสวงหาผลประโยชน์อะไรที่ผิดศีลผิดธรรมด้วยอยู่ในศีลอยู่ในธรรมกันทั้งนั้นถ้าหากจะถามว่าองค์การศาสนาพุทธโลกนี้ตั้งขึ้นมาแล้วจะได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์อะไรนั้นขอตอบเลยว่าได้ประโยชน์หลายด้านถ้าหากต้องการจะทราบรายละเอียดวันอาทิตย์ที่29พฤษภาคมนี้ให้ท่านมาฟังที่งานรวมพลคนพุทธเพื่อที่จะหยุดอะไรที่เป็นวิกฤตการณ์ของชาติร่วมกันที่วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีจดหมายเลขโทรศัพท์เพื่อสอบถามรายละเอียดที่มากกว่านี้เพิ่มเติมโทรศัพท์ไปที่095753988และ094-237-7099หมายเลขโทรศัพท์ทั้งสองนี้เป็นขององค์การศาสนาพุทธโลกเพื่อตอบข้อซักถามของท่านที่มีข้อสงสัยต่างๆโทรไปได้แม้แต่คนที่อยู่ในหน่วยงานความมั่นคงอยู่ในกรมตำรวจอยู่ใน3เหล่าทัพกอรมนสมชสำนักนายกโทรเข้าไปได้เลยที่2หมายเลขนี้สอบถามนะว่าคืออะไรแล้วท่านก็จะทราบข้อมูลเองงานนี้ขอบอกกับทุกท่านว่าอย่าประมาทพวกเรานั้นอาจจะมีความรู้สึกอ่อนล้ามีความรู้สึกท้อแท้มีความรู้สึกท้อถอยต่อการทำงานเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนากันมานานแต่ครั้งนี้ขอบอกว่าทุกท่านทุกคนจะหายเหนื่อยเพราะกลุ่มบุคลากรที่มารวมตัวกันจัดตั้งเป็นองค์การศาสนาพุทธโลกนี้
เขาทำงานกันได้จริงเข้าถึงส่วนกลางได้จริงประสานงานเจาะเข้าไปในข้อมูลต่างๆได้จริงแล้วรู้และเข้าใจสถานการณ์ได้จริงแล้วคนเหล่านี้ก็มีศักยภาพกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจแพทย์หมอพยาบาลนักกฎหมายทนายความอัยการผู้พิพากษาตำรวจทหารมีหมดเลยมารวมกันอยู่ที่นี่แล้วก็นำประเด็นปัญหาต่างๆที่ได้รับมาจากประชาชนในพื้นที่ในภูมิภาคทั่วประเทศมาวิเคราะห์สังเคราะห์ศึกษาข้อมูลติดตามประเมินตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงพร้อมเขาทำได้นี่คือมิติใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการขององค์กรทางพระพุทธศาสนาของเราแล้วถ้าหากพวกเราชาวพุทธที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่เป็นผู้นำสังคมเนี่ยไม่ให้ความสนใจถ้าไม่ให้ความสนใจณเวลานี้แล้วเนี่ยต่อไปนี่ท่านก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะจะไม่มีโอกาสที่จะได้มารวมตัวอย่างเหนียวแน่นแบบนี้อีกเพราะมันจะไม่มีถ้าเลยผ่านองค์การศาสนาพุทธโลกนี้ไปแล้วท่านไม่ต้องไปหาแล้วนะในประเทศนี้หมดเพราะนี่คือสุดท้ายแล้วเป็นองค์กรหรือองค์การสุดท้ายจริงๆที่จะต่อสู้อะไรต่อไม่อะไรที่มันไม่ชอบมาพากลที่มันกระทำด้วยความช่อฉนความไม่ถูกต้องต่อจารีตประเพณีและวัฒนธรรมของชาติบ้านเมืององค์การนี้เขาจะจัดการทั้งหมดแต่ขอพลังพวกเราทุกขั้นทุกคนเท่านั้นเองให้มารวมกันการมาในครั้งนี้อย่าลืมนำปัจจัยมาร่วมกันสร้างองค์การให้เข้มแข็งคนละไม้คนละมือด้วยใครมีกำลังพอก็ทำตามจำนวนที่ทางองค์การได้กำหนดและตั้งไว้399 บาทมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยซึ่งองค์การศาสนาพุทธโลกกำลังจัดทำอย่างน้อยๆก็มีเสื้อที่บ่งบอกว่าเราใส่เสื้อขององค์การศาสนาพุทธโลกเราคือสมาชิกขององค์การพูดกันง่ายๆก็แล้วกันใครที่ได้ใส่เสื้อขององค์การศาสนาพุทธโลกคนนั้นคือสมาชิกขององค์การเมื่อเป็นสมาชิกขององค์การแล้วจะได้รับสิทธิพิเศษหลายประการในการได้รับความช่วยเหลือให้คำปรึกษาส่งเสริมอาชีพอะไรต่างๆมากมายเลยซึ่งทางองค์การศาสนาพุทธโลกได้เตรียมบุคลากรและสิ่งต่างๆไว้ให้พร้อมแต่ท่านต้องเข้ามาร่วมกันมาเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอาตมาภาพก็ได้สมัครเป็นสมาชิกขององค์การศาสนาพุทธโลกไปแล้วก็เป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกของประเทศไทยและของโลกที่ได้สมัครเป็นสมาชิกขององค์การศาสนาพุทธโลกซึ่งในอนาคตข้างหน้าก็คงจะได้ทำงานเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันสืบต่อไปอย่างการประชาสัมพันธ์ข่าวการรวมตัวของชาวพุทธในครั้งนี้อาตมาภาพทำในนามของรายการคดีโลกคดีธรรมเพราะมองเห็นว่าองค์การนี้จะสามารถช่วยเหลือศาสนาพุทธในภาพรวมของเราได้จริงเวลามีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นกับพระสงฆ์กับวัดวาอารามต่างๆในประเทศไทยไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามองค์การศาสนาพุทธโลกมีมวลสมาชิกมีเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่อยู่ในอำเภอในตำบลนั้นๆครบทั้งหมดเลยก็จะได้แจ้งข่าวให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องในตำบลนั้นๆอำเภอนั้นดูแลรับผิดชอบนี่คือมิติใหม่ของการทำงานถึงลูกถึงคนถึงตัวทันที
ถ้าหากว่าทำไม่ดีไม่ถูกต้ององค์การศาสนาพุทธโลกก็จะแจกรางวัลให้กับเจ้าหน้าที่นั้นๆได้กันอย่างครบถ้วนเข้าใจคำว่าแจกรางวัลไหมโยมนี่คือมิติไงมิติใหม่ที่สามารถทำได้คนอื่นเขาแจกรางวัลให้ข้าราชการเราบางคนนะครับบางคนเขาแจกรางวัลเป็นอย่างอื่นพอแจกไปแล้วไม่ทำงานไม่ส่งเสริมพระพุทธศาสนากีดกันศาสนาพุทธทุกแง่ทุกมุมนี่เขารับรางวัลอีกแบบหนึ่งทำงานให้เขาว่างั้นเถอะแต่เมื่อองค์การศาสนาพุทธโลกเกิดขึ้นแล้วถ้าหากว่าวัดไหนเจ้าอาวาสใดเจ้าสำนักใดญาติโยมพุทธบริษัทคนไหนไม่ได้รับความสนับสนุนหรือให้ความร่วมมือจากส่วนราชการใดเนี่ยเดี๋ยวองค์การศาสนาพุทธโลกจะแจกรางวัลให้หน่วยงานนั้นเรามีบุคลากรที่คอยแจกรางวัลให้อันนี้แหละคือมิติที่มันเกิดขึ้นในการทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราอย่าลืมนะฮะมาสมัครกันให้เยอะๆเปิดรับสมัครกันในงานเลยวันอาทิตย์ที่29พฤษภาคมศกนี้ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีแต่องค์การศาสนาพุทธโลกไม่ได้จัดงานอยู่เพียงแค่วันที่29วันนี้นะโยมวันที่29นี่เป็นการจัดงานครั้งที่2ครั้งที่1ที่ผ่านมาจัดกันอยู่ที่วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกประการครั้งที่29พฤษภาคมนี้จัดที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5องค์การศาสนาพุทธโลกจัดตระเวนไปจัดตามภูมิภาคต่างๆโดยลำดับตามปฏิทินที่ได้วางไว้เพราะฉะนั้นคอยฟังข่าวผ่านรายการคดีโลกคดีธรรมนี้เอาไว้นะโยมนะว่าเมื่อไหร่องค์การศาสนาพุทธโลกจะไปจัดงานที่จังหวัดของท่านเวลาไหนวันใดฟังจากรายการคดีโลกคดีธรรมท่านจะทราบข้อมูลก่อนใครเพื่อนอันนี้ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นไว้ให้กับท่านสาธุชนได้รับทราบแล้วก็ไปร่วมกันโดยเฉพาะพุทธบริษัทในภาคกลางทั้งหมดตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาเพชรบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีนครปฐมจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองตราดจันทบุรีจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกรุงเทพมหานครทั้งหมดนครนายกปราจีนบุรีจังหวัดปทุมธานีนครพระนครศรีอยุธยาชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีเหล่านี้เข้ามารวมตัวกันในวันที่29พฤษภาคมเพราะถือว่าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในภาคเดียวกันคือภาคกลางทั้งหมดส่วนพี่น้องชาวภาคเหนือพี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวใต้คอยฟังข่าวประชาสัมพันธ์ในการจัดงานครั้งต่อไปว่าองค์การศาสนาพุทธโลกจะไปจัดงานในภูมิภาคของท่านเมื่อไหร่เวลาใดรายการคดีโลกคดีธรรมจะนำมาประชาสัมพันธ์ประกาศให้ท่านได้ทราบก่อนใครเพื่อนคอยติดตามรับฟังกันสำหรับวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมขอนำเนื้อหาสาระที่ได้เปิดให้แก่สาธุชนได้ฟังกันไปเมื่อวานนี้มาสรุปให้กับทุกท่านได้รับทราบเป็นการอธิบายขยายความบางอย่างเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นได้รู้ได้เข้าใจแล้วก็จะได้เทียบเคียงถึงบุคคลกลุ่มบุคคล
ที่กำลังกระทำการต่างๆนานาต่อพระสงฆ์ของเราให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อวานนี้เราได้ฟังพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์วัดชนะสงครามได้พูดถึงบุคคลคนหนึ่งที่อ้างตัวเองว่าเป็นครูเป็นอาจารย์สอนพระอภิธรรมสอนพระอภิธรรมมาตลอด30-40 ปีแต่อยู่มาแม่คุณไม่รู้เกิดอาเพศอะไรขึ้นดันมาสอนพระวินัยพระสอนอภิธรรมอยู่ดีๆไม่ชอบดันมาสอนวินัยพระสงฆ์สอนไม่สอนเปล่านะยังมาใส่ความพระสงฆ์โจทย์อาบัติพระสงฆ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองหาว่าเป็นมหาโจรโยมบุคคลคนนี้ที่ท่านพระมหาอุเทนกล่าวถึงนี่แหละเลยทำให้ท่านพระอาจารย์มหาอุเทนในฐานะที่ท่านเป็นครูเป็นอาจารย์จบปรริญญาธรรม9 ประโยคสอนคนบอกคนให้เข้าใจในเรื่องของพระธรรมวินัยมาโดยตลอดทนไม่ได้ต้องออกมากล่าวมาชี้แจงมาแสดงถึงความเป็นจริงที่ถูกต้องแก่สังคมว่าข้อกล่าวหาของคนกลุ่มนี้พวกนี้เนี่ยมันมีประทัดฐานมาจากจิตใจประเภทใดจิตใจของคนพวกนี้ท่านพระอาจารย์มหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ท่านบอกไว้ชัดเจนเลยว่าจิตใจของคนพวกนี้มีเจตนาไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนาแค่นี้แล้วท่านก็ได้อธิบายขยายข้อพระวินัยที่ถูกพระสงฆ์ถูกโจมตีกันทั้งบ้านทั้งเมืองให้พวกเราได้สดับรับฟังกันอธิบายขยายความยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งสมัยพุทธกาลก่อนที่จะเกิดพระพุทธบัญญัติข้อนี้ขึ้นคือห้ามไม่ให้พระสงฆ์ไม่ใช่ห้ามนะใช้คำว่าห้ามไม่ถูกที่พุทธองค์ทรงบัญญัติบอกพระสงฆ์ว่าไม่ควรที่จะรับเงินรับทองรับอะไรต่างๆจากคฤหัสถ์หรือยินดีเป็นของตนตามที่ท่านพระอาจารย์มหาอุเทนได้อ่านพระวินัยที่มีปรากฏอยู่ในปาติโมกข์นี่แหละแล้วก็แปลให้เราฟังซึ่งจริงๆแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้เป็นกลางๆโยมฟังคำนี้ให้ดีนะพระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามพระภิกษุไม่เคยห้ามพระภิกษุไม่ให้ทำอะไรแต่พระองค์จะตรัสเป็นกลางๆว่าไม่ควรไม่ควรไม่ควรแต่สุดท้ายก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานได้ตรัสบอกกับพระอานนท์และเหล่าภิกษุไว้ว่าในล่วงการผ่านไปถ้าภิกษุจะเพิกถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆก็พึงกระทำเถิดตรงนี้ท่านพระอาจารย์มหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ได้อธิบายขยายความไว้ชัดแจ้งแล้วอาตมาภาพคงไม่ต้องนำมากล่าวอีกแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าคนที่เป็นลูกหลานเทวทัตแล้วมาเกิดในยุคเกินกึ่งพุทธกาลตามที่ท่านพระอาจารย์มหาอุเทนปัญญาปริทัศน์กล่าวถึงเนี่ยไม่รู้จักการไม่รู้จักเวลาไม่รู้จักหน้าที่ไม่รู้จักตัวตนไม่รู้จักประชุมชนอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ๆก็นำเอาพระวินัยข้อเดียวที่เป็นพุทธบัญญัติข้อเดียวเลยนะโยมเอามาโจมตีพระใส่ร้ายพระหาว่าเป็นมหาโจรกันทั้งบ้านทั้งเมืองคนพวกนี้คืออสัตบุรุษไม่ใช่สัตบุรุษโยมไปดูความหมายใน Google นะ
สอเสือมันอากาศตอเต่าบุรุษตอเต่าตัวเดียวนะคำนี้ไม่ได้อ่านว่าสัตตบุรุษนะโยมใครอ่านสัตตบุรุษผิดคำที่ถูกต้องคือสัตบุรุษสัตบุรุษจะเป็นคนที่รู้จักการรู้จักเวลาหน้าที่รู้จักตัวตนประชุมชนรู้จักอะไรต่างๆแล้วจะใช้ชีวิตจะพูดจะคิดจะทำนั้นให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นตามเป็นจริงในสังคมยุคนั้นๆแต่นี่แกเล่นเอาครั้งสมัยพุทธกาลมากล่าวโจมตีพระสงฆ์ในยุคนี้ว่าเป็นมหาโจรกันทั้งบ้านทั้งเมืองพระสงฆ์เรานี่แหมก็ดีเหลือเกินนะพระสงฆ์เราเนี่ยโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่อยู่ในสายปกครองเงียบกันไปหมดเลยเหมือนก็ยอมรับความจริงนั่นแหละจริงเราก็ไม่ได้ว่าไม่ยอมรับนะว่าเราไม่ได้รับปัจจัยไม่ได้รับเงินจากญาติโยมจริงอาตมาก็รับครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งธรรมยุทธมหานิกายเนี่ยรับกันทั้งนั้นทุกวันเนี้ยทำไมถึงรับล่ะก็เพราะพวกกลุ่มลูกหลานเทวทัตเหล่านี้มันไม่ได้มาจ่ายค่าไฟให้ไม่ได้มาจ่ายค่าน้ำไม่ได้มาจ่ายค่าเดินทางค่าอุปกรณ์ในการใช้งานทำงานทั้งหลายทั้งปวงให้แก่พระสงฆ์ในประเทศนี้เลยแม้แต่บาทเดียวแล้วยังมากล่าวโจมตีพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมเราที่ช่วยอุปถัมภ์ส่งเสริมค้ำชูพระพุทธศาสนากันมา 2,000 กว่าปีว่าเป็นพวกมหาโจรกันทั้งนั้นคนแบบนี้นะเหรอเป็นบัณฑิตเป็นคนที่ควรเคารพกราบไหว้นับถือโยมถามหน่อยมันสร้างสรรค์หรือว่ามันทำลายกันแน่คิดให้ดีนะพิจารณาก่อนต่อคำถามที่อาตมาภาพได้ตั้งขึ้นถ้าใครได้ฟังพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์จนครบถ้วนกระบวนความเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ยโยมก็จะเข้าใจในสิ่งที่อาตมาภาพถามแล้วโยมก็จะตัดสินใจกันได้ว่าจะยืนอยู่ข้างใดจะยืนอยู่ข้างพวกลูกหลานเทวทัตตามที่พระมหาอุเทนได้ตั้งฉายาให้หรือจะยืนอยู่ข้างพระสงฆ์ลูกหลานของโยมข้อนี้คิดให้ดีอาตมาภาพเป็นลูกหลานโยมนะมาบวชตามประเพณีแล้วได้มีโอกาสนะฮะเรียนศึกษาพระปริยัติธรรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างเข้มข้นถือว่าได้เป็นบุคคลที่โชคดีรูปหนึ่งเป็นพระสงฆ์ที่โชคดีรูปหนึ่งที่ได้เข้ามาสู่กระแสตรงนี้แล้วก็ทำงานเผยแผ่พระศาสนาดูแลพระศาสนาเผยแผ่พระศาสนาต่างๆทำกิจการงานในส่วนของพระศาสนามาโดยตลอดเนี่ยถามว่าอาตมาภาพได้ทำความเสียหายกับพระศาสนาตรงไหนลองหยิบมาดิที่เขาบอกเขากล่าวหาพวกอาตมาภาพที่รับเงินว่าเป็นมหาโจรทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเนี่ยเสื่อมตรงไหนอาตมาภาพเห็นแต่พระที่ท่านรับเงินรับทองเนี่ยนะนำเอาปัจจัยนั้นไปทำงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งกันทั้งนั้นเลยไม่มีพระสงฆ์รูปใดที่นำเงินที่โยมถวายไปซื้อปืน M16 ระเบิดอาก้าไปฆ่าเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเหมือนอย่างพวกนับถือศาสนาอื่นบางศาสนาที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่เห็นมีเลยแล้วจะมากล่าวหาพระภิกษุสงฆ์เราเป็นมหาโจรมันใช่หรือแล้วทำไมคนกลุ่มนี้จึงไม่ไปกล่าวหาศาสนิกอื่นที่ฆ่าพระฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้บริสุทธิ์ตายเป็นเกลื่อนเป็นเบือว่าเป็นมหาโจรบ้างเล่าคนพวกนี้คือใครอาตมาสงสัยคือใครแต่ตอนนี้วันนี้เนี่ยหายสงสัยแล้วโยมเพราะมีอุบาสกคนหนึ่งชาวพุทธเรานี่แหละเขาไปขุดคุยประวัติของลูกหลานเทวทัตกลุ่มนี้โดยเฉพาะหัวหน้ากลุ่มเนี่ยออกมาเปิดเผยหมดเลยว่าเป็นใคร
เรียนจบโรงเรียนอะไรอยู่กับใครมา58ปี58หรือ48ปีมั้งโยม58ปีขออภัยอยู่กับคนพวกนั้นน่ะ58ปี2527ผันตัวเองมาสอนพระอภิธรรมสอนศาสนาพุทธตั้งมูลนิธิแล้วเขาก็นำเอาเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมาบอกหมดเลยอาตมาภาพก็เลยหายสงสัยแล้วก็เชื่อองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างสนิทใจยิ่งขึ้นไปอีกที่พระองค์ตรัสเตือนชาวพุทธเราไว้เมื่อ100 กว่าปีที่ทางรายการได้อัญเชิญมานำเสนอบ่อยๆจำได้ไหมพระองค์ตรัสเตือนชาวพุทธประสบนิกรของพระองค์ในประเทศนี้ว่าผู้ที่คนอื่นเขาส่งเข้ามาปลอมแปลงเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายต้องคอยระวังรู้เท่าไว้จึงจะควรแต่พี่น้องชาวพุทธเราส่วนใหญ่ของประเทศนี้รู้ไม่เท่าทันทำไมรู้ไม่เท่าทันก็เพราะญาติโยมพุทธบริษัทแม้แต่พระสงฆ์สามเณรเราส่วนมากนะฮะไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนและไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างเข้มข้นมาก่อนเลยตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ได้โดยง่ายทำไมจึงตกเป็นเหยื่อได้โดยง่ายเพราะคนเหล่านี้อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้ามากล่าวอ้างเพื่อให้ตัวเองดูดีน่าเชื่อถือน่าศรัทธาคนก็หลงเชื่อกันไปหมดกราบไหว้บูชาใส่ดอกบัวเวลาบรรยายบูชายิ่งกว่าพระพุทธเจ้าของเราซะอีกนี่ไงความหลงแบบง่ายๆเลยและสุดท้ายเป็นไงมากล่าวหาพระสงฆ์ว่าเป็นมหาโจรกันทั้งสังฆมณฑลเพราะเหตุแห่งการที่รับเงินปัจจัยจากญาติโยมมาบำรุงดูแลธาตุขันธ์ตัวเองมาทำกิจการงานพระพุทธศาสนามาเสียค่ากระแสไฟฟ้าเสียค่าน้ำเสียค่าเดินทางเสียค่าอุปกรณ์ในงานเผยแผ่พระศาสนาคนเหล่านี้เขากล่าวหาพวกอาตมาภาพว่าเป็นมหาโจรข้อกล่าวหานี้พระพุทธเจ้ากล่าวหาพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นปาราชิกเท่านั้นนะโยมแล้วถามว่าเยลูกหลานเทวทัตเหล่านี้เป็นพระพุทธเจ้าหรือใช่พระพุทธเจ้าไหมโยมลูกหลานพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่แต่เป็นลูกหลานของนางจินจมานวิกาไม่ใช่ลูกหลานของพระพุทธเจ้าถ้าลูกหลานของพระพุทธเจ้าจะไม่กล่าวเช่นนี้เขาจะดูกาลเทศะดูความเหมาะสมท่านพระอาจารย์มหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ท่านได้ยกเอาเรื่องของมหาประเทศสี่มากล่าวในที่นี้ที่ท่านบรรยายไว้แล้วก็ถามไปยังคนกลุ่มนี้ว่าเคยนำมาเผยแพร่ให้ชาวพุทธในประเทศนี้ได้ทำความเข้าใจบ้างไหมไม่เคยอาตมาภาพก็เคยถามไปในรายการเหมือนกันว่าคนกลุ่มนี้เคยกล่าวเคยพูดถึงอธิกรณสมถะ7ไหมก็ไม่เคยเหมือนกันแปลว่าคนกลุ่มนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสาดเสียเทเสียทำลายชื่อเสียงเกียรติยศของพระสงฆ์เราโดยตรงใครที่ไปคล้อยตามคนกลุ่มนี้ไปเห็นดีเห็นไม่งามกับคนกลุ่มนี้อาตมาภาพถือว่าเป็นคนพวกเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าพระไม่ว่าโยมใครทั้งนั้นแหละพระอาจารย์มหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ท่านได้อุปมาได้อุปไมย
ยกข้อพระวินัยพระพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ให้เราได้ฟังได้ยินได้รู้ได้ดูอย่างชัดเจนพระองค์ท่านไม่ได้ทรงห้ามและยังทรงเปิดโอกาสให้ภิกษุสงฆ์ไม่ให้สงฆ์เลยแหละเพิกถอนพระวินัยข้อเล็กๆน้อยๆได้นั่นหมายถึงอะไรพระองค์ตัดเล่นๆนี่ไงแปลว่าพระองค์ทรงมีอนาคตังสยานทรงมองเห็นเลยว่าการอนาคตข้างหน้า1,000-2,000 ปีก็คือยุคเรานี่แหละวินัยบางข้อมันใช้ไม่ได้มันทำให้ศาสนาเราไปไม่รอดไหนใครบอกสิในยุคปัจจุบันเนี่ยบอกสิว่าการทำรงรักษาพระพุทธศาสนาด้วยวิธีการต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนการเผยแผ่สาธารณูปการการปกครองสาธารณสงเคราะห์หรือการศึกษาสงเคราะห์อะไรเนี้ยไม่ต้องใช้เงินไหนใครบอกสิแล้วจะทำให้ศาสนาอยู่ได้มีไหมไม่มีใครบอกหรอกมีแต่คนยอมรับความจริงกันทั้งนั้นแหละว่ามันต้องใช้ต้องจ่ายเพราะระบบสังคมมันถูกสร้างมาด้วยระบบเงินทุนมันไม่ได้สร้างมาอย่างสมัยครั้งพุทธกาลนี่ในยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วแล้วจะให้พระสงฆ์มานั่งงอเข่างอขาแบมือขอญาติโยมอยู่ไงมันไม่ใช่ฐานะญาติโยมต้องคิดพิจารณากันเองแล้วการถวายปัจจัยพระสงฆ์เนี่ยโยมรู้ไหมท่านพุทธบริษัทครูบาอาจารย์ครับไม่ใช่พระสงฆ์เป็นผู้ดำเนินการให้เกิดขึ้นนะเรื่องนะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งสมัยต้นรัตนโกสินทร์รัชกาลที่3โยมเห็นพระสงฆ์เนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นบุคลากรที่จะเป็นกัปปิยปาการกที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงจัดมาให้ดูแลพระสงฆ์ก็น้อยไม่เพียงพอต่อจำนวนพระสงฆ์แล้วพระองค์ก็ทรงมีแนวพระดำริที่จะถวายนิตยพัฒน์แด่พระสงฆ์เพื่อให้ท่านเนี่ยไปใช้บำรุงรักษาดูแลงานพระศาสนาด้วยองค์ของท่านเองท่านจะมีวิธีการอย่างไรที่จะปกป้องรักษาตัวท่านเองให้ถูกต้องวินัยเรื่องของท่านท่านรู้พระองค์ท่านไม่ทรงมายุ่งเรื่องพวกนี้เลยแต่ทรงถวายเลยการประเพณีนิยมถวายปัจจัยเนี่ยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ริเริ่มนะและไอ้คนที่มาออกมาโจมตีพระสงฆ์ในเรื่องนี้หมายความว่าไงมันโจมตีใครเนี่ยโจมตีใครแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็จะตกเป็นเหยื่อคนพวกนี้ไปโดยไม่รู้ตัวแล้วจะทำให้พระศาสนาเราเหี่ยวเฉาพระสงฆ์ก็จะไม่สามารถทำงานได้และสุดท้ายเป็นไงศาสนาเราจบไหมจบไหมโยมเพราะฉะนั้นญาติโยมอยากอะไรเลยจงทำนุบำรุงส่งเสริมพระสงฆ์ด้วยปัจจัยไปเหอะเดี๋ยวท่านใช้วุฒิภาวะวิจารณญาณท่านไปดำเนินการด้วยตัวท่านเองโยมไม่ต้องลำบากอย่างอาตมาภาพกำลังสร้างถนนอยู่ที่สวนป่าสามัคคีธรรมเนี่ยปัจจัยก็ไม่พอสร้างถนนก็ไม่เสร็จอาตมาจะบอกญาติโยมบอกบุญเนี่ยญาติโยมจะทำบุญไม่ทำบุญเรื่องของโยมแต่บอกเพียงว่ายังทำไม่เสร็จใครที่ศรัทธาฟังให้ดีนะใครที่มีศรัทธาต่อตัวอาตมาภาพจะร่วมทำบุญสนับสนุนอาตมาให้ทำหน้าที่ทำงานเพื่อพระศาสนาเพราะสถานที่นี้ต่อไปเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะโยมใครจะทำบุญสร้างถนนนะโยมนะโอนปัจจัยเข้ามาได้เลยดูซิว่าพวกนางจินจามานวิกาทั้งหลายเนี่ยมันจะมาตามว่าอาตมาอีกไหมอาตมาก็อยากจะรู้เหมือนกันไม่ใช่ท้าทายหรอกแต่รู้แล้วคนพวกนี้คือใครประวัติมันทนโทษอยู่มีคนเข้ามาเปิดเผยเห็นชัดเจนเลยกลุ่มขบวนการพวกนี้มันทำงานแยกกันทำโยมพระก็มีที่ปลอมเข้ามาคฤหัสถ์ที่เป็นอุบาสิกาก็มีอุบาสกก็มีแกล้งมาเป็นชาวพุทธเหมือนอย่างพวกเราก็มีรัชกาลที่6ตรัสเตือนไว้นานแล้วผู้ที่คนอื่นเขาส่งเข้ามาปลอมแปลงเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายต้องคอยระวังรู้เท่าไว้จึงจะควร
เพราะฉะนั้นใครก็ตามมาโจมตีกล่าวหารายการคดีโลกคดีธรรมอยู่ทุกวี่ทุกวันเสี่ยมให้คนอื่นรังเกียจรายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยโยมจับตาดูคนพวกนั้นไว้ให้ดีตั้งข้อสังเกตให้ดีคนพวกนี้ไม่ชอบมาพากลแล้วเพราะรายการนี้เป็นรายการที่ทำหน้าที่เพื่อส่งเสริมปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาไม่ใช่รายการที่มาทำลายพระพุทธศาสนาแต่จะทำลายไอ้คนที่มันทำลายศาสนาของเรานี่แหละทำลายอะไรทำลายทิฏฐิคือความเห็นผิดของคนพวกนี้โดยอาศัยปากของครูบาอาจารย์ของเราซึ่งเป็นผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยมาเปิดให้พวกเราได้ฟังกันนี่คือวิธีการทำงานอาตมาพูดเองอย่างครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้หรอกเพราะมีความรู้น้อยการพูดการแสดงในสิ่งที่ถูกที่ควรจะละเอียดละออเหมือนอย่างครูบาอาจารย์ท่านเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้อาตมาก็เลยไม่พูดเองให้ครูบาอาจารย์เหล่านั้นท่านพูดแล้วเราก็นำมาเปิดญาติโยมพุทธบริษัทของเราก็เป็นผู้ที่ต้องฟังเมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้วปัญหาเหล่านี้ก็หมดนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากพวกเราทุกท่านทุกคนในรายการวันนี้ว่าให้ระมัดระวังในการเสพในการบริโภคสื่อต่างๆให้ดีอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆเลือกบุคคลที่เราจะต้องฟังให้ดีฆราวาสญาติโยมเนี่ยฟังน้อยๆอย่าไปฟังมากแต่จงฟังพระสงฆ์ที่ทรงคุณความรู้ซึ่งมีอยู่มากมายในประเทศเราเยอะแยะในอย่างท่านพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์เนี่ยเป็นต้นอย่างท่านพระอาจารย์มหาสมปองมุทิโตพระครูจริยสารธรรมพระครูดมวรานุวัตรใครต่อใครทั้งหลายทั้งปวงพระอาจารย์พยอมเนี่ยอาตมาภาพก็ยังไม่อยากจะให้ไปฟังสักเท่าไหร่หรอกนะอย่าเพิ่งตำหนิผมนะที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมมีข้อมูลอยู่นะฮะอาตมายังไม่อยากให้ฟังมากฟังครึ่งหนึ่งก็พอฟังหูไว้หูแต่อย่างหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยได้หลวงพ่อปัญญานันทะเนี่ยได้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตเนี่ยต้องยิ่งฟังให้เยอะๆมากๆเลยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยเนี่ยฟังให้เต็มที่เลยเป็นต้นเห็นไหมฮะส่วนพวกผู้หญิงผู้ชายปากแดงปากดำปากขาวย้อมผมสีแดงสีเหลืองอย่างที่เขาว่าเนี่ยอย่าไปฟังมากฟังพอให้เข้าใจนิดๆหน่อยๆอย่าไปหลงเชื่อพอแค่นี้แหละที่บอกท่านทั้งหลายในท้ายรายการวันนี้เวลาหมดท่านสาธุชนไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาพระโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชู
ยดสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์เนื่องในวันคล้ายวันกำเนิดครูบาเจ้าศรีวิชัยและครบรอบ144ปีในวันเสาร์ที่11มิถุนายน2565นี้มูลนิธิครูบาศรีวิชัยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนชายไทยผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและศรัทธาครูบาเจ้าศรีวิชัยสมัครอุปสมบทเป็นพระภิกษุจำนวน9รูปเป็นเวลา9วันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นรุ่นที่23รุ่นเสริมสัพพมงคลอุปสมบทณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วเข้าไปฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดร่ำเปิงตะโปธารามผู้สมัครจะต้องมีอายุ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เกิน45ปีไม่เคยอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาก่อนต้องเข้าฝึกต้องจำคำขออุปสมบทได้ไม่น้อยกว่า4ครั้งและต้องอุปสมบทได้ครบ9วันไม่ต้องมีรอยสักที่อาจทำให้เสียภาพลักษณ์ของพระภิกษุสงฆ์ผู้อุปสมบทไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่อาจจะร่วมบริจาคตามแต่จะมีจิตศรัทธาได้ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดและสมัครโดยตรงที่พระครูวินัยธรชัชวาลชวนะปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทร0818828129หรือที่นายพยูนมีทองคำประธานกรรมการมูลนิธิโทร0897007939ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันศุกร์ที่13พฤษภาคม2565นี้ภัยทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปนั่นสุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นธรรมชาติของชีวิตแต่ขอทั้งวัดทั้งบ้านทั้งราชการทั้งโรงเรียนครูบาอาจารย์ได้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวอย่าแตกความสามัคคีกันรู้รักสามัคคีประสานกายใจกันไว้เพราะประเทศไทยพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยเพราะฉะนั้นคนไทยมีคุณธรรมประจำใจประจำกายรักษากายวาจาใจให้เจริญมั่นคงเพื่อเป็นการผูกสัมพันธไมตรีโดยพรหมวิหารธรรมคือให้มีเมตตาปราณีเอื้ออารีซึ่งกันและกันไว้จะแตกความสามัคคีกันให้สัมพันธ์กายสัมพันธ์ใจในกันและกันไว้อย่าแตกความสามัคคีประเทศชาติเราก็เจริญมั่นคงเศรษฐกิจเราก็เจริญมั่นคงสังคมเราก็เจริญมั่นคงธรรมะข้อคิดจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณ
ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นธรรมะเพื่อประชาชนท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ 50200 หมายเลขโทรศัพท์0818815690 0520000636-7ภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์ต่อไปตั้งอกตั้งใจกล่าวคำนมัสการพร้อมกันไปเนิ่นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิกรมอุตุประกาศว่าระยะ2 วัน 3 วันที่ผ่านมาและปัจจุบันนี้แถววัดหนองตองบริเวณวัดหนองตองฟ้าห้องฝนตกลมแรงเป็นบางครั้งบางคราวและกำลังออกอากาศอยู่นี้ก็มีเสียงฟ้าห้องฝนตกลงมาส่วนมากมันจะตกมาค่ำเมื่อคืนเลยตกมาค่ำเมื่อคืนบ้านทั้งญาติทั้งยมเป็นกระไดพ่องนอนตกหรือเปล่าญาติโยมทั้งหลายรายการปกิณกะธรรมะบางท่านอาจจะสงสัยว่า2 วันที่ผ่านมานั้นเป็นกรรมที่ตุลุงเคยอู้เคยจ่ามาละอันนั้นก็เป็นธรรมะ
ที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นได้บันทึกเสียงแล้วก็เปิดญาติโยมฟังโดยสาเหตุคุณโยมเพิ่นไปประชุมกันต่างจังหวัดก็บ่สะดวกในการที่จะทำการถ่ายทอดรายการนี้สดได้ก็จึงต้องขออภัยกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังแต่รายการก็บักขาดธรรมะก็คือธรรมะเพราะเคยบอกญาติโยมเลยว่า 2,565 ปีเนี่ยทำอันเป็นศาสนคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าเก่าและใหม่นะมันมีคำว่าเก่าและใหม่มันเป็นสภาพที่ทรงไว้เป็นอมตะเป็นสัจจะเป็นของจริงฉะนั้นญาติโยมวันหนึ่งเขาจะฟังกี่ครั้งก็ได้นั่นก็คือสาระธรรมอันเป็นศาสนคำสอนในทางพุทธศาสนาอันมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นของพุทธศาสนาเป็นเจ้าของในศาสนคำสอนต่างๆอย่างใดทุกเจ้าก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนที่ติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขึ้น96ของวัดพระธาตุเจ้าโดยสุเทพนั่นนะที่ทุกเจ้าออกวันจันทร์วันการนั่นนะระยะนี้ประทำการถ่ายทอดไปจนถึงวันที่23พฤษภาเพราะว่าเป็นสัปดาห์วิสาขะเนาะเพราะว่าเป็นวันสำคัญของชาวโลกนะไม่ใช่ก้าหมู่เฮาจะมีการเจริญพุทธมนต์ทั้งภาคกลางวันและกลางคืนที่วัดพระธาตุเจ้าโดยสุเทพตัวถึงวันที่เปิ้นเจริญพุทธมนต์นั้นก็เริ่มไปละตั้งแต่ตะวันวามาเพราะไปถึงวันที่23ฉะนั้นภายที่ฟังตัวเจ้าเทศน์ธรรมเมืองนั่นก็หยุดไว้ก่อนเนาะก็ฟังรายการชั่วโมงอื่นก็ได้อย่างใดก็ตามญาติโยมปีนี้เร็วขึ้นดอยไหว้สาบารมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพก็ยังมีเป็นตามปกติเนอะหลังจากที่เลือดหายจางไปได้2 ปี3 ปีแต่ว่าการเดินขึ้นไหว้พระธาตุเจ้าดอยสุเทพปีนี้เอาก็เดินกันวันขึ้น14ค่ำนั่นน่ะก็ตรงกับวันที่14พฤษภาคมพอดีก็บ่มีจุดพักบ่มีการเลี้ยงน้ำบ่มีการเลี้ยงข้าวเลยเนอะเดินก็เดินเลยตั้งแต่จุดไหนจุดใดไปก็สุดแล้วแต่ญาติโยมแต่ก็ยังว่าขอเตือนสติหน่อยหนึ่งเฮาตั้งอกตั้งใจว่าจะไปกราบไปไหว้สาบารมีธาตุบนพระธาตุเจ้าโดยสุเทพญาติโยมก็จะไปทำอย่างที่มันผิดศีลผิดธรรมทำนองครองธรรมอย่างน้อยก็ต้องรักษาความสะอาดร่วมกันใช่ว่าเอาเข้าห่อไปกินห่อก๋วยเตี๋ยวไปกินแล้วก็ทิ้งเหี้ยตำข้างทางเหี้ยเบิ้งเหี้ยบือถึงขวดน้ำการตึงอย่างกายนะแล้วจะไปมักเล่นกันนะจาเป็นอย่างใครหัวกันเป็นอย่างแต่จะไปขาดสติตั้งในความประมาทกาดจะไปตกเนอะอันนี้ตุลุงเป็นห่วงเด็ดแท้สิ่งเหล่านี้แล้วก็อีกที่หนึ่งนะอันนี้ก็ไหว้สาบารมีพระธาตุเจ้าสี่เมืองปงที่วัดอรัญญวาสบ้านปงตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เพิ่นจะเทวขึ้นเวลา7 โมงแมลงเนี่ยของวันขึ้น15 ค่ำวันวิสาขบูชานะเทวขึ้นไปพร้อมกับแห่พระเจ้าน้อย
ขึ้นไปโตยแล้วไปส่งน้ำกันที่บนพระธาตุก็จะมีการไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาทอดพระป่ากันเนี่ยที่บนพระธาตุเจ้าศรีเมืองปงของท่านพระครูอาชวะปรีชาอันนี้ก็เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลญาติโยมมีอันใดดีๆก็แจ้งให้กันได้รับทราบรับรู้เพื่อว่าเอาทุกคนนั้นเป็นเจ้าพุทธเป็นผู้ใจบุญอยู่แล้วแต่ว่าเราจะได้ไปบ่ได้ไปก็บ่สำคัญไปได้มันก็ดีบ่ได้ไปมันก็ดีอยู่ที่บ้านที่จองประพฤติชอบโดยทางกายทางวาจาทางด้านจิตใจของเราเหมือนกับญาติกับโยมกระทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยการทำดีนั่นน่ะก็คือการทำบุญนะบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงก็ได้แต่ถ้ามีโอกาสเวลาเราก็ไปอันนี้ก็ฝากไว้กับญาติกับโยมเนอะงานเผยแผ่พุทธศาสนานั้นธรรมภาพก็ทำมาได้52 ปีแล้วบางคนยังเกิดแล้วนะบางคนยังเป็นละอ่อนหล่นไปหล่นมาเล่นขี้ฝุ่นกันมุ้งอยู่หรอพระเจ้าตัวนี้ก็ออกรายการมาได้52 ปีวันที่14เนี่ยญาติโยมคณะสงฆ์อำเภอสระพีศรัทธาวัดสระพีเจ้าคณะอำเภอสระพีก็ขอนิมนต์ไปบรรยายธรรมะณที่วัดสระพีอำเภอสระพีจังหวัดเชียงใหม่เป็นวัดของเจ้าคณะอำเภอเวลาประมาณ20 ทุ่มหรือ8 โมงเมื่อคืนหรือ20 นาฬิกาก็อันเดียวกันนะเนาะขาดหายไปได้2-3 ปีแล้วแต่ก่อนสระพีนี่เพิ่นจะจัดรายการธรรมะ7 วันพัฒนาจิตใจนี่นะหรือธรรมะสัญจรนั่นน่ะไปตำบลนั้นตำบลนั้นเปิ้นเปลี่ยนกันไปแล้วกูเสาโอ้คนนักหนึ่ง3,000-4,000 คนน่ะโควิดเกิดมาก็จำเป็นต้องหยุดบ่ได้มันเป็นแท้ลูกเนาะดีบ่ดีก็ตายแท้ลงสถาวัดหนองตองแต่ว่าวันซื้อนี่ก็ไปเผาที่แม่ริมขอนตาลบางคนอายุ65เป็นป้อจายนั้นเป็นก่อป่วยเป็นโรคมะเร็งเด้อขั้นสุดท้ายละวาระสุดท้ายละต่อออกไม่ออกแต่ก็ไปรักษาก็เลยไปติดโควิดที่ไหนก็มู่ติดที่ห้องยาการจากคนป่วยเหมือนกันการจากหมอการจากญาติจากโยมการที่ไปเยี่ยมไปใจกันการแต่จริงก็ถึงห้ามเยี่ยมเนาะก็รักษาโควิดเหลือขีดเดียวก็มารักษาที่บ้านอาการก็บดีน้ำส่งห้องยาตายที่ห้องยาปะแงะบนก็เลยไปเผาที่วัดแม่ริมขอนตาลของวัดครูบาขาวหรือวัดของท่านพระครูบัณฑิตธรรมพรเนี่ยญาติโยมเขาจะว่าตายกับยังเอาก็สามารถที่จะรู้ได้แต่อย่างใดก็ถามศรัทธาสาธุชนชีวิตของคนเรามันก็อย่างนั้นนะมันที่สุดแห่งที่สุดมันถึงเกิดขึ้นเพราะว่าเปิ้นว่าตัวอย่าว่านี่ก็พากันไปกระทำบุญเรียกว่าทำบุญสตมวานทำบุญปิดศพของอดีตเจ้าคณะอำเภอแม่ริมวัดแม่ริมตำบลแม่ริมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่คือท่านพระครูปัญญาวิเชียรตัวเจ้าตอนนี้เป็นอายุได้73 ปีแล้วตำแหน่งว่าเป็นเจ้าคณะอำเภอก็ตายเพื่อก็ตั้งศพไว้ที่บนวิหารวัดแม่ริมนะแต่ว่านี้ก็มีคณะสงฆ์ตั้งแต่รองจังหวัดไปจนถึงเจ้าคณะอำเภอเจ้าหน้าตำบลเจ้าวาดพระสงฆ์หลาย10 รูปไปสวดพุทธมนต์กันก็ดีอาตมาภาพก็ไปบ้านลูกศิษย์ลูกหา
เปิ้นนิมนต์ไปเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วก็ฟังไปที่หั่นศพของท่านพระครูปัญญาวิเชียรเนี่ยญาติโยมบ้านเกิดเมืองเดิมเปิ้นอยู่ที่บ้านล่มแซคำหรือบ้านเกาะนี่นะเพื่อแม่ริมแม่น้ำมันนะทำพิธีเสร็จต่อว่านี่กินข้าวตอนก็เรียบร้อยเปิ้นก็เอาศพเนี่ยไปที่บ้านเกิดของเปิ้นนะไปที่บ้านเกิดของเปิ้นที่วัดล่มทรายคำจะไปตั้งบำเพ็ญกุศลปุญเพราะญาติพี่น้องของเปิ้นต้องการอย่างนั้นและท่านก็ต้องการอย่างนั้นเมื่อมีชีวิตก็คงจะได้บอกได้กล่าวได้สั่งได้เสียกันไว้เนาะญาติโยมอันไหนบันดีก็ทำกันไปเถอะเนอะอันไหนบันดีก็หลีกเลี่ยงเนื้อดีเนอะ อย่าไปเข้าใกล้กันเนอะพอออกไม่ออกอันบันดีนี่นะเพราะมันบันดีลูกเนาะนั้นบัดดีเอาไปอยู่ใกล้เขาก็จะเป็นคนบัดดีแหละนะถึงมาได้ทำก็เพื่อว่ากันโลกพวกเดียวกันเนี่ยเนาะมันไปอยู่ด้วยกันมันถึงอย่างอาญาติโยมมันถึงเป็นหมู่เดียวกันพวกเดียวกันการคบค้าสมาคมกับคนเนี่ยต้องสำคัญจะมาเคยบอกเคยกล่าวกับญาติกับลมหลายครั้งหลายคราวแล้วว่าศัตรูที่ใกล้ชิดคือมิตรที่ใกล้ตัวอันนี้น่าคิดนะนอศัตรูที่ใกล้ชิดก็คือมิตรที่ใกล้ตัวคนใกล้ตัวนะต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนอกจากคนใกล้ตัวเขาแล้วเพราะได้ญาติโยมกับมันใกล้นะมันใกล้ญาติโยมต้องระมัดระวังหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการซึ่งตัวเจ้าก็เคยเล่าเคยเคยจ่าญาติโยมฟังคือเขาไว้วางใจเขาล้ำไปบางอย่างเชื่อใจนะเพราะมันทำให้เขาเชื่อใจมันทำให้เขามั่นใจเขาก็เลยเชื่อใจอย่างสนิทมีอย่างที่เป็นความลับขนาดครอบครัวยังบอกกันฟังนะผัวก็บอกเมียก็บอกลูกเต้าก็บอกดันไปให้มิตรที่ใกล้ชิดของตัวว่าอดีตตัวเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ทำความผิดมาอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นกูเนี่ยข้าเนี่ยเป็นคนเนี้ยคนทำนี่นะหรือบางอันก็บอกถึงทรัพย์สมบัติต่างๆว่าถึงวันนี้หามาเนี่ยก็ถึงเก็บไว้ธนาคารก็ดึมล่ำไปฝากค่ากัวธนาคารลงก็เก็บไปที่บ้านที่จองเนี่ยหอมได้แต่อันได้อวดหลอกอวดคือมิตรที่ใกล้ชิดภาวะตายใจหลอกมั่นใจไอ้สิ่งหลายอย่างญาติโยมเปิดความลับของตัวเองหรือคนที่อยู่ใกล้ชิด เมื่อนานปกสตางค์เอาไปหายเสพเอาของมีค่าไปหายเสพเราน่าจะควรทำอย่างอันอย่างอีสปะสเป็ดเนี่ยมันไว้ใจมาได้นะญาติโยมทั้งหลายอย่าไปไว้ใจทางอย่าไปวางใจคนมันจะจนใจเองนะมิตรที่ใกล้ชิดเนี่ยตัวสำคัญนะคือศัตรูเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วเราจะสู้มาได้มันมีถึงหลักมีถึงฐานบางครั้งเนี่ยอาจจะปาดคอเขาก็ได้มันก็ได้ทรัพย์สมบัติโลกก็ได้แก้วแหวนเงินทองโลกเอาพ่อไม่ออกจ้างคนมาช่วยยาการที่บ้านกินนอนอย่างดีสตาเงินเดือนรักษาตัวเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลตัวสวัสดิการทุกสิ่งทุกอย่างทำงานดีอย่างก็ดีแต่ตามันอยู่ที่เก่าเนาะแล้วเขาก็ไปอย่างมันฟังเนี่ยอันเจ้านายอย่างมันล่ำมันรวยอย่างนี้เจ้านายได้มีเงินนักก็มีพ่องก็ขายถึงวันกูก็เก็บมาอย่างเงี้ยกะตั้งหันไปนี่ได้มาอย่างการเนี่ยงานได้เงินเดือนก็เก็บเบี้ยกะหมื่นเข้าลงมาปาดคอเขาอย่างมาลักของเขาไปฆ่าเขาอย่างทำร้ายร่างกายเขาอย่างเนี่ย
ศัตรูคือใกล้ชิดก็คือมิตรที่ใกล้ตัวนั่นนะต้องระมัดระวังนะญาติโยมคบไผ่เนี่ยก็ต้องดูอย่างก่อนว่าทุเจ้าว่าคนบ้านะทุเจ้าหมายดีก็คบมาได้นะคบมาได้นะหันเป็นตุนะหันเป็นนักบวชนะทุเจ้าก็อย่างเดียวกันนะถ้าคบศรัทธาในทางดีก็ดีทางก็ดีก็เสียไปด้วยกันหมดบาปไม่ยิ่งบาปผู้ชายมันก็เป็นบทเรียนเป็นข้าวกันมาอยู่ตลอดเวลาเราได้คิดเราได้พิจารณาดูลักษณะของคนเนี่ยญาติโยมอย่างมิตรเนี่ยมันก็มีมิตรแต่มิตรเทียมในทางพุทธศาสนาก็สอนไว้อย่างนั้นคนปอกลอกคนดีแต่อู้คนหัวประจบคนจักจวนในทางชิบหายเนี่ยเขาถ้าอย่างบดีคบเนื้อปอออกไม่ออกคนปอกลอกนี่มันหันใจตัวหรอกนะมันหันใจตัวมันคิดจะเอาได้อย่างเดียวนะอันนั้นมันก็จะเอาอันนี้มันเอาเจอคนอย่างนี่เว้นให้ไก่นะมันเป็นคนปอกลอกแล้วปอกคนอย่างนี้มีอย่างหนึ่งญาติโยมเวลาเรามีการมีงานเวลาเรามีอย่างหรือบางอันมีอย่างติดไม้ติดมือมาปากเอาใจเอาอย่างอันอย่างนะแต่ใจมันนั้นน่ะมันวางแผนเวลาคือมันนึกเอาน้อยแต่มันก็ได้นักแน่มันนึกเอาน้อยเขาก็นึกว่ามันใจดีเป็นคนบัจิอันนี้เนาะแต่มันจะเอาเขาเนี่ยเอานักกันมาเท่าอันก็บ่ปอเท่าก็บ่ปอนะอ้างบุญสปะสเปดทีนี้คนอย่างสังเกตดูง่ายๆเมื่อมันเจ็บไข้ได้ป่วยการมันทุกข์ยากอับจนมันมีภัยอย่างเกิดขึ้นกับมันนี่นะเรามันถึงกุลีกุจอจะช่วยครับเจอผมช่วยอย่างครับเจอข้าเจ้าช่วยอย่างเจ้ามาช่วยเขายักงานทำท่าทำทีทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาจนตายใจอย่างว่าตะกี้นะแล้วบางคนนี่ญาติโยมคบเขาเนี่ยเพื่อหันประโยชน์ของตัวเองอันนี้มีนักหนาปาป้านสุดแต่โยมไปกึดเอาคนเดียวเถอะจะมาก็ถึงบอกนะว่าจะเป็นคนชนิดไหนชนิดใดเรื่องคบเอาคนอย่างนี้เป็นลักษณะคนหัวประจบว่าคนหัวประจบมาแจงบางคนนี่เปิ้นบอกว่าเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวอันนี้ทำหายไปไกลๆได้ญาติโยมคบเอาได้เพื่อหวังปึ้งอิงเขาเนาะแล้วจะเอาได้ฝ่ายเดียวแล้วนะมันไม่ยอมเสียบางครั้งก็ยอมเห็นน้อยเพื่อนักจากเขาไปและอีกประการหนึ่งก็หลายอย่างบางคนนี่ดีแต่อู้แต่จ๋าเก็บเอาของที่มันบ่ดีที่เป็นอดีตมาอู้มาจ๋ามาประจานให้คนอื่นได้หูได้ฟังอ้างเอาของที่ยังบ่มีมาอู้มาจ๋าบางครั้งก็สงเคราะห์สิ่งที่หาประโยชน์มาได้ของมึนเมากับยาเสพติดก็ออกปากปึ้งก็ตึ้มได้คนจะพวกนี้จะไปเข้าใกล้หนีไกลๆเนอะญาติโยมเนอะอันนี้ก็ขอฝากไว้กับป้อออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมลองนำไปคิดพิจารณาไปเหนือใต้ตกออกประเดี๋ยวจะไปประมาทเนอะนอกจากกาจะไปตกแล้วยังพอขับรถขับลาถนนหนทางมันมึนนะมันมึนจะว่าเป็นอย่างจะประมาทเด็ดขาดไม่มีสติควบคุมด้านจิตใจอย่างใดก็ตามญาติโยมขอสร้างคุณงามความดีเนอะทั้งกายทั้งวาจาทั้งด้านจิตใจในที่สุดตัวเจ้าต้องขอบคุณต่อป้อออกไม่ออกทุกท่านทุกคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะมีน้ำจิตน้ำใจฟังรายการธรรมะบกินกะมาด้วยดีตลอดวันนี้เวลาพอสมควรเนาะอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร
ให้ดาวสุ่ม ท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสการบรรยายธรรมะวันนี้พระครูโคสิทธิปริยัตยาภรณ์เจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ท่านได้กล่าวธรรมะมีสาระดีๆดังนี้เรื่องราวจากหนังสือที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้เขียนเอาไว้แล้วก็นำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเตือนถึงอดีตในความทรงจำเรื่องราวที่เกี่ยวกับทางประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเรื่องของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทำให้เราที่เข้ามาศึกษาได้เรียนรู้เนี่ยจะเข้าใจในบริบทของสังคมในสมัยนั้นตัวแต่การที่เราเข้ามาศึกษาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่หมู่เฮาในยุคปัจจุบันได้จะใดเนี่ยธรรมาว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความสนใจด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยก็จึงนำเรื่องของพระเจ้าอโศกเนี่ยมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังมีประเด็นที่เราท่านทั้งหลายได้ฟังกันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยการที่คนเรามีอำนาจมีอาวุธในมือแล้วก็ถ้าบ่มีความเป็นธรรมมันก็จะสร้างรอยด่างในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะพระเจ้าอโศกเนี่ยก็เรียกอยู่ในอำนาจก็ฆ่าพี่ฆ่าน้องใส่เลือดเดียวกันเนี่ยนะในที่สุดเนี่ยจุดแห่งความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็มีกระทำวงเปลี่ยนพระทัยมานับถือพุทธศาสนาโดยการฟังเทศจากสามเณรรูปหนึ่งคือสามเณรนิโครธแล้วก็ทุ่มเทเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเพื่อพระพุทธศาสนาแล้วก็ถือความมั่นคงเนี่ยเป็นหลักเมื่อช่วงก่อนเนี่ยธรรมาภาพได้นำเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเนี่ยว่าท่านโมคคัลลีติสสะเถระเนี่ยก็ได้ตอบปัญหาที่ท่านพระเจ้าอโศกเนี่ยได้ทรงทราบว่าการเป็นทายาทของพระศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรอย่างการที่ได้สร้างถาวรวัตถุมากมายเนี่ยเป็นศาสนาทายาทที่แท้จริงแล้วหรือไม่ก็มีคำตอบว่าอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าหากว่าจะให้ลูกให้หลานเข้ามาบวชเนี่ยถือว่าเป็นการสืบศาสนาทายาทในทางพระพุทธศาสนาชัดเจนคือว่าตอนที่แล้วเนี่ยพระองค์ท่านได้ก็มีแนวโน้มว่าจะให้ท่านพระราชกุมารที่พระนามว่ามหินทะเนี่ยผู้เป็นพระราชโอรสของพระองค์เนี่ยได้เข้ามาบวชในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็มีลูกสาวท่านนี้คือพระนางสังฆมิตาก็คือบวชเนาะการจะบวชนี่คนที่มีง่ายก็คือที่มีพันธะคือมีพระสวามีแล้วเนี่ยพระนางสังฆมิตานี้มีพระสวามีนามว่าอาคิพรหมแต่ว่าปรากฏว่าอาคิพรหมนี้ก็ได้ผนวดพร้อมกับพระติสสกุมารผู้เป็นอุปราชพระเจ้าอโศกเนี่ยทอดพระเนตรเห็นพระนางสังฆมิตาก็ตรัสถามว่าแม่ลูกหญิงแม้เธอเล่าจะสามารถบวชให้พ่อได้ไหมพูดหมายความว่าลูกจะบวชให้พ่อได้ก่อ
พระนางสังฆมิตาก็ทูลตอบว่าได้เพคะทูลกระหม่อมพ่อหม่อมฉันสามารถบวชได้นี่คือลูกสาวตกลงแล้วท่านผู้ฟังพระเจ้าอโศกนี่ก็มีพระราชฤทัยที่เบิกบานเพราะว่ามีศาสนทายาทก็คือพระราชโอรสและพระธิดาเนี่ยได้ตอบแล้วว่าจะบวชในทางพระพุทธศาสนาก็จึงนำเรื่องนี้ไปมีพระดำรัสแก่บรรดาพระภิกษุสงฆ์นะพระภิกษุสงฆ์รับพระราชดำรัสของพระเจ้าอโศกแล้วก็ดำเนินการคือพระมหินทรราชกุมารเนี่ยบรรพชาอุปสมบทโดยมีพระโมคคัลลีบุตติสะเถระเป็นพระอุปชามีพระมหาเทวะเถระและพระมัชชันติกะเถระเป็นพระอาจารย์ก็กล่าวกันว่าเวลานั้นพระมหินทรราชกุมารเนี่ยมีพระชนมายุได้20 ปีบริบูรณ์ท่านพระมหินได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาในมณฑพิธีอุปสมบทนั่นแหละเนี่ยท่านผู้ฟังอานิสงส์ยิ่งใหญ่คือเป็นพระอรหันต์ในขณะที่บวชเสร็จก็เป็นพระอรหันต์เลยมันอย่ามาง่ายแต่ว่านะในส่วนของพระนางสังฆมิตาราชธิดาก็ได้รับการบรรพชาคือเป็นสามเณรีและสิกขามนาโดยมีพระภิกษุณีชื่อว่าอายุปาลิตะเทรีเป็นพระอาจารย์และพระภิกษุณีชื่อว่าธรรมปาลิตะเทรีเป็นพระอุปชาก็กล่าวกันว่าพระนางสังฆมิตานี้มีพระชนมายุได้18 ปีพระภิกษุสงฆ์จึงให้พระนางสังฆมิตาเนี่ยบรรพชาเป็นสามเณรีแล้วก็ดำรงอยู่ในสิกขาเป็นสิกขามนารักษาสิกขาบท6 ข้อโดยเคร่งครัดเป็นเวลา2 ปีเพื่อที่จะได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีในโรงสีมานั่นแหละเวลาที่พระโอรสและพระธิดาทั้งสองผนวดพระเจ้าอโศกเนี่ยครองราชย์ได้6 ปีภายหลังที่ทรงผนวดแล้วท่านผู้ฟังพระมหินเถระก็ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยอยู่ในสำนักของอุปชาของท่านนั่นเองแล้วก็เรียนหลักการพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาททั้งหมดพร้อมอรรถกถาแล้วก็ผ่านการชำระตรวจทานแล้วก็ทำสังฆยาในอดีตทั้ง2 คราวจนจบในภายใน3 พรรษาแล้วก็ได้เป็นสังฆประโมกข์คือเป็นหัวหน้าสงฆ์ของภิกษุจำนวน 1,000 รูปซึ่งเป็นศิษย์ร่วมอุปชาเดียวกันพระเจ้าอโศกครองราชย์ได้9 ปีทรงเก็บสถานคือทรงสร้างพระเจ้าอโศกเนี่ยทรงสร้างสถานที่เก็บเภสัชถวายพระภิกษุสงฆ์ทั้ง4 ทิศก็เพิ่นก็เล่ากันว่าในเวลาที่พระเจ้าอโศกครองราชย์ได้8 ปีเนี่ยพระคนตะบุตรติสสะเถระเที่ยวจาริกบิณฑบาตเพื่อหายามาบำบัดความเจ็บป่วยไข้บ่ได้เนยใส่แม้แต่เพียงฝ่ายมือหนึ่งจนท่านสิ้นอายุสังขารเพราะเวลาเจ็บป่วยก่อนสิ้นอายุสังขารท่านได้ฮือวาดภิกษุสงฆ์ด้วยหลักธรรมว่าด้วยความบ่ประมาทแล้วก็นั่งคัดสมาธิเข้าเตโชธาตุปรินิพพานในที่สุดโอ้ถ้านึกภาพแล้วเนี่ยอาจารย์ท่านผู้ฟังความเด็ดเดี่ยวเนาะในอาพาธแต่ว่านั่งคัดสมาธิถึงเตโชธาตุไว้ก็ไม่เนาะลุกไม่ปรินิพพานไปอันนี้พระเจ้าอโศกทรงทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นสลดพระทัยแล้วก็เสด็จไปสักการะศพของพระเถระและก็รับสั่งเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเราครองราชย์อยู่พวกภิกษุยังหาปัจจัยได้ยากเพียงนี้
แล้วก็มีพระราชโองการคือสร้างสระบุครณีประจำไว้ประตูสี่ทิศแห่งเมืองแล้วก็รับสั่งกู้แห่งบรรจุเภสัชภายในสำหรับส่งอาพาธอันนี้เป็นการแก้ปัญหาขนาดบรรดาพระเจ้าประสงค์เนี่ยได้รับการดูแลแต่ยังบ่ทั่วถึงนะก็ทำให้พระได้อาพาธแล้วก็ปรินิพพานนะอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันทีนี้พอคนที่เข้ามาบวชนักขึ้นท่านผู้ฟังลาภสักการะมันก็เกิดขึ้นคนที่ตั้งใจบวชจริงๆก็มีคนที่บ่ตั้งใจบวชมาแอบแฝงมันก็มีก็เพื่อบวชเป็นลาภสักการะก็มีความก็เรียกว่าเกิดความขัดแย้งกันพระเฮาเนี่ยนะแล้วก็บ่สามัคคีเคยลงอุโบสถเดียวกันก็แยกกันบ่ร่วมสังฆกรรมกันที่เฮาจะได้ยินกันนะพระเจ้าอโศกนี่พระองค์ทรงทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็บัสบายพระทัยเรื่องการแตกแยกของพระสงฆ์ก็ดำรัสให้มีการระงับอธิกรณ์สร้างสมานฉันท์ที่วัดอโศการามคือบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทำอุโบสถสังฆกรรมร่วมกันอามาตย์พวกนั้นเข้าไปแสดงพระราชประสงค์ของพระเจ้าอโศกแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ฟังแล้วกำชับให้ทำอุโบสถสังฆกรรมร่วมกันมีพระภิกษุฝ่ายธรรมะวาทีจำนวนหนึ่งแสดงวาทะขัดขืนอามาตย์ผู้นั้นบันดาลโทสะจับประหารชีวิต2-3 รูปในคราวนั้นพระติสสะเถระผู้เป็นราชอนุชาของพระเจ้าอโศกก็ได้หันการกระทำภิกษุฆาตอันโหดร้ายของอามาตย์นั้นก็แสดงตนเข้ามาขัดขวางอามาตย์ตนนั้นก็จำได้ว่าเป็นอนุชาของพระเจ้าอโศกก็ไปกราบทูลให้พระเจ้าอโศกทราบเมื่อพระเจ้าอโศกทราบก็เสด็จไปสอบถามบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าบาปที่ประหารพระภิกษุจะตกแก่ผู้ใจหรือผู้ฆ่าปรากฏว่าภิกษุทั้งหลายนี่ก็บ่อาจวิสัชนาให้แจ่มแจ้งพอพระทัยจึงทูลแนะนำให้พระองค์โปรดให้ภิกษุที่เป็นนักเทศน์พร้อมกับราชบุรุษไปอาราธนาพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระมาวิสัชนาในขณะนั้นพระเถระก็หนีความวุ่นวายอันเกิดจากที่ประสงค์ในสังฆมณฑลแตกแยกกันเนี่ยไปปีกวิเวกอยู่ที่โถตังคบรรพตอยู่ตอนเหนือของแม่น้ำคงคารอเวลาอันเหมาะสมก็จะปิกมาชำระสาสางมลทินโทษในพระพุทธศาสนาที่ปรารถนาไว้นี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นพระที่มีศีลก็ว่าอาจจะอยู่ได้อย่างท่านพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเนี่ยก็ต้องปลีกวิเวกคำว่าปลีกวิเวกนี่คือลบไปก่อนไปอยู่อันที่สงบเหมือนหอที่ใจปัจจุบันเนี่ยหอใบปลีกวิเวกไปอยู่ที่หันที่นี่อันนี้บางทีไม่ใช่ปลีกวิเวกอะลบภัยก็มีนะในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะตามประวัติในคัมภีร์ปสันตปสาธิกาเนี่ยกล่าวว่ากล่าวถึงท่านมุคคัลลีบุตรติสสะเถระนี่มาฟังทำน้อยหนึ่งท่านมาฟังว่าท่านเป็นไผ่มาจากไหนแล้วทำไมมีบทบาทสูงเราเป็นที่นับถือของพระเจ้าอโศกนะในคัมภีร์ดังกล่าวเนี่ยท่านได้กล่าวว่าท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์เป็นชาวเมืองปัตตริบุตรเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดมากสามารถเรียนจบไตรเพศตั้งแต่อายุ7 ขวบนะบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ8 ขวบ
และโดยมีท่านสิงควเถระเป็นพระวิชาเมื่อเห็นพระวินัยปิฎกและกรรมฐานจนชำนาญแล้วประชาก็นำไปฝากหูอยู่ศึกษาพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกกับท่านจันทวัชชีเถระจนเชี่ยวชาญแตกฉานเมื่ออายุ20 ปีก็ไปได้อุปสมบทเป็นภิกษุบำเพ็ญสมณธรรมมานานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งจากพระเถระผู้เป็นพระบัญชาและอาจารย์ทั้งสองทำหน้าที่สั่งสอนธรรมวินัยแทนเพราะท่านทั้งสองนั้นชราภาพมากแล้วก็กล่าวกันว่าท่านผู้เป็นพระอรหันต์ในคราวทุติยสังคายนาเนี่ยขอให้จุติจากพรหมโลกมาชำระพระศาสนาในคราวนี้โดยตรงได้มอบหมายให้พระเถระ2 รูปคือท่านสิงควเถระและจันทวัชชีเถระรับทำหน้าที่นำติสสะมหาพรหมเนี่ยซึ่งมาปฏิสนธิในครรภ์ของนางมุขคันลีพรามณีได้ออกบวชอบรมมาคือการศึกษาจนแตกฉานในพระธรรมวินัยโดยถือเป็นทันตกรรมสำหรับท่านทั้งสองเนี่ยในการขาดประชุมในคราวทำทุติยสังคายนาพระเถระทั้งสองได้ทำหน้าที่ของท่านตามมติสงฆ์ในครั้งทำทุติยสังคายนาโดยพระสิงควเถระนำพระติสสกุมารเนี่ยออกบวชเป็นสามเณรเพื่อศึกษาข้อธรรมเบื้องต้นพระจันทวัชชีเถระเพื่ออุปสมบทเป็นภิกษุเพื่อศึกษาธรรมเบื้องสูงพวกดีรถีปลอมบวชเข้ามาในทางพระพุทธศาสนาเมื่อโมคคัลลีบุติสะเถระเป็นพระอรหันต์แล้วแต่เป็นเรื่องใหญ่มากว่าอาจจัดการได้ลำพังของอำนาจสงฆ์ต้องอาศัยพระราชอำนาจของพระเจ้าอโศกจึงทำได้เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นท่านจึงคิดว่าบัดนี้อธิกรณ์เกิดขึ้นแล้วบรรดานักอธิกรณ์นี้จักหยับช้ากล้าแข่งขึ้นถ้าเราอยู่ในท่ามกลางดีลถีเหล่านี้จักบ่อาจระงับอธิกรณ์ได้จึงมอบหมายการบริหารส่งให้พระมหินเถระซึ่งเป็นสัตถิวิหาริกของท่านและเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอโศกมหาราชมาทำหน้าที่แทนท่านเองก็ได้หลีกไปพักอยู่ที่อาโทตังคบรรพตทางตอนเหนือของแม่น้ำคงคาอันนี้การใหญ่นะท่านผู้ฟังที่จะแก้ไขปัญหาเป็นปัญหาที่ใหญ่เรือสุดกำลังของพระอรหันต์เนี่ยยังเอาไว้อยู่นะทีนี้พระเจ้าอโศกเนี่ยก็รับสั่งให้พระธรรมกถึก4-8 ท่านเนี่ยพร้อมด้วยบริวารไปเรียนให้ท่านมุขคัลลีบุตรติสสะเถระเนี่ยมาตามพระราชโองการถึง2 ครั้ง 2 คราวแต่พระเถระบ่ยอมรับอาราธนาเพราะท่านเหล่านั้นหูเรื่องก็จึงต้องเพิ่มจำนวนพระธรรมกถึกอมาตย์16 คนพร้อมด้วยบริวารไปอาราธนาว่าศาสนากำลังเสื่อมโทรมขอพระคุณท่านเป็นสหายของพวกข้าพเจ้าเพื่อเชิดชูพระพุทธศาสนาเถิดเมื่อท่านโมคคัลลีบุติสะเถระได้สดับพระราชสารนั้นก็พลันคิดว่าเรามาบวชด้วยตั้งใจว่าจะเชิดชูพระศาสนาตั้งแต่ต้นเวลาของเราเนี่ยมาถึงแล้วจึงตัดสินใจเดินทางมาด้วยแพล่องมาตามแม่ลำน้ำแม่คงคาพระเจ้าอโศกเนี่ยเสด็จต้อนรับด้วยความเลื่อมใสแต่ยังข้องใจในคุณสมบัติของพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระหลังจากได้ทดสอบแล้วจึงเกิดความมั่นพระทัยในคุณสมบัติของพระเถระจึงได้เรียนถามข้อที่ทรงข้องพระทัยคือเรื่องอมาตย์ฆ่าภิกษุเถระมรณภาพไปหลายรูปพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระนี่ได้ถวายวิสัชนาให้หายข้องพระทัยความว่าพระองค์บ่มีความประสงค์จะให้อมาตย์ฆ่าภิกษุบาปจึงบ่มีแก่พระองค์และกล่าวชี้แจงแสดงให้พระเจ้าอโศกมั่นพระทัย
โดยพระพุทธภาษิตว่าภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรมบุคคลคิดแล้วจึงกระทำกรรมด้วยกายวาจาใจดังนี้เป็นต้นพระเจ้าอโศกเมื่อทรงสดับพระธรรมเทศนาจากท่านโมคคัลลีบุตติสเถระที่แสดงความแจ่มแจ้งก็ทรงมีความเลื่อมใสซาบซึ้งในหลักธรรมอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ประทับอยู่ที่อุทยานสถานีที่พักชั่วคราวของท่านโมคคัลลีบุตติสเถระเป็นเวลา7 วันในวันที่7พระองค์ก็ได้ส่งท่านโมคคัลลีบุตติสเถระเป็นประธานชำระมลทินความวุ่นวายในพระพุทธศาสนาที่เกิดจากการปลอมเข้ามาบวชภิกษุของพวกเดรัจฉีโดยพระองค์ได้ประกาศอาราธนาให้ภิกษุที่อยู่ในชมพูทวีปทั้งหมดเนี่ยมาประชุมพร้อมกันณวัดอโศการามภายใน7 วันเมื่อถึงเวลากำหนดพระองค์ประทับนั่งภายในม่านกับโมคคัลลีบุตติสเถระเพื่อทรงสดับรับฟังการถามตอบความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมวินัยที่ถูกต้องระหว่างพระโมคคัลลีบุตติสเถระกับพวกภิกษุอารัชชีที่ปลอมบวชเหล่านั้นโดยทรงรับสั่งให้ภิกษุอารัชชีเนี่ยนั่งรวมกันเป็นนิกายซึ่งพวกอารัชชีได้ปลอมบวชต่างอธิบายไปตามความเข้าใจในลัทธิของตนพระเจ้าอโศกก็ทรงใช้พระราชอำนาจตัดสั่งกำจัดพวกภิกษุที่เป็นอารัชชีเหล่านั้นทั้งหมดเป็นบอกมีจำนวน 60,000 รูปท่านผู้ฟังศึกออกไปคือปนจากสังฆมณฑลทรงจัดการชำระสาสางสังฆมณฑลคือปลอดจากพวกอารัชชีที่เป็นเสี้ยนหนามของพระพุทธศาสนาพระองค์ก็ได้ทรงอุปถัมภ์ให้คณะสงฆ์นี้มีพระโมคคัลลีบุตติสะเป็นประธานจัดให้มีการสั่งคายนาครั้งที่3ที่วัดอโศการามเมืองปาตรีบุตรในปีพุทธศักราช234ซึ่งมีพระสงฆ์บริสุทธิ์เข้าร่วมสั่งคายนาจำนวน 1,000 รูปทำอยู่9 เดือนจึงสำเร็จนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอโศกได้อาศัยท่านพระโมคคัลลีบุตติสเถระเป็นประธานในการชำระอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังแล้วนี่ตอนแรกปัญหาเกิดขึ้นนี่ก็เป็นที่นักใจแก่พระเถระมากจำเป็นจะต้องปลีกวิเวกไปอยู่รอเวลาเหมาะสมต้องใช้พระราชอำนาจในที่สุดนี่ก็ดำเนินการตามนั้นก็เป็นการแก้ปัญหาในระดับหนึ่งนะอันนี้ก็เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังว่าการแก้ปัญหาในสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยอาจารย์ได้ว่าบางทำพังพระสงฆ์ฝ่ายเดียวเนี่ยปัญหาใหญ่ๆนี่เขาก็บอกสามารถที่จะแก้ไขได้ถึงแม้ท่านพระเถระนี่จะเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ยังเอาไปอยู่นั้นผู้ฟังเนี่ยต้องอาศัยพระราชอำนาจของพระเจ้าอโศกมหาราชและทำร่วมกันและต้องอาศัยเวลาอันนี้คือการแก้ปัญหาที่คนเข้ามาปลอมบวชในสมัยนั้นพอแก้ปัญหาแล้วนี่จะเกิดผลดีจะใดในสังคมเดี๋ยวธรรมาภาพจะปิกมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังทำช่วงนี้ก็พักสักกรรมที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นการบรรยายธรรมะจากพระครูโคสิทธิ์ปริยัตยาภรณ์เจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต 1อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่สารธรรมดีๆเพิ่มพูนปัญญาบารมีของท่านผู้ฟังติดตามศึกษาได้ในคราวหน้าขอทุกคนทุกท่านโชคดีอยู่ดีมีสุขสวัสดีครับข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนคนเมืองลี้ร่วมงานทำบุญถวายการสะพานบุญและถนน
ตวยหอยครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาในวันพฤหัสบดีที่12พฤษภาคมพุทธศักราช2565ณบริเวณสะพานข้ามลำห้วยแม่แตะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปตามที่ทางคณะสงฆ์และคณะศรัทธาประชาชนชาวอำเภอลี้จังหวัดลำพูนโดยประสานงานของเทศบาลตำบลวังดินคณะกรรมการดำเนินงานภาคประชาชนได้รับความร่วมมือจากพี่น้องศรัทธาประชาชนและคณะศิษยานุศิษย์ครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อซื้อที่ดินลูกรังในการถมถนนจากบ้านลี้มุ่งสู่บ้านพระธาตุ5 ดวงผ่านทุ่งหลวงลี้และยังได้ร่วมกันบริจาคไม้เพื่อสร้างสะพานข้ามลำห้วยแม่แตะเพื่อใช้เป็นเส้นทางสัญจรไปมาได้สะดวกใช้ประโยชน์ในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในอนาคตบัดนี้การก่อสร้างถนนและสะพานบุญตวยหอยครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาได้ดำเนินการจนเกือบแล้วเสร็จคณะกรรมการดำเนินงานจึงได้หารือตกลงที่จะจัดงานทำบุญถวายทานสะพานบุญและถนนเชื่อม2 หมู่บ้านไว้เป็นสาธารณะโดยจะประกอบพิธีเปิดในวันพฤหัสบดีที่12พฤษภาคมพุทธศักราช2565ตามกำหนดการดังนี้วันพฤหัสบดีที่12พฤษภาคมพุทธศักราช2565เวลา 8 นาฬิกาคณะศรัทธาสาธุชนพร้อมกันณสถานที่ประกอบพิธีนิมนต์พระสังฆาธิการทุกวัดในอำเภอลี้มาร่วมงานบุญศรัทธาประชาชนจากทุกหมู่บ้านเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีเริ่มพิธีทางศาสนามัคคณายกนำไหว้พระสมาทานศีลพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนานายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนประธานฝ่ายสงฆ์มัคคณายกโอกาสเวรตาลถวายทานสะพานบุญและถนนพระสงฆ์ทั้งหมดเจริญพระพุทธมนต์เวลา 10:30 นาทีนายอำเภอลี้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีประธานในพิธีก็ได้แก่นายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวเปิดงานตัดริบบิ้นเปิดสะพานดนตรีบรรเลงเพลงมหาฤกษ์เวลา 11 นาฬิกาถวายจตุปัจจัยทายทานถวายทานขันข้าวและถวายภัตตาหารเพลข้าวกล่องแด่พระสงฆ์ในพิธีและพระสงฆ์ที่มาร่วมงานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีเปิดโรงทานอาหารกล่องสำหรับผู้มาร่วมงานนี้มีซอพื้นเมืองท่านที่จะได้รับฟังซอประวัติครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาและประวัติความเป็นมาในการสร้างถนนและสะพานบุญโดยช่างซอเมืองลี้ขับซอให้ท่านได้ฟังนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศงานมีสาระสำคัญตรงกับวันพฤหัสบดีที่12พฤษภาคมพุทธศักราช2565ก็เป็นการทำบุญถวายทานสะพานบุญและถนนตวยหอยครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาซึ่งสถานที่จัดงานณบริเวณสะพานข้ามลำห้วยแม่แตะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปเชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมทำบุญงานสักการะพระธาตุเจ้าเจดีย์ไหว้สาบารมีพระเจ้าศรีสองเมืองณม่อนพระธาตุเจ้าเจดีย์พระเจ้าศรีสองเมืองยอดดอยนางแก้วหมู่ที่ 7ตำบลแม่เจดีย์ใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายกำหนดวันที่14กรกฎาคมพุทธศักราช2565ท่านที่จะไปร่วมบุญงานสักการะพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรีสองเมืองติดต่อร่วมทำบุญได้ที่พระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าวาดวัดปากทางเจริญตำบลดอยรออำเภอดอยรอจังหวัดเชียงใหม่สอบถามรายละเอียดและร่วมทำบุญได้ที่0998636322ได้ทุกวันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนำเล่าวิมานวัตถุก็เป็นเรื่องราวที่พระโมคคัลลานะเถระแล้วก็พระเถระรูปอื่นๆรวมไปถึงการ
รับฟังข้อชี้แจงจากการที่ในวิมานวัตถุนั้นว่าบุคคลที่ทำความดีอย่างไรจึงได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ด้วยความดีที่เกิดจากการบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็นำเล่าแบ่งปันให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันมาโดยตลอดวันนี้ก็เป็นส่วนที่จะนำเล่าถึงมันชิตกวิมานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าในสมัยอดีตนั้นประทับอยู่ณกรุงสาวัตถีมีอุบาสกคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีนั้นนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าจะสร้างมณฑปแล้วบูชาสักการะภายในการบูชาสักการะถวายทานในมณฑปนั้นโดยในที่กล่าวแล้วสมัยนั้นหญิงรับใช้ประจำตระกูลคนหนึ่งเห็นต้นสาระในสวนอัญทวันออกดอกบานสะพรั่งจึงเก็บดอกสาระในสวนนั้นมาเอาเถาไม้ร้อยเป็นมาลัยสวมคอทั้งเก็บดอกที่ขาวอย่างมุกดาแล้วก็ดอกงามๆเป็นอันมากเข้าไปในเมืองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งเปล่งพระพุทธรังสีมีวรรณะ6ประการในมณฑปนั้นเหมือนดวงอาทิตย์อ่อนทอแสงส่องเทือกภูเขายุคนทรก็มีจิตเริ่มใสเอาดอกไม้เหล่านั้นบูชาวางพวงมาลัยไว้รอบพระพุทธอาฏโปรยดอกไม้อีกจำนวนหนึ่งถวายบังคมโดยเคารพทำประทักษิณ3 ครั้งแล้วจากไปต่อมานางได้ตายไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ดาวดึงส์นั้นนางมีวิมานแก้วผนึกสีแดงและข้างหน้าวิมานก็มีสวนสาระใหญ่พื้นที่สวนลาดทรายทองยามที่นางออกจากวิมานเข้าสวนสาระกิ่งสาระทั้งหลายได้โน้มลงโปรยดอกในเบื้องบนท่านพระมหาโมคคัลลานะเข้าไปหานางแล้วก็ถามถึงกรรมที่นางได้ทำไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ว่าดูก่อนเทพธิดาท่านรื่นรมอยู่ในวิมานและในวิมานแก้วผลึกมีพื้นดาดไปด้วยทรายทองกึกก้องไปด้วยดนตรีเครื่อง5เมื่อท่านลงจากวิมานแก้วผลึกอันบุญกรรมแต่งไว้เข้าไปสู่ป่าสาระอันมีดอกบานสะพรั่งตลอดเวลาทั้งปวงยืนอยู่ที่โคนต้นสาระต้นใดๆต้นสาระนั้นๆซึ่งเป็นไม้อุดมก็น้อมกิ่งโปรยดอกลงมาป่าสาระนั้นต้องลมแล้วโบกสะพัดไปมาก็เป็นที่อาศัยแห่งฝูงสกุลชาติโชยกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทิศดุจต้นอุโลกฉะนั้นท่านสูดดมกลิ่นอันหอมหวนนั้นทั้งได้ชมรูปทิพย์ซึ่งมิใช่ของมนุษย์ดูก่อนเทพธิดาอาตมาถามแล้วขอท่านโปรดจงบอกนี่เป็นผลแห่งกรรมอะไรพระเถระถามอย่างนี้เทพธิดานั้นได้พยากรณ์ว่าเมื่อชาติก่อนดิฉันเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในมนุษย์โลกเป็นทาสีอยู่ในตระกูลของเจ้านายได้เห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่มีจิตเลื่อมใสได้โปรยดอกสาระรอบอาสนะและได้น้อมนำพวงมาลัยดอกสาระอันร้อยกรองอย่างดีถวายพระพุทธเจ้าด้วยมือของตนครั้นดิฉันทำกุศลกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญแล้วก็ส่างโศกหมดโรคภัยสุขกายสุขใจรื่นเริงบันเทิงอยู่ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับมันชิตกวิมานนะครับวิมานถัดไปชื่อว่าประภัสสรวิมานหรือว่าประภัสรวิมานครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์สมัยนั้นอุบาสกคนหนึ่งในกรุงราชคฤห์ได้เลื่อมใสในพระมหาโมคคัลลานะเถระเป็นอย่างยิ่งธิดาของเขาคนหนึ่งมีศรัทธาประสาทะเลื่อมใส
นางมีความเคารพนับถือในพระมหาเถระมากอยู่มาวันหนึ่งท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์เข้าไปยังตระกูลนั้นนางเห็นพระเถระแล้วเกิดโสมนัสดีใจปูราชอาสนะที่นั่งเมื่อพระเถระนั่งบนอาสนะนั้นแล้วนางบูชาด้วยมาลัยดอกมะลิแล้วเอาน้ำอ้อยงบหวานอร่อยเกลี่ยลงในบาตรของพระเถระพระเถระประสงค์จะอนุโมทนาจึงได้นั่งนางแจ้งให้ทราบเรื่องที่คฤหัสถ์ไม่มีโอกาสเพราะมีกิจมากกล่าวว่าดิฉันจะฟังธรรมพระมหาโมคคัลลานะเข้าไปพบนางได้ถามนางว่าดูก่อนเทพธิดาผู้งามมีรัศมีงามผุดผ่องยิ่งนักนุ่งผ้าสีแดงงามมีฤทธิ์มากมีร่างกายงามรูปไร้ด้วยจุลจันทร์ท่านเป็นใครมาไหว้อาตมาอยู่ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์การท่านสาธุชนทั้งหลายพระสูตรในวันนี้ก็จะพูดในส่วนอกรรมนิยวัตรสืบต่อไปเพราะว่าทรงแสดงเรื่องจิตที่ฝึกหรือไม่ฝึกไว้ด้วยหัวข้อต่างๆเป็นอันมากจะยกตัวอย่างว่าเราไม่เห็นธรรมอย่างอื่นที่บุคคลไม่ฝึกแล้วไม่อบรมแล้วไม่กระทำให้มากแล้วจะเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ใหญ่เป็นไปเพื่อความเสื่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ตลอดกาลยาวนานยิ่งกว่าจิตในขณะเดียวกันก็รับสั่งว่าเราไม่เห็นธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่บุคคลอบรมกระทำให้มากแล้วก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่เป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นไปเพื่อความสุขเหมือนกับจิตนี่เลยก็วันก่อนก็ได้พูดมาถึงประเด็นของการอบรมว่ากันตามความจริงแล้วทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นในพระพุทธศาสนาของเราที่จริงก็อบรมศีลสมาธิปัญญานั่นแหละธรรมะกลุ่มนี้เราเรียกว่าภาวนาแปลว่าข้อที่ควรกระทำสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นที่ยังไม่เป็นให้เป็นขึ้นพูดง่ายๆว่ากุศลธรรมส่วนเหตุทั้งหมดก็อยู่ในกลุ่มของภาวนาดังนั้นการอบรมจึงทรงแสดงจำแนกไว้ในที่ต่างๆเป็นอันมากเช่นว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้บุคคลพึงห้ามจิตเสียจากความชั่วจงฝึกจิตของตนจงเตือนตนด้วยตนพิจารณาตนด้วยตนตรวจสอบตนด้วยตนตัดสินตนด้วยตนเราจะเห็นว่าในคำพระพุทธธรรมแต่ละข้อเนี่ยมันได้แสดงให้เห็นถึงมีสติปัญญาในการระลึกพิจารณาแล้วก็ใช้ความเพียรพยายามในการระลึกในการพิจารณาในการอบรมในการกระทำต่างๆก็ทรงสอนไว้ทั้งชั้นหยาบชั้นกลางชั้นละเอียดวันนี้บึงดูตัวอย่างศีลไปก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีล4ข้อแรกเป็นเรื่องใหญ่นะฮะคือศีล4ข้อแรกนั่นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเป็นที่รวมของศีลทั้งหลายนับเท่าไหร่ก็ได้นับไปเถอะ
แต่มันก็รวมอยู่ในศีลข้อแรก4 ข้อแรกนั่นเองก็สอนให้ฝึกคิดสอนให้ฝึกคิดแล้วก็สำรวมระวังไม่ประพฤติไม่กระทำในลักษณะที่เป็นการละเมิดถ้าพูดในปัจจุบันก็คือเคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เคารพสิทธิของมนุษย์ทั้งหลายเราทำได้4 ข้อนี้ก็บุญโขแล้วโลกนะฮะทำให้ได้สัก4 ข้อโลกมันก็เข้าสู่สันติแล้วแต่เราจะเห็นว่ามันคนไม่ค่อยมีความคิดจะมีข่าวเมื่อวานซืนนี่พูดถึงเด็กหนุ่ม13 คนไล่ตีเด็กๆเนี่ยฮะอายุ10 กว่าตัวเล็กตีแล้วตีอีกตีแล้วตีอีกนะเพื่อนดิ้นกันน่าเอ็นดูมากแต่ว่าคนที่ตีมันตัวเบิ่มเลยร่างบึกๆเลยเอามือตบก็เกินกำลังแล้วนะฮะยังอุตส่าห์เอาไม้ตีอีกตัวใหญ่ขนาดนั้นยังเอาไม้ตีเขาอีกมันเด็กรุ่นน้องคือถ้าคิดว่าถ้าเธอเป็นน้องเราแล้วทำยังไงแต่คนอื่นมาตีน้องเราเนี่ยเราจะคิดยังไงมันไม่ได้คิดเพราะแนวศีลนี่เป็นแนวฝึกให้เราคิดอะไรคิดแต่ก็จิตนี่แหละคิดทำหน้าที่คิดเมื่ออะไรเมื่อเรารับอารมณ์ที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสมันกระตุ้นให้เกิดความคิดก็แล้วแต่จะคิดเรื่องอะไรเราจะเห็นว่าตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระโพธิสัตว์มันก็คิดมาจากอาการของทุกขสัตว์คือเทวทูตทั้ง4เทวทูตทั้ง3นะฮะคือแก่เจ็บตายในขณะเดียวกันก็คิดมาจากอาการของมรรคสัตว์ก็คือสมณะแล้วก็คิดจากอาการของสมุทัยสัตว์ก็คือการที่อีกาแย่งอาหารกันและสุนัขแย่งกันแล้วก็ฟัดกันจิกกันต่อสู้กันหรือแย่งอาหารแต่อย่างนั้นก็เป็นอริยสัจปัญญาที่พิจารณานั้นก็เป็นมรรคสัจสิ่งที่ทรงพิจารณาตอนแรกก็เป็นทุกขสัจแล้วก็เป็นก็ที่จริงก็นิโรธสัจนะมันเป็นความสงบแล้วก่อนตอนที่สัตว์ก็เบียดเบียนกันก่อนในแง่ของสมุทัยสัจก็นำความทุกข์ให้เกิดแก่ทั้งอีกาทั้งสุนัขในขณะนั้นก็เมื่อวานก็มีข่าวที่วัดฝรั่งเศสเด็กนักเรียน2 กลุ่มเด็กนักเรียนมัธยมชั้นต้นๆนะฮะแซวกันไปแซวกันมาแทงเอาเพื่อนเกือบตายแล้วมาอย่างนึกว่าครูบาอาจารย์เนี่ยมันนำเด็กไปได้ยังไงมันก็เดินนำเด็กอยู่นั่นแหละเหมือนเด็กแซวกันท่าทางไม่ดีคนทั้ง2 ฝ่ายเนี่ยควรจะห้ามลูกศิษย์ของตัวเองแล้วก็เดินซื่อบื้ออยู่ได้ยังนึกไม่ออกว่ามันคิดยังไงมันเป็นครูเนี่ยคือบางทีมันไม่ได้สอนให้คิดเมื่อวานเนี่ยมาบรรยายข้างล่างบรรยายกับพระใหม่โรงเรียนวัดวรประชาข้างล่างเนี่ยพื้นข้างล่างเนี่ยมีปัญหาทุกทีหลายปีมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องคือมันมีความจำเป็นอะไรแต่พูดออกเครื่องขยายเสียงแต่พูดตะโกนจะลั่นบ้านลั่นเมืองไงแกพูดกลบมาทางนี้เลยนะฮะพูดกลบมาตลอดเสียงจัดมันเป็นยังไงนะพวกเนี้ยมันสอนให้มองออกแต่ไม่ได้มองเข้าข้างในแต่ศีลเนี่ยมันมองเข้าข้างในคือมองข้างนอกจริงแต่มองเข้าข้างในวิธีการของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่จริงพระเจ้าเรียนจากข้างในนะฮะเรียนจากตัวเราทีนี้พวกอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมันมาจากข้างนอกก่อนก็เรียนจากข้างนอกแล้วก็มองข้างในนะโดยภาพรวมๆก็
ทุกชีวิตรักสุขเกลียดทุกชั้นใดคนอื่นสัตว์อื่นก็รักสุขเกลียดทุกเช่นเดียวกันฉันนั้นแล้วก็งดเว้นสำรวมระวังไม่ล่วงละเมิดมันก็กลายเป็นศีลนั้นที่จริงถ้าเรามองจากอาการเดสูตรคือความเป็นมาของมนุษยชาตินะครับมันก็เริ่มต้นที่อทินนาทานมาก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปกาเมสุมิจฉาจารไม่ใช่แล้วไปมุสาวาทแล้วไปกาเมสุมิจฉาจารแล้วก็ไปที่ปานานั้นทีหลังนะเกิดทีหลังเหตุการณ์มนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ตอนนั้นมีพระราชาแล้วเรียกว่าสมมติราชสมมติคนขึ้นเป็นหัวหน้าคนหนึ่งเขาบอกว่ามีข้าวสาลีเกิดเองไปเก็บเกี่ยวมาหุงกินแล้วก็รุ่งเช้าก็งอกเหมือนเดิมในการต่อมาคนบางพวกก็ขี้เกียจจะไปขนหลายครั้งก็เลยไปเก็บไปสะสมเมื่อวานนี้ก็ท่านปูตินกับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของจีนนะครับก็แขวะอเมริกาไปเยอะเลยคือเราเห็นว่าทรัพยากรในโลกเนี่ยอเมริกามีประชากรยังไม่ถึง300 ล้านเลยแต่ก็ใช้ตั้ง3 ส่วน3 ส่วนของทรัพยากรในโลกอเมริกาบริโภคใช้3 ส่วนเอามาจากทุกส่วนของโลกเหมือนกับเราสูบน้ำไปขังไว้ที่หนึ่งเนี่ยแล้วมันเต็มเปี่ยมแล้วก็ที่อื่นมันก็แห้งเพราะว่าเกิดปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเพราะว่ามันสร้างนิสัยคนให้บริโภคฟุ่มเฟือยเกินไปเรียกว่ากินล้างกินผลาญกันทีเดียวในสุดทรัพยากรก็ถูกทำลายไปไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกตะเกียบของจีนเนี่ยมันทำลายป่าไม้ไปเนี่ยหลาย10 ตันนะปีนึงตะเกียบอย่างเดียวเนี่ยนะไม้จิ้มฟันของญี่ปุ่นเนี่ยไม้จิ้มฟันมันก็ทำลายมันสักกี่ตันกระดาษทิชชู่เนี่ยแต่ยาเนี่ยมันไปแย่งทรัพยากรของโลกมาใช้เป็นของส่วนตัวเท่านั้นนี่ก็แสดงให้เห็นว่าคนเราอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยกันเนี่ยไม่ได้คิดมาประทับใจหลวงปู่องค์หนึ่งที่จริงตอนท่านมรณภาพเนี่ยมาเกิดพอดีปีเดียวกันแล้วก็ผู้เฒ่าท่านก็เล่าให้ฟังถึงปฏิปทาจริยวัตรของหลวงปู่องค์เนี้ยท่านเป็นสาชาติรัชกาลที่5คนก็เป็นที่เคารพยำเกรงของคนทางภาคใต้นะฮะถึงกรุงเทพท่านมากรุงเทพที่คนขนของถวายท่านไปท่านก็ไปแจกพระเนรเวลาฉันข้าวเนี่ยท่านนั่งตรงกลางวงนั่งแถวนะฮะนั่งแถวท่านจะนั่งตรงกลางแล้วคนก็ของมาประเคนท่านพระอุปราชก็อยู่ที่นั่นแต่อุปราชก็เหมือนก็เรียกหลวงพ่อเพราะอุปราชก็เป็นพระเจ้ารถหลวงลพบุรีราเมศนะฮะบางคนก็ขึ้นเดี๋ยวเอาของมาประเคนท่านแล้วท่านก็ดูซ้ายดูขวาไปเห็นตรงไหนพร่องก็ส่งดูแลพระเนรเรียบร้อยแล้วท่านก็ฉันรอจนพระเนรฉันเสร็จเพราะฉะนั้นเป็นภาพพระเนรยุคนั้นที่เขาชื่นชมเขาเล่าให้ฟังนะรุ่นครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยมันอบอุ่นเขาเรียกท่านว่าเจ้าคุณเฒ่าแต่ที่จริงก็แก่ไม่มากหรอกก็80นี่ก็คือเป็นภาพของสังคมที่มันเอื้อเฟื้อกันอาทรดูแลห่วงใยกันอันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเราจะเห็นว่าที่ผิดศีลเนี่ยมันไปล้ำเส้นหมดเลยทุกข้อเลยไปล้ำเส้นในชีวิตเขาไปล้ำเส้นในทรัพย์สินของเขาในคู่ครองของเขาในการไปโกหกหลอกลวงบิดเบือนอะไรต่างๆของเขาเพราะฉะนั้นระบบการคิดคือจิตที่ทำหน้าที่คิดเนี่ยมันต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราได้นะคือในเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเอาตรงนี้ให้ได้
ถ้าตราบใดเรายังคิดไม่ได้ในการเอารัดเอาเปรียบกันต่างๆในสังคมอยู่ถึงก็ยื้อแย่งแล้วก็กลายเป็นศึกสงครามเนี่ยมันก็หยุดมันไม่ได้หรอกเพราะเราจะเห็นว่าอย่างการพูดอย่างประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้นะฮะประชุมกันทั้งหมดมันก็ราวสัก 2,500 คนผู้ซีอีโอต่างๆพวกนายกรัฐมนตรีอะไรต่างๆไปประชุมกันก็ประรบเศรษฐกิจโลกแต่เราอย่าลืมว่าเศรษฐกิจมันมาจากสังคมมันมาจากจิตที่พร่องอ่ะโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จะกินเป็นท่ากับตัณหาปัญหาเศรษฐกิจมาจากคำเดียวแต่เองโลกมันพร่องเพราะคนคิดถึงตัวเองไม่ได้คิดถึงคนอื่นไม่ได้คิดเผื่อแผ่ถึงคนอื่นวันก่อนญาติเขาส่งอาหารมาให้จากปากพนังมาเห็นแล้วก็ตกใจนะฮะมีไข่ปลามีกุ้งที่มีไข่เต็มท้องนะมีโอ้เลยตายแล้วนี่มันล้างผลาญธรรมชาติกันแท้ๆเลยล้างผลาญธรรมชาติกันแท้ๆเลยเวลานี้มันกลายเป็นแฟชั่นล้างผลาญธรรมชาติเราไม่ค่อยได้คิดอะไรกันเท่าไหร่แต่นี้ก็คือการขาดความคิดมันก็กลายเป็นปัญหาสังคมเป็นปัญหาสังคมก่อนนะฮะสังคมมันพร่องแล้วก็ในที่สุดก็พยายามตอบสนองความต้องการของตัวเองต้องการไปต้องการมาไอ้สิ่งที่เราต้องการมันไม่สามารถจะตอบสนองเราได้เลยล้ำเส้นคนอื่นปัญหาเรื่องปลากระป๋องเน่าเนี่ยมันดังนะตอนนี้นั่นก็คือแสดงให้เห็นถึงว่าความโลภเนี่ยเป็นอันตรายของทุกๆเรื่องพระพุทธเจ้ารับสั่งว่าโลภโภธัมมานังปริปันโธความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมเรื่องนะฮะหมายความอะไรก็ตามถ้าตราบใดที่โลกยังบรรเทาโลภะลงไปไม่ได้อยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ก็จบสิ้นนะฮะมันก็กลายเป็นสงครามนะฮะเราจะเห็นว่าปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจมันจะนำไปสู่ปัญหาสงครามมันจะมีการล้างผลาญกันแล้วก็ทำลายสังคมทำลายเศรษฐกิจก็กลับมาทำลายตัวสังคมกับตัวเศรษฐกิจต่อไปคือมาอย่างนึกนะฮะว่าไอ้ที่ประชุมใหญ่ๆอย่างนั้นทำไมไม่ปรารภธรรมะไม่พูดถึงไอ้ตัวก้นบึ้งของจิตมนุษย์เนี่ยทำไมคุณไปพูดเฉพาะอาการนะพูดเฉพาะอาการทำไมไม่พูดถึงก้นบึ้งของความคิดมนุษย์ที่มันสร้างปัญหาในเพราะอย่างเงี้ยสร้างปัญหาเพราะตัณหาเนี่ยหมายความถ้าคุณไม่บรรเทาตัณหาคุณก็แก้ปัญหาไม่ได้คุณป้องกันปัญหาไม่ได้เพราะเรื่องศีลเป็นเรื่องที่คิดเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างที่เคยเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าสอนเด็กเรื่องตีงูนะเราเห็นว่าก็สอนให้คิดเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็เด็กต้องคิดเองเพราะตามปกติแล้วอะไรก็ตามถ้าคนขาดสำนึกด้วยตัวเองแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้คือหมายความพระพุทธเจ้ารับสั่งว่าอัคขาตาโรตถาคตถาคตเป็นเพียงผู้บอกให้เท่านั้นเธอจะละชั่วประพฤติดีหรือไม่นี่เป็นเรื่องของเธอต้องคิดเองแต่พระเจ้าเสนอทางเลือกให้เอาคุณเลือกที่นี่ทางนี้ไปนรกทางนี้ไปสวรรค์คุณจะไปไหนก็เป็นเรื่องของคุณเป็นเรื่องของกรรมใครไปป้องกันกรรมใครไม่ได้หรอกทุกคนต้องป้องกันกรรมของตัวเองแล้วก็สร้างกรรมในตัวของตัวเองเพราะก็มาประณีตขึ้นโดยจะเห็นว่าศีลบางอย่างเนี่ยโยมอาจจะเช่นสมมติว่าก็วินัยก็ห้ามมาพระเนี่ยให้นุ่งห่มให้เรียบร้อยอย่าฉันจับอย่าฉันเลียมืออย่าฉันสู้ๆอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะคือเราจะเห็นว่าคล้ายๆกับมันไม่เสียหายแต่เรานึกดูมันเสียหายมันไม่มีมัญญาตนี่มัญญาตแล้วก็ตามปกติพระก็จะฉันในงานเลี้ยงต่างๆเนี่ยพระจะฉันอยู่ต่อหน้าคนโยมเห็นเนี่ยมันเกิดศรัทธาเลื่อมใสหรือเปล่าถ้าพระฉันข้าวอย่างนั้นหมู่มามกันขนาดนั้นนะมันไปทำลายองค์รวมของพระทำลายองค์รวมของพระ
คล้ายๆก็มีปัญหาที่เชียงใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ก็มองพระด้วยความสงสัยอันนี้เป็นตู้หรือเปล่านี่เป็นกระเทยหรือเปล่ามองพระด้วยความสงสัยไปหมดเลยนั่นคือสิ่งที่มีปัญหาว่ามันเป็นภาพรวมหมายความว่าเราขึ้นลงด้วยกันนะเราขึ้นลงด้วยกันคนไทยเราทำอะไรเสียหายขึ้นมาสักคนหนึ่งมันเป็นปัญหาระดับโลกจะในกรณีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนนี้มันเป็นปัญหาระดับโลกแล้วอะไรเนี่ยนะหมายความว่านี้หรือตัวแทนประเทศไทยเพราะว่าพฤติกรรมของเขามันออกโทรทัศน์มันเข้าอินเทอร์เน็ตมันไปหมดทั้งโลกอ่ะคือเขาเห็นนั่นก็ยืนพูดดูแล้วก็ฟังดูโดยเฉพาะยิ่งคนไทยก็ฟังดูอันนี้เขาเรียกว่าภาพลักษณ์หรือภาพพจน์ภาพลักษณ์กันนะฮะภาพลักษณ์ต่างๆเพราะอย่างชาติทั้งหลายที่เราจะเห็นว่าชาติทั้งหลายเช่นอิสลามภาคใต้เนี่ยเขาเรียกว่าอัตลักษณ์เขาพยายามรักษาอัตลักษณ์ของเขาคือความเป็นของเขาอะตัวตนของเขาที่แท้จริงคืออะไรซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องเข้าใจอัตลักษณ์ของเขาแล้วคนอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละเราก็ต้องเข้าใจอัตลักษณ์ของเขาแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีอัตลักษณ์ร่วมก็คือเป็นคนทีนี้ไอ้การที่คนจะเข้าถึงความเป็นคนด้วยกันได้โอ้โหปัญหาภูเขาเลยเพราะมันไปติดอยู่ที่ความเป็นเราเป็นเขาแล้วก็ถูกฝังรากอย่างลึกอยู่ภายในจิตใจของมนุษย์ที่บางทีพระพุทธเจ้าทรงสรุปไปสองคำอหังการกับมมังการคือตัวเรากับของเราอะแล้วก็กลายเป็นตัวเขากับของเขาพอตัวเขากับของเขาปรากฏว่าเราไปละเมิดเราไม่เคารพแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการให้เขาเคารพเราเคารพความเป็นเราอัตลักษณ์ของเราแต่เราก็ไปทำลายชีวิตของบุคคลอื่นมันก็เกิดความไม่สงบอย่างที่เราเห็นนะฮะทีนี้ถ้าเคารพซึ่งอัตลักษณ์ของกันและกันความเป็นตัวเป็นตนของกันและกันมันก็ไม่ได้แปลกอะไรสังคมมันเรื่องสมมุติอยู่แล้วเราก็อยู่ร่วมกันโดยปกติสุขได้นั่นคือจิตไม่ได้ฝึกเพื่อเข้าใจโลกแต่ให้เข้าใจเฉพาะตัวเองเข้าใจตัวเองก็ยึดมั่นในตัวเองตัวเองจะเป็นอย่างนี้ตัวเองจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมรับไอ้กฎเกณฑ์กติกาอะไรต่างๆมันก็กลายเป็นปัญหาก็อย่างวันที่13เนี่ยนะฮะจะไปประชุมเรื่องบาจะไปบรรยายสรุปถึงการสื่อสารทางวิทยุแต่ว่าก็มีผู้ใหญ่ก็ไปกันสมเด็จพระสเกตอะไรก็ไปกันแต่ว่าไปเปิดมาจะไปปิดคือเราก็อยากจะให้ทำยังไงว่าธรรมะจากข่าวหมายความอ่านข่าวเนี่ยข่าวพารากราฟเป็นสองพารากราฟเนี่ยก็วิเคราะห์ในเชิงธรรมะว่าไอ้นี้มันเป็นอาการก็อะไรเด็กแทงกันนี่เป็นอาการก็อะไรเด็กตั้ง13 คนผู้ใหญ่ตั้ง13 คนและที่เด็กคนเดียวนั่นคืออะไรคือมันต้องวิเคราะห์ให้ลึกกว่าที่มันเป็นอาการต้องสืบสาวให้ลึกกว่าอาการแล้วก็จะได้สำนึกถึงศีลธรรมมากยิ่งขึ้นเวลานี้พูดปฏิรูปการศึกษาไม่ต้องปฏิรูปหรอกต่อให้เอาแบบเรียนเร็วใหม่เล่มหนึ่งมาเรียนใหม่ก็ทันสมัยอยู่นั่นแหละมันก็เป็นภาษาไทยอยู่นั่นแหละแล้วเด็กจะมีภาษาไทยดีกว่าที่ทำไปเอากอการไปเลยไปกอการองค์ปฐมมาลามาเรียนดิมันก็เหมือนกันนั่นแหละทำไมคุณปฏิรูปจนเป็นปฏิกูลหมดแล้วปฏิรูปอะไรนักหนาหรอมันเป็นรูปแบบวิธีสอนเท่านั้นเองวิธีสอนมันเป็นเทคนิคเฉพาะกรณีนั้นๆเป็นเรื่องเฉพาะกรณีนั้นๆแล้วก็เสร็จแล้วก็เพื่อให้เป็นวิชาชีพแล้วก็พัฒนาครูเขาสร้างคุณมันก็จ้างคุณมาให้พัฒนาเด็กก็จ้างคุณมาให้พัฒนาเด็กส่วนตั้งครูไม่ต้องมีหลักสูตรหรอกถ้าคุณมีจิตวิญญาณของความเป็นครูแต่ปัญหาว่ามีหรือเปล่าตอนนี้พอเป็นวิชาชีพอย่าลืมว่ามันเป็นโลภะนะวิชาชีพทั้งหลายเนี่ยก่อให้เกิดโลภะกัน
แต่นี้ไม่ใช่มันกรุณาเมตตากรุณาครูเนี่ยก็คือปัญญาบริสุทธิ์กรุณาบรมครูอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นครูก็ต้องอยู่ตรงนั้นต้องเดินตรงนั้นคุณต้องมีปัญญาไหมล่ะคุณบริสุทธิ์ใจต่องานต่อเด็กต่อเยาวชนของชาติไหมล่ะคุณมีความเมตตากรุณาต่อเด็กหรือเปล่าก็จบละเอา3 ข้อก็จบแล้วแล้วคุณฝึกได้หรือเปล่าล่ะคุณทำใจของคุณให้ได้ขนาดนั้นได้เปล่าใกล้ๆนะฮะเอาใกล้ๆให้มันสัมผัสได้ให้เด็กมันสัมผัสได้ก็หมายความว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องฝึกต้องอบรมแล้วก็ทำให้มากกระทำบ่อยๆกระทำต่อเนื่องที่จริงมือก็ลมหายใจเข้าออกนะธรรมะลมหายใจเข้าออกมันก็เป็นธรรมะอยู่แล้วนะฮะแต่หมายความว่าการมีธรรมะอยู่ภายในใจเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ตลอดธรรมะข้อใดแต่นั้นเองเพราะว่าอาการที่เราแสดงออกเป็นอาการของจิตที่ฝึกมาดีเข้าใจคิดมีเหตุมีผลในการคิดเมื่อเช้าเนี่ยแต่คุณราชวิสุทธิยานก็ไปนิมนต์ที่กุฏิก็ไม่ได้ถามเขานานแล้วว่าอายุเท่าไหร่แล้วจวนจะ60แล้วเป็นเนรยังไม่กี่วันนี่เองจวนจะ60แล้ว65 66 67เลยละก็บอกเขาว่าอันนี้อนิจจาตัวเราก็เท่านี้แหละเป็นยังไงก็ตายเกิดชีวิตเราก็จบลงที่ตายแต่ละชาติเนี่ยมันปัญหาสำคัญว่าทำยังไงเราจะพัฒนายกระดับจิตเราขึ้นมาได้เพราะถ้าภูมิจิตเราสูงขึ้นนะความคิดของเราเนี่ยจะประณีตขึ้นจะมีประณีตขึ้นสุขุมลุ่มลึกขึ้นแล้วก็จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถทำประโยชน์อะไรแก่สังคมได้เยอะดังนั้นการฝึกจิตมันก่อนเราพูดถึงอปัจเจนธรรม 4นะอปัจเจนธรรม 4เป็นการฝึกอะไรล่ะฝึกอดทนฝึกละความชั่วฝึกควบคุมความคิดที่เป็นมิจฉาวิตกแล้วก็ฝึกบรรเทาอารมณ์ตัวเองพวกวิตกที่เป็นอกุศลนะฮะพยายามบรรเทาความคิดที่เป็นอกุศลอันนี้ก็เป็นอปัจเจนธรรมแปลว่าธรรมะที่เป็นเหมือนกับพระนักอิงทีนี้การฝึกอีกประการหนึ่งเนี่ยไม่ใช่อีกประการหนึ่งก็มีเยอะนะฮะแต่หมายความว่าอีกชุดหนึ่งเนี่ยเรามามองที่ศีลก่อนกันศีลมากมายไกลกองเนี่ยฮะศีลที่มากมายไกลกองเนี่ยถ้านับข้อเดียวเราก็นับไม่ถูกหรอกนับข้อเดียวเรานับไม่ถูกหรอกไม่มีใครจำได้หรอกมันเหมือนกฎหมายนี่ไม่มีใครจำได้แต่ว่าถ้าเราจับหลักให้ได้ว่าแทนที่เราจะฝึกที่ศีลเนี่ยฝึกที่ศีลมันคล้ายๆจะเยอะมันจะกลัวจำนวนศีลเราฝึกที่จิตอย่างเดียวเราฝึกที่จิตเราอย่างเดียวเพราะว่าจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยมันคุมกายกับวาจาเองศีลเนี่ยพูดที่กายกับวาจาทีนี้พอจิตมันได้รับการควบคุมเอาไว้มันก็ไม่ละเมิดทางกายทางวาจามันก็จบปัญหาสังคมก็จบอย่างภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยท่านไต่ระดับมาตั้งแต่รักษาศีล 5นะศีล 5ศีลอุโบสถศีล 8จนถึงก็ศีล 10เป็นฆราวาสนั้นรักษาศีล 10 ข้อที่ 10เนี่ยรักษายากนะชาวบ้านนะเพราะพกพาเงินทองไม่ได้จะต้องเงินทองเพราะว่าพกพาเงินทองไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาเป็นเศรษฐีเขาก็ไม่ต้องพกเองเขาเป็นเศรษฐีเขาไม่ต้องพกเองเขาก็รักษาได้ก็จนถึงจุดหนึ่งเขาเข้ามาบวชพอบวชเนี่ยมันลักษณะของวินัยเนี่ยมันยุ่มยิบอย่างที่บอกว่าพระเจ้าสอนเฉพาะวิธีกินอย่างเดียวนี่กินกับรับอาหารนะรับอาหารกับกินอาหารนะ26 ข้อแล้วการใช้อิริยาบถในบ้านเนี่ยใช้อิริยาบถต่อหน้าสาธารณชน26 ข้อ
การปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านการจะเทศน์จะสอนจะคุยอะไรก็ไม่รู้16 ข้อแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสภาพแวดล้อมการถมน้ำลายการถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะอะไรต่างๆต้องระมัดระวัง3 ข้อเป็นสมบัติผู้ดีนะฮะที่จริงก็เป็นสมบัติผู้ดีเราอย่าลืมว่าเราลูกชาวบ้านมาฝึกลูกชาวบ้านนะแกก็ตอนเช้าก่อนจะโกนผมก็ยังดื่มเหล้าอยู่เลยพอตอนเย็นก็ปรงผมแล้วก็บวชเราจะเปิดปุ๊บติดปั๊บมันไม่ได้หรอกเธอก็ลูกชาวบ้านนะเธอจะเอายังไงอย่างพระใหม่อย่างเงี้ยพระใหม่ทุกนั่นแหละพอสอนไปถึงเลยชั่วโมงแรกไปแล้วในเริ่มง่วงนะเริ่มง่วงไม่ว่าอะไรอยากจะนอนก็นอนลูกก็กินอิ่มนอนหลับก็ดีแล้วไม่ว่าอะไรก็มันธรรมดาเอาคนมาฝึกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเราจะไปเล็งผลเลือดอะไรไม่ได้เพราะในการฝึกขนาดนี้ มันอาจจะรู้สึกหยุมหยิมคือเกรงเครียดแต่พอถึงจุดหนึ่งเรามีความสำนึกดีเนี่ยมันไปกับมันเองสำนึกไอ้ความเหมาะความควรเนี่ยความเหมาะความควรอะไรเรียกว่าความเหมาะความควรเราก็ทำไปอย่างนั้นแล้วพอไปนับศีลก็เป็นศีลขึ้นมาเองเพราะศีลแปลว่าปกติกายปกติวาจากายวาจาเราที่ปกติไม่วิปลาสไม่ผิดปกติไม่อปกติหรือไม่อปกติภาษาจิตวิทยาเรียกอปกติคือมันเป็นปกติของมันเป็นความรู้สึกนึกคิดที่เราสามารถคิดได้ในขณะนั้นแล้วมันก็เป็นศีลไปเองแต่ทีนี้ท่านรู้สึกมันมากท่านรู้สึกมันหยุมหยิมรุงรังมากเหลือเกินวินัยอะไรก็ไม่รู้พระบางทีก็ต่อต้านนะฮะพระบางทีก็ต่อต้านว่าทำไมมันหยุมหยิมเหลือเกินมากเหลือเกินแต่ว่าก็บางทีเราก็ต้องการเตือนให้แกตระหนักนะว่าวินัยเนี่ยเขาบัญญัติสำหรับพระถ้าคุณไม่ต้องการปฏิบัติคุณก็สึกก็จบมันไม่มีปัญหาอะไรกันเลยมันเป็นเรื่องอาสาสมัครมาทดสอบตัวเองเท่านั้นเองใช่อาสาสมัครมาทดสอบตัวเองทดสอบผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ไม่ผ่านไม่ผ่านก็สอบตกก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าก็ตามความจริงพระเราในที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะบวช100 รูปเนี่ยเหลือสักรูปก็บุญแล้วใน100 รูปเนี่ยเหลือสักรูปก็บุญแล้วนะตอนมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนักศึกษา160 รูปปีหนึ่งนะปีหนึ่งจะไม่ใช่ปีหนึ่งตอนนั้นเรียกว่าบุรพศึกษาตอนจบปี4เนี่ย27 รูปหายไประหว่างทางเยอะแยะหมดเลยแล้วเวลานี้เนี่ยเหลืออยู่รูปเดียวคืออาตมาเมื่อก่อนเหลืออยู่2ก็ตายไปเหลือรูปเดียวก็อีกไม่กี่ปีก็ตายเหมือนกันนั่นแหละแต่นี้ก็เราจะเห็นว่าคนเราที่มันเดินผ่านเส้นทางเพื่อจะฝึกรือตัวเองเนี่ยตอนลองวิ่งแข่งมาราธอนดูตัวอย่างง่ายมากวิ่งแข่งมาราธอนมันวิ่งยาวแล้วคนเริ่มน้อยลงก็จวนจะถึงเส้นชัยก็แรงจะหมดแล้วก็โดดเดไปได้คน2 คนไปได้ที่1ที่2นั่นก็คือธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อเรารู้สึกว่ามากเราจะเครียดเราจะหนักอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าให้ทำมากเราจะเครียดเราจะหนักพระเจ้าก็เราสั่งว่ารู้สึกว่ามากเลยท่านบอกมากไปพระเจ้าเราสั่งว่าถ้าอย่างนั้นรักษาสักอย่างได้ไหมแต่ถ้าได้ก็รักษาอย่างเดียวก็ท่านบอกก็ได้พระเจ้าเราสั่งว่าต่อไปเนี่ยอย่างอื่นเธอไม่ต้องรักษาเรารักษาจิตอย่างเดียวรักษาจิตอย่างนี้อย่าคิดออกข้างนอกให้คิดอยู่กับตัวเองเนี่ยมันเป็นสมาธิเห็นไหมฮะมัน
จิตไปเป็นสมาธิแต่จิตกายก็ไม่กำเริบวาจาก็ไม่กำเริบคล้ายๆกับโยมนั่งฟังปัญญาเนี่ยเห็นไหมโยมไม่ผิดศีลเลยศีลกี่ข้อก็ไม่รู้ฉันไม่ผิดศีลก็แล้วกันเนี่ยจะนับมาสักกี่ข้อก็ได้เอาศีลพระก็ได้ตอนนี้โยมไม่ได้ผิดศีลเลยเห็นไหมเพราะเราสำรวมระวังเนี่ยมันเป็นครอบจักรวาลไปเลยมันครอบไปหมดเลยเพราะอย่าติดใจเรื่องจำนวนนะฮะอย่าติดใจเรื่องจำนวนไม่ว่าอะไรก็ตามอย่าไปติดใจตัวจำนวนมันปัญหาเวลานี้คือเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเวลาพูดอะไรก็นับตัวธรรมะกันนับเป็นข้อแกไม่ร่วมข้อมันซ้ำกันอยู่เยอะธรรมะมันแสดงต่างกรรมต่างวาระกันเรื่องอย่างนี้มันต้องมีสติสัมปชัญญะความเพียรมันต้องมีอยู่ทุกแห่งมีโดยตรงหรือมีโดยแฝงก็ตามแต่ต้องมีเพราะถ้าแม้มันขับเคลื่อนไม่ได้ขับเคลื่อนไปไม่ได้เพราะว่าเราจะมีสติดียังไงเราจะมีปัญญายังไงแต่เราไม่ทำอะไรเนี่ยเพราะว่าไม่ยอมใช้ความเพียรมันก็ไม่ได้เกิดผลขึ้นมาระลึกอะไรก็ได้มองวางแผนอะไรได้ใหญ่โตนะแต่ว่าตัวเองไม่ได้ใช้ความพยายามผลมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะงั้นธรรมะเนี่ยที่จริงก็คือกระบวนการทางจิตอย่างที่บอกข้อต้องการเราอยู่จุดเริ่มต้นตอนนี้พระพุทธเจ้าก็มาสอนที่จิตเริ่มให้สงบใจจิตมันสงบอย่าคิดออกข้างนอกปัญหาใหญ่นะไม่คิดออกข้างนอกเนี่ยปัญหาใหญ่เลยเรื่องเป็นทั้งศีลสมาธิปัญญาไปเลยถ้าพอทำได้ท่านก็ไม่กี่วันท่านก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์เห็นไหมจากคนที่มองปัญหารุงรังเนี่ยก็กลายเป็นอิสระจากอำนาจของกิเลสท่านก็ไม่เห็นรุงรังท่านก็กลายเป็นอัตโนมัติหมายความว่าการเคลื่อนไหวของท่านเนี่ยวินัยบัญญัติว่ายังไงก็ไม่รู้ไม่ต้องไปอ่านหรอกก็ตรงตามวินัยนั่นแหละทีนี้ในแนวตรงนี้เราจะเห็นว่าท่านแนวศีลเนี่ยเขาจะใช้แค่สี่คำจะใช้แค่สี่คำคำหนึ่งก็เรียกว่าปาติโมกข์กับสังวรคือสำรวมตามบทบัญญัติที่แต่ละคนรักษาก็แล้วแต่อย่างโยมรักษาศีลห้าก็โยมก็สำรวมเฉพาะห้าข้อนั่นแหละแต่อย่าลืมว่าจิตมันไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้นมันเหมือนกับเราเหยียบบันไดขั้นแรกแล้วเราไม่ได้ยืนตรงนั้นเราขึ้นไปเองทำไมต้องขึ้นก็มาเพื่อจะขึ้นไปไงจิตมันจะไปก็มันเองแหละพอจิตมันสงบมันประณีตมันมีเหตุมีผลมันมีความละเมียดละไมขึ้นแล้วจิตก็เดินไปจนถึงจุดหนึ่งเขาก็เป็นธรรมะเพราะศีลมันเป็นบันไดเฉยๆศีลมันเป็นบันไดที่จะขึ้นสู่ธรรมะพอขึ้นสู่ธรรมะมันก็อิสระศีลมันเป็นไปโดยอัตโนมัติแล้วกี่ข้อก็ช่างไม่ได้ว่ากันแม้แต่มีฮีริโอตปะ2 ข้อเนี่ยก็ศีลก็สมบูรณ์แล้วนะฮะเห็นไหมฮะเราฝึกมีฮีริโอตปะ2 ข้อศีลก็สมบูรณ์แล้วเรามีเมตตาสักข้อหนึ่งศีลก็สมบูรณ์แล้วแต่ตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นข้ออย่างนี้แหละเขาเรียกว่าก้าวของการศึกษาเป็นขั้นอ่ะเป็นบันไดที่ก้าวไปขึ้นสูงได้ขนาดไหนก็แล้วแต่ใช้ความสามารถเอาแต่ทีนี้มันก็เหมือนกับที่เคยเล่าเรื่องเขามาดักกวางทองอ่ะในสดกเล่าถึงการกวางทองพระโพธิสัตว์คนต้องการจะจับพระราชาเนี่ยต้องการจะเห็นกวางทองก็ส่งคนมาจับไม่ได้เป็นนกรู้ในสุดก็วางแผนเอาน้ำผึ้งเนี่ยมาทาตามใบไม้ที่กวางกินกันทาไปเรื่อยๆแล้วก็ทาเรื่อยไปถึงล้อมเป็นคอกไว้ไม่เห็นคอกมันใหญ่แกกินเพลินไปเรื่อยไอ้นี่อร่อยไอ้นี่อร่อยไอ้นี่อร่อยมันก็เดินไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดแกก็ติดตรงที่เขาล้อมเอาไว้แล้วก็จับได้เพราะธรรมะมันจะมีลักษณะอย่างนั้นพอเราสัมผัสมันเย็นนะมันเย็นมันสงบดีเนี่ยสงบดีนี่เย็นดีเราก็ทำใจไปเรื่อยๆทำใจไปเรื่อยๆอย่างที่ยกตัวอย่างศีลข้อที่1คือว่าศีลข้อที่1เนี่ย
มันเกี่ยวกับชีวิตทั้งหมดเพราะถ้าเราทำศีลข้อที่หนึ่งได้ทุกอย่างก็จบปัญหาโลกทั้งหลายเนี่ยทุกอย่างก็จบแล้วเพราะอะไรเพราะว่าถึงจุดหนึ่งนี่ใจจะเอื้ออาทรต่อสังคมใจเขาจะเอื้ออาทรเองไม่ต้องพูดถึงฆ่ามันเลิกฆ่าแต่นานแล้วใจจะเอื้ออาทรต่อสังคมในตัวเองจะคุ้มครองไปด้วยฮิริโอตปะจิตตัวเองจะคุ้มครองโดยฮิริโอตปะแต่ว่าจะมองสังคมโดยเมตตากรุณาสังคมเนี่ยโดยเมตตากรุณาทีนี้เมตตากรุณามันขยายออกไปได้เรื่อยๆจนถึงก็เหลือแต่กรุณาหมายความว่ามองคนอื่นอยู่ในห่วงของความทุกข์ทั้งหมดอย่างพระพุทธเจ้ามองพระอรหันต์มองเนี่ยนั่นคือจุดอุดมการณ์มองได้สูงสุดเลยถือว่าสรรพชีวิตนั้นอยู่ในห่วงของความทุกข์พระพุทธเจ้ามองแม้แต่พระอนาคามีนะฮะเป็นพระอริยบุคคลระดับ3พระเจ้าก็ยังมองว่าอยู่ในห่วงของความทุกข์เพราะอะไรเพราะท่านต้องเกิดในสวรรค์ชั้นสุทธาวาสในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสแต่ท่านก็นิพพานที่นั้นแหละเพียงแต่ว่ามันช้าอยู่อีกนานเนกาเลนะอายุท่านยืนมากพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีกสักองค์2 องค์บางทีท่านไม่ได้นิพพานเลยเพราะงั้นพระเจ้าก็ยังถือยังอยู่ในห่วงของความทุกข์เพราะยังมีเกิดเห็นไหมยังมีเกิดชาติปีทุกขาเนี่ยยังมีเกิดอยู่ท่านอาจจะไม่แก่แต่เวลาที่ผ่านไปเนี่ยผ่านไปเนี่ยก็ทำให้ท่านอยู่นานไหนจะอยู่ด้วยสุขก็เถอะก็อยู่นานก็ไม่สนุกหรอกก็ทรงสอนด้วยกรุณาให้หลุดพ้นจากความทุกข์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเรามองโลกเรามองตัวเราโดยสำนึกถึงบาปกรรมแล้วเราก็งดเว้นสำรวมระวังด้วยหิริโอตปปะในขณะเดียวกันเรามองชีวิตด้วยเมตตากรุณาทีนี้เมตตาเนี่ยปัญหาว่าเมตตาอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันใกล้กับราคะนะเมตตาเนี่ยมันใกล้กับราคะแต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์นี่ท่านไปลิบเลยห่างไปเลยท่านก็มีเฉพาะกรุณาหมายความว่าสรรพชีวิตในสายพระเนตรของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่น่าสงสารทั้งนั้นเราก็กรุณาต่อคนเหล่านั้นพอกรุณาเราลองนึกดูว่าโลกมันจะอยู่อย่างไงมันมีแต่ความเอื้ออาทรกันแน่นอนว่าคนจนก็ไปเอื้ออาทรอะไรคนรวยไม่ได้หรอกแต่ว่าแรงกายมันมีกำลังมันมีก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นสังคมที่มีการแบ่งปันเฉลี่ยแบ่งปันกันภาพเหล่านี้ไม่เคยมีนะสังคมไทยเคยมีแต่ทุกวันมันหายไปไหนไม่รู้มันหายไปหมดเลยสมัยมาเป็นสามเณรนะฮะอายุตอนนั้นก็พศประมาณสัก92เราก็ชวนญาติโยมไปขนทรายมาถมวัดที่วัดไม่มีตังค์5 บาททั้งวัดไม่มีตังค์เลยวัดบ้านนอกยากจนมากเราก็ตีกลองตีระฆังเชิญญาติโยมแล้วก็ชวนกันไปใครไปก็เตรียมเสบียงอาหารไปเองเพราะวัดไม่มีเลยไปกันยาวเหยียดเลยเต็มคลองเลยไปกันก็สนุกสนานขนทรายสนุกสนานขนเสร็จแล้วก็มาเป็นพรวนมาเลยมาแล้วก็คนก็มาแห่กันมาถึงคนก็แห่กันมาเยอะมาขนพักเดียวเสร็จเรียบร้อยกองพะเนินทึกเลยไม่จ่ายสตางค์สักบาทเดียวตลอดเส้นทางเนี่ยหมายความวัดไม่จ่ายสตางค์สักบาทแต่โยมก็จ่ายนั่นเลยนะแต่แกก็ไม่ซื้ออะไรหรอกเพราะว่าข้าวของต่างๆมันมีอยู่แล้วชีวิตว่านอกเนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วก็เอื้ออาทรห่วงใยกันนั้นก็แสดงว่าเพื่อนมันมีทุกข์การเช่นการลงแขกไปเกี่ยวข้าวกันเนี่ยช่วยเกี่ยวข้าวเพื่อนสุกมากเกี่ยวไม่ทันก็นัดหมายกับนายเฮโลสลาภามาช่วยเก็บเกี่ยววันเดียวพลึบขนมาให้ที่บ้านด้วยนะฮะแล้วกลับไปกินข้าวบ้านนะกลับไปกินข้าวบ้านไม่ได้กินข้าวของเขาหรอกแล้วข้าวตอนเที่ยงเนี่ยเขาเตรียมมาเองแต่ตอนเย็นเขากลับไปกินข้าวบ้านเขาไม่เอา
ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่สวยงามมากหมายความว่าสังคมเราเนี่ยเคยสัมผัสการอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้อทอนด้วยความเป็นมิตรที่ดูแลกันนะแล้วมันก็หายไปจนกลายเป็นเรียกว่าพลิกหน้ามือไปหลังมือรุ่นสมัยเป็นเด็กๆเวลาผู้ใหญ่ก็ใช้ไปทำอะไรแล้วให้รางวัลเนี่ยโอ้มันหน้าร้อนชาเลยเสียใจน้อยใจโกรธทำไมต้องดูหมิ่นกันขนาดนี้ทำไมต้องให้สตางค์เราก็วิ่งหนีเลยครับวิ่งหนีเลยแต่เด็กสมัยนี้ถ้ายังไม่ให้นี่ไม่ไปอ่ะเห็นไหมครับความคิดเป็นเปลี่ยนไปเยอะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ที่จริงเราเคยทำได้สมัยเราก็เคยเป็นเด็กเหมือนกันนี่นะแต่เราไม่ชอบการให้รางวัลเราไม่ชอบใครให้รางวัลจะให้เท่าไรก็ตามเราไม่ชอบมาให้กันตอนนั้นนะให้ในกรณีอื่นๆที่เป็นกิจลักษณะก็ว่ากันไปแต่ว่าในตอนนั้นมันเหมือนกับเรารับจ้างอ่ะเราก็เสียศักดิ์ศรีเราเหมือนกันแค่เรารับจ้างเขามาไปซื้อของไปอะไรก็ช่วยอะไรเนี่ยก็ช่วยกันนะคนแก่ๆก็ใช้ก็ขอร้องเราก็ช่วยแต่ช่วยคือช่วยก็คือจบนั่นคือจิตที่ไม่ใช่กรุณาเราไม่รู้จักกรุณาหรอกเราเป็นเด็กนะฮะแต่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทำแล้วก็น่าจะทำแล้วก็ทำแล้วก็จบที่ทำเราก็ทำภารกิจของเขาก็จบก็คือจบแต่แม้พวกนี้ที่จริงมันอยู่เยอะบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่เยอะถามมาลึกๆมีไหมเวลานี้ยังมีนะฮะสังคมแบบเนี้ยยังมีอยู่มาเคยติดตามข่าวที่คนสิงคโปร์มาหลงป่าที่ต้นงาช้างที่สงขลานะแล้วก็คนอะไรคนที่หลงป่าอะไรเครื่องรอดอะไรก็ตกอยู่ที่เขาใหญ่อะพอประกาศออกวิทยุนี่คนแห่กันมาเป็นร้อยๆเอารถมาเองมาช่วยกันหาคนละทิศละทางกันตะโกนบอกกันพอเจอแล้วต่างคนต่างแยกย้ายกลับแล้วตอนสงครามอิรักที่เราส่งทหารไปช่วยส่งแพทย์พยาบาลไปช่วยพยาทหารไปช่วยส่งแพทย์พยาบาลไปช่วยสงครามอ่าวนะฮะแล้วตอนต้องอพยพกลับอย่างเร่งด่วนปรากฏว่าคนงานไทยที่ทำงานอยู่แถวตะวันออกกลางเนี่ยออกมาช่วยคนไทยส่งขึ้นเครื่องบินไม่คำนึงเรื่องความเหนื่อยยากลำบากเลยส่งพี่น้องขึ้นเครื่องแล้วตัวเองก็หายไปในความมืดไม่บอกกล่าวถามชื่อก็ไม่บอกเลยซ้ำนั่นคือจิตวิญญาณของไทยเราที่หล่อหลอมมาด้วยหลักธรรมในทางศาสนาแต่มันหายไปไหนไม่รู้เพียงแต่ว่าเราสามารถระดมได้นะเราสามารถระดมได้ในกรณีที่พี่น้องด้วยกันประสบอันตรายอย่างสิงคโปร์ก็ไม่ใช่พี่น้องแต่เพื่อนบ้านเขาก็มาช่วยกันหากันจนเจอพอเจอแล้วก็ไม่ได้พบปะอะไรต่ออะไรกันต่างคนต่างขึ้นรถกลับแล้วเขาก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาที่ได้ทำเช่นนั้นเอาเรามาดูประวัติศาสตร์เนี่ยท่านจะเห็นว่าตอนพระนเรศวรก็ดีตอนพระเจ้าตากสินก็ดีเนี่ยพระเจ้าตากสินเวลานี้ยังวิเคราะห์ไม่ได้นะฮะนายทหารเองยังวิเคราะห์ไม่ได้ว่าท่านเดินทัพมาอย่างไงเรือไม่ได้ใหญ่ท่านมาได้ยังไงมาจากเมืองจันทร์ออกไปข้างนอกคลื่นแรงออกไม่ได้เรือแต่ท่านเดินชิดฝั่งพม่าก็เห็นสิแล้วท่านมาอย่างไงคือมาไปมองว่านี่คือลักษณะคนไทยแอบช่วยเขาเรียกว่าวีรบุรุษนิรนามแอบช่วยคนไทยบนเส้นทางรู้ข่าวกองทัพพระเจ้าตากกำลังจะเข้ามาเนี่ยมันก็เบี่ยงเบนพม่ามันเบี่ยงเบนพม่าสนใจพวกมันพระเจ้าตากก็มาตามสบายริมตลิ่งมันนั่นแหละมาริมตลิ่งนั่นแหละแต่คนไม่เห็นเพราะไม่มีพม่าดูพม่ามันไปสนใจเรื่องอื่นแต่สุดท้ายก็เข้ามาได้ถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าไม่หายไปถึงอยุธยา
นั่นคือภาพที่เราเห็นร่องรอยของความยิ่งใหญ่ของน้ำใจนะฮะของน้ำใจที่มนุษย์มีต่อกันไม่ได้แห้งแล้งนะฮะเดี๋ยวนี้มีน้ำประปาเลยยังแห้งแล้งเลยสมัยก่อนน้ำฝนนะฮะน้ำฝนน้ำท่าน้ำคลองแต่ว่าคนไม่แห้งแล้งนั่นก็แสดงหมายความว่าเราก็เดินไปได้พอสมควรนะฮะมีหิริมีโอตตัปปะมีเมตตามีเอ็นดูมีจิตคิดอนุเคราะห์ไอ้ต่อสัตว์ทั้งหลายคงทำไม่ได้นะฮะแต่หมายความว่าซึ่งกันและกันเนี่ยอย่างน้อยเราก็เดินไม่ได้แต่ได้มันจริงคนส่วนหนึ่งมันสอบผ่านนะศีล 5เนี่ยสอบผ่านได้5 ข้อนะฮะ5 ข้อเราลองนึกดูว่าหิริโอตตัปปะเมตตาเอ็นดูแล้วก็อนุเคราะห์คือกรุณานะฮะเอ็นดูก็คือกรุณานั่นแหละแต่หมายความว่าจิตที่เดินไปได้อย่างนี้แล้วเราไปนับศีลอะไรดูนับดูมันไม่ผิดศีลหรอกมันไม่ผิดศีลตั้งแต่หิริโอตตัปปะมาแล้วเห็นไหมก็ตั้งแต่หิริโอตตัปปะมาแล้วทีนี้มันก็ทำให้เห็นว่าโลกมันก็มีคน2 กลุ่มคือเรากับคนอื่นตัวเราเองเรากำกับจิตของเราด้วยหิริโอตตัปปะไม่สร้างบาปด้วยตัวเองแต่กับคนอื่นเรามีความเป็นมิตรคือเมตตากรุณามีเมตตากรุณาแล้วก็จิตคิดอนุเคราะห์ต่อชาวบ้านทั้งหลายแล้วเรารู้สึกเป็นสุขที่ได้ช่วยเป็นสุขที่ได้ช่วยแล้วก็จบที่ตรงนั้นนะจบที่สุขซึ่งเกิดขึ้นจากการได้ช่วยมันเป็นเด็กมากนะครับสมัยนั้นแต่8-9 ขวบได้ก็เป็นเด็กวัดพระบิณฑบาตได้เยอะอยู่เป็นห่วงพระแล้วก็เราก็รู้ว่าที่บ้านแห่งหนึ่งในคนยากจนมากเราก็ลูกก็ยุ่ยเย้นะเลยขอหลวงพ่อบอกว่าขออาหารนี้ไปแจกชาวบ้านท่านก็อนุญาตให้จัดการขนลงไปเราก็พายเรือตัวเด็กๆกันเด็กๆกันก็พายเรือไปถึงจอดโครมลงอยู่จอดโครมผมรู้เข้ามาทางบ้านเนี่ยกินกันแล้วภาพจนทุกวันเนี่ยมายังหลับตาเห็นเลยเป็นสิ่งที่เราประทับใจมากเราเป็นสุขมากที่ได้ช่วยเขาคราวนั้นนะเพราะว่าใครไม่ได้รู้เลยว่าคือเขาอยู่ไกลนะฮะอยู่ไกลอยู่กลางทุ่งไปแล้วเราก็รู้ข่าวแล้วก็ขออาหารพระไปแจกเขาแล้วก็ช่วยก็ไม่ได้ช่วยวันเดียวเราเพราะจริงมันของมันเยอะของมันเยอะพวกขนมพวกอะไรต่ออะไรก็ยังเก็บไว้ได้แล้วมันเป็นสุขนะเป็นสุขที่เราสามารถรักษาความรู้สึกเหล่านี้ไว้ได้ตั้งแต่ไร50 กว่าปีแล้วรักษามาได้นะ60 กว่าปีแล้วดิ60 กว่าปีแล้วรักษามาได้แต่ถ้าสมมติเราตรงนั้นเนี่ยเราได้สตางค์จบละมันซื้อขายวันเวนี้มาเป็นห่วงเรื่องการศึกษาของชาติเนี่ยนะการศึกษาของชาติมันไปเร่งไอ้จำนวนเงินของครูสูงขึ้นถึงงบประมาณเนี่ยมันไม่พอหรอกเพราะฉะนั้นครูก็ต้องมีกิจกรรมพิเศษที่จะไถ่เงินจากเด็กแต่ค่าเทอมคงจะแพงขึ้นหน่วยกิจจะแพงขึ้นมหาวิทยาลัยจะกลายเป็นธุรกิจที่น่ากลัวมากแต่อย่าลืมว่าผลของมหาวิทยาลัยเนี่ยว่างงานนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแรงงานที่สังคมก็ต้องการเนี่ยมันมีกรอบกันจำกัดแล้วเรากระจายไปได้อย่างพวกเรียนทางสังคมมาเนี่ยมันไปต่างประเทศไม่ได้นอกจากพวกวิทยาศาสตร์พวกช่างกลพวกนี้แหละแถวปวสเนี่ยแถวปวสเนี่ยพวกนี้ไม่ว่างงานหรอกอย่างไม่มีอะไรแกก็เปิดบ้านซ่อมรถได้ซ่อมโทรทัศน์ได้ซ่อมวิทยุได้แต่ว่าพวกนี้จะมีปัญหาที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือมันจะกลายเป็นธุรกิจทางวิชาการมาเคยเตือนที่กระทรวงศึกษาหลายครั้งว่าระวังนะฮะถ้าเป็นธุรกิจทางวิชาการวันไหนคุณคือพ่อค้าคุณไม่ใช่ครูหรอกแต่คุณคือพ่อค้าเด็กก็คือลูกค้าที่มาจ่ายมาซื้อของคุณจบจ่ายสตางค์จบเห็นไหมเราไม่ผูกพันอะไรกับร้านค้าเลยเพราะของที่แกให้มาเราซื้อมา
เราจ่ายสตางค์แกจึงให้แต่เราไม่จ่ายสตางค์แกก็ไม่ให้หรอกความผูกพันทางใจระหว่างเรากับร้านค้าจึงไม่มีซึ่งผิดกับผู้ที่มีคุณูปการต่อเราซึ่งบางทีไม่ได้มากอะไรและเป็นสายใยของความสำนึกคุณความเคารพนับถือความเมตตาเอ็นดูที่มันเป็นธรรมะด้วยกันมันก็เชื่อมโยงเข้าหากันความผูกพันในเราสังเกตว่าเกิดขึ้นจากอุปการะปฏิการะหมายความว่าเราทำอุปการะต่อเขาก็ปฏิการะตอบแทนอย่างที่พระเจ้าทรงสอนนี่แหละผู้ไหว้ย่อมรับการไหว้ตอบผู้ให้ย่อมรับการให้ตอบผู้บูชาย่อมรับการบูชาตอบเนี่ยสังคมมันเป็นกิริยาปฏิกิริยาแต่ทีนี้เราจะเห็นว่าไอ้ตัวกิริยากับปฏิกิริยาเนี่ยมันจะลืมว่าอย่างข่าวรัฐบาลเนี่ยมันยังเป็นห่วงนะครับว่ารัฐบาลนี้ลำบากอยู่ในเกณฑ์ที่ลำบากเพราะมันเกิดวิกฤตศรัทธาวิกฤตศรัทธานี่คนนี่ถูกต้มแล้วแหมมันแค้นที่สุดนะอย่าต้มกันอะไรกันนะอย่าต้มกันเวลาเนี้ยพวกพัทลุงนี่ส่งของมาให้พวกอะไรพวกเสื้อแดงเนี่ยนะพวกปลากระป๋องพวกยาสีฟันพวกอะไรต่างๆนี่ส่งมาให้ดูส่งมาเยอะเพราะถูกต้มแล้วก็ไม่สบายไปทั้งหลายคนกินเข้าไปแกก็เต็มทีเหมือนกันคือเปิดดูปั๊บมันก็น่าจะเห็นว่ามันกินไม่ได้แกก็กินเข้าไปและอย่าลืมว่าวิกฤตศรัทธาอย่างนี้มันเกิดวิกฤตศรัทธานี่น่ากลัวนะศรัทธากับราคะเนี่ยมันใกล้ๆกันเห็นไหมผัวเมียนี่รักกันมากวันหลังโกรธบางทีฆ่ากันเลยนะผลศรัทธาอีกด้านหนึ่งพอแกวิกฤตมันเป็นโทสะได้อยู่นะพอวิกฤตขึ้นมาแกเป็นโทสะเลยเช่นถูกต้มอย่างเงี้ยถูกต้มเป็นโทสะเลยบางคนเช่นศรัทธากับพระสักรูปหนึ่งแล้วก็พอแต่ข่าวพระออกมาทางไม่ดีเกิดวิกฤตศรัทธาเลิกนับถือศาสนาเลยอันนี้คือเรื่องเปราะบางที่เราไม่ได้คิดว่าการหล่อเลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันต้องให้เขาเกิดศรัทธาแล้วก็จะเกิดรักเกิดเคารพเกิดนับถือก็แล้วแต่ละจิตมันจะเดินไปแต่ว่าทำยังไงจะเดินได้เพราะงั้นปัญหาเหล่านี้ที่จริงถ้าเราพัฒนาศีลข้อที่หนึ่งข้อเดียวนะฮะไม่ต้องเอามากหรอกไม่ต้องพูดมากพัฒนาศีลข้อที่หนึ่งให้ได้แล้วเดินไปบันได5 ขั้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยบันไดแรก3 ขั้นนะฮะคือว่างดเว้นในการฆ่าไม่พกพาสัตว์อาวุธเครื่องประหารแล้วก็สำรวมระวังเวลาเกี่ยวข้องกับคนอื่นให้ระมัดระวังเวลาเกี่ยวข้องคนอื่นไอ้นั้นก็เป็นศีลทีนี้ไอ้ตรงนี้มันข้ามศีลไปแล้วนะฮะเป็นธรรมะไปแล้วคือฮิริโอตปะเมตตาเอ็นดูแล้วจิตคิดอนุเคราะห์เอาสักข้อให้ได้แต่อย่างอื่นมันเกิดเองนะฮะอย่างอื่นก็จะเกิดเองนี่ก็คือเป็นเรื่องที่เราเคยฝึกมาทบทวนประวัติของสังคมเราแต่จริงเราเคยทบทวนเราเคยมีมาคนเมื่อก่อนเห็นเพื่อนเดินมากินข้าวแล้วยังนี่ไอ้นี่คำถามแรกจะถามกินข้าวแล้วยังไปไหนมากินข้าวแล้วยังถ้ายังเอากินข้าวก่อนแม้จะบอกกินแล้วก็มากินท่าน้อยถ้าเขากินแล้วเขาก็ถ้ามีเขาก็เปิดครัวให้กินถ้าไม่มีก็หุงต้มให้คำเนี่ยคำถามกินข้าวแล้วยังเนี่ยเป็นการแสดงความเอื้ออาทรกันคนต้องมีน้ำใจนะฮะคือการถามมากินข้าวแล้วยังถ้าเพื่อนบอกยังเราสิ้นเปลืองแต่เราเป็นสุขที่ได้ให้เพื่อนกินเวลานี้ไม่ได้สตางค์หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงจิตใจเรานี่แคบลงไปเยอะในสังคมจะกว้างขึ้นโลกกับโลกจะกว้างขึ้นสื่อสารต่างๆจะกว้างขึ้นแต่จริงๆแล้วใจของคนในสังคมแคบถึงว่าการพยายามฝึกพยายามฝึกตามที่มันอย่างน้อยก็ยกระดับขึ้นมาเอาขนาดศีล 5ได้ก่อนก็บุญแล้วนะฮะอย่างอื่นยังไม่ต้องพูดก่อนเอาศีล 5เลยเอาข้อเดียวด้วยนะไม่เอาหมดทั้ง5 ข้อเอาข้อเดียวด้วยแล้วอย่างอื่นมันมาเองอีก4 ข้อนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะอะไร
เพราะการเสพสิ่งเสพติดมันเป็นการประทุษร้ายต่อตัวเองคนเราเมตตามันเมตตาที่ตัวเราก่อนเมื่อเราเมตตาที่ตัวเราเราก็ไม่ทำอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยต่อเรานี่ก็คือหลักการเป็นกระบวนการนะเป็นกระบวนการทางจิตที่เขามีอยู่โดยธรรมชาติของเขาพระเจ้าทรงแสดงไม่ใช่ทรงบัญญัตินะธรรมะไม่ใช่ทรงบัญญัติทรงแสดงว่าเนี่ยจิตมันจะเดินอย่างนี้แหละแต่ใครจะบอกอย่างนั้นจิตมันจะเดินอย่างเงี้ยแล้วถึงจุดหนึ่งในคุณลองนึกดูว่าถ้าจิตมีความอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเกิดสาธารณภัยตอนนี้อะไรโรงยินยาก็เพื่อนก็เป็นมนุษย์คือยังไงก็ตามมันต้องมีขั้นตอนที่ดีจะให้ออกไปก็ต้องติดต่อกับประเทศใหญ่ๆออสเตรเลียในที่เขาเจอโอ้ยพรรคพวกอยู่หน่อยไม่ได้เหรอหรือพูดกับพม่าพูดกับบังกลาเทศพูดกับอินเดียซึ่งเป็นคนของเขานะเป็นคนของเขาไม่ใช่คนของเราแต่ว่าเราใช้วิธีการถ้าแรงแล้วก็ไม่ได้นะเราเสียแต้มเลยเสียแต้มประชาคมโลกเพราะประชาคมโลกชอบเกณฑ์ให้คนอื่นทำดีนะแต่มันไม่ทำกันหรอกอันนี้คือประชาคมโลกที่เราต้องยอมรับความจริงอย่างขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เนื่องในวันคล้ายวันกำเนิดครูบาเจ้าศรีวิชัยและครบรอบ144 ปีในวันเสาร์ที่11มิถุนายน2565นี้มูลนิธิครูบาศรีวิชัยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนชายไทยผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและศรัทธาครูบาเจ้าศรีวิชัยสมัครอุปสมบทเป็นพระภิกษุจำนวน9รูปเป็นเวลา9วันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นรุ่นที่23รุ่นเสริมสรรพมงคลอุปสมบทณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วเข้าไปฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดร่ำเปิงตะโปธารามผู้สมัครจะต้องมีอายุ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เกิน45ปีไม่เคยอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาก่อนต้องเข้าฝึกต้องจำคำขออุปสมบทได้ไม่น้อยกว่า4ครั้งและต้องอุปสมบทได้ครบ9วันไม่ต้องมีรอยสักที่อาจทำให้เสียภาพลักษณ์ของพระภิกษุสงฆ์ผู้อุปสมบทไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่อาจจะร่วมบริจาคตามแต่จะมีจิตศรัทธาได้ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดและสมัครโดยตรงที่พระครูวินัยธรชัชวาลชวนะปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทร 0818828129 หรือที่นายพยูนมีทองคำประธานกรรมการมูลนิธิโทร 0897007939 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันศุกร์ที่13พฤษภาคม2565นี้ที่นี่สถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่รายการต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการดีมีคุณค่าน่าติดตามรายการเกษตรเพื่อชีวิตดำเนินรายการโดยกลุ่มรักเกษตรประสานงานโดยนายพิชัยคงพิทักษ์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์053944030ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ชา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับรายการเกษตรเพื่อชีวิตสำหรับวันนี้เสนอเรื่องลำดับการจัดการกับปัญหาก่อนเข้าสู่รายการก็มีธรรมะมาฝากท่านผู้ฟังหัวข้อจากหนังสือพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์เรียบเรียงโดยพระเทพเวทีประยุทธ์โตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพิมพ์เผยแพร่ปี2533วันนี้หัวข้อธรรมะตัวนี้คือปณิธานคำว่าปณิธานคือการตั้งความปรารถนาคำว่าความปรารถนาคืออะไรความปรารถนานั้นเป็นคำกริยาแปลว่ามุ่งหมายอยากได้ต้องการมุ่งหมายอยากได้ต้องการอันนี้คือแปลเป็นความเป็นคำกริยาของคำว่าปรารถนานี่ความปรารถนาคือความที่เรามุ่งหมายอยากได้และต้องการเราทำอะไรนะเราก็ตั้งตรงนี้ให้มันมั่นคงทีนี้ลำดับของการที่ให้อย่างบางคนตั้งเนี่ยมุ่งหมายเอาแค่เนี้ยนะสมมติเราขึ้นดอยสุเทพเนี่ยเราก็เอาแค่เนี้ยนะเราเอาทีละขั้นน่ะแต่เราความจริงแล้วเราต้องตั้งความมุ่งหมายของเราคือขึ้นดอยสุเทพถึงสูงสุดแต่ณวันนี้ตรงนี้ขณะนี้เราอยู่ที่ดอยขั้นที่1เรามีความต้องการคือขั้นต่อไปคือต้องการขั้นที่2นี่หรือคือเราต้องตั้งความปรารถนาหรือมุ่งหมายไว้ใหญ่ระดับบนแต่ทีนี้ขณะปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องตั้งทีละขั้นในขณะที่เราประสบอยู่ขั้น1ขั้น2ขั้น3แล้วก็ตั้งอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่เคยตั้งเราก็ตั้งแค่ไม่อยากตั้งถึงดอยสุเทพแล้วขึ้นทีละขั้นละขั้นเอาขั้น1เดี๋ยวก็ไปขั้น2เดี๋ยวก็ไปขั้น3ไอ้ความปรารถนาที่มันจะจูงใจทำให้เราสำเร็จมันไม่มีพลังพอเราต้องตั้งความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ไว้อยู่ข้างบนนู่นแต่ขณะเดียวกันเราปรารถนาสั้นๆอยู่ขณะนี้เราก็ตั้งตรงนี้นะเราตั้งทีละขั้นละขั้นที่เราทำอยู่ขณะเนี้ยอันนี้คือระดับของการที่เรามองการที่เราทำอยู่ได้เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่ตั้งบนเลยไม่ได้นั่นคือความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ของเราต้องตั้งไว้เหมือนพระเจ้าที่ตั้งไว้ว่าท่านต้องการบรรลุพระนิพพานอย่างเนี้ยเป็นผู้ตรัสรู้อย่างเนี้ยขณะกันก็อยู่ปัจจุบันก็ทำทีละขั้นอะไรที่เป็นปัญหาก็ทำอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าทำตั้งน้อยๆเอาแค่เนี้ยนะเอาแค่อยู่ขั้น1ขั้น2ไปเรื่อยๆก็แล้วกันมันทำให้เราเดินช้าลงแล้วมองเราก็เมื่อเราตั้งช้าเนี่ยไอ้ความที่เราตั้งน้อยเนี่ยอย่างที่บอกว่าความมุ่งหมายน้อยความอยากได้น้อยความต้องการน้อยมันก็เป็นทำให้เรานั้นค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนคนอยากทำอะไรที่พอมีพอกินทำไปเรื่อยๆไปพอมีพอกินอยู่ไปอย่างนั้นน่ะคือไม่เคยคิดจะไขว่คว้าที่มองไปใหญ่โตว่าเราต้องทำไงเราจะอยู่รอดอยู่ดีมันคงยั่งยืนต้องคิดอย่างนี้นี่คนส่วนใหญ่มันถูกแบบนี้ครับว่าเราเคยอยู่กันสบายๆสถานการณ์การประกอบการเกษตรแบบเนี้ยอาชีพเกษตรเป็นแบบเนี้ยเราก็คิดว่าเราอยู่สบายแล้วพื้นที่ก็เยอะแยะประเทศไทยใหญ่โตประชากรเท่านี้เองนะแต่วันนี้ประชากรเราไม่ธรรมดานะท่านผู้ฟังประชากรเท่านี้หรือมากกว่าเดิมนิดน้อยกว่าเดิมอีกทีนี้ประชากรเราแต่ละคนก็มีความมุ่งหมายในการครอบครองทรัพยากรที่แตกต่างกันมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่พอมีจะกินร่ำรวยก็ครอบครองทรัพยากรประเทศที่มากมายทีเดียวเพราะนั้นก็เลยบีบบังคับคนที่มีความมุ่งหมายน้อยอยู่แค่นี้ก็ต้อนไปเรื่อยๆบีบบังคับไปเรื่อยก็กลายเป็นผู้ที่อยู่ในป่าในเขานู่นนะก็นึกถึงประชากรชาวดั้งเดิมของคนนะก็บอกมันมีกลุ่มคนที่อยู่ดั้งเดิมเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นกลุ่มคนดั้งเดิมบางกลุ่มนั้นบางคนก็สู้กับปัญหาไม่ถอยอยู่สู้กับมันไปแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็ถอยขึ้นมาอยู่บนเขาเรื่อยๆคือเจอปัญหาก็ถอยไปเรื่อยๆไม่สู้ปัญหานี่คือความปรารถนาว่าฉันเอาชีวิตรอดอย่างเดียวพอไม่เคยสนใจว่ารอดวันนี้แล้ววันหน้าจะรอดหรือไม่วันนี้บางกลุ่มนี้ก็ขึ้นบนเขาไปแล้วไปอยู่บนเขาก็อยู่นั้นมันแห้งแล้งกันดารมันลำบากโลกมันเปิดกว้างมันต้องสู้มันเวทีตรงนี้อยู่ตรงนี้มันต้องสู้ทีนี้คนคิดไปอยู่ข้างโน้นเพราะว่าอะไรก็สภาพแวดล้อมยังดีอยู่ก็ไปนู่นทีนี้วันนี้มันไม่ใช่
คนร่ำรวยมันครอบครองทรัพยากรไปหมดแล้วไม่พอคนต่างถิ่นก็มาครอบครองทรัพยากรอีกเขามีความอดทนขยันต่อสู้ในการที่มาอยู่ประเทศไทยเขาสู้ชีวิตเขาก็ร่ำรวยเกิดขึ้นแล้วเราที่อยู่ในพื้นที่เราเป็นไงเราคิดเล็กๆคิดน้อยเนี่ยเราไม่อยากจะคิดใหญ่ๆอ่ะมันก็กลายเป็นว่าคนคิดเล็กก็ได้เล็กอ่ะแต่คนคิดใหญ่ก็ได้ใหญ่นะมันก็คิดมันความปรารถนามันต่างกันเพราะฉะนั้นการที่เราตั้งปณิธานก็ต้องคิดด้วยว่าเรามุ่งหมายของชีวิตเพื่ออะไรตัวอย่างนะเรามีชีวิตเพื่อประกอบคุณงามความดีไม่ใช่อย่ามีความมุ่งหมายว่ามีชีวิตอยู่ไปวันๆนึงนะใช้ชีวิตวันๆก็พอแล้วมันคิดอะไรมากมายคิดแล้วปวดหัวอย่างคนพูดอย่างเนี้ยเคยเจอคนนะท่านผู้ฟังคนที่เราคิดถึงมองไปข้างหน้าว่าคนเนี่ยมันเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างส่วนใหญ่เรามักจะมองไปนอกตัวนะท่านผู้ฟังมองว่าอะไรก็เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมก็เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงนะโอ้โหเราจะทำไงทีนี้อีกตัวคนเนี่ยเป็นตัวสำคัญนะคนที่ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆมันสอดคล้องความเป็นไปสังคมไม่ใช่ยังเป็นแบบคิดแบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆจะอยู่โลกปัจจุบันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะโลกปัจจุบันเป็นโลกที่ว่ามีเทคโนโลยีมีต่างๆแล้วคนเขามีความที่เรียกว่าคนมันเปลี่ยนนะท่านผู้ฟังมันมีความเห็นกับตัวสูงมีความอยากได้สูงเพราะมันถูกฝึกเป็นการแข่งขันจากไหนรู้ไหมแข่งขันจากการเล่าเรียนนะตัวอย่างนะคนอยู่ที่สมัยก่อนแข่งขันกับการทำมากินทีนี้คู่แข่งเราก็อยู่ทำมากินแบบเนี้ยเราก็เคยคิดแบบธรรมดาก็ไม่ไขว่คว้าอะไรแต่นี้มันไม่ใช่ไอ้คู่แข่งเรามันเก่งมันมุ่งหมายเรียนไปก่อนมีความรู้มากมายมันแข่งนะอยากได้ที่1ที่2ก็เป็นอย่างเงี้ยโอ้แข่งกันเรียนสูงๆมาเอาเพราะนั้นพวกนี้มันก็กลายเป็นคนที่แบบมีความเรียกเป็นตัวของตนสูงพอเราทำอะไรก็พุ่งมองตัวเองกลายเป็นนักเติบโตก็เรียกว่าเป็นนักธุรกิจที่จะเอากำไรไม่สนใจเลยจะมายังไงเหมือนคนร่ำรวยท่านผู้ฟังทำโรงงานสุราขายสุราจนร่ำรวยหมดเลยฉันก็เอาอย่างนี้จะไม่สนใจคนอื่นจะเป็นไงก็ช่างเนี่ยฉันเอารวยไว้ก่อนนี่คือความมุ่งหมายเขาตั้งอย่างนั้นทีนี้เรามาคิดให้คนมันต่างกันนะสิ่งที่ทำให้คนต่างคือสิ่งรอบๆเนี่ยมันทำให้คนเปลี่ยนมีความคิดพฤติกรรมที่เปลี่ยนถ้าเราไม่คิดมองตรงนี้ไม่คิดว่าคนมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยถ้าคนทุกคนเหมือนกันเราก็ไม่ต้องไปปรับตัวแต่นี้ไม่ใช่คนทุกคนไม่ใช่เหมือนกันมันเปลี่ยนเร็วมากเลยมันกลายเป็นคนที่เห็นกับตัวสูงนะพวกจะลุกลานเอาสมบัติคนอื่นมาเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดอะอย่างสมัยที่ยุคล่าอาณานิคมนะฝรั่งก็มีอาวุธดีก็มาล่านิคมทางอังกฤษฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ก็มาลุยมาที่ทางตะวันออกเอเชียคเนย์อย่างเงี้ยมาลุยครอบครองทรัพยากรต่างๆนี่คือตัวอย่างแต่วันนี้คนบางทีมันก็เริ่มปกป้องรักษาตัวเองมันก็คิดมากก็พยายามเรียนรู้ต่างๆแต่วันนี้เรียนรู้ต่างๆมันต้องเอาอีกว่าเพราะว่าในระดับของการต่อสู้การแย่งชิงเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่สงครามการแย่งชิงแบบนั้นแล้วมันเป็นสงครามแห่งเทคโนโลยีสงครามที่สร้างเครื่องมือให้คนอื่นใช้นะคนอื่นใช้ไปแล้วถ้าไม่ได้ใช้ก็ต้องใช้ต้องเสียเวลาใช้อะอย่างเหมือนโทรศัพท์อย่างเนี้ยนี่คือการครอบครองให้คนมันติดให้คนมันใช้แล้วเสร็จแล้วตัวเองก็ขึ้นราคาไปเรื่อยๆคนที่ด้อยพัฒนาก็ต้องใช้อ่ะคนที่พัฒนาแล้วเขาก็ได้กำไรเขาก็ได้ประโยชน์เห็นไหมอันนี้ที่ยกตัวอย่างพูดถึงความปรารถนาเนี่ยความต้องการเราต้องเปลี่ยนนะท่านผู้ฟังถ้าคิดแบบเดิมๆเนี่ยมันอยู่ไม่ได้แล้วภาคเกษตรเราเดือดร้อนมากเพราะว่าเราคิดแบบเดิมๆแล้วจะสู้เขายังไงก็เราไม่เตรียมการเรามองไปข้างหน้าว่าวันนี้ถ้าเราเห็นโลกมันเปลี่ยนแบบเนี้ยเราเองต้องออกไปดูโลกภายนอกมันต้องดูเป็นยังไงมันเขาเรียกว่ามันมีการแข่งขันมาเอานู้นเอานี้ยังไงมันเป็นบทเรียนนะท่านผู้ฟังบทเรียนชีวิตของคนคนหนึ่งบทเรียนชีวิตของคนที่เขาประสบความสำเร็จบทเรียนชีวิตของคนที่ล้มเหลวแล้วก็ดูศึกษาไปแล้วก็เอามาใช้กับตัวเรานะคือถ้าเราแบบบางคนแบบยังไม่ประเภทที่ยังไม่ตัดสินใจทำอะไรก็ดูที่ลองดูคนอื่นก็ทำเป็นยังไงคนที่ล้มเหลวเป็นยังไงคนสำเร็จเป็นยังไงแล้วก็ก๊อปปี้มาได้ถ้าอยากจะทำอย่างนี้ไม่อยากคิดแต่ถ้าเราคิดเองเนี่ยมันจะดีกว่านะในการที่จะหัดคิดหาข้อมูลในการดำเนินการประกอบการเกษตรอย่างไรวันนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองมันก็แย่ลงแล้วทำยังไง
ปัญหาต่างๆมันเข้ามาหมดเลยแล้วเนี่ยนะแล้วยิ่งไม่พอนะต่างประเทศก็มาอยู่ประเทศไทยมากแล้วก็มาแย่งคือเขารู้เนี่ยคนพื้นเมืองเป็นอย่างนี้เขาก็มาอยู่ประเทศไทยเขาได้ประโยชน์เขามองธุรกิจเขาเต็มที่เลยเห็นไหมเราเองเรามองไม่ออกว่าเขามาอยู่ยังไงอย่างพวกได้ไปเห็นพวกที่เขามาอยู่ประเทศไทยย้ายไปจากประเทศจีนมาอยู่ประเทศไทยทำธุรกิจท่องเที่ยวทำนู่นจนร่ำรวยใหญ่โตทั้งที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศเลยแต่เข้ามาเช่าพื้นที่แล้วก็ซื้อพื้นที่ครอบครองต่างๆได้นี่คือปัญหานะเราต้องหัดเรียนรู้ว่าเราจะอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นมาเนี่ยวันนี้เข้าสู่หัวข้อก็คือลำดับการจัดการกับปัญหานะเราตอนนี้ปัญหามันเยอะมากเลยคนมันอยู่ในความเครียดต่างๆเราเคยพูดถึงเรื่องของการทำใจละเจอปัญหาบางครั้งสู้ไม่ไหวก็ทำใจนี่บางคนทำใจไม่เป็นก็เครียดมันก็ฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างอย่างที่ไปดูเขาส่งคลิปมาให้ดูว่าคนต่างประเทศคนเกาหลีนะที่โดดตรงตึกเนี่ยนะฆ่าตัวตายเพราะไม่มีทางออกในชีวิตนะเพราะโลกของทุนนิยมมันเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะยิ่งประเทศไทยไปเห็นน่าคิดนะท่านผู้ฟังคนอาจจะไม่มีงานทำอะเขาก็ขับรถไปตามถนนแล้วก็ไปจอดเก็บขวดพลาสติกคือเอามาขายนะมันก็นั่งคิดโอ้นี่เขาไม่มีอาชีพเลยเหรอกว่าจะขายได้กิโลนึงขวดพลาสติกนี่กิโลนึง10ถ้าไม่ตัดกระดาษออกหรือพลาสติกออกมันก็ขายได้กิโลละ8แต่ถ้าตัดออกก็อาจจะ13 บาทอย่างเงี้ยดูสิเขาไม่มีอะไรทำนะถ้าเราคิดมองไปเฮ้ยมันตัวชี้นะท่านผู้ฟังนี่คือการมองเห็นสภาพความที่มันเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นคนไม่มีทางจะทำอะไรนะไม่ถ้าทำอะไรได้มันก็คิดมาอย่างนั้นอะแต่ทีนี้นี่เขายังมีศีลธรรมนะท่านผู้ฟังเขาก็ยังเก็บขยะเก็บนู่นเก็บนี่แต่เขาไม่มีศีลธรรมทำยังไงเขาก็ปล้นคนนู้นนี่เขาอะเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเขาไม่มีจะกินนะน่าคิดนะท่านผู้ฟังเราจะต้องเตรียมการเพราะว่าสังคมไทยสังคมที่ดีมีศีลธรรมมีธรรมะต่างๆที่อยู่เนี่ยแต่ทีนี้เราบางทีเราเขาเรียกอะไรเราไม่พัฒนาเราไม่รีบจัดการกับปัญหาต่างๆที่มันทับถมถ้าคนไม่มีทางออกมันก็เลือกทางแก้ปัญหาที่สั้นๆนั่นเองนะอันนี้เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พูดถึงการที่ว่าข้อที่หนึ่งตัวปัญหาวันนี้มันเยอะแยะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วก็ไม่ดีอันที่หนึ่งก็ต้องทำใจซะก่อนสงบนิ่งซะก่อนให้เป็นเวลาเราเครียดต่างๆเราก็มองไปเห็นปัญหานะมันหลายปัญหามันต้องเคยทดลองกับความเครียดนะท่านผู้ฟังเรามีเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เต้ไม่หมดเลยทำงานเยอะแยะไปหมดเนี่ยทีนี้เราทำอะไรก็บันทึกวิธีการง่ายๆนะอันนี้คือเราทำแบบง่ายๆก็คือเขียนเรื่องราวที่เป็นปัญหาไว้เป็นทีละข้อปัญหาหนี้สินปัญหาลูกจะเรียนปัญหากู้ยืมเงินแล้วก็ข้าวจะกินยังไงจะกินทีละข้อมานะแล้วค่อยๆมาเรียกว่าเขาเรียกว่าอันนี้เป็นการทำใจเขียนปัญหาลงไปในกระดาษอันไหนเป็นแล้วก็เสร็จแล้วสมมติคนบางคนเนี่ยอาจจะเป็นประเภทที่ว่าไม่มีสมาธิก็ต้องฝึกสมาธิให้มันมีสงบนิ่งนะในพวกฝรั่งเขาทำกันเยอะนะทำใจให้สงบนิ่งแล้วค่อยพิจารณาเพราะว่าเรื่องราวต่างๆมันเครียดในใจของเราเนี่ยมันมีมากมายมันทับถมมาทีนี้เราก็ต้องจัดการกับอารมณ์นั้นทำให้อารมณ์มีหนึ่งเดียวอย่าไปคิดเรื่องอื่นอารมณ์หนึ่งเดียวคืออยู่กับพุทโธก่อนให้มันพุทโธแน่นเข้ามันก็จะวางอารมณ์อื่นไปหมดเลยแล้วค่อยสงบแล้วค่อยมาตั้งคิดจะทำอะไรก่อนหลังนี่คือการฝึกการทำใจคนบางคนเขาเคยเจอปัญหาความเป็นหนี้เป็นสินเขาเคยชินเขาเคยอย่างนั้นปุ๊บนะเขาก็จัดการแก้เพราะเคยชินมาแล้วแต่คนบางคนไม่เคยชินความเป็นหนี้เนี่ยเป็นทุกข์ในโลกจริงๆเลยมันบีบคั้นนอนก็เป็นหนี้ต้องใช้เขาอะไรเขานะอันนี้คือตัวอย่างแต่คนเป็นหนี้บางคนไม่เป็นไรฉันเคยโกงมาแล้วเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างเราจะแก้ยังไงเราต้องทำใจซะก่อนฝึกนะข้อที่สองเนี่ยก็พิจารณาว่างานไหนจะทำก่อนทำหลังนะเราจัดการตัวเองอย่างที่เคยบอกตอนที่แล้วว่าโลกเนี่ย
มันที่จะแก้ปัญหาได้ก็มาจากตัวเราสำคัญที่สุดที่เป็นตัวเจ้าของปัญหาและตัวจากสิ่งแวดล้อมก็สำคัญเพราะเป็นตัวทำให้เกิดปัญหาหรือตัวที่ว่าทำให้การแก้ปัญหาเราไม่สำเร็จเพราะสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ดีสิ่งประเทศเราเป็นอย่างเนี้ยนะเราการปกครองเป็นอย่างนี้มันลำบากไม่เหมือนกับประเทศที่เสรีนิยมโดยสมบูรณ์แบบจะทำอะไรก็ได้มีอะไรต่างๆวันนี้เราลำบากนะเพราะว่ามีระบบการปกครองแบบนี้ก็เหนื่อยนะเราก็คิดทำยังไงในสภาพแบบนี้นะก็ต้องมานั่งพิจารณาทีละงานอันไหนสำคัญทำก่อนคือเรามาดูด้วยการพิจารณาเป็นตัวสำคัญนะการพิจารณาบางครั้งเนี่ยที่บอกว่าถ้าจิตใจไม่สงบเราก็พิจารณางานไม่ได้จิตใจสงบก็ค่อยพิจารณาทีละส่วนงานอันไหนก่อนอันไหนหลังบางทีคนมันเครียดคนมันตกใจเวลาเครียดบางคนมือสั่นนะท่านผู้ฟังมีหลายเรื่องก็มารุมเรามือสั่นคุมสติไม่ได้จะทำยังไงดีเรื่องนู้นก็มาเรื่องนี้ก็มาไม่รู้จัดการลมมันตีไปหมดอ่ะมันตีไปหมดมือก็สั่นเขียนหนังสือก็ไม่ได้เทคนิคนี้ก็ต้องพยายามที่จะแก้ก็คือการวางมือกับพื้นโต๊ะไม่ขยับมือแล้วค่อยบางคนปากสั่นมือไม้สั่นเนี่ยมันก็วางไปหมดนะไอ้ความเครียดมันร้ายนะท่านผู้ฟังมันทำลายตัวแล้วก็ถ้าคนจัดการไม่เป็นก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปอีกแต่จัดการไม่เป็นมันเครียดก็ไปอีกปล่อยมันก็นี่ปุ๊บมือไม้สั่นไปหมดมันก็คุมไม่ได้แล้วตอนนี้สติปัญญาก็เลยหดหายไปคิดอะไรไม่ออกวันนั้นวันนี้ก็ต้องมาดูให้เราเป็นไหมเราไม่เป็นก็ค่อยดูถ้าเรามือไม้สั่นปุ๊บก็พยายามวางมือบนโต๊ะแล้วก็ค่อยๆวางค่อยดูลมหายใจช้าๆคุมสติเรื่องเราอื่นทุกร้อนต่างๆวางไว้ก่อนอย่าพ่อไม่คิดมากเราจะทำไปให้อันไหนทำก่อนมีกินไหมก็มีกินก็ใช้นะไม่เคยกินก็ประหยัดในค่าใช้จ่ายค่อยๆดูทีละตัวอันไหนแก้ได้ก็ที่มันเผชิญปัญหาก็แก้ได้ก็แก้จะยังไม่แก้ไม่ได้ก็วางไว้ก่อนค่อยๆดูทำใจเย็นๆคือทุกอย่างมันมาที่ใจของเรานี่แหละเจอปัญหาต่างๆมันต้องมากลับสู่ตรงนี้แหละก่อนบางครั้งเนี่ยท่านผู้ฟังการกลับมาสู่ New Normal เนี่ยมันย้อนกลับมาเพราะเราเจอปัญหาต่างๆมามากมายทีเดียวมันไม่เหมือนปกติละเจอปัญหาจากโรคระบาดเจอนู่นเจอนี่เศรษฐกิจซบเซานะมันเป็นปัญหาที่ลุกลามมาตลอดเวลานะแล้วเราก็มาเจอกับการทับถมเศรษฐกิจที่มันจากการปฏิวัติที่ผ่านมามันก็ไม่ได้แก้ปัญหามันก็เกิดปัญหาในการปรับตัวเศรษฐกิจไม่ทันกับโลกข้างนอกนะโลกข้างนอกมันไปไวแล้วเนี่ยมันไม่หยุดพอหยุดประเทศไทยมีปัญหาก็เลยหยุดก็ไม่เจริญก้าวหน้าเศรษฐกิจก็ไม่ดีเวลาเจอโรคระบาดก็ไปกันใหญ่เลยแล้วการแก้ปัญหาโรคไม่สำเร็จมันไม่มีทางที่ดีพอเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเชื้อก็ยังมีอยู่อะไรมีอยู่แล้วมันก็ลุกลามนะการบริษัทต่างๆก็ปิดตัวลงนะวันนี้มันจะมีประเภทที่เรียกว่าการขายสินทรัพย์การอะไรออกมามากมายจะเริ่มรถก็ถูกยึดที่ดินบางครั้งก็ถูกขายถูกอะไรเริ่มมีอีกเพราะว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจครอบครัวเขานี่สินก็เพิ่มพูนใช่ไหมในสินเพิ่มพูนว่าเราไม่มีรายได้ไปใช้หนี้สมมติบางคนกู้หนี้มาแล้วเนี่ยไม่มีเงินไปใช้หนี้ดอกก็เพิ่มพูนเงินต้นก็พูนไปอีกทำยังไงนี่ต้องมาหยุดคิดดูให้ใจเย็นๆซะก่อนมานั่งคือความสงบตัวนี้สำคัญมากนะท่านผู้ฟังคนเราเนี่ยเวลาเจอปัญหาแล้วเจอปัญหามากๆหลายอย่างมันก็ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาได้อย่างชัดเจนเพราะมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเพราะนั้นเลยการจัดการทำให้สงบซะก่อนนิ่งซะก่อนหยุดให้เป็นแล้วค่อยมาสงบในการตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่ออย่างไรแต่ถ้าดิ้นไปหมดทั้งเครียดต่างๆทั้งหมดแก้ปัญหาข้างหน้าไปอีกโอ้ยมันพัวพันไปหมดเลยแล้วก็ทำให้การแก้ปัญหาไม่ถูกต้องค่อยๆดูทีละส่วนเรื่องการทำใจเรื่องการแก้ปัญหาหน้าจิตใจสำคัญมากนะท่านผู้ฟังยิ่งเศรษฐกิจตัวนี้แบบนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรแล้วถ้าเราคือคนทำไมถึงเครียด
ทำไมถึงไม่เครียดคนบางคนไม่เครียดเพราะอะไรก็เขาไม่มีปัญหาเขาแก้ปัญหาเรียบร้อยหมดแล้วบางคนไม่เครียดก็เพราะอะไรไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรข้างหน้าจะเป็นยังไงฉันไม่รู้ฉันก็อยู่สบายอย่างเนี้ยฉันไม่รู้เตรียมตัวยังไงก็ไม่รู้ทั้งที่ภัยมันมาอยู่ข้างนอกก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจนะเหมือนคนที่เคยไปดูที่ตอนทะเลนะท่านผู้ฟังทะเลนี่น้ำมันลดลงไปมากมันเหมือนจะเป็นสึนามิวันนั้นเราไปตอนเย็นๆนะน้ำมันลดได้มากคนต่างถิ่นคนไม่เคยคือไม่รู้อะไรก็เดินไปตามที่ระหว่างระดับน้ำทะเลที่มันระหว่างสัมผัสระดับทะเลกับชายหาดที่มันติดกันไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยทีนี้ถ้ามันเกิดสึนามิขึ้นมาจะเป็นยังไงหนีไม่ทันคลื่นใหญ่ๆมาหนีไม่ทันนะอันนี้ก็เจอมาแล้วในประเภทที่ว่าเห็นเขาเรียกว่าเราไปเพลินกับทะเลนะท่านผู้ฟังอันนี้น่ากลัวนะคือมันเป็นก็เรียกว่าเราไม่รู้ไม่ใส่ใจเราเป็นคนใหม่คนต่างถิ่นไปเที่ยวทะเลลึกเข้าไปโอ้ยมันสวยคนอื่นเขาไม่เล่นเราก็นั่งคิดอยู่กันเดินไปไม่มีใครเล่นนะแล้วมันก็เย็นแล้วนะทำไมมีใครเราก็เล่นกันเราไปโอ้ปรากฏว่าน้ำทะเลมันลงไปชายหาดลงลึกเสร็จแล้วก็มีคลื่นขนาดใหญ่มาโอ้มันใหญ่มากเลยเราก็เพลินกับมันคลื่นมันก็สนุกแต่ก็มียามมาบอกยามชายหาดบอกเขาอย่างนี้เขาไม่เล่นกันหรอกเพราะว่าคลื่นที่มันดึงไปเนี่ยมันคลื่นใหญ่เนี่ยมันสามารถที่ดึงเราไปลงจากชายหาดลงไปถึงลึกๆกว่าจะขึ้นมาเนี่ยม้วนเท่าไหร่กี่รอบถ้าคนไม่แข็งแรงก็ตายนี่เขาพูดอย่างนี้นะเราก็เล่นเราก็แข็งแรงไม่เป็นไรแต่ว่าเขามาเตือนพวกก็หยุดนี่คืออะไรนี่คือตัวอย่างที่ยกมาว่าเราไม่รู้คนที่ไม่เครียดเพราะเราไม่รู้ไม่รับสัมผัสอะไรเลยโลกมันเปลี่ยนยังไงบ้างก็ไม่รู้โลกเปลี่ยนยังไงฉันก็อยู่เช่นอย่างเนี้ยอยู่อย่างเนี้ยไม่คิดอะไรไม่มองหนังสือพิมพ์ก็ไม่อ่านนะแล้วก็วิทยุก็ไม่พวกของวิวดีๆก็ไม่ฟังสถานีดีก็ไม่ฟังก็เพลงกล่อมไปเรื่อยหรือฟังสิ่งบางอย่างที่มันประโลมจิตใจเราอะทำให้เราเพลินไปกับโลกเราไม่เห็นความจริงว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นไงอะไรเป็นยังไงแล้วไม่รู้จริงๆนะแล้วสถานีวิทยุดีๆก็ไม่มีในการให้ความรู้กับประชาชนว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงเตรียมรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจก็ไม่มีอย่างนี้ต้องไปดูในสถานีโทรทัศน์หรือต้องไปอ่านลึกๆเพราะอะไรก็เพราะถ้าประชาชนรู้มากประชาชนก็กลัวนะรัฐบาลก็ไม่บอกหรอกนะอย่างนึกถึงสถานีนะท่านผู้ฟังนึกถึงสถานีของรายงานสถานีรายงานสภาพอากาศอย่างประเทศญี่ปุ่นก็จะรายงานตลอดเลยนะทีวีก็มีรายงานให้คนเตรียมตัวอย่างนี้แต่เรามีไหมเราจะมีช่วงเวลาเท่านั้นแหละแล้วก็ปล่อยเพลินไหมเนี่ยสภาพดินฟ้าอากาศจะรายงานมันสำคัญนะท่านผู้ฟังเรื่องนี้บางทีทำให้ประชาชนตื่นตัวในการรองรับเศรษฐกิจปัญหาต่างๆสถาบันกว่าจะเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องมีสถานีแบบเนี้ยนี่ไม่มีใช่ไหมรายงานไปเงี้ยมันก็เลยว่าประชาชนก็เลยไม่รู้นี่คือประเภทที่ยกตัวอย่างของการที่ว่าเราไม่รู้ก็เลยไม่เครียดอะไรแต่ความจริงแล้วเดี๋ยวถ้าเราเจอปัญหาจริงเราจะเครียดแล้วเพราะเราไม่ได้ปรับตัวอันนี้พูดถึงยกคนที่ไม่เครียดนะนี่ตัวอย่างที่สองนี่คนที่มันเครียดเพราะอะไรมันเครียดเพราะอย่างหนึ่งคือมันเจอปัญหาแล้วมันแก้ไม่ได้มันหลายปัญหาแก้ไม่ได้มันก็เครียดเลยนะอันนี้กลุ่มอีกกลุ่มนึงก็เครียดเหมือนกันนะแต่เครียดเพราะอะไรก็เจอปัญหาเจอนู่นเจอนี่ที่คนรายงานมาสภาพของประเทศจะเป็นอย่างงี้หนอดูพูดอย่างนี้คนนั้นพูดอย่างนี้สถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้แล้วคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่แบบประเภทที่เรียนรู้โลกกว้างอย่างเรารู้เนี่ยสถานการณ์สงครามจะเป็นยังไงเพราะเราไปติดตามไปหาต้นตอมันมาเราก็รู้เฮ้ยจะเกิดอย่างนี้ก็เกิดไงนะเราหาทางแก้ยังไงมันก็เกิดถ้าเราแก้ไม่เป็นก็เครียดมันก็อยู่ในลมแต่เรารู้ว่าให้เป็นผู้สื่อข่าวไปตามดูค้นหาข้อมูลเป็นยังไงไหนสภาพจริงไหนไม่จริงเนี่ยเราจะรู้นะเพื่อการเตรียมตัวของเรารู้เพื่อการเตรียมตัวว่าเพื่อที่เราจะไม่เครียดเมื่อเกิดปัญหา
อันนี้คือมันเป็นลักษณะที่ดีนะท่านผู้ฟังการเรียนรู้ในการปรับตัวต่างๆที่เราจะเกิดขึ้นข้างหน้ามันเป็นตัวทำนายถึงการที่เราจะทำความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะแต่ถ้าเราไม่รู้เลยเนี่ยประเภทเนี้ยนะก็ลำบากและยิ่งไปรู้เรื่องสงครามการต่อสู้ระหว่างไม่ใช่ต่อสู้สงครามแข่งขันทางเศรษฐกิจต่างๆมันยิ่งน่ากลัวนะแต่ทีนี้คนเรามันชอบไม่อยากเรียนรู้ว่าอะไรต่างๆมันน่ากลัวก็ไม่อยากเรียนรู้อยากอยู่นิ่งๆอยู่สบายๆเพลินไปเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะนี่คือการพูดถึงการพิจารณาถ้าเราพิจารณาไม่เป็นก็เครียดนะเรารู้พิจารณาไม่ให้เครียดยังไงรู้มากก็ดีแต่ไม่ให้เครียดวางให้เป็นจัดการอารมณ์ให้เป็นจัดการข้อมูลให้เป็นว่าไหนข้อมูลจริงข้อมูลเท็จต่างๆเราจะได้รู้จะได้ไม่ตื่นตัวมากตื่นตระหนกตกใจมันก็แก้ปัญหาไม่ทันข้อที่3เนี่ยเราก็เจอปัญหามามากมายนะเราก็ตัวปัญหามากมายเราก็ต้องแก้ปัญหาคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะคนอื่นเราทำไม่ได้ปัญหาระยะยาวต่างๆรัฐบาลก็ไม่ช่วยแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเราที่เราทำได้ในตัวเราอย่างวันนี้ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจของเราเนี่ยถ้าพูดจริงๆนะการค้าขายพืชผลเกษตรมันไม่ดีตามที่ควรจะเป็นบางคนบอกค้าขายเศรษฐกิจดีตัวเองทำได้ดีค้าขายได้ดีก็มีคนซื้อต่างๆแน่นอนถ้าเราพิจารณาตอบว่าเฮ้ยมันคนซื้อเพราะเราทำได้ดีใช่ไหมใช่แต่อีกตัวนึงต้องมองว่าที่เราทำได้เนี่ยเพราะอะไรก็คู่แข่งของเราเนี่ยเกษตรกรรายอื่นเขาไม่ได้ผลิตเขาผลิตน้อยลงเพราะเขาไม่มีทุนเขาขาดทุนในคู่แข่งเราน้อยเพราะนั้นเรามองสภาพเป็นจริงว่ามันเหมือนกับถ้าเราติดสภาพแบบนี้เหมือนคนถูกหลอกนะถูกหลอกคือคนอื่นก็หยุดเล่นหมดแต่เราเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็ภูมิใจว่าทำธุรกิจได้งุ้นอย่างนี้แต่ถามว่าเฮ้ยมันน่ากลัวนะเพราะว่าเราต้องมองไปถึงลูกพ่อค้าเรามองไปถึงผู้บริโภคหรือผู้บริโภคสินค้าของเราเนี่ยเขาเป็นยังไงเขามีเงินไหมเนี่ยเขามีเงินที่จะซื้อสินค้าเราไหมข้างหน้าเนี่ยแหละเราต้องคิดต่ออย่างนี้นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพลินไปเดี๋ยวเราก็ทำต่อเหมือนสภาพวันนี้เกษตรกรผู้ประกอบการทำเกษตรอาชีพหนึ่งเขาค้าขายสินค้าเกษตรได้ดีมากเลยราคาดีไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วใกล้เคียงเลยล่ะนี่เขาก็ทำนี่ปรากฏว่าถ้าศึกษาจริงๆแล้วเขาเองคนนี้อยู่ได้เพราะว่าเขามีทุนมีอะไรเยอะแต่ผู้ประกอบการรายอื่นอยู่ไม่ได้เขาก็เลี้ยงเขาก็ทำน้อยลงอ่ะบางคนก็เลิกไปอ่ะแล้วถามว่ามันดีจริงไหมอย่างเงี้ยไอ้ถ้าเจ้านี่ถ้าไม่ฉลาดพอปีหน้าทำอีกผลิตได้เต็มที่เหมือนเดิมแล้วค้าขายไม่ได้ทำไงอันนี้น่าคิดนะเพราะว่าอะไรเราต้องดูว่าสภาวะเศรษฐกิจของผู้บริโภคเขาเป็นยังไงเขามีทุนไหมในการบริโภคอย่างไปเจอร้านขายส้มตำนะในสมัยธุรกิจท่องเที่ยวดีๆนะโอ้เขาค้าขายได้ดีมากเลยท่านผู้ฟังโอ้ทำได้ดีแต่วันนี้เนี่ยค้าขายได้แต่ว่ามันไม่ดีเลยไม่ดีเลยเขาก็ถามว่าอยู่ได้ไหมมันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะไม่มีคนซื้อไม่มีคือคนมาซื้อกินน้อยเขาก็เลยว่าจะต้องขายนิดหน่อยแล้วพออยู่ได้แต่ตัดสินใจเป้าหมายข้างหน้านะก็กลับบ้านไปทำที่บ้านกินอยู่พอกินคือลดค่าใช้จ่ายต่างๆมันหดตัวขนาดเนี้ยนี่คือผู้ที่เขาไหวนะเราจะเลยรู้เวลาเราดูปุ๊บเนี่ยตัวไวที่สุดในการบอกสภาวะเศรษฐกิจคือผู้ที่ทำการซื้อการขายนะในสิ่งที่เร็วคือพวกค้าแม่ค้าที่ค้าขายเนี่ยเขาจะบอกได้แต่พ่อค้าเขาก็รู้นะเขาก็รู้ไว้ก่อนแล้วก็เตรียมการเพราะว่าเขามองข้างหน้าว่าจะซื้ออะไรเต็มไม่ซื้ออะไรขนาดนะจะปริมาณขนาดไหนเขาเตรียมการข้างหน้าเพราะเขารู้แล้วเนี่ยเขามีข้อมูลมากสมาคมพ่อค้าเขาคุยกันดีเขาก็มีข้อมูลวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆเขามีการคุยกันแต่พ่อค้าเล็กๆของเราเนี่ยมีการคุยกันไหมมีก็น้อยเพราะอะไรเราไม่มีสมาคมเป็นกลุ่มที่ในตลาดหนึ่งก็คุยในตลาดหนึ่งเท่านั้นแต่ผู้ประกอบการขนาดใหญ่พ่อค้าขนาดใหญ่เขาคุยหมดเลยทั้งประเทศเขามองเห็นเป็นยังไงเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนี่วันนั้นวันนี้สภาพแบบนี้เราก็บอกจัดการยังไงคือเฉพาะหน้าเราเนี่ยสมมุติเรามีเงิน
ก็ดูจัดการเงินของเราไงให้มันเหมาะสมประหยัดใช้จ่ายอย่างไรนะมองดูจะลงทุนต่อไปไหมนะเราดูเนี่ยอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะต้องประหยัดเพราะเราไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจเป็นยังไงเราเพลิดเพลินไปหลงระเริงเหมือนนักธุรกิจที่เขาจับจ่ายใช้สอยอย่างสนุกสนานพวกนี้เขามีเงินเขาก็จับจ่ายไม่เป็นไรแต่เราว่าภาคเกษตรได้เป็นยังไงต้องคิดให้มากนะอย่างเราไปเจอปัญหาคือว่าทำเกษตรแล้วนะเหมือนคนปลูกข้าวเนี่ยนะไม่มีหวังดีคือคาดหมายดีไปหมดเลยว่าเดี๋ยวต้องเตรียมน้ำเดี๋ยวต้องอะไรต่างๆนี่หมดแต่ปรากฏฝนไม่มาทำไงน้ำใต้ดินน้อยลงทำไงนะมันคุ้มกันไหมล่ะถ้าเราคิดถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่เรื่องใหญ่นะท่านผู้ฟังเราต้องคิดให้รอบคอบเพราะว่าเจอปัญหาก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนปัญหาอื่นก็วางทีละขั้นการที่เราวางเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาที่ดีนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการจัดการกับปัญหาคือลำดับการจัดการเนี่ยคำว่าลำดับเนี่ยก็คือว่าเป็นแปลว่าเป็นคำนามว่าอันดับหรืออีกคำแปลว่าการเรียงกันไว้ให้เป็นระเบียบตามตำแหน่งการเรียงไว้เป็นระเบียบตำแหน่งก็คือวางตำแหน่งก็เลยตำแหน่งความสำคัญมากก็ตั้งไว้ก่อนเบอร์หนึ่งสำคัญที่สองเบอร์สองวันที่สามเบอร์สามเรียงอย่างนี้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือเบอร์หนึ่งนะแล้วก็ทำนี่คือการวางเรียงไว้ยิ่งมีอะไรปัญหาก็ทำทีละขั้นแบบเนี้ยบางคนแบบโอ้ยหนี้สินทำไงนะก็เจรจาไปผ่อนคลายกับเจ้าหนี้จะทำไงดีเศรษฐกิจค้าขายไม่ดีผ่อนได้ไหมหรือติดไว้ก่อนลดดอกเบี้ยได้ไหมนะก็เจรจาแบบเนี้ยนะเจ้าหนี้เขาก็รู้อ่ะนะเขาก็ลดได้บ้างเพราะว่ามันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นมันหาทางออกไม่ได้เพราะเจ้าหนี้ถ้ารุนแรงเกินไปก็เหมือนกับว่าขาดลูกค้าอีกแล้วนะลูกค้าที่เป็นลูกหนี้อีกก็ต้องก็เรียกว่าการปฏิบัตินอมกันคุยกันทีละเรื่องนะบางทีแบบโอ้นี่อย่างกรณีเช่นวันนี้ลูกหลานเกษตรกรไม่มีเงินเรียนหนังสือเศรษฐกิจครอบครัวไม่ดีทำไงนะก็ต้องไปเจรจากลุ่มบางกลุ่มเขาบอกไปเจรจากับมหาวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยเก็บเงินก็ต้องลดค่าใช้จ่ายคือสอนเขาเรียกว่า work from home อย่างเนี้ยทำงานที่บ้านเนี้ยนักเรียนก็เรียนที่บ้านเนี้ยเพราะฉะนั้นมันประหยัดจริงก็ต้องลดค่าใช้จ่ายเพราะเสียค่าธรรมเนียมไปแล้วเพราะนั้นเขาก็ต้องลดให้มหาวิทยาลัยก็ลดให้อย่างเนี้ยนี่คือการช่วยกันแต่ถ้าไม่ลดให้เป็นไงก็ไม่มีคนนู้นนี่คนก็จะเข้าไปเรียนมีไหมนักศึกษาจะเรียนมาบางคนก็พ่อแม่มีเงินทำยังไงเคยคุยกับพวกที่เขาทำนะคนที่มีโอกาสศึกษาน้อยๆก็ไม่มีเงินเรียนนะท่านผู้ฟังฐานะเกษตรกรยากจนนะไม่มีเงินไปเรียนสูงเรียนแค่ภาคบังคับเท่านั้นแหละนี่คือตัวอย่างเพราะฉะนั้นการที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคนไม่ค่อยเรียนหนังสือต่อหางานทำนะจะไปเรียนก็ตกงานอย่างนี้ก็น่าคิดนี่คือตัวอย่างนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะแก้ปัญหาทีละขั้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วอันที่สองก็คืออันที่สี่ก็คือการแก้ปัญหาที่จะเกิดที่จะพบข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นตามมาเป็นปัญหาตามมาเฉพาะหน้าทำแล้วแก้ได้ปัญหาที่เกิดขึ้นมามีอะไรอีกนะเราจะทำยังไงอย่างสมมุติว่าพืชผลค้าขายได้พืชผลผลิตมาแล้วเนี่ยจะค้าขายไงดีก็ต้องไปเจรจากับพ่อค้านะก็เราต้องหาพ่อค้าเผื่อเอาตัวอย่างเช่นลำไยที่ออกในปีเนี่ยปีที่แล้วเป็นบทเรียนนะเราก็เก็บปีนี้จะทำยังไงนะจะขายยังไงดีหาคนไหนดีนะถ้าคนที่มาซื้อเขาให้ราคาดีก็ขายแต่ปีที่แล้วเคยได้คุยกับเกษตรกรผู้ปลูกลำไยคือแรกๆผลผลิตออกมาราคาดีแต่หลังออกมามากๆเข้าราคาตกต่ำเลยทีนี้ก็มีชาวสวนที่เป็นเหมือนกับคนที่มาทำสวนนะท่านผู้ฟังก็มีฐานะหน่อยเขาก็ไม่ทำเลยไม่เก็บเลยลำไยไม่เก็บเลยแล้วบอกไม่คุ้มเก็บไม่คุ้มกับค่าแรงที่เก็บก็ทิ้งมันเป็นอย่างนั้นว่ากันปีนี้จะมาดูใหม่ว่าจะเป็นอย่างไร
เนี่ยถ้ามันเป็นหลายๆปีทำยังไงจริงๆอยู่ลำไยของเราเนี่ยถ้าเราทำตลาดดีๆนะท่านผู้ฟังเราไปได้สวยมากเลยเราหาพ่อค้าดีๆมาช่วยนะหาส่งออกหรือแปรรูปต่างๆรองรับแต่เดี๋ยวนี้เราถูกผูกขาดกับจีนเนี่ยจีนก็เป็นพ่อค้าที่เก่งมากนะเขามีเทคนิคในการที่จะทำให้ราคาต่ำยังไงนะมาเป็นซื้อทำลายพ่อค้าท้องถิ่นยังไงให้พ่อค้าท้องถิ่นหมดโอกาสหาตลาดมาซื้อสินค้าลำไยแพงเสร็จแล้วถัดมาเขาปีหน้าเนี่ยเขาค่อยเริ่มที่จะผูกขาดการซื้อขายลำไยเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างนะจริงไม่จริงก็ท่านพิจารณาเอาแต่นี่เราก็ดูในเทคนิคของเขาเป็นอย่างนี้แล้วเราเองทำไมต้องหาตลาดเพิ่มใช่ไหมทำยังไงดีบางคนก็บอกต้องเตรียมคือการทำเกษตรต้องมีช่องทางนะไปเจอคนหนึ่งเขาก็เล่าว่าเตรียมมาปีที่แล้วเนี่ยมันแหมไม่คุ้มเลยว่าจะเก็บลำไยขายไม่คุ้มก็เลยคิดจะมาซื้อเครื่องมาอบลำไยเพื่อเป็นทางเลือกนะคือคนแบบนี้คือหมายความเจอปัญหาแล้วก็แก้ไม่ได้ไม่ทันแล้วก็จะมาแก้ในปีนี้จะต้องมีซื้อตู้อบลำไยเพื่ออบเองอะไรเองทำลำไยเป็นอบแห้งดีกว่ามันก็คุ้มเพราะยังไงก็ตามตัวเองทำเองแล้วก็ไม่ต้องไปใช้คนอื่นแล้วก็เสร็จแล้วก็เริ่มมาทำการค้าขายคือเขาก็มีหัวการค้าเหมือนกันนะท่านผู้ฟังได้คุยกับเกษตรกรผู้นี้เขาก็เป็นหัวการค้าคือเป็นผู้ประกอบการทำธุรกิจมาก่อนมองออกแล้วเขาก็มีทุนเขาก็เตรียมการแก้ปัญหานี่เขาก็รู้ว่าปัญหาจะเกิดในปีนี้จะต้องซื้อละเนี่ยปีนี้จะเป็นยังไงเพราะคือผู้ซื้อเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาก็คนบริโภคลำไยเขาก็แน่นอนเขาอยากจะบริโภคแต่ถ้าเขามีรายได้น้อยเขาก็ไม่สามารถจะมาซื้อได้เขาก็ต้องพยายามที่จะกินสิ่งอื่นแทนต่อไปนะทีนี้ระบบการที่จะขนลำไยไปขายในต่างประเทศมันก็ต้องมีระบบที่ดีการวางยุทธศาสตร์การค้าขายมันต้องเตรียมการหาทางออกถ้าปุ๊บในระดับประเทศต้องเตรียมนะท่านผู้ฟังทำถนนทางขายอย่างประเทศคู่ค้าของเรายังไงอย่างจีนเป็นประเทศคู่ค้าที่ซื้อลำไยกินมากเนี่ยเราเองต้องทำอย่างนี้มาวางไว้ให้ดีหาช่องทางเตรียมไว้คือแน่นอนเอกชนเขาทำก่อนแหละแต่รัฐบาลต้องเอื้ออำนวยทำถนนหนทางให้ดีทำรถไฟให้ดีเนี่ยมันต้องทันนะแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้รัฐบาลไม่ช่วยไม่อะไรมันก็ให้เอกชนลุยอย่างเดียวมันก็ลำบากทีนี้นี่คือการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นทีนี้ถ้าพูดถึงการขั้นที่5ก็คือการแก้ปัญหาในอนาคตอย่างตัวอย่างเช่นเราทำอะไรแล้วแต่เราต้องคิดถึงถ้ามันจะเกิดขึ้นอย่าให้ปัญหามันเป็นตัวที่เกิดขึ้นแล้วเป็นตัวที่ทำให้เราหาทางแก้แต่จากปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นถ้าเรารู้จะเกิดขึ้นข้างหน้านู้นนะเราก็เตรียมการแก้ปัญหาไว้ก่อนเลยเหมือนที่ว่าเราทำลำไยนะเราก็ต้องทำลำไยขายสดขายปีขายอะไรแปรรูปต้องเตรียมอะไรต่างๆคือเราจะไปเพลินว่าเราขายสดแล้วเนี่ยเราเขาเรียกเราได้ราคาแล้วก็พอใจแล้วไม่ต้องลงทุนทำอะไรอื่นคือเราไม่มีทางเลือกเราไม่เผื่อทางเลือกอื่นนะแต่ถ้าไม่มีคนมาซื้อเราล่ะเราจะทำยังไงเราก็มีทางเลือกอื่นใช่ไหมแต่เรามีเตรียมเครื่องอบลำไยไว้เนี่ยตัวอย่างนะมีไว้ก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ยนะลงทุนไว้มันก็เตรียมเป็นการช่องเขาเรียกว่าสร้างช่องทางเลือกในการแก้ปัญหาไว้เราอุ่นใจไว้เตรียมการเพราะบางครั้งเนี่ยอย่างเราเองเราคาดหวังว่าเราจะทำลำไยสดขายสมมตินะทุกอย่างมีพร้อมมีลำไยเราดีอะไรดีหมดเลยแล้วก็มีพ่อค้าจะซื้อดีแต่ปรากฏว่าคนเก็บลำไยไม่มีท่านผู้ฟังคนเก็บลำไยเป็นโควิดอย่างเงี้ยเราก็จะมาทำไม่ทำละเห็นไหมนี่คือเราต้องพิจารณาว่าอะไรที่จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการประกอบการของเราเรียกว่าปัจจัยพวกนี้เขาเรียกว่าปัจจัยประกอบการจัดการของเราต้องดูทีละปัจจัยว่าปัจจัยเป็นยังไงนะคนนะเงินมีพอไหมวัสดุอุปกรณ์เรื่องเครื่องจักรเก็บเกี่ยวมีไหมนะต้องคิดหาทางเลือกไว้ท่านผู้ฟังเกิดนี้คือมันต้อง
เตรียมการเหมือนกับเราเองอะทำไมต้องเอาตัวอย่างนะทำไมทหารต้องมีอาวุธหลายอย่างทั้งรถถังทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดปืนนะระยะไหนจะใช้อะไรต่างๆเมื่อไหร่จะใช้รถถังเมื่อไหร่จะใช้ลูกปืนประเภทที่เครื่องยิงระเบิดอย่างเนี้ยนะหรือใช้เมื่อไหร่จะใช้ปืนสั้นปืนพกนะที่จะต่อสู้กับศัตรูต่างๆมันก็มีเทคนิคอย่างนี้ท่านผู้ฟังว่าเป็นการที่เตรียมการไว้ระดับสงครามแบบไหนเตรียมแบบไหนอย่างไรต้องหัดมันคือเราจะคิดแบบแก้ปัญหาแบบเหมือนกับเราเรียนรู้ทั่วไปนะมาเจอปัญหาแล้วหาทางแก้อย่างเนี้ยเราต้องเปลี่ยนละเพราะว่านี่มันการแก้ปัญหาแบบเดิมมันช้านะมันถ้าเกิดปัญหาแล้วก็หาทางแก้แต่การแก้ปัญหาแบบนักธุรกิจยุคใหม่เขาเกณฑ์แก้ปัญหาคือทำยังไงปัญหาที่จะเกิดขึ้นไม่ให้มันเกิดปัญหาคนส่วนใหญ่ชอบแก้ปัญหาเมื่อเกิดปัญหาแล้วหาทางแก้แต่นี่เขาทำไม่ให้เกิดปัญหาเขาเตรียมการอย่างสมมติเราต้องการมีเงินสมมตินะเราเป็นผู้ประกอบการเก็บลำไยนะแต่ละวันเราก็ใช้เงินวันละแสนสมมติการแจ้งคนงานเก็บนะเป็นรายวันทีนี้เราก็ต้องแก้ปัญหาคือทำยังไงต้องมีเงินสำรองไว้ใช่ไหมหลายล้านทีเดียวเพราะเราเป็นผู้ซื้อลำไยเนี่ยหรือเป็นผู้เก็บลำไยเพื่อเอาเงินนี้มาจ้างคนงานนี่คือตัวอย่างเรามีเงินสำรองไว้ในการที่จะจ้างคนต่างๆมาเก็บแล้วก็ต้องหาคนไว้สำรองอีกนะแต่ละจุดเป็นยังไงในการที่จะมาช่วยการทำงานของเรานี่เป็นเทคนิคนะเราคิดง่ายๆทีละเรื่องเราเนี่ยมันก็เป็นวิธีการเพราะนั้นการเตรียมการไม่ให้เกิดปัญหานี่สำคัญมากเลยนะมันเป็นวิธีการที่ดีมากแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายมากสร้างความสำเร็จในการประกอบการธุรกิจเรามองไปข้างหน้าที่นี่เทคนิคพวกนี้เป็นเทคนิคของการผู้ประกอบการสมัยใหม่มีความรู้ในการที่จะมองว่าอะไรจะเกิดปัญหาข้างหน้านะเขาคิดเหมือนกับวันนี้เขาบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของเราเนี่ยเงินเฟ้อสมมตินะข้าวของแพงนะคนไม่มีเงินด้วยไม่มีงานทำไม่มีเงินเพราะฉะนั้นมันแพงคนก็ไม่มีเงินซื้ออีกมันก็เป็นโอ้โหมันการเศรษฐกิจเราแย่เนี่ยเราก็มองว่าทำยังไงในตัวเราเองก็ต้องพยายามเก็บเงินไว้ใช้อย่างประหยัดนะเราไม่มีรายได้สมมุติเราเกษตรกรไม่มีรายได้อื่นก็ต้องพยายามประหยัดจับจ่ายใช้สอยในการกินอาหารนะก่อนมันเศรษฐกิจดีเรามีเงินเยอะไปกินนู่นกินนี่ได้แต่นี้ไม่มีก็ต้องทำอาหารกินเองในครัวเรือนของเราคือภาคเกษตรนี่ยอมรับเลยว่าเป็นภาคที่รองรับแรงงานต่างๆรองรับผู้คนที่ลุยไปข้างหน้าไม่ได้ก็กลับมาสู่ภาคเกษตรอย่างนั้นทำแล้วเรามีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนอยู่ได้นะท่านผู้ฟังเราดูได้สมัยก่อนนี่ยอมรับว่าเราใช้พลังงานไม่มากนะมีตะเกียงมีอะไรแค่นั้นพอหรือมีเทียนไขนะกลางคืนแล้วก็ไม่เปิดไฟตลอดทั้งคืนเนี่ยใช้แค่ช่วงเวลาเท่านั้นมีไม่ขีดนะนอนก็ลงบ้านเรือนก็อากาศโล่งสบายนะน้ำก็มีในบ่อในอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้การใช้พึ่งพาปัจจัยทางภายนอกน้อยแต่คนรุ่นใหม่เนี่ยโอ้โหการเป็นว่าพึ่งพาปัจจัยภายนอกมากบ้านก็สร้างเป็นบ้านแบบถือก่ออิฐถือปูนอย่างเนี้ยลมก็ไม่โกรกเข้าไปมันก็ร้อนนะต้องใช้พัดลมแล้วก็มีไฟฟ้าแสงสว่างเข้ามามันถูกจริงแรกๆมันถูกนะมันถูกทำให้เราเคยชินเนี่ยเคยชินนี้ค่าไฟก็แพงขึ้นมันก็เลิกไม่ได้เพราะเราก็ต้องใช้มันตลอดใช่ไหมนะมันตัวอย่างในการที่เราต้องดูว่าเฮ้ยนี่คือเป็นเหมือนกับว่าเราเคยชินกับสภาพที่เราปรับตัวมาแล้วมันจะย้อนกลับไปเดิมก็ทำไม่ได้โลกมันพัฒนาเป็นอย่างนั้นตลอดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราเองในฐานะที่ต้องเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนตัวเราให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมสังคมเป็นยังไงอย่างวันนี้สังคมเศรษฐกิจของเราเป็นสังคมทุนนิยมเราต้องปรับตัวอย่างไรนะเราต้องมีทุนมีทุนเป็นตัวหลักเลยทุนประเภททุนเป็นตัวเงินก็มี
ทุนไม่เป็นตัวเงินก็มีทุนเป็นความรู้ต่างๆทุนเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เราต้องมาใช้เพราะถ้าเราไม่มีพวกเนี้ยนะไม่มีพวกทุนพวกนี้ที่ดีพอเนี่ยเราก็แข่งขันคนอื่นไม่ได้นะผลิตสินค้ามาก็ไม่มีคุณภาพไม่ทันสมัยอย่างนี้ทำยังไงนะยิ่งมีเจอปัญหาคือรัฐบาลเขากำหนดนะอันนี้กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรไม่พอมาตรฐานโรงงานที่จะจัดการกับสินค้าเกษตรตัวนี้ต้องมีมาตรฐานอีกเพราะนั้นใครจะเป็นพ่อค้าในการหรือผู้ประกอบการในการค้าขายสินค้าเกษตรนั้นต้องมีมาตรฐานทุกอย่างรองรับตัวเองต้องมีเพราะนั้นเพิ่มต้นทุนนะเพื่อจะการที่รัฐบาลจะยกระดับสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพนะเพื่อจะค้าขายกับต่างประเทศการมีมาตรฐานมันก็เลยกลายเป็นว่าบีบบังคับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ไม่สามารถจะมีโรงเรือนนะหรือทำการเกษตรแบบเก่าๆไม่ได้ละเดี๋ยวนี้การเกษตรต้องมีการประกอบการเกษตรที่ดีมีมาตรฐานอย่างนี้สมัยก่อนเราก็ประกอบการเงินก็ได้ค้าขายสินค้าเกษตรเดี๋ยวนี้ต้องมีละเพราะว่ามีมาตรฐานเพื่อการทำให้เรานั้นค้าขายสินค้าเกษตรได้แล้วทำให้เกิดการผลิตสินค้าดีๆขึ้นทีนี้เราเองเราก็ต้องดูให้โลกข้างหน้ามันต้องใช้มาตรฐานทุกตัวเลยใครไม่มีมาตรฐานขายไม่ได้ทำยังไงเราเองก็ต้องปรับตัวใช่ไหมเราก็ต้องเตรียมการให้เร็วที่สุดที่เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้เร็วในการใช้มาตรฐานเหล่านั้นเพราะโลกมันกำหนดแบบนั้นแล้วเราเองต้องมองโลกเหมือนกันว่าไม่ใช่ว่าเราอยู่ทวนกระแสโลกอยู่อย่างเงี้ยไม่สนใจเลยกระแสโลกก็เปลี่ยนไปไงก็มีมาตรฐานยังไงเราก็ทำการเกษตรไม่ได้ละผลิตมาแล้วสินค้าเราไม่มีใครซื้อทำไงนี่เป็นตัวอย่างนะท่านผู้ฟังเดี๋ยวนี้ไปเจอมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่เขามีมาตรฐานจริงนะท่านผู้ฟังมาตรฐานจริงๆเลยที่เขาตั้งไว้สูงมากเลยคนได้ตรงนี้ต้องมีมาตรฐานจริงๆแต่นี่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่กำหนดกันมาบางคนไอ้ผู้ตรวจก็เป็นอีกแบบนึงมันก็เลยมาตรฐานใช้ชื่ออินทรีย์เหมือนกันแต่มาตรฐานระดับหนึ่งเท่านั้นแต่มันก็ดีกว่าไม่มีมาตรฐานใช่ไหมเนี่ยเพราะนั้นการเรียนรู้ที่มันปรับตัวต่างๆเนี่ยมันต้องมองไปข้างหน้านะเราต้องรีบปรับตัวเพราะนั้นการแก้ปัญหาโดยการมองในอนาคตเนี่ยสำคัญมากนะท่านผู้ฟังโลกยุคใหม่เนี่ยมันเป็นโลกที่แบบทั้งมันเป็นโลกทุนนิยมที่มันมีการแข่งขันที่สูงนะแล้วใครจะมีความชำนาญก็ทำไปให้เต็มที่นะถ้าเราไม่มีความชำนาญก็ต้องรีบปรับนะเพราะมันถ้าไม่ชำนาญอยู่ไม่ได้เหมือนคนเลี้ยงหมูนะท่านผู้ฟังเลี้ยงหมูแบบชนิดที่หมูขุนในหมูหลุมอย่างเนี้ยเอาตัวอย่างหมูหลุมนะหมูหลุมอยู่อย่างเนี้ยแล้วก็เสร็จแล้วก็มีหมูอะไรก็ให้มันกินเพราะว่าไม่ต้องล้อมรั้วต่างๆอยู่อย่างเนี้ยนะถามว่าต้นทุนมันถูกว่าถูกนะถูกมันก็อยู่ในหลุมนั่นแหละมันไม่ได้ขึ้นมาไปไหนเพราะมันขุดหลุมไปอยู่นะอันนั้นกินที่นี้ถ้าเรามองถึงเรื่องสุขภาพสัตว์มันดีไหมมันไม่ดีใช่ไหมมันอากาศก็ไม่ไหลเวียนหมูก็ต้องอยู่ในหลุมนั่นน่ะนะมันกว้างๆเดินงั้นน่ะมันหายใจมาก็รับคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปอีกใช่ไหมมันผิดกับหมูที่เขาขึ้นคอกขึ้นอะไรต่างๆที่มันยกระดับการเลี้ยงที่มันได้มาตรฐานแล้วถามว่ามันจะแข่งขันไหวไหมนะหมูหลุมที่เขายกตัวอย่างมันต้นทุนมันต่ำจริงอะไรจริงแต่ทีนี้ค่าใช้จ่ายอาหารมันกินเป็นไงมันคุ้มกับลงทุนไหมทีนี้ผลิตมาแล้วมันขายไม่ได้ทำยังไงเดี๋ยวนี้คนบางคนก็เริ่มกลัวเรื่องความสะอาดอย่างเงี้ยมาตรฐานการผลิตเป็นยังไงนี่เราต้องคิดเพลินอย่าไปมองว่าเอาดีไว้ก่อนไอ้ถูกไว้ก่อนไม่ได้เดี๋ยวนี้มันต้องมีมาตรฐานเพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาข้างหน้าเนี่ยสำคัญมากต้องมีมาตรฐานนั้นวันนี้ก็ที่พูดรวมแล้วคือว่าลำดับการจัดการกับปัญหาในทุกๆขณะเรามีปัญหานะท่านผู้ฟังปัญหาที่เราเห็นกับปัญหาที่เรามองไม่เห็นเราการแก้ปัญหานั้นต้องแก้ทั้งสองอย่างปัญหาที่มองเห็นและมองไม่เห็นการเตรียมการรองรับยิ่งเกษตรยุคใหม่มันเกษตรยุคพัฒนาแล้วมีมาตรฐานต่างๆเราต้องเตรียมการในการแก้ปัญหาเหล่านี้และขณะเดียวกันในตัวที่เป็นปัญหาขณะนี้ที่เป็นรอบแวดล้อมการเกษตรของเราเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองสิ่งแวดล้อมต่างที่มันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนอีกแล้วก็สภาพของคนบริโภคเนี่ย
ก็พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนอีกเราต้องเรียนรู้และเข้าใจแล้วก็รีบจัดการนำความรู้นี้ไปปรับตัวในการแก้ปัญหาการผลิตของเราให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคนี่เรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องที่เราต้องฝึกในการเรียนรู้เพราะว่าเกษตรยุคใหม่ไม่เกษตรธรรมดานะท่านผู้ฟังเป็นเกษตรที่เราต้องมีความรู้นะที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการเกษตรเพื่อชีวิตดำเนินรายการโดยอาจารย์พิชัยคงพิทักษ์เนื่องในวันคล้ายวันกำเนิดครูบาเจ้าศรีวิชัยและครบรอบ144ปีในวันเสาร์ที่11มิถุนายน2565นี้มูลนิธิครูบาศรีวิชัยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนชายไทยผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและศรัทธาครูบาเจ้าศรีวิชัยสมัครอุปสมบทเป็นพระภิกษุจำนวน9รูปเป็นเวลา9วันเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นรุ่นที่23รุ่นเสริมสรรพมงคลอุปสมบทณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วเข้าไปฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดร่ำเปิงตะโปธารามผู้สมัครจะต้องมีอายุ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เกิน45ปีไม่เคยอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาก่อนต้องเข้าฝึกต้องจำคำขออุปสมบทได้ไม่น้อยกว่า4ครั้งและต้องอุปสมบทได้ครบ9วันไม่ต้องมีรอยสักที่อาจทำให้เสียภาพลักษณ์ของพระภิกษุสงฆ์ผู้อุปสมบทไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่อาจจะร่วมบริจาคตามแต่จะมีจิตศรัทธาได้ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดและสมัครโดยตรงที่พระครูวินัยธรชัชวาลชวนะปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทร0818828129หรือที่นายพยูนมีทองคำประธานกรรมการมูลนิธิโทร0897007939ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันศุกร์ที่13พฤษภาคม2565นี้ที่ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรม
นำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชม
เยาวันนุงเยาบ่เหมือนคนอื่นโหก็โล่นนุงผ่าเลิงนุงผ่าก็เลิงยังเหมือนเปิ้นพระยาจอมเมืองก็มีความสลางสังกาก็เลยสอบถามสามเณรก็ตอบว่าเฮานี่เป็นสามเณรเนอะนี่นะพญาเจ้าเมืองก็ถามว่าท่านเป็นสามเณรอย่างไรท่านเกิดที่ไหนวะสามเณรก็ตอบว่าโอ้เฮานี่เป็นสามเณรเพราะพระพุทธเจ้าบวชให้เฮาเนอะนี่เนาะโอ้พญาก็เลยถามเนาะพญาเจ้าเมืองก็ถามว่าพระพุทธเจ้าของท่านอยู่ที่ไหนนี่กะสามเณรก็ตอบว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายาวานโน้นนี่นะพญาเจ้าเมืองก็เลยถามว่าป่าอิสิปตนะมฤคทายาวานเนี่ยไกลก่อนี่นะเพิ่นถามมาดิอ่ะซะนะสามเณรก็ตอบว่าไกลพอสมควรเน้อท่านพญาเจ้าเมืองเอ้ยพาไปเดินเท่านี่ก็หลายคืนหลายวันเนี่ยถึงจะถึงนะพญาก็เลยถามว่าแล้ววันนี้ท่านมาจากที่ไหนมาได้อย่างไรนะสามเณรก็ตอบว่าโอ้เฮาเนี่ยจากป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเหมือนกันนะลูกต่างปูนออกมานะพญาเจ้าเมืองก็เลยถามว่าโอ้ทำไมท่านถึงเดินเร็วถึงไปอย่างนี้ทำไมท่านถึงเดินเร็วยังมาเจ้ามาจีออกจากวัดล้อมุนเราจะล้อมุนอันนั้นมันรถเนาะก็ออกมาขี่โมงลำเลยนะที่3ที่4โมงก้าเนาะพญาเจ้าเมืองถามสามเณรก็ตอบว่าโอ้ท่านพญาเจ้าเมืองเฮานี่ก็จบชานหลายจั่นเฮาเหาะมาไหนนะเฮาชานมาไหนเฮาเหาะชานโยนหนทางใดเฮาเดี๋ยวนี้เฮามีวิชาเหาะนะยังแควนหน่อยเฮาได้ขี่เครื่องบินเปลืองน้ำมันเลยเสียได้เฮามีวิชาได้ลงได้เฮาไปไหนก็เหาะอ้อยนะมันเปลืองน้ำมันก็แป้งนี่สามเณรก็ตอบว่าเฮานี่เหาะมาเนี่ยทางอากาศเด้อกำเดียวก็มาถึงแล้วอีดอกพญาเจ้าเมืองก็ตอบว่าโอ้แล้วเฮาก็อยากจะหันพระพุทธเจ้าถ้าเฮาจะไปน่ะจะไปถึงก็จะให้นะสามเณรก็ตอบว่าโอ้ถ้าท่านพระราชานี่จะไปนะก็ต้องคิดว่าไปถึงหลายวันเนอะหลายวันเลยคืนอยู่นะพญาก็ถามว่าป่าอิสิปตนะมฤคทายวันมันอยู่ที่ไหนอยู่ไหนบ่ฮู้นี่จะได้ก็ขอท่านน่ะไปสูงใดปนานนี่มันจะปนานพญาเจ้าเมือง พญาเจ้าเมืองนี่มันข้าพเจ้านี่อยู่กันในปราสาทราชวังนี่นะอยู่ในเขตพระราชฐานเนี่ยไม่ได้ไปไหนก็ไม่แล้วไม่ได้ออกกำลังขอเตี้ยวป่ายก็ร้อยนะขอท่านสามเณรไปสูงงานกำล้อสามเณรก็ตอบโอเคตกลงสามเณรตอบว่าถ้าอย่างนั้นในพระมหาราชถ้าพระมหาราชปรารถนาจะไปเนี่ยข้าพเจ้าอาตมาเนี่ยก็จะไปส่งเนอะนะพญาเจ้าเมืองก็ปุตรู้กรรมนี่ก็มีใจป่าปืมปีติตื่นตันใจว่ะที่จะได้ไปปบไปกราบไหว้พระพุทธเจ้าถึงกับสละบ้านเมืองทรัพย์สินสมบัติพระราชทานถึงหมดหืออันพญานะเอาหือพุทธตระกูลประมุขนะแล้วก็พญาก็เดินป่าเข้าป่าโลมกับดึงสามเณรก็เดินทางกันไปเข้าสู่ป่าไม้สีเล่าเก้ากำป่าเลิกดึกนะป่าข้าดงถีไปไปถึงดงไผ่ป่าไม้อันกว้างใหญ่เนาะมีสัตว์สิงหิงหอยหลายอย่างวอกกลางนางนีเสือสิงกระทิงแรดมันมีหมดก่อนมันอุดมสมบูรณ์เนาะอุดมสมบูรณ์ไปอยู่หลายวันหลายคืนผ่านไปพญาก็เหนื่อยเนอะนึดเหนื่อยเมยล่าแข้งขาก็แข้งล่าขาซึงหมดเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดพอพญาในเปิ้นบ่เคยเดินป่าบ่เคยออกกำลังอยู่กับบุญพระศาสตร์7ย่านนะพอนานเข้าพญาก็เดินบ่ไหวเดินบ่ไหวแล้วเจ้หือพญาก็พระราชดำเดินก็พระราชดำเตียวเดินเนาะเตียวไว้ก็แล้วง่ายดิเตียวบ่ไหวน่ะพระราชดำเนินบ่ไหวหัวเข่าบ่ดีแล้วนี่นะมันเตียวบ่ไหวแข้งขากูการดามโมแล้วนี่แล้วก็เดินเข่าเนี่ยคุบเข่าแล้วก็เดินเข่าไปเดินเข่าไปอย่างนั้นพอนานเข่านานเข่าก็เขาก็เดินบ่ไหวแล้วเนี่ยเขาก็บ่รู้จุจ้ำว่าได้มันถูกกดินหินทรายก็ก่อนนั่งค่อยๆนั่งว่ะก็มีความเป็นเนาะ
พญาก่อนนั่งแล้วขยับตัวไปตัวหน่อยไปตัวคืบตัวเด่มไปตัวหน่อยนานๆเข้านั่งขยับก็ไม่ได้นะไปทีละหน่อยก็บ่ไหวแล้วนะเลี้ยวพญาก่อนนอนเอาอกเลินถลายไปวะที่หน้าแผ่นดินก็เลินถลายไปตัวหน่อยวะพญาก็ใจความเปลี่ยนจุนว่าไปถึงที่อยู่ที่ประทับของพระพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าท่านมาจากไหนดูก่อนอุบาสกท่านเดินทางมาแต่ไหนอยู่บ้านใดเมืองใดถึงมาที่เฮาที่นี่นะเนาะพญาเจ้าเมืองก็กราบไหว้สาพระพุทธเจ้ากราบทูลว่าเฮานี่มาจากอันจักรวตินครนี่เฮานี่เป็นพญาเจ้าเมืองสละหมดย้อนว่าใครมาเข้าเฝ้ากราบพระพุทธเจ้านี่แหละนี่นะพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าทำไมท่านจึงเดินมาก็ทำไมเอาอกเลินตามถลายหน้าดินมาแผ่นดินมาอย่างนี้นี่นะพญาก็ตอบว่า พญาเจ้าเมืองก็ตอบว่าโกเฮาเนี่ยที่แรกก็เดินโดยแข้งขาเนี่ยนะข้างแรกก็เดินปุดโต้คล่องแคล่วว่องไวก็บอกว่ามันจะไกลเนาะเดินเข่านานเข่าก็เหนื่อยนะเหนื่อยเดินบ่ไหวก็เลยเดินเข่าไปเข่าก็บ่ไหวนะก็เจ็บหัวเข่าทั้งหมดนี่นะเจ็บหัวเข่าและฝ่ามือดูแล้วก็เลยนั่งขยับไปทีละหน่อยนานเขาก็ปวดหลังแล้วเจ็บเอวปวดหลังก็เลยนอนเอาอกถลายไปเตือนหน่อยเจ้าปวายาก็เดินโดยโดยนอนอกเอาอกถลายไปตัวหน่อยไปตามเนื้อหนาเป็นดินไปถึงตีเพราะอยากเข้าเฝ้าอยากหันพระพุทธเจ้าแทบขาดใจพระพุทธเจ้าก็เลยกล่าวว่าดีแล้วสาธุแปลว่าดีแล้วท่านมีความเปลี่ยนอย่างนี้แล้วต่อไปภายภาคหน้าก็จักได้เป็นพระพุทธเจ้าแถมองค์หนึ่งบุตรดูโอ้พอมันมีความเปลี่ยนดูจะได้เป็นพระเจ้ากันกะเป็นพระเจ้าหยังชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรนี่อีโดจึงซึ่งจักมาเกิดในภายหน้านี่นะพญาหู้ก็อยู่อุปถากเนาะหู้แล้วก็ดีอกดีใจก็เลยอุปถากอยู่กับพระพุทธเจ้าจุนสิ้นพระชนนี่แล้วก็ไปเกิดในสวรรค์จันดุสิตเป็นเทพบุตรชื่อว่าศรีอริยเมตไตรเทพบุตรจบสดาญาโยม ยาวไปหน่อยเนาะสดาเนาะก็เขาทานเลยอันนี้ก็เป็นนิทานธรรมอภิชัยขาวปีเนี่ยครูบาเจ้าศรีวิจัยวัดพระพุทธบาทผาหนามตำบลป่าไผ่อำเภอลี3 มีนาคม 2547ดูได้รับความอนุเคราะห์จากแม่น้อยกาดนัดนี่นะเปิ้นสูงมาเมื่อละตุลุงก็มาศึกษายังมีแถมหลายอยู่ยังจะมีนิทานแถมหลายอยู่ที่ตุลุงจะได้มาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะเป็นวิทยาทานแม่น้อยอันนี้ก็ขี่ได้ก่อนนิทานเรื่องนี้ขี่ได้ก่อนถือว่าได้เล่าไปแล้วการอ่านมันจะเล่าซ้ำเนาะพญาเจ้าเมืองใครไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปป้าสามเณรอยู่นั่งอยู่นุ่งสูทก็เหมือนเปิ้นสีเหลืองแล้วไปโกนผมเยอะอีกก็เลยกระจ่างแจ้งขึ้นมาเนาะแล้วนั่นสราญาโยมตีเป็นว่าผ่านสังกาก็ไปทำอย่างเนาะผ่านสังกาก็ไปทำอย่างหนึ่งแต่อันนี้ก็พญาจักรพรรดิสังกาเนาะนะแล้วก็สราญาโยมวันนี้เป็นวันอังคารเนี่ยเบิดก็ฟังสามเณรเอาหลักปัญโยนันสถาเมื่อคำยามคืนนะถามว่าฟ้ามแม่ฟ้ามห้องนี่นะถ้าเมื่อคืนในเช้ากว่าสถานีกันสถาไปปุ้นถึงไอ้หนุ่มหน้าเหลืองครับว่าสีคำเรดิโอปุ้นมดเมืองนานเมืองแปรพะเยาเจียงไฮ้ไปมดสถาแต่วัดตุลุงเดี๋ยวนี้ก็มันป้อมมีไกด์แต่มาหมู่ปีหมู่น้องเขาเนี่ยเนาะตามเมืองฟางองค์ขลงในเมืองเมืองแม่แจ่มกะโซนไต่นี่ก็ดีละพอดีนะมาอู่มาจ้ากันฉะนั้นก็วันนี้เป็นวันอังคารคืนละนี่ก็เป็นวันจันทร์นี่ก็ครูบาดอยนี่เปิ้นได้จัดรายการก็คืออาจารย์มหาเสาแก้วเปิ้นได้จัดรายการเต้นเนาะ
เขาประกาศทำการนอกสถานวันที่19 พฤษภาเนอะ19 พฤษภานี่ก็เป็นวันอายุวัฒนมงคลครบรอบ76อย่างของมันเนี่ย76 ปีนะของพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือว่าครูบาดอยนะเจ้าอาวาสวัดพระธาตุม่อนจอมพอเนอะเปิ้นก็จะครบอายุ76มาเนี่ยเนาะของตุลุงดอยหรือว่าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอเปิ้นก็จะจัดนะแล้วก็ศรัทธาเฮาก็ไปมุทิตาจิตแล้วก็โดยเฉพาะพระสงฆ์เฮานี่นะเปิ้นบอกว่าทำมาก็มาโดยจิตโดยใจมันต้องอ้อมสังมาเป็นมุทิตาเนอะหันหน้าหันตาก็พอดีแล้วอีนะมันต้องไปเอาอย่ามามันต้องแปลงสังอย่ามาซะอย่างไอ้นะเปิ้นว่านะอันนั้นก็วันที่19 พฤษภาเป็นวันเกิดหรือว่าเป็นวันจะร้องอายุวัฒนมงคลก็เพิ่นจะมีสืบชะตากันเนี่ยกันเนาะไปแสดงมุทิตาจิตแล้วก็ไปรวมกับครูบากับตุลุงเนาะไปสืบชะตาด้วยกันที่วัดพระนอนวัดพระธาตุม่อนจอมพอตีเวียงป่าเป่าวันนั้นเพิ่นก็ไปแวกันนะตุลุงก็ปิกตัวท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลังจากที่ว่าไปนอนปุนได้2 คืนเนาะตีสันโตนะโตก็ตั้งปุนเปิ้นก็มีการวางศิลาเลยก็คุณนักคุณลายโดยศรัทธาญาโยมทั้งหลายแล้วก็ศรัทธาเปิ้นก็ปิ้นกันดีเนี่ยคุณนักคุณลายปอหลวงนี่เปิ้นเอาใจใส่ดูแลปอหลวงหนุ่มอยู่เนอะปอหลวงประดิษฐ์นะถาคำมั้ยกะตัวลุงออกรายการเจ้า3 โมงมาโอ้ย่ำเต้นออกรายการเปิ้นมาแล้วเต้นจบรายการเปิ้นมาแล้วโอ้เปิ้นใจใส่ดีแล้วก็จากหันก็ไปนอนห้วยไม้เดือแต่คือแล้วในสกาย3เปิ้นเคยถามว่าอันที่ท่านไปว.4 ที่อำเภอเวียงป่าเป้าไม่ทราบว่าบ้านอะไรหมู่บ้านอะไรลุงกึดไหนก็ไม่ออกกึดเพชรวิจันทร์มื่นว่าเป็นว่าเฮาต้องเอาห้วยน้ำหน้าห้วยไม้เดือเป็นบ้านเป็นน้องกะเหลียงนะโอ้นั่นก็ไปนอนกลางคืนนะรับดีเนอะรับดีแต่รุดโลกเลยกะแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตมียังซักอย่างนั่นที่หันนะปรากฏว่านอนรับดีแล้วก็นอนกันหลายมีพระครูสุเมธพองพระครูกัลยาณปาโมทพระครูสถิตสารคุณพระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ยกะแล้วก็มาตั้งพระครูชลทานพิทักษ์กับลูกศิษย์เปิ้นตวยนะแล้วก็แถวตังตุปีเอ็มเขาตุปีอ้อยเขาเนี่ยตุปีบุญเขาเนี่ยตังวัดพระนอนม่อนจอมพอครูบาเปิ้นได้ไปโดเอาลูกศิษย์ไปครูบาดอยเปิ้นได้ไปแล้วก็มาตังท่านพระมหาเสาแก้วโดท่านมหาสมชาติชาตปัญโยโทปอหมูโดเนาะคุณหลวงคุณหลายแจกรางวัลกันเนี่ยบ่โตวิทยุก้ามจังไกนะทั้งเลิงกะได้กันกูครอบครัวเนาะอันนี้ปิ้นไผนี่เจริญปอนจ้าอยู่ตั้งไรไหมอยู่จำตองจ้ะไม่เร็วจำตองของเปล่าจำต้องของเป้าเนาะแม่ยังแม่แก้วจ้ะมีแม่แก้วมีแม่แก้วเนาะแม่แก้วนามสกุลยังแม่แก้วกันทวังจ้ะฮะนามสกุลกันทวังกันทวังตะปูนก็มีแต่ตอนนี้ก็มีเนอะกันทวังห่วงเป้ากันทวังฮะห่วงเป้าจอมตองก็กันทวังก่อนนามสกุลหมู่11จ้ะหมู่11เขียนแล้วแม่แก้วกันทวังหมู่11จอมตองห่วงเป้าจอมตองมาตอนนี่นะฮะเขาบ้านมาตอนนี้ติดแล้วรอตันแล้วล่ะแม่เลี้ยวไปยำตันเนี่ยหลังไม้กันทั้งท่านนี่นะแม่เลี้ยวบนยังโทขนาดไปยำตันเนี่ยแม่ใจเขาก็บนขอบคุณแม่แก้วเนอะขอบคุณแม่แก้วเนอะสาธุมาเป็นข้างแรกก้าเนี่ยถ้าโทเป็นข้างแรกเนาะแม่แก้วนี่มันก็ได้ยินฟังถึงวันเนาะได้ยินสักเดินในแม่แก้วคงเป้าแม่เลี้ยวก็ไอ้นี่ได้ยินกับแม่เลี้ยวแม่โบคีเขาแม่โนนเขาแม่อัมไพแม่อัมไพเขานะปอฐานนัดเขาเนี่ยมีกะน้องเบลรอบ2ไปครับผมวัน104ได้ยินตั้งแต่4 โมงเช้าแล้วครับ
นำบุญเราควันเหมือนกันนะเนาะสุมาเลยครับนี่นะครับผมขอบคุณน้องเบลเนอร์สาธุสาธุโทษเจ้าไฟฟ้าถ้าจะดับนะตัวลุงก็เช็คระบบนะยายพรโทรมาอยู่ใจไอ้ยายมันดังอ่ะก็เปิ้นดังก็ดึงบัตรดึงเบอร์ยายพรยังดังไงเนาะพี่ว่ามันดังเตะการไปโตดยายพรกับพิญญาเนอะจันเตก็อาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเนี่ยเปิ้นอาจจะไปบ้านเปิ้นเนาะโยมมันดาเปิ้นเสียแก่ชีวิตไปก็จะได้ไปโลมบุญเนาะไว้อาลัยโดยเปิ้นเนอวันที่12นะวันที่12นี่ก็จะไปปุ่นก่อนไปนาเหลืองนาเหลืองปุ่นก่อนเนาะเมืองนานก่อนเสียศพปุ่นแล้วก็พดมาถึง4 โมง4 โมงก็จะมาแวที่เนี่ยกะตีลำปางนะก็อาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตเนี่ยก็เปิ้นอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเนอะสถาตุเจ้ากุต้นขนาดตุลุงลูกเจ้าไว้นะเปิ้นยังลูกเจ้าหรือตุลุงก่อนเปิ้นจะเอาตุลุงทองออกเจ้าให้หน่อยนึงจบตุลุงทองตุลุงก็เปิดเพลงฮับเลยเปิดเพลงฮับแล้วก็ท่านอาจารย์สมุก็จะได้รับนะเปิ้นย้ำได้รับตัวนั้นตอนเปิ้นเสริมสัญญาณพอตุลุง2 ชั่วโมงเนาะเปิ้นจะรับตอนนั้นเนอะสถาเนี่ยถือว่าเป็นความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จการเปิ้นลิงสัญญาณการเปิ้นกดก็เฮาก็ไม่ได้ฟังอย่าเอ็นนี่ยายพรโทรมาดิก็ตุลุงก็จะโหลดเปิดสายแล้วเนาะจะโหลดเปิดสายเลยพี่น้องจอมทองก็โทรมาแล้วแม่แก้วกันทวังในนามสกุลของพระครูสุทัศน์กันทวังอยู่บ้านแซมนะเปิ้นเป็นปอจานมัคคณายกบ้านวัดปัตตานนะเป็นครูเก่าด้วยครูบำนาญเงินเดือนแปลง089-955-6506กันได้ฟังแล้วก็โทรมาเช็คคืนเช็คสายหรือว่าจะแจ้งผลการหับฟังก็ได้เนาะเอามาแถมแล้วอันนี้ตันใดจะเข้ามาใหม่เด้อรุดไปแล้วเข้ามาใหม่ตัวลุงย่ำเต้นหับตัวละมันรุดไปเด้อเข้ามาใหม่ก็ในวันที่15นี่ก็ศีลหน้านี่ก็มีงานบุญหลายตีเนอะเจ้าก็แม่แก้วก็ว่าตีวัดนี่ก็มีเนอะตัวลุงขวงเป่านี่นะขวงเป่านี่เปิ้นจะมีงานบุญทรงน้ำพัทธาตัวเนี่ยวัดขวงเป่านะแล้วเปิ้นจะต้านโฮงโลงด้วยเนอะก็ประกาศให้เปิ้นเนาะขวงเป่านะเจริญปอนครับอาจารย์ครับตัวลุงครับบ่ลงวินะอยู่ทั้งบุญได้ยินเนาะเจ้ามันดักครับเจ้ามันดักกรรมนึงกะนั่นกะมันจะมาอะไรเนี่ยอันเจ้ามันไฟฟ้าดับนะกะไฟฟ้าดับแหละเดี๋ยวนี้ติดแล้วอยู่ดับไฟว่าจะพังกันนี่ดีแล้วเนาะฝุ่นโต๊ะบ่ลงวินฝุ่นโต๊ะน้ำบุญกำลังหาที่เดียวดิฝุ่นโต๊ะสิตอนนี้ก็แดดแสลเด้อฝุ่นโต๊ะมีมันแดดไปแล้วเจ้านี่มืดมากรรมกับฟ้าห้องก็ลึงกรรมนะก็วันนั้นก็โต๊ะลายนี่หลวงพ่อว่าตุลุงมาเดี๋ยวนี้ยังอยู่อันปูนอยู่นี่อยู่เวอันไฮเนี่ยก็ห้อยไม้เดือเนาะวันคนได้พูดเนาะเป็นนอนบนน้ำคืนเนี่ยบุรับดีบุโรอย่าเป็นปุ๊บเสร็จวางนี่ยาวดีเหรอนะกาวเดี๋ยว12อย่าไปลมบุญไปนั่นแหละนะไปหอมศพวางนี่เนาะหอมศพก็โจยเปิ้นไปอันนั้นเนาะคืนบุญก็โจยกันไปขอบคุณพลงวินเนอะไปจ้าก็เฮามันสายวิทยุจะฮื้อก่อมดีเนาะวันนั้นก็บั่นเวงเปิ้นมีงานท่านพระครูปัลลัดก็โทรมาก็ไม่ได้ไปนะขออนุญาตเปิ้นเฮแล้วก็ท่านพระครูสังวรยติกิจเนี่ยเปิ้นก็ลูกศิษย์เปิ้นหรือว่าพาลูกวัดเปิ้นมรณภาพเปิ้นก็นิมนต์ไปช่วยงานก็ขออนุญาตเปิ้นเฮก็ไปพวกสันต่อเนาะสายวิทยุฮื้อก่อมดีเนาะเอาก็มาทางซ้ายนี่ก็เลยติดซอยหอยตามครูบาอาจารย์ไปอันนั้นนะสดาญาโยมทั้งหลายเนาะปีหน้าฟ้าใหม่ก็ว่ากันแถมกรรมนึงเกินสำหรับงานบุญประเพณีแต่ละตีแต่ละแห่งประเด็นนี้เพิ่นก็อุ่นญาติแล้วเนอะเพิ่นก็เปิดวัดกันจัดงานกันได้แต่ว่ามีมหรสพได้นะวัดพระธาตุโดยน้อยก็ศีลหน้าเนี่ยนะจะยกยอดชัดโดยสืบจัตตาโดยโสนพระตาเปิดงานวันคำแต่ไม่มีลิเกพระจะมารวมทำบุญก็มาได้เนอะสถาวัดพระธาตุโดยน้อยนี่มันมีประตูวัดขึ้นมาก่อนถึงมาถึงเลยนะแต่เจ้าก็มีปีไอทหารเขาเนี่ยไปมาเวียนตีนกันเจริญปอนไหว้พระเจ้าตุลุงไม่เอามอนะ
ฝนตกก็ โอ้ฝนตกหลายอ่ะโอ้ดีเลยก็ไม่อมรเจ้าได้กินที่อยู่ไม่กรรมอ่ะกับแป๊บยังอันตรายกว่าพิษกรรมเนอะโมฝนลมมาน่ากะมันเหมือนกันได้ทั้งวันทั้งมาตกทั้งตกเลยตั้งนี้มีหอแดดแสลเด้อตั้งแต่วันปดมาตกขึ้นแดดเนี่ยเนาะตั้งวันออกนี่ขึ้นวันนั้นมันก็ตกปอดใจแล้วนะวันนั้นนะโอ้ดับปิดหอไปจัดแล้วเจ้านี่โตเราจะลุง4 โมงมันสวยๆหน่อยเดียวตกบ่ล่ะเจ้านี่หาใหญ่ได้รับเจ้าฮัดตื่นตกกันแมงมันตกไปเลยเลยกินเป็นต้องหน่อยจ้ะพี่ย่าจุ่มเย็นเนาะมันเจอไอ้น้ำมันไปอยู่ข้าวไปอยู่ตกกับมันเขาจะต้องว่าขอบคุณแม่อมรเด้อไปไม่ว่าคืนทำจับเด้อคืนน่ะลุกลิกไปคืนมันทำจับเนี่ยฮะแม่อมรกูเดินในแจงจะดีละเจริญปอนฉันพระครูโอ้เดี๋ยวเป็นพระครูละเจริญปอนอันนี้มันดวงดีน้ำรัดนะแม่ดวงดีดูเนี่ยมันดวงดีน้ำรัดเด้อน้ำรัดเนาะฟังชัดเจนดีเนาะไม่เจ้ากันยังในบริเวณนี้มันมาตีปีหยังติดก็เพิ่นฟังแล้วก็ดีแล้วเพิ่นติดได้พองมันติดมันก็เพิ่นติดได้พองอันนั้นปีหยังติดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ก็ติดแล้วแม่ใจไปก็โทรมาพิ้นเติมเจ้าก็แม่บุญปันก็โทรมาหลังไม้แม่บุญปันก็ซบเตเปิ้นก็จะมีงานเนอะเปิ้นก็จะมีงานเหมือนกันลุงฟังถึงวันดีแล้วแม่ดวงดีนำรัดเด้อขอบคุณเด้อจากนำรัดบุญรักษาเด้อสาธุ08995565506นี่ก็ลองโทรเข้ามาเนี่ยเวลาตุลุงหลายอยู่แหละโทรเนาะก็นึกว่าพี่น้องตั้งองค์ขลงในเมืองบ่ได้ยินเนี่ยก้าเป็นว่าไฟฟ้าดับน้องเบลโทรมารายงานขอบคุณน้องเบลหลายๆเด้อเพราะว่าเปิ้นบอกว่าเดี๋ยวนี้ดังแล้วเด้อนะตั้งองค์ขลงในเมืองทำเด่นเต้นได้ยินตุลุงเตดทำสกรรมนะทรงแหลกเนาะแล้วก็เรานิทานทรงหลังนิทานก็มีทำหลายเรื่องอยู่นะวันต่อไปก็จะเอามาเล่าหนึ่งแถมแล้วก็คืนนี้ก็บัดนี้ลืมเด้อเกมน้ำมุนนะลงเนอะเกมโขดน้ำมุนโขดขาวไว้ดีๆแล้วก็เอาสายต่อจากวิทยุมาที่ก็มามัดคอน้ำโขดหันนั่นแล้วยกมือไหวเปิ้นจะสวดที่ยายมนสาธยายมนสื่อโพลาจัตตาไปหันมดเหมือนกับเขาอยู่ในเหตุการณ์จำลองจริงนะคนนั้นไปเกณฑ์มามัดมือก้ามสังการอาจารย์เน้นหลักเปิ้นจางสั่งสรรค์นะเป็นสีสันเนอะนี่นะมาทำสายหนึ่งเจริญปอนจ้าค่ะภาษาจ้าสลุงแม่สลินทิพย์อ่ะเจ้าฟังกันแล้วเนอะดีกะโอ้แม่สลินทิพย์วันนี้ผมมีทางเฟซกันเลยเปิดแอปฟังอ่ะเจ้ามันเป็นยังมานั่งตรงมันมีเฟซนะเจ้ามันหันนี่อ่ะเจ้ามันมีเฟซเจ้าหาแล้วมันช้ามันไม่เห็นเปิดกับมันได้เท่าไหร่ก็เลยเปิดแอปฟังเอาไฟเห็นในเปิ้นนั้นมันเจ้าไฟฟ้าดับนะคะเจ้าเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินแล้วเนาะมันฟังได้อยู่เจ้าชัดเจนดีเจ้าโอ้เดี๋ยวแม่สลินทิพย์บุญเลิศเนาะเจ้ามันกำลังใจนะเจ้าขอบคุณนะแม่เด้อบุญรักษาเด้อเจ้ากาไว้สาเจ้ากรุงเทพปุ่นน่ะเนี่ยไอ้แม่เปิ้นโทรมานี่นะเมื่อก่อนเพิ่นก็อยู่บ้านเฮาเนี่ยปุตโตเข้ากำมอนฤาษีนี่เพิ่นมากุเตอบางทีก็มานอนเนี่ยปริวัติกรรมนี่นะเพิ่นก็ยังบ่าลุดไปไหนเพิ่นก็ฟังรายการครูบาอาจารย์ตลอดแล้วก็โทรมาทุกรายการอ่ะคุณแม่สลินทิพย์บุญเลิศเนาะจากกรุงเทพเจริญปอจบไปแล้วเนี่ยอันนี้นะเอาเข้ามาใหม่เด้อย่านฮะ2เตือแล้วเด้อสายนี่นะเดี๋ยวเข้ามาใหม่เด้อ08995565506เนี่ยโทรกันเข้ามาส่งกระแสเสียงไปทางอาจารย์สมเพชรปัญญาโนด้วยเนอนี่ก็พอก้อยดูแลครูบาเปิ้นออกโรงยามาใหม่นะพักฟื้นเนาะขอส่งกำลังใจหลวงพ่อได้มีกำลังแล้วก็มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมาเนอไหวสาในบารมีของหลวงพ่อพระอาจารย์สมเพชรนี่เปิ้นก็พอก้อยดูแลตลอดเจริญปอนแค่ไม่จ่าจ้าเพื่อลุงแม่สีทอนไงเสียงป้อยดีนะแม่สีทอน
ฝนตกกับตุลุงมีตกเหรอแดดแสลเนอะตกสิแดดแสลเนี่ยเจ้ามือมาจะดีอ่ะเกิดตำปูนี่ฝนตกจริงๆเลยเนี่ยฝนตกนี่ตำปูนี่ตกดีแต่กับทางใจปราการตามเมืองฝางกว่าน่ะจ้าชัดเจนดีเนี่ยวันนี้นะโอ้ขอบคุณเนอะแม่สีทอนเนอะจ้าไว้สาเจ้าสาธุอันนี้ชัยปราการมาแล้วเนาะบึดก็โทรมาที่สัมมาเนตเอาหลักคำเนอะปัญโยนันเมื่อคืนบึด2 ทุ่มถึง4 ทุ่มตัวลุงก็ติดตามตลอดกูต้นกูองอ่ะคือแล้วก็ฟังท่านพระมหาเสาแก้วนะฟังคุณหลวงพ่อไมตรีทำก็อู่โมนจ้าวานเนอะเข้าเวสโกวัดพระพุทธบาทตากผ้าโอ้เปิ่นอยู่ในคืนสีขาวห่อตยก็สินหนาเนี่ยเนอะสถานเนอะสินในกันเนาะสินวันที่22 23วัดพระพุทธบาทตากผ้าเปิ่นก็จะมีจัดงานเหมือนกันเนอะจัดเป็นการภายในพระจะไปลมทำบุญกับวัดพระพุทธบาทตากผ้าก็เหมือนกันเนี่ยนะปิศท่าโลมโทรไปเหมือนกับวัดปัทธาโดยหน่อยนะพระจะไปจะมาวันใดก็ได้มาไปปิ้นเจ้าภาพนะฮับโพงตาลก้าไอ้น่ะเนาะไปปิ้นเจ้าภาพสังก้าเนี่ยดูเหมือนจะปิ้นสังนี่80 กว่าสังก็แห่เนาะสังละ1,000 แต่ที่วัดปัทธาโดยหน่อยนี่มีอยู่21 สังเต่ากุลปอนะที่เปิ้นจะสืบชะตาครูบาอาจารย์เนี่ยนะสังก็ 1,500 บาทนะที่วัดปัทธาโดยหน่อยแต่ที่วัดพระบาทนี่เปิ้นตัวเจ้าหลายเป็น80ปลายเนาะเอาสังละปันพระบาทตากผ้าก็ดีวัดพระธาตุโดยน้อยก็ดีวัดน้ำบ่อโลงก็ดีเป็นวัด3 ปีนอกเนอะสถานเนอะวัดนั้นน้ำบ่อโลงนี่เป็นอ้ายเก่านะครูบาอินทจักรรักษานะเป็นอ้ายเก่าอ้ายคนที่2ก็ครูบาเจ้าพรหมมาพรหมจักโกอยู่วัดพระพุทธบาทตากผ้าแล้วก็สุดท้ายน้องหล่านี่ก็คือครูบาคำพีลายานครูบาคำน้องหล่านะอยู่วัดพระธาตุโดยหน่อย3 ปีน้องนี่เปิ้นเป็นครูบาหมดนะซะนะแต่ครูบาคำนี่เปิ้นอายุจะเสียนหน่อย60 ปีก็ได้นะได้ถามพ่อเป่งเขาว่านะเปิ้นว่าละสังขารไปเมื่อวัยอายุ60 ปีบ่นะพ่อเป่งเขานี่เปิ้นก็ได้มาอุปถากอยู่กะพ่อเป่งก็83แล้วนะพ่อเป่งมาคณะนายกนี่นะ83 ปีแล้วนะขับรถขึ้นดอยได้สบายเด้อเปิ้นหูตาดีเปิ้นตุ๋ยเปิ้นห่างแหลปเนี่ยมากุศินเด้อก็ปินจานนี่จำเป็นต้องมากุศินเนี่ยเนาะมาแล้วก็พอเปงนี่เปิ้นกึดสร้างห่างแปลงดีเนี่ยก็ตีตุหลวงพ่อบูรณะกุฏิตีตุลุงนอนนะกุฏิเตียนไฟมันใหม่นะแล้วก็เปิ้นไปด้านหมดเปิ้นหับหมดเฮ้ยหับเพดานใหม่หมดปิ้นแผ่นเล็บเนี่ยกะเพดานนะเอามาแถมก่อสนาญาติโยมทั้งหลายก็โทรเข้ามาเด้อ0899556506ไผติโทมติดโทรมาหรอกกลางวันนี่มันดึงสายห่างของนะสนาญาติโยมทั้งหลายแห่มเจ้าเนี่ยอาจารย์สาธิตนะปู่ตอนเจ้านะสายผมใครมีก็โทรเป็นกำลังใจเปิดพร้อมกันเด้อสายผมใครมีนั้น5 โมง6 โมง6 โมงถึง7 โมงเนี่ยนะเปิดสายเพื่อก็ได้อู่ไปเงี้ยกะตุลุงเขาก็กันอย่าย่างก็ไม่ได้นี่แต่มาถ่ากระสายก็ไม่ได้ก็ต้องอู่แซกไปเงี้ยซะนะเพื่อว่ามือวิทยุเปิ้นดักเนาะมีอันใดก็แซกไปเพื่อเปิ้นโทรมาเขาก็หับสายกำหนึ่งก่อนเนี่ยกันนะจะโทนสายแล้วเนอะนะจะเดินออกรายการเจ้าให้หน่อยเนาะมาทำแล้วปอดย่างแล้วนะเจริญปอนไหว้สาเจ้าเมื่อเจ้านี่อันโทรศัพท์เปิ้นบ่ดีโทรเข้าไม่ได้อันน่ะอันนั้นก็มันมีไม่โทรมันมีสายเดียวเดียวนะพี่มาโทรศัพท์อาจารย์เปิ้นบ่ดีกะอาจารย์สาธิตอ่ะท่านสาธิตโปรแกรมมันอย่างไรว่ามันเข้าเอาโทรไปอย่างอื่นก็ดึงเข้าคนนั้นก็อันตุลุงก็ว่าก่อนสถาเฮาก็เยอะว่าแปลงใจครับเปิ้นพรโทรครับเปิ้นพรพี่กำลังใจเปิ้นอู่ไปอันน่ะพี่มาโทรศัพท์เปิ้นบ่ดีกะโทรศัพท์เปิ้นมันดีไปว่าทั้งเปิ้นมาได้ทั้งโตเนี่ยอันนี้ก็มุนจนๆมันก็แล้วนี่เจ้าเปิดสปอร์ตนี่ยุดข้างๆเนี่ยมุนโจรๆแล้วนั่นท่านเจ้าคุณเป็นกล่าวเดียนเจ้านะเปิดแผ่นสปอร์ตนะผูกได้ไปซอหาได้ใหม่แล้วก่อนคนก็โทรไปจับนัดหน่อยมันเข้าถึงเปิดจ้ะเนาะนี่ดูสายเดียวกันแต่จะโทรไป2-3 รอบมันก็ถึงเข้า
นั่นก็เฮาก็ไว้ แต่โทรศัพท์ให้ว่า คือแต่โทรศัพท์เนาะมันสำคัญนะ จังนั้นว่ามันหับได้นะสำคัญแต่โทรศัพท์เนี่ยน่าจ้ะแล้วมันแบบดีก็มันก็อย่างอันนั้นมันติดต่อกันได้นั่นน่ะแม่น่ะขอบคุณสาธุก็เดี๋ยวตัวลุงลืมไปจะตักตังลายก่อนเด้อสายมาถึงห่างเนาะขอบคุณอันนี้แม่ศรีธรเปรมจิตมงปุณเนอร์เมืองฝางเมืองฝางชัยปราการเนาะชัยปราการแล้วก็ขอบคุณปรงมงคลปรงมงคลมูลชีพปูนเปิ้นอยู่บ้านน้องเงิกนะสทเฮาเนาะฟังอยู่เด้อนะแล้วก็มีคุณแม่ศิรินทิพย์บุญเลิศโดยขอบคุณแม่แล้วก็มีกลุ่มเทพารักษ์นี่อันนี้นะกลุ่มเทพารักษ์อันนี้กลุ่มตุลุงเขาเพราะว่ากลุ่มวิทยุนะป้าวรนาถตัวแม่แล้วก็มีแม่หลวงสายฝนจันกุณณะน้องผาขาวแล้วก็แม่เดินเพียนทิมหว่างด้วยน้องหาน้ำบ่อหลงคุณพี่ยุพินหอมมาลาพี่น้อยจากแม่หยวกอันนี้อยู่แม่หยวกปุ่นหน้าสารกลางแม่จันเลื่อนสายตัวนะเวียงตาการแล้วก็มีคุณแม่กันดาศรีเนตรจากปุณเนอร์หางดงฟังชัดเจนดีแม่คุณแม่จงดีตัวชัยปราการฝางกับแม่จงดีเชื่อกันทาจากฝางจากชัยปราการโดยไอ้บรรจงการทวงนี่เปิ้นอยู่ปุ้นอยู่นำดิบเนอตัวแทนพี่น้องนำดิบเนอเนาะแล้วก็ยังมีร้านพัฒนันโดยแม่ครูยากศนโดยแม่ศรีดาคนงามนี่ก็อยู่ปุ้นเวงป่าเป่าแล้วก็มีตุพี่หนุ่มด้วยตุพี่หนุ่มจากเสาหินอุ้ยสาวคุ้มตะวันด้วยนะแล้วก็ขุนแผนสกาย1ท่านประธานที่เคารพ60ผู้ใหญ่จบพอดีตักตังลายเข้ามาใหม่ที่โทรมาเจ้านะขอโทษโดยตุลุงกดว่างเพราะว่าตุลุงอ่านไล่เสียงเดี๋ยวนี้เสียงแล้วโทรเข้ามาใหม่089955650เจริญปอนนมัสการปนนั้นอยู่ตรงใดอยู่บ้านนี่อ่ะบ้านยังสันกอเกตปนนั้นแก้วปนนั้นแก้วนมัสการนะเพราะท่านอาหารท่านสมุปอาจารย์ไม่ได้ปาเมินละปอาจารย์ก็ดีใจที่ปอาจารย์โทรมาเนี่ยโทษฟังอยู่ตลอดไม่รอฟังดีกะมันโทษหากันบ้างกะสันกอเกตเนาะสันกอเกตเนาะครับสันกอเกตแต่กะก็ฟังปูนชัดเจนเนี่ยเนาะวันนั้นเนาะครับชัดเจนดีขอบคุณหลายๆแถมกำลังเป็นกำลังใจนี่แถมกำลังใจขอบคุณหลายๆ60ผู้ใหญ่นี่นะที่เคารพนับถือหน่อยปนนั้นแก้วสาธุเนาะยินดีหลายๆที่โทรมานะต่อไปก็โทรมาทำเจริญปอนอันนี้เป็นพินประจานวัดเป็นโคศกด้วยนี่นะได้โมดเนี่ยเคยไม่1ไม่2กับตุลุงละเตียนสันกาวานเพิ่นมีเครื่องเสียงด้วยเจริญปอนปอลามาปอลามน้องโบมาแล้วปอลามก็ขาน้องโบดีแล้วกะฟังไปติ๊กเนาะไว้กะพอหน่อยปนนั้นเขาก็ต้องมันโทรมาให้กำลังใจกันนี่กะฟ้าของตรงใต้ตรงเหนือพี่เอาม่วนเอาเย็นใจนี่แล้วดีแล้วยินดีครับปรามนักขอบคุณสาธุสาธุก็ขาน้องโบด้วยนะปรามก็ขาน้องโบขอบคุณหลายๆที่โทรมานะทำสายให้แต่เป็นสายสุดท้ายปีท้ายในยามนี้เนาะก็เดี๋ยวก็ฟังรายการผู้หมวดชัยพรแถมเนาะต่อจากเดี๋ยวจะส่งงานน้องเจอยู่ข้างล่างนะเตรียมนะน้องเจเอามีได้อย่าบอกเนาะขอโทษสายนะฮะอันนี้ห่วยไข่ที่โทรมาก่อนนะ
แล้วก็แม่สุมาลีกองแก้วจากฝางนะแล้วก็มีน้องเบี้ยวก็โทรมาแล้วก็แม่บัวพัดกุหลันเนอตุนสานฝางสามารถเน้นเอาลักปันโยนนันเนออันนี้เปิ้นอยู่สันเมืองแต่บึดหาฟังเปิ้นลงเนอเกมนำมุนไว้เนอเกมนำมุนไว้แม่จันเรือนสายเวียงตาการขอบคุณแม่จันเนอแม่หลวงสายฝนจันกุลหน้าพี่น้องน้องปะขาวไหลปีงเนอแม่อุ้ยหล่าวงสายยะนี่ดงหาดนาเก่า16 ปีแล้วเนออุ้ยหล่านะเต็กมาได้พดก็ดีแล้วเนอปิ้นบุญแล้วเนออุ้ยเนอแม่อินทนินจากแม่ศูนย์น้อยฝางนะอันนี้รอบแรกนะเก่าสายรอบไปรอบสองก็มีแม่แก้วกันทวังหงเป้าจอมตองวะนะหงเป้านี่เพิ่นจะมีงานเดินปิงเหมือนกันเนอเพิ่นจะต้านหงโลงด้วยนะแล้วก็น้องเบลรอบสองเพิ่นก็ว่าดีแล้วเนอตุลุงดังชัดเจนดีแล้วนะเจ้าไฟฟ้าดับพอลงวินสันขี่เล็กเวงป่าเป่าก่อนหน้าจะผมฟังอยู่เดือดักว่าเดี๋ยวดีๆหรอกแล้วก็แม่อมรทาโดยคังโดยนะอันนี้ก็ฟังปิ้นประจำทาโดยคังเนี่ยโตเก่าเดิมแต่เนอแม่อมรนี่นะปิ้นตัวแทนพี่น้องตั้งทาโดยคังโดยปนนั้นปั้นเนี่ยท่านได้ยินเจ้าเนาะเปิ้นไฟฟ้าดับแม่ดวงดีน้ำเล็ดน้ำรัดเนาะสุมาตแม่ดวงดีน้ำรัดเนอฟังอยู่โทรไม่ได้ก็ติดแล้วคุณแม่สิรินทิพย์บุญเลิศจากกทมบนเนอนี่นะแล้วก็มีแม่สีทรหนองบัวชัยประการเปิ้นก็โทรมานะฝนตกสิแม่จันเลื่อนสายรอบ2นี่ขอบคุณแม่จันเนอเพราะนั้นแก้วเนอพอจานเฮานะเปิ้นอยู่สันกอเกตอันนี้ก็เปิ้นปิ้นเจ้าพิธียังต่างๆโอ้พิธีการเปิ้นแม่นยำเหมือนกับพ่อครูโอนนะเสียงเปิ้นใหญ่อ่ะเนาะนะแล้วก็พิธีการในศาสนาพิธีต่างๆนี้เจนจบหมดเนอเลขขวัญห้องขวัญหรือว่าเจ้าพิธียังได้หมดนะเป็นโคศกได้หมดปลามน้องบูนี่เป็นเบอร์สุดท้าย19 สาย ขอบคุณเนอกูเสียงกูสายที่เปิ้นโทรมานะกำลังจิตกำลังใจกับตุลุงวันนี้ก็สมควรเวลาตุลุงก่อนนำรายการจากล่าศรัทธาไปก่อนถ้าอย่างได้ก็ขอบคุณตังสถานีทุกคืนทุกสถานีโดยเนิร์ที่เปิ้นลิงสัญญาณไปโทรติดได้ก่อนปิ้นยังโอกาสหน้าก็มาโทรได้ใหม่บางพองก็หุมโทรบางพองก็ฟังเปิ้นก็ม้วนแล้วตุนี่นะก็ดีใจเดียวได้มาปะมาปบกันเนาะขอบคุณอยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุโกนจุตันจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
กำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขออนุโมทนาสาธุการและท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้นักศึกษาได้ช่วยมาเสริมให้น้อยหนึ่งก็ญาติโยมก็หายไปเยอะเตรียมหนังสือมาแจก60 เล่มก็นึกว่าน่าจะขาดบ้างปรากฏว่าเหลือเป็นครึ่งก็ท่านที่จะกลับไปก่อนก็ไปรับหนังสือแจกด้วยนะวันนี้เราจะพูดเรื่องพระสูตรที่สืบต่อมาจากที่ได้กล่าวไว้ในวันก่อนแต่เป็นเรื่องคนละวรรคกันวันก่อนเราพูดถึงอากรรมนิยวรรคคือใช้งานได้ใช้งานไม่ได้พูดถึงจิตที่ใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้วันนี้ทันตวรรคคือหมวดที่ว่าด้วยไม่ได้ฝึกทันตะก็คือไม่ได้ฝึกแต่ก็ทรงแสดงไว้ทั้งหมดเป็น8 หัวข้อนะครับ8 หัวข้อแต่ว่าใช้คำที่แตกต่างกันแต่โครงสร้างของข้อความจะเหมือนกันว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่บุคคลไม่ได้ฝึกแล้วไม่ได้คุ้มครองแล้วไม่ได้สำรวมแล้วไม่ได้รักษาแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์เป็นนั้นมากเหมือนกับจิตนี่เลยในด้านตรงกันข้ามก็รับสั่งว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่บุคคลฝึกแล้วคุ้มครองแล้วสำรวมแล้วรักษาแล้วจะเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่เหมือนจิตนี้เลยก็ถ้าพูดสำนวนปัจจุบันก็เรียกว่า4 ไม้ 5 มี4 ไม้ 4 มีสำนวนสมัยใหม่ก็ชอบย่อ4 ไม้ 4 มีหมายความว่าไม่ฝึกไม่คุ้มครองไม่สำรวมไม่รักษาก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีการฝึกมีการคุ้มครองมีการสำรวมมีการระมัดระวังรักษาก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ก็พูดถึงจิตด้วยกันเป็นทั้ง2 อย่างเดี๋ยวพูดเรื่องจิตด้วยกันเราเห็นว่าอุบายวิธีในการฝึกจิตนี่มันจะแตกต่างกันในเชิงที่เป็นรูปแบบแต่ว่ามีเป้าหมายในทำนองเดียวกันเพื่อให้จิตมันมีพลังในการนำชีวิตของเราแม้แต่ระบบของการศึกษาต่างๆที่จริงก็คือการฝึกนั่นเองแต่เรามักจะเน้นไปในเรื่องของการฝึกอาชีพมากไปหน่อยโดยไม่ค่อยเน้นที่การฝึกจิตเท่าที่ควรที่จริงแล้วมนุษย์เราก็เหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะฮะคือเราจะเห็นว่ามันต้องเจริญมาจากข้างนอกทีนี้พอข้างนอกขยายออกในข้างในต้องขยายออกหมายความว่าแก่นก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยไม่ขยายไม่ใช่ขยายออกเฉพาะเปลือกเฉพาะกระพี้เฉพาะเนื้อแต่มันแก่นมันต้องขยายออกด้วยแล้วต้นไม้นั้นก็จะเป็นต้นไม้ที่มีราคาจะเป็นที่ต้องการของคนทั้งหลายความเจริญเติบโตของคนเราก็มีลักษณะเช่นเดียวกันคือต้องเจริญเติบโตในด้านวิชาคือวิชาการทั้งหลายแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือตัวจิตที่จะคุมการใช้วิชาการตลอดถึงการได้มาถึงวิชาการเหล่านั้น
เราจะเห็นว่าเวลานี้ส่วนใหญ่ในแวดวงวิชาการจะใช้คำว่าผมคิดว่าผมเห็นว่าผมเข้าใจว่าผมสันนิษฐานว่าตกลงไม่ได้อาศัยหลักอะไรเลยอาศัยหลักคิดอย่างเดียวก็ตีกันกลางอากาศวุ่นไปหมดเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงว่าเราไม่ได้จับที่ตัวหลักของเขาคือการคิดเนี่ยที่จริงมันเป็นข้อมูลดิบคือเราคิดแบบข้อมูลดิบมันจะต้องพินิจพิจารณาต้องพัฒนาปัญญาขึ้นไปในเรื่องเหล่านั้นจนเกิดเป็นความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องทรงเน้นประการแรกก็คือไม่ฝึกหมายความว่าคนที่เติบโตกันมาแก่ๆอย่างนั้นได้โตวันเนี่ยโตเพราะกินข้าวเท่าเพราะเกิดนานน่ะมาโตมาเรื่อยๆแหละโตทุกวันแหละคือไม่มีอะไรก็หายใจเข้าหายใจออกวันๆก็โตขึ้นมาวันหนึ่ง24 ชั่วโมงแต่ว่าตนเองไม่ได้ฝึกปรืออบรมในด้านอาการกายวาจาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่นี้ก็คือจิตเพราะกายวาจามันมีลักษณะเหมือนกับเบาเหมือนกับคนใช้จะทำอะไรเองไม่เป็นดอกมันก็จิตจะต้องกำกับควบคุมในการทำการพูดทีนี้ถ้าหากว่าจิตไม่ได้ฝึกมามันก็ควบคุมไม่ได้คล้ายๆกับเราสร้างรถหรูเลิศมาอย่างดีเลยแต่ไม่มีคนขับหรือไม่ได้ฝึกคนขับรถชนิดนั้นมาถึงแม้จะขับได้แต่เอาดีไม่ได้แต่ถ้าเราพัฒนาพร้อมๆกันมาทั้งสร้างรถทั้งสร้างคนขึ้นมาในการใช้รถอย่างวิธีการในประเทศไทยก็มีคราวหนึ่งนะฮะมีคราวหนึ่งแต่ในวงการแพทย์ก็ทำมานานนะที่กองทัพเรือจักรีนฤเบศรเป็นวิธีการที่ถือว่าเก่งคือเข้าถึงเรื่องราวเหล่านั้นเราสั่งติดต่อเรือจากสเปนพอเริ่มวางกระดุมงูนี่เรียกว่าคนไทยก็อยู่ตรงนั้นแหละทหารไทยก็อยู่ตรงนั้นวางทุกขั้นตอนนี่เขาเห็นหมดเขาทำด้วยกันมาวันพอทำเสร็จทหารไทยก็ขับมาเองนะฮะเราจะเห็นว่าสเปนไม่ต้องขับมาส่งขับมาเองได้เลยนั้นแสดงว่าเราสร้างคนให้มีความรอบรู้ในสิ่งที่ตัวเองจะทำแม้จะสร้างมาพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าต่อเรือก็นานนะ ก็ทำให้เราก็ได้คนที่ชำนิชำนาญในเรื่องนั้นทีนี้ในการฝึกนี่เราจะพบว่ามันก็มีวิธีการฝึกเยอะเริ่มต้นก็จากศีลเนี่ยที่ว่าเนี่ยคือศีลนี่มันฝึกควบคุมที่กายกับที่วาจาทำยังไงว่าอย่าให้มีการกระทำที่เป็นการประทุษร้ายต่อชีวิตประทุษร้ายต่อทรัพย์ล่วงละเมิดในทางเพศของคนอื่นเอา3 ข้อแต่นั้นเองนะฮะ3 อย่างแต่นั้นเองทั้งโลกเนี่ย3 อย่างแต่นั้นเองแล้วก็อย่าให้ไปประทุษร้ายคนอื่นด้วยภาษาด้วยหนังสือตอนนี้ก็มีข่าวดังอยู่นะฮะมีการพูดถึงว่าท่านอดีตนายกทักษิณจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีกำลังบือหวากันใหญ่ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งโทรทัศน์ทางอะไรคือเป็นการโกหกที่ไม่มีบุญอะไรเลยแต่ว่านั่นก็แสดงว่าไม่รับผิดชอบในการพูดของตัวเองเพราะอย่าลืมว่าการพูดเหล่านี้มันมี2 ความหมายนะฮะคือล้มสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็สร้างสถาบันประธานาธิบดีแล้วคุณจะเอาในดวงไว้ที่ไหนคือไม่นึกว่าคำนี้มันมี2 ความหมายสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็ต้องดับแต่แสดงว่าคนพูดขาดความสำนึกมากขาดความเคารพมากพูดไปได้ยังไงอย่างนั้นแล้วในดวงล่ะอยู่ตรงไหนนิ่งๆคนหนึ่งโผล่มาเป็นประธานาธิบดีเป็นได้ไงประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นก็หมายความรู้มีนะแต่ว่าสำนึกไม่ดีพอ
ที่จะรับผิดชอบต่อคำพูดของเราเองได้เราก็ต้องฝึกเราคือควบคุมหยาบๆแต่กายวาจาใจเนี่ยกายวาจาเราคุมหยาบๆก่อนเพราะตามปกติพฤติกรรมของมนุษย์ที่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมเนี่ยมันเกิดมาจากความคิดจริงแต่เวลาทำเนี่ยมันทำทางกายกับทางวาจาแต่นั้นจิตไปนึกแช่งใครให้ตายมันไม่ได้เวลาทำก็ต้องทำกับกายกับวาจาหรือสั่งคนอื่นหรือว่าทำเองก็มีอยู่สองอย่างนะสั่งคนอื่นหรือทำเองอาจจะใช้เครื่องยนต์กลไกอะไรประกอบก็ไม่รู้แต่ว่าสั่งคนอื่นหรือทำเองเพราะถ้าเราฝึกเพื่อคุมไปได้จนถึงไม่ใช่ฝึกปรือไปได้ถึงระดับนี้ระดับศีลเนี่ยเราก็สร้างสังคมต้นแบบขึ้นมาในโลกได้คือหมายความว่าสังคมที่มนุษย์อยู่ร่วมกันโดยสันติเนี่ยเราก็สามารถสร้างเป็นสังคมต้นแบบเล็กๆขึ้นมานี่ได้แนวของพระพุทธเจ้าถ้าเราดูให้ดีนะฮะแนวพระพุทธเจ้ามันเกิดขึ้นศาสนาพุทธเกิดขึ้นในยุคที่มีวรรณะแล้วก็ต่อสู้กันระหว่างวรรณะด้วยพระเจ้าก็ตัดวรรณะออกไปแล้วก็หลอมรวมวรรณะหมายความวรรณะไหนก็ไม่รู้ว่ามาถึงบวชก็เป็นพระทั้งนั้นแหละแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกวรรณะนี่สามารถบำเพ็ญเพียรบรรลุมรรคผลได้เป็นพระอรหันต์ได้มหาโจรก็เป็นพระอรหันต์ได้โสเพณีก็เป็นพระอรหันต์ได้ขอทานก็เป็นพระอรหันต์ได้กษัตริย์ก็เป็นได้พราหมณ์ก็เป็นได้เศรษฐีก็เป็นได้เรามีหมดในครอบครัวพระอรหันต์นี่ในแวดวงพระอรหันต์นี่มีหมดทุกเผ่าพันธุ์ทุกวรรณะเลยเพราะก็จริงมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่วรรณะแต่มันอยู่ที่จิตใจของเขาคุณภาพทางจิตของเขาแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเราเห็นว่าคุณภาพที่เป็นพื้นฐานในด้านจิตใจของสัตว์เหล่านั้นก็แตกต่างกันเอาลูกหมาคลอกอย่างนี้เราจะเห็นว่ามันต่างกันแล้วแสดงมันก็ต่างกันมาตั้งแต่ต้นโดยพื้นฐานของเขาก็แตกต่างกันมาตั้งแต่ต้นแต่สรุปว่าทุกคนต้องฝึกเพราะเราเกิดมาท่ามกลางอวิชชาเกิดท่ามกลางความโง่เราก็โง่ทุกคนนั่นแหละโง่มากหรือโง่น้อยเท่านั้นเองไม่มีใครรู้มาก่อนเกิดสักคนหรอกเพียงแต่ว่าเราจะเดินเติบโตมาท่ามกลางสิ่งแวดล้อมยังไงการรู้เร็วรู้ช้ารู้มากรู้น้อยมันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมและบุคคลที่แวดล้อมเราแต่สรุปว่าเราก็เกิดมาจากความไม่รู้ด้วยกันเพราะในฝึกเรื่องเหล่านี้ในช่วงแรกก็จะพูดถึงเรื่องศีลนี่ก่อนแล้วก็ต่อไปก็ฝึกมัญญาตเราจะเห็นว่ามนุษย์นี่ถ้าจะพิบัติมันพิบัติ4เรื่องคือศีลแล้วก็ความประพฤติแล้วก็ความเห็นแล้วก็การเลี้ยงชีพที่จะให้ประสบความพิบัตินี่อยู่4เรื่องใหญ่ๆก่อนการฝึกครั้งแรกก็คือฝึกที่ศีลการฝึกที่ศีลให้ลองสังเกตว่าศีลทั้ง5ข้อเนี่ยมันอยู่ในกฎหมายอาญาทั้งหมดกฎหมายอาญาจึงถือเป็นกฎหมายหลักนะฮะและในขณะเดียวกันมันก็ถูกคุ้มครองในรัฐธรรมนูญทั้งหมดในรัฐธรรมนูญก็มีทั้งหมดแล้วก็โทษที่แรงเนี่ยโทษที่แรงจนถึงกับประหารชีวิตตลอดชีวิตเนี่ยมันก็เป็นการละเมิดที่เกี่ยวกับเรื่องศีล5นี่แหละดังนั้นมาตรการในการฝึกคนให้อยู่ในกรอบของศีล5เราเรียกศีล5แต่ว่าที่จริงก็คือสิทธิมนุษยชนคือสิทธิคือเสรีภาพคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เราฝึกกันหลายขั้นตอนอย่างนี้ก็ยังไม่หยุดเลยทั้งวันนึงนะเราจะเห็นว่าการละเมิดศีลทั้ง5ข้อนี่ยังไม่เคยหยุดสักวันนึงอาจจะทุกวินาทีโดยซ้ำไปวินาทีอาจจะเกินไปด้วยวินาทีอาจจะน้อยไปโดยซ้ำไปกับอาชญากรรมที่มันเกิดเนี่ย
เพราะจะมีการฝึกในชั้นของกฎหมายมีมาตรการในการลงโทษจากหยาบกลางละเอียดไปเรื่อยๆจนถึงก็ภาคกทัณฑ์จนถึงก็ให้บริการสังคมอะไรต่างๆเนี่ยแต่เราจะเห็นว่าเป็นวิธีในการฝึกการที่เล่า2 คนตะกี้นี่ที่จริงก็ว่าเพิ่งออกมาจากคุกไม่กี่วันเองที่มือปืน2 คนที่ถูกตำรวจยิงตายไปคนนึงนั่นก็แสดงว่าผ่านการฝึกอย่างหยาบมาแล้วก็นึกว่าจะใช้งานได้ปรากฏว่ามันเกิดใช้ไม่ได้ยังวินิจฉัยสิ่งต่างๆยังไม่เป็นเลยอีกคนหนึ่งก็ต้องฝึกกันต่อไปนะคนอื่นก็ต้องฝึกกันต่อไปทีนี้พอมาถึงชั้น1เนี่ยชั้นเขาเรียกว่าชั้นของการกำกับควบคุมตัวเองเมื่อคืนก็ฟังข่าวอะไรสารดิต้าอะไรครับก็เราก็นึกว่าอีกคนก็สัมภาษณ์เขาทำงานที่นั่นเขาไปที่นั่นได้แต่ใดมาอย่างนึกมันเข้าไปทำอะไรในสถานที่เหล่านั้นสตางค์ก็เปลืองเสียเวลาก็เสียสุขภาพก็ไม่ดีกลิ่นต่างๆก็ไม่ดีทั้งนั้นเข้าไปทำอะไรเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนจำนวนไม่มากแต่นั้นเองที่เข้าไปคนส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าไปก็แสดงว่าสำรวมในเรื่องที่ควรไปไม่ควรไปเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาทำได้ทำแล้วกลุ่มนี้ทำได้มากด้วยแต่กลุ่มอื่นก็ยังทำไม่ได้วันนี้ก็กลายเป็นเหยื่อเพราะอะไรเพราะเขาไม่ฝึกจิตมาแล้วเขาไม่เคยถามตัวเองว่าข้าไปทำอะไรบางทีไปปล้นไปฆ่ามาถามเอาเงินไปไหนเอาเงินไปเที่ยวมาลงทุนทำความชั่วอย่างสาหัสนะเพื่อตอบสนองความอยากเที่ยวของตัวเองแต่เด็กบางทีก็ปล้นไปเล่นการพนันอะไรต่างๆเป็นต้นนี่ก็สรุปว่าอันนี้มันก็เกี่ยวกับการที่เราไม่พยายามควบคุมประสาทสัมผัสของเราไปดูที่เรื่องไม่ควรดูไปฟังที่เรื่องไม่ควรฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในยุคของสื่อสารโทรคมนาคมยุคเขาเรียกว่าสารสนเทศโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเป็นสงครามแย่งชิงประชาชนแย่งชิงอะไรแต่ใครมีอะไรสามารถจะดึงเป็นสื่อที่จะดูดเอามวลชนมหาศาลเข้าไปเป็นพวกได้ก็คือวิธีทำโฆษณาต่างๆการโฆษณาต่างๆการโฆษณาเหล่านั้นก็จะยั่วให้คนเกิดความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากเที่ยวอยากกินอยากชมสารพัดเรื่องแล้ววันนี้พัฒนาเป็นธุรกิจหมดทุกเรื่องนะฮะในแต่สายตรงนี้พัฒนาเป็นธุรกิจหมดทุกเรื่องธุรกิจข้ามชาติด้วยนะฮะไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าที่จริงมันก็คือพยายามที่จะยัดเยียดอาหารทางตาหูจมูกลิ้นกายใจให้แก่เราแล้วก็จะเสนอด้านเดียวนะการโฆษณาจะนำเสนอด้านเดียวให้เราสังเกตว่าไม่มีการโฆษณาอะไรที่บอกว่าไม่ดีไม่ควรซื้อสินค้านี่โฆษณาดีทั้งนั้นนะดีก็ดีกว่าดีที่สุดโฆษณาก็แข่งกันแล้วคนก็จะเริ่มอ่อนด้อยในการฝึกที่คิดตัวเองการสั่งสินค้าทางโทรศัพท์เนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนนะฮะใครจะคิดว่าตัวเองมีจุดแข็งด้วยทันสมัยมากตอนนี้ไม่ต้องไปแล้วแกเอาอะไรมาให้คุณรู้หรอคุณตรวจสอบหรอก่อนจะจ่ายตังค์แล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรผลสุดท้ายมันก็มีวิธีการในการต่อรองเอามาใช้แล้วปรากฏว่าไม่พอใจจะคืนแล้วเอามาใช้เดือนหนึ่งไม่พอใจจะคืนมันก็พยายามที่จะต่อรองจนได้ขายอันนั้นก็ฝึกคนมาอีกคนมากล่อมให้เราก็ยอมจำนนถึงดีหรือไม่ดีไม่รู้มันตกกระไดพลอยโจรแล้วในตอนนั้นมันตกกระไดพลอยโจรแล้ว
เพราะในยุคของกระแสโลกาภิวัตน์เนี่ยการก็จะสำรวมไม่ดูซะบ้างจะได้ไหมจะเป็นอะไรไหมถ้าไม่ดูจะเป็นอะไรไหมถ้าไม่ฟังจะเป็นอะไรไหมถ้าไม่กินถ้าไม่เที่ยวถ้าไม่ชมมันไม่มีอะไรเลยมันไม่เป็นอะไรเลยนอกจากไม่รู้ถามว่ารู้ไปทำอะไรยกตัวอย่างเราดูข่าวแต่ละวันเนี่ยโยนน้องสังเกตนะฮะข่าวเนี่ยมาพยายามสังเกตเลยข่าวมันให้อะไรอย่างข่าวเราเสียเวลาดูมันเยอะเลยแต่ปัญหามันให้อะไรมันจะรายงานว่าใครทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรจบละแล้วถามเราได้อะไรออกสอบเราเนี่ยตัวนี้ก็ไปออกสอบหรือเปล่าแต่เราก็ตามดูมันทุกคืนแล้วข่าวก็ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาเพราะมันก็เสนอข่าวไอ้คนที่มาดำเนินการเราดูเขามาตั้งแต่รถแหละแล้วดูรถได้อะไรรถเยอะไปทำไมคุณต้องไปดูที่โทรทัศน์รถริมถนนเยอะเลยก็เป็นแต่ดูเขาก็ดูอย่างเงี้ยก็ดูอย่างเงี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาข่าวที่ไหนมันก็มีลักษณะอย่างนั้นใครทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรหรือทำเพื่ออะไรอย่างดีก็ทำเพื่ออะไรแต่มันก็ไกลตัวอามายังสลดนะสังคมไทยเนี่ยรายงานข่าวกีฬาในต่างประเทศมันเยอะเลยรู้ไปทำอะไรและโดยเฉพาะสังคมเนี่ยรับรู้ไปทำอะไรก็ออกสอบหรือเปล่าเอาไปทำวิทยานิพนธ์มันไม่มีสักอย่างเลยรู้ดีกว่าสกุลตัวเองนะฮะรู้เรื่องของนักกีฬาดีกว่าสกุลตัวเองไอ้ปู่ทวดมันไม่รู้จักเลยปรากฏแต่มันรู้สกุลรากเหง้าของนักกีฬาหมดเลยเอามาเล่าได้หมดเลยแต่เนี่ยมันอันนี้มันก็เป็นธุรกิจนะเป็นธุรกิจแต่ปัญหาว่าผู้รับสารเนี่ยสารที่เรารับมันให้อะไรแก่เราเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่สอนให้สำรวมมันคือวินิจฉัยสารว่าถามคำสุดท้ายว่าได้ประโยชน์อะไรไหมประโยชน์คุ้มไหมล่ะถ้าไม่คุ้มก็ไม่ต้องดูไม่ได้ประโยชน์เสียเวลาไปรอคอยแล้วก็ดูนิดเดียวอยากดูในเรื่องดีๆไม่อยากดูก็อยากดูในเรื่องที่ไม่ดีนี่ก็ที่เมื่อคืนที่ฟังข่าวเรื่องก็กล่าวหาคุณทักษิณว่าจะมาเป็นประธานาธิบดีนึกคือเราขำที่ว่าวิธีการของคนเวลาเนี่ยคือเขาไม่เข้าใจไม่เข้าใจมนุษย์คือมนุษย์เนี่ยอย่าไปสกัดกั้นข่าวคราวต่างๆคุณอย่าไปเซ็นเซอร์มันลงใต้ดินคำพูดที่ดังที่สุดคือคำพูดที่เบาที่สุดอย่างนักศึกษาจำไว้นะฮะคำพูดที่ดังที่สุดคือคำพูดที่เบาที่สุดซุบซิบข้างหูอย่าบอกใครเป็นความลับนะพูดแล้วเหยียบจะได้อย่าไปพูดประเดี๋ยวไปเต็มไปหมดเลยนั่นคือวิธีมนุษย์ทำให้มันไม่เปิดไม่เชิงเปิดเชิงปิดอะไรต่างๆแล้วคนก็จะดิ้นรนเพื่อจะรู้ทำไมเขาห้ามทำไมเขาว่ายังไงล่ะประเดี๋ยวปัญหาจะได้แล้วพักเดียวก็แฟรกกันเต็มแล้วโทรศัพท์ติดต่อกันได้หมดแล้วคือเราไม่เข้าใจมนุษย์ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยากรู้อยากเห็นแล้วแกก็ไม่ตอบแกไม่ตั้งคำถามแล้วมันได้ประโยชน์อะไรแต่ก็อยากเห็นอยากดูอยากฟังแล้วก็จบก็ได้เห็นนั่นคือเป็นธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งของคนหรือของสัตว์มันจะมีลักษณะอย่างนั้นพอเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรขึ้นมามันจะมีการมุงแล้วประเดี๋ยวก็กระจายนะฮะที่มุงนี่จะกระจายไปเองอยากดูได้ดูแล้วแต่แกไม่ได้คิดว่ามันได้ประโยชน์อะไรอุตส่าห์เดินวิ่งเหนื่อยหอบหักขาตรงนี้แกไม่ได้คิดหรอกนี่ก็คือจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่เราเป็นสัตว์สังคมแต่เราไม่เข้าใจสังคมเพราะในที่เซ็นเซอร์อะไรนี่ลงใต้ดินหมดที่ปิดเว็บปิดอะไรนี่นะฮะเวลานี้มันไปหายไปหมดแล้ว
ทำไมอาวุธของโจรจึงดีกว่าของเจ้าหน้าที่เพราะโจรมันต้องการจะปกป้องตัวมันเองด้วยแล้วมันต้องหาประโยชน์จากคนอื่นด้วยเพราะงั้นมันนำหน้าตำรวจตลอดอาวุธของโจรจะนำหน้าตำรวจตลอดเพราะอะไรเพราะว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ต้องการหนีภัยธรรมชาติของเขาก็ต้องการจะหนีภัยแต่ว่าก็อยากจะทำไปแค่คนอื่นเพราะอำนาจของกิเลสเพราะการสำรวมเนี่ยก็คือสำรวมในการรับรู้ธรรมประสาทสัมผัสนี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าเราฝึกใจเอาไว้เนี่ยเราจะตัดอะไรได้เยอะเลยเราจะตัดอะไรได้เยอะเลยไม่จำเป็นไม่ดูขึ้นก็ไม่เห็นเป็นอะไรไปจะมาไม่อ่านหนังสือพิมพ์มาเกือบ3 ปีแล้วก็เห็นก็เรารู้ทุกเรื่องเวลาก็พูดมาแต่เราก็ไม่เห็นว่ามันจำเป็นอะไรที่จะต้องไปติดตามอ่านมันทุกตัวอักษรเราก็พอรู้แล้วก็จบเพราะมันเหมือนกันว่าที่เราอ่านตลอดกับเรารู้พอรู้เนี่ยเราก็มองอะไรออกแล้วแต่เราไม่เสียเวลาแล้วไม่เสียสตางค์ด้วยไม่เสียเวลาไม่สิ้นเปลืองสตางค์เพราะจนถึงจุดหนึ่งก็คือสำรวมที่ใจสำรวมที่ใจเราจะเห็นว่าใจเราเนี่ยมันจะมีลักษณะเราจะเห็นว่ามันไม่นิ่งมันจะสายแล้วบางทีใจมันฟุ้งมันก็ต้องกดความฟุ้งลงมาบางทีใจมันสุดขู่พอห่อเหี่ยวมันก็ดึงขึ้นมานะบางทีจิตมันพลาดมันก็ต้องควบคุมเข้ามาให้อยู่ในที่ใดที่หนึ่งตามอาการของจิตคือตามจิตคล้ายๆกับเราอะไรคล้ายๆกับจูงสุนัขนะสุนัขมันวิ่งไปข้างหน้าเราก็แล้วแต่เราจะใช้วิธีอะไรก็ไม่รู้แหละก็แล้วแต่สุนัขในขณะนั้นบางการฝึกจิตมันก็ต้องมีลักษณะอย่างนั้นที่คุมจากข้างนอกในขณะเดียวกันก็คุมจากข้างในแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของความเห็นเรื่องใหญ่ความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกจนกลายเป็นศึกสงครามกลายเป็นไข้ประชาธิปไตยไข้คอมมิวนิสต์กลายเป็นศาสนาต่างๆปรัชญาต่างๆลัทธิต่างๆอะไรต่างๆมันมาจากความเห็นในเรื่องเดียวกันแต่ไม่ตรงกันแล้วก็กลายเป็นความขัดแย้งต่างฝ่ายต่างก็ถือว่าความเห็นของตนถูกต้องความเห็นของคนอื่นไม่ถูกต้องแล้วก็เอาชนะค้าขานกันหรือว่าที่ก็ต้องการจะพิสูจน์ทฤษฎีของตัวเองก็ถือว่าตัวเองถูกต้องก็ต้องการจะพิสูจน์ให้ดูก็กลายเป็นปัญหาต่างๆไว้ในนี้เพราะเราจะเห็นว่าบางครั้งบางคราวนี่คนที่ขัดแย้งกับเรื่องของความเห็นไม่ต้องเอาอะไรสามีภรรยายังทะเลาะกันเลยพี่กับน้องยังทะเลาะกันเลยเพราะความเห็นไม่ตรงกันเพราะนั้นฝึกที่จะหาทางประสานประโยชน์กันสมมติว่าตกลงนัดหมายว่าจะไปที่เชียงใหม่เอาไปพบกันที่เชียงใหม่ก็แล้วกันไปพบกันที่ไหนใครจะไปอะไรช่างเขาอย่าไปยุ่งมันเรื่องความจำกัดเฉพาะส่วนตัวเขาจะไปเครื่องบินคนรวยก็จะไปเครื่องบินก็ไปรถยนต์ก็ไปรถทัวร์ก็ไปรถเมล์ก็ไปได้เยอะเลยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปด้วยกันแต่ว่ามีจุดพบกันได้หรือเปล่าว่าในการเรื่องความเห็นเนี่ยมันต้องรู้จักประสานตัวความเห็นเราวิธีการตรงนี้มันจะไปสู่ตรงนั้นได้ไหมวิธีการนี้ไปสู่ตรงนั้นได้ไหมถ้าไปสู่ได้ก็คือใช้ได้ทำไมคุณจะต้องเอาอย่างนี้เท่านั้นล่ะเอาอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะงั้นที่พระพุทธเจ้าสอนอะไรเราไปเยอะในที่จริงมันเป็นเส้นทางเดียวกันเป็นเส้นทางเดียวกันไปสู่สิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นมีลักษณะเกื้อกูลและอำนวยความสุขให้แก่ผู้ปฏิบัติแต่ว่าพื้นฐานของคนเราไม่ทัดเทียมกันพื้นฐานทางบารมีเราก็ไม่เท่ากันแต่ความโน้มเอียงความสนใจความชอบเราก็ไม่เหมือนกันเพราะก็เลยก็สอนก็เรียกอเนกกัปปิยายคือนัยยะต่างๆอย่างนั้นก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรคล้ายๆกับการเรียนหนังสือแล้วก็จำเนี่ยคือเขาต้องจำเนี่ยมันเป็นหลัก
เดี๋ยวนี้พวกนักการศึกษาของไทยไปเป็นขี้ข้าฝรั่งบอกไม่ต้องจำไม่ต้องจำนะมันเตรียมจะส่งคอมพิวเตอร์มาขายนะรู้ป่ะผลท้ายในสมองมีแต่ขี้เลื่อยความจำอยู่ในคอมพิวเตอร์พอจะเรียนอะไรไปกดตามคอมพิวเตอร์ว่าไงดูในสมองไม่มีอะไรเลยไม่ต้องคิดนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้คิดว่าไอ้เครื่องจิ้มเลขเนี่ยเราจิ้มเลขเนี่ยที่จริงมันวิธีการของการล่าอาณานิคมของมนุษย์เพื่อตกเป็นเหยื่อพอผลท้ายเด็กคิดสูตรคูณไม่เป็นแล้วคูณเลขไม่เป็นน่ะคือเลขไม่เป็นก็เลข3 หลักก็ต้องจิ้มแล้วนานๆไป2 หลักก็ต้องจิ้มก็ต้องอาศัยเครื่องอะไรเนี่ยแล้วเสร็จแล้วมันก็ส่งมาขายประเทศจนอยู่แล้วนะฮะขายของที่เขาทำด้วยเทคนิคชั้นสูงแต่เรานี่เป็นประเทศชั้นชนชั้นกันมาชีพเป็นหลักเป็นประเทศเกษตรกรนะฮะใช้ของผลิตผลจากอุตสาหกรรมนั่นคือการเสียดุลการค้าแล้วก็เศษเหล็กมากองไว้บ้านเราอีกไม่กี่ปีพวกนี้ก็เป็นเศษเหล็กเป็นสนิมเหล็กเกลื่อนไปมีมลพิษติดตามมาเป็นแถวยังเป็นแถวเยอะนะฮะนี่ก็มังเพลินนั่นคืออะไรคือเรามีความเห็นแบบอะไรโบราณก็บอกมักง่ายอะไรง่ายๆสะดวกสบายต้องการความสะดวกสบายไว้นี่กดปุ่มเยอะไปหมดเลยอะไรก็กดปุ่มหมดแม้แต่การเรียนเวลานี้มาเป็นห่วงเวลาสอนโดยเฉพาะสอนปริญญาเอกนี่หงุดหงิดทุกทีเลยแกยุ่งกับคอมพิวเตอร์เลยเนี่ยแทนที่จะตั้งใจฟังจะตั้งใจต้องดูต้องกดคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดตอบเองบ้างไม่ได้เหรอทำไมคุณต้องกดถามมันทำไมล่ะก็เขามีสมองไว้ให้จำทำไมคุณไม่จำพอไฟดับเสร็จเลยโง่หมดเป็นแถวมีคนโง่เกิดขึ้นเป็นแถวเลยเพราะอะไรเพราะไม่มีคอมพิวเตอร์ตอบไม่ได้ต้องหยุดหมดน่าเอ็นดูนะเราจะเห็นว่าน่าเอ็นดูเลยนั่นคือเรื่องของความเห็นในการวินิจฉัยสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความเห็นที่มันค่อนข้างประณีตขึ้นไปวันก่อนก็ได้ฟังชาวบ้านเนี่ยนะฮะชาวบ้านแล้วก็มีนักศึกษาเขาถามนักข่าวก็ถามว่าประชาธิปไตยคืออะไรต่างคนต่างพูดด้วยความใสซื่อของแกนะแต่ถูกหมดนะแต่ถูกหมดเลยต่างคนต่างนิยามมายังไงก็ไม่รู้แต่ก็ถูกด้วยกันนั้นก็ถือว่าโดยพื้นฐานเนี่ยมันมีอยู่แล้วไอ้ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยความต้องการเรามีอยู่แล้วเรียกยังไงไม่รู้หรอกแต่ว่าก็คือสิ่งที่เราต้องการที่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายต้องการเพราะเรื่องความเห็นจึงเป็นเรื่องที่จะต้องฝึกเพื่อปรับทิศทางของความเห็นให้ลงกันเห็นไหมเรื่องบางเรื่องเราจะต้องศึกษาเยอะศึกษาวิจัยค้นคว้ามาสารพัดแล้วจึงถึงจุดหนึ่งจึงหาจุดที่จะมาพบกันได้ก็มีคนเขาเล่าว่าฝรั่งเขาเอาไปสูตรมาสูตรก็คงสอนที่วิทยาลัยสาธารณศึกษาที่มหิดลนะ โดยเขาบอกว่าที่จริงถ้าเป็นการต่อสู้กันเนี่ยคือการฆ่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยไม่บาปต่อมากราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้ามีความเห็นยังไงคือพระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้ความเห็นนะใช้ความรู้นะฮะว่าใช้ความจริงที่ทรงรู้มาเนี่ยพระเจ้าบอกเข้าใจผิดการฆ่าสัตว์ตายไปแล้วไม่เกิดไม่ตกนรกก็เป็นเปรตแหละก็มีอยู่2 อย่างมันไม่มีหรอกฆ่าคนแล้วได้บุญมันไม่มีทีนี้สมมติว่ามันเกิดมีความเห็นว่าฆ่าคนได้บุญเนี่ยเห็นไหมอยู่ไม่ได้แล้วแล้วก็อยู่ไม่ได้ตกลงว่าในโลกนี้มีผู้ถูกล่ากับผู้ล่า
แล้วผู้ถูกล่าเลยแย่เลยอยู่ไม่ได้ทีนี้อาการจะปรับความเห็นตรงนี้เวลานี้ที่จริงเรายังปรับไม่ได้เห็นไหมเรายังปรับไม่ได้ว่าความเห็นว่าฆ่าคนไม่ได้เนี่ยเรายังปรับไม่ได้จนเดี๋ยวนี้โลกมันมาตั้งกี่ล้านปีแล้วไม่รู้นะทุกวันยังปรับไม่ได้มันกลายเป็นความชอบธรรมของฝ่ายข้าศึกที่จะทำลายฝ่ายตรงกันข้ามกลายเป็นความชอบธรรมอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะว่าอากิโมมัคคยัมนักปราชญ์เปอร์เซียเขาก็แต่งไว้ในคัมภีร์รูปญาติชื่อรูปญาติมหาโจรเที่ยวปล้นฆ่ามหาชนดาอุบาทราชทันปลนปราบป้องมหาราชญาติประหลประจนมหาราชละพอชมชกาดราชเดชก้องเกียรติกระนันขันไหมนี่พฤติกรรมของมนุษย์เห็นไหมความเห็นของนักปราชญ์กับความเห็นของทหารนี่ต่างกันคนละโลกเลยทหารถ้าฆ่าคนได้มากถือว่าคนนี้เป็นวีรชนแต่นักปราชญ์เห็นว่าคนนี้เป็นทรชนคนคนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าคนมองสองคนทีนี้ทำยังไงเราจะจูนตรงนี้เข้าหากันได้เราจูนตรงนี้เข้าหากันได้มันก็หาไม่ได้เพราะว่าที่นักปราชญ์พูดคือสัจธรรมแต่ในขณะเดียวกันที่ทหารพูดมันก็เป็นสมมติสัจจะคือเป็นเรื่องสังคมเป็นเรื่องสังคมสัตว์โลกมันเป็นอย่างนั้นเองเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเมื่อต้องการเอาตัวรอดให้ได้ถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องฆ่าฝ่ายข้าศึกใครฆ่าได้ก่อนก็ไม่รู้แล้วหรือเพราะงั้นสงครามมันก็หยุดไม่ได้เราจะเห็นว่าในฝ่ายสงครามเองก็พยายามจะสร้างเงื่อนไขให้ว่าเป็นการฆ่านั้นเป็นความชอบธรรมแต่เงื่อนไขนี้มันไม่มีมันเหมือนกับเงื่อนไขที่ว่าการละเมิดศีลละเมิดศีลโดยเฉพาะ4 ข้อเนี่ยนะคือเราจะอ้างความชอบธรรมของเราว่าสัตว์เนี่ยมันเกิดมาให้มนุษย์กินเนี่ยคุณรู้ได้ยังไงคุณรู้ได้ยังไงว่าสัตว์เกิดมาให้มนุษย์กินมาเป็นอาหารของมนุษย์คือสัตว์เขาไม่เคยรับรองสิทธิของเราเนี่ยคนสร้างบ้านใหม่คือหาดใหญ่โตเลยยังไม่ได้อยู่เลยมดขึ้นเต็มนะมดขึ้นมาอยู่เนี่ยบอกมนุษย์สร้างทั้งที่อยู่ให้มันคุณว่าไงเพราะว่าศาสตร์มันพูดไม่ได้คุณก็ไปตีความเองเพราะงั้นมันไม่มีความชอบธรรมที่จะผิดทั้งหมดมันก็ผิดด้วยกันผิดแล้วก็เป็นบาปกรรมที่คุณจะต้องรับผิดชอบเพราะงั้นตรงนี้มันต้องฝึกความคิดว่าทำยังไงว่าหาจุดประสานให้ได้โลกก็อยู่ได้เขาเรียกโลกไม่ช้ำทำให้เสียหมายความว่าโลกเองก็อยู่ได้ในขณะเดียวกันก็ธรรมะก็ต้องศักดิ์สิทธิ์คือต้องได้รับการยอมรับนับถือจากสังคมถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็อยู่ไม่ได้นอกจากว่าวันใดวันหนึ่งที่เราสามารถพัฒนาคนในสังคมขึ้นมาให้เคารพสิทธิของกันและกันได้ดีกว่ามีวินัยในตัวเองไม่ต้องมีใครควบคุมหรอกไม่ต้องมีใครควบคุมทุกคนมีวินัยในตัวเองก็แต่ว่าเป็นจินตนาการเพราะฉะนั้นมนุษย์มันต้องฝันเลยสร้างโลกปัจจุบันขึ้นมามนุษย์ก็ฝันสร้างโลกปัจจุบันขึ้นมาเราจะเห็นว่าโลกปัจจุบันเป็นโลกของความฝันที่ค่อนข้างจะเพ้อเจ้อนะฮะเพ้อเจ้อไปเยอะเลยมันต้องการหนีหมดที่สภาพจำเจทั้งหลายนี่ต้องการจะหนีหมดความเหนื่อยยากในการปฏิบัติภารกิจการงานต่างๆแต่ไม่ได้คิดอีกมุมหนึ่งหรอกว่าถ้าอย่างนั้นต่อไปมันก็เป็นอย่างนั้นต่อไปก็เป็นอย่างนั้นต่อไปจะเป็นอย่างนั้นแล้วคุณจะทำยังไงมนุษย์ต้องการอะไรก็มาที่ฐานจากต้นการประพฤติได้หมดเลยได้หมดมนุษย์ก็ไม่ต้องทำงานทำการอะไรในที่สุดอวัยวะมือเท้าทั้งหลายที่ไม่ได้ใช้งานก็กูดงอไปเรื่อยๆต่อไปก็เป็นอะไรไม่รู้นะฮะเป็นปลาพยูนมั้งอาจจะกลายเป็นปลาพยูนไปก็ได้นั่นคือระบบที่คิดแต่มันไม่ยุติด้วยความเห็นด้วยความเป็นจริงหรือด้วยธรรมชาติเพราะยังไงมนุษย์มันก็ต้องมีความเคลื่อนไหวประการต่อไปคือการเลี้ยงชีพ
นะเราจะเห็นว่าการเลี้ยงชีพมันมีความเปราะบางมากอย่างไอ้ครับที่ว่าเนี่ยสืบค้นไปแล้วปรากฏว่ามันปลอมมาตั้งแต่นั่นนะใบอนุญาตก่อสร้างปลอมมาตั้งแต่วิศวกรรับรองแบบนะฮะตลอดมาตลอดเลยมาจากอะไรมาจากอาชีวะที่ต้องการเฉพาะผลกำไรที่ตัวเองจะได้แต่ว่าไม่ปรารถนาจะแบ่ง ผลประโยชน์เหล่านั้นให้แก่รัฐในฐานะที่คนก็เอาตัวเองก็เป็นคนของรัฐก็จะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ดูยิ่งหนักหน้าเลยตอนนี้กระทรวงยุติธรรมกับตำรวจก็ขัดคอกันอยู่จำเลยก็คนละคนกันนะจำเลยก็คนละคนกันแต่สรุปแล้วเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องของอาชีพจึงกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็สภาพเศรษฐกิจสังคมในปัจจุบันเราจะเห็นว่าปัญหาเรื่องอาชีพจะยิ่งมากเพราะในขณะที่เศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราส่วนมากมันก็อยู่ตัวแล้วก็น้ำมันก็ขึ้นไปอีกอะไรก็ขึ้นไปอีกถึงจุดหนึ่งคนก็ต้องหาทางออก เราจะเห็นว่าต่อไปเนี่ยอาชญากรรมที่เกี่ยวกับทรัพย์สินนี่จะเกิดแรงเพราะคนก็ขาดแคลนนะคนก็ขาดแคลนมันก็เป็นธรรมดานี่โตโยต้าเขาว่าหยุดเป็นแล้วก็ปลดคนงานไปเยอะเขาบอกว่า100 กว่าปีเนี่ยไม่เคยปลดคนงานนะบริษัทโตโยต้าเขาถือว่าเข้ามาแล้วก็อยู่กันจนตายอยู่กันมาตลอดจนเฒ่าจนแก่แต่ตอนนี้ก็ไปพอไปแล้วคนนั้นไปอยู่ที่ไหนแกต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ถึงจุดหนึ่งถ้าเงินออมยังเหลืออยู่ก็ไปได้พอเงินออมไม่มีอ้าวทีนี้จะยุ่งที่งานอาชีพพวกนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ใน4 เรื่องเขาถือว่าวิบัตินะฮะหมายความมาทำให้สังคมวิบัติได้เลยตั้งแต่ละเรื่องไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฮะคือว่าไม่ใช่ทั้ง4 เรื่องคือเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่นั้นเองเกี่ยวกับการไม่อยู่ในกฎในเกณฑ์ของสังคมก็คือศีลก็เรียกศีลวิบัติแล้วก็การประพฤติที่ไม่เหมาะสมในด้านต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็กลายเป็นการยังเบาๆเนี่ยมันก็ทำลายภาพลักษณ์ขององค์กรของสถาบันของบุคคลตลอดถึงของประเทศนั้นๆแล้วก็ความเห็นที่ขัดแย้งกันเนี่ยลุกลามบานปลายนะฮะลุกลามบานปลายก็มีคนเคยเอาอะไรอินเทอร์เน็ตมาให้อ่านเมื่อคืนนี้ก็มีคนเอามาให้อ่านดูโอ้มันเท็จเยอะนะเนี่ยคือมันเท็จเยอะเพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างพอเห็นโจทย์มันก็ตอบเลยไม่ได้มีข้อมูลอะไรก็รู้งูปลาก็ว่ากันไปก็ตอบเยอะเพราะงั้นมาว่าตอนนี้จะท้าทายสติปัญญาของคนนี่เกี่ยวปัญหาสำคัญว่าใครเป็นคนตอบกระทู้นี้เห็นไหมเราไม่รู้ว่าใครตอบแต่เราเชื่อแล้วก็สนับสนุนให้ไปเล่นเน็ตเล่นอะไรต่างๆคือเราไม่ชัดเจนในคนที่ตอบคำถามเนี่ยมันมีที่ไปที่มามันมีหลักฐานอะไรเราวินิจฉัยหรือเราถ้าเราไม่วินิจฉัยเราเชื่อก็ความเห็นเราก็วิปริตออกไปนะความเห็นนี่ต้องฝึกโดยอะไรล่ะโดยการใช้ข้อมูลที่ถูกต้องตั้งแต่นี้แหละตั้งเรียนรู้ทางประสาทสัมผัสตั้งความจำตั้งความแม่นยำตั้งนำมาคิดแล้วก็จนเกิดเป็นความเข้าใจความเข้าใจแล้วก็คงจะอยู่จุดเล็กๆไม่ได้มันก็ต้องหาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆต้องหาเพิ่มเติมไปตราบใดที่เรายังอยู่กับสังคมอย่างนี้เราก็หยุดแสวงหาข้อมูลไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าจะแสวงหายังไงนั่นเองคือจะคิดยังไงแล้วกลายที่ว่าอันนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ว่าก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะเอาข้อจริงมันเป็นเรื่องกระทบกระเทือนกันทั้งโลกทุกๆข้อนะฮะมันกระทบกระเทือนกันทั้งโลกเลยนี่เป็นการฝึกในที่เป็นองค์รวม
หมายความว่าฝึกในภาพรวมๆก็ฝึกอย่างนี้อีกแนวหนึ่งก็เป็นการฝึกในชีวิตประจำวันหมายความว่าโลกเราเป็นโลกของสัมผัสอย่างที่บอกว่าโลกเราเป็นโลกสัมผัสเราก็กระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดนะฮะสิ่งที่เราจะต้องพยายามมองก็คือว่าการเลือกเฟ้นอารมณ์ก็เรียกว่าเลือกรับอารมณ์เรื่องรับรู้เลือกการรับรู้ไม่ดูเสียบ้างไม่ฟังเสียบ้างไม่พูดเสียบ้างไม่ดมเสียบ้างไม่กินเสียบ้างไม่เที่ยวเสียบ้างอย่างน้อยก็เสียบ้างนะคือไม่ใช่ไปทุกงานไม่ใช่ไปทุกงานก็หยุดเสียบ้างแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อะไรควรจำไม่ควรจำแต่แน่นอนว่าความจำเนี่ยมันเป็นสังขารมันไม่เที่ยงจำได้ก็ลืมได้แล้วเราก็ลืมมากกว่าที่เราจำแต่ในขณะเดียวกันธรรมชาติของมนุษย์นั้นคล้ายๆกับเราเป็นหนี้คนอื่นนี่เราขี้ลืมนะแต่คนอื่นเป็นหนี้เรานี่เราจำแม่นนั่นคือมนุษย์มันก็ต่างกันอย่างเงี้ยหมายความว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวมันก็ออกมาตามสัญชาตญาณของมนุษย์คนที่มีคุณูปการต่อเรานี่เยอะแยะแต่เราจำไม่ค่อยได้แต่ในขณะเดียวกันถามว่าเราเคยทำอุปการะคุณอะไรแก่ใครเราก็จำได้จำได้ก็แสดงว่าลักษณะความโลภของมนุษย์เนี่ยการช่วยเหลือที่แบบให้เปล่านี่ก็หายากคือหมายความว่าเขาต้องการจะตอบแทนอย่างนี้มันก็ต้องกำกับที่ตัวความคิดแล้วเราก็ต้องเข้าใจเรื่องกฎของกรรมหมายความมาในกรณีที่เรามีคุณูปการต่อเขาก็ต้องสำนึกเองไม่ใช่เราเป็นคนสำนึกในกรณีที่เขามีคุณูปการต่อเราก็ต้องสำนึกเองไม่ใช่ให้เขาสำนึกอันนี้ก็คล้ายๆกับพ่อแม่ลูกนั่นแหละการคิดว่าตัวเองมีคุณูปการต่อลูกเนี่ยพ่อแม่คิดไม่ได้พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์คิดแต่ลูกต้องคิดเพราะฉะนั้นให้ลองสังเกตเขาสอนลูกก็ไม่สอนพ่อแม่เพราะพ่อแม่คิดไม่ได้มันเป็นภาระของท่านเป็นจิตวิญญาณของความเป็นพ่อเป็นแม่สัญชาตญาณน่ะเป็นสัญชาตญาณแบบสัตว์ทั้งหลายมันก็รักลูกนั้นนะรักลูกทั้งนั้นเพราะงั้นไอ้ความสำนึกกตัญญูกตเวทีสำนึกคุณูปการเนี่ยเป็นเรื่องที่ลูกต้องคิดเรื่องต้องคิดเคยเห็นเขาโฆษณาอะไรอาจารย์อำไพสุจริตกุลอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้วผมข่าวมาแล้ววันก่อนเนี่ยเห็นภาพก็ปรากฏว่าลูกซื้อกล้วยมาน่ารับประทานก็ท่านก็จะหยิบรับประทานลูกก็ตะโกนแม่อยากกินจะเตรียมไม่ตักบาตรแกก็บอกว่ากินทั้งลูกไม่ได้ล่ะแล้วก็ทำไม่ได้เรามาถึงพระมาบิณฑบาตอาจจะพระคงได้ยินนะอาจได้ยินปรากฏว่าพอเอาไปตักบาตรพระปิดบาตรเลยพระไม่รับทำไมไม่ให้พระอรหันต์ในบ้านพระเลยดุเลยทำไมไม่ให้พระอรหันต์ในบ้านเอามาให้พระนอกบ้านอันนี้คือเราจะเห็นว่ามันอยู่ที่วิธีคิดวิธีคิดว่าทำไมลูกต้องไปพูดกับแม่ขนาดนั้นแม่กล้วยลูกเดียวมันก็เกินไปแล้วมันเกินไปจะไปพูดถึงว่าอยากกินเนี่ยมันก็พูดเกินไปกินนี่เขาห้ามพูดนะปกติเนี่ยนะไอ้ทวงบุญทวงคุณเรื่องกินนี่เขาห้ามพูดคนที่มีวัฒนธรรมก็ไม่พูดหรอกเรื่องกินนี่จบกินก็จบละเอามาพูดไม่ได้เขาถือกันแล้วก็ประการต่อไปก็คือกำกับควบคุมที่ตัวความคิดรวบรวมความคิดว่ามีเป็นอันมากที่เรานอนไม่หลับเพราะเราคิดฟุ้งซ่าน
แล้วถ้าเราดูว่าคิดเรื่องนั้นตามมาแล้วมันได้ประโยชน์อะไรมันได้ประโยชน์อะไรที่เราคิดทั้งหมดที่เราคิดทั้งหมดแล้วก็ทำให้เราไม่หลับมันได้ประโยชน์อะไรเราก็เห็นว่าไม่ได้ประโยชน์แต่ตอนเราคิดเราไม่ได้คิดมันได้ประโยชน์อะไรดังนั้นจะต้องพยายามกำกับควบคุมฝึกควบคุมตัวความคิดแล้วก็พัฒนาความรู้ดังกล่าวอันนี้ก็เช่นเดียวกับเรื่องทิฏฐิมาถึงจุดหนึ่งนี่เราจะพบว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องอะไรล่ะสร้างภูมิต้านทานขึ้นภายในคือถ้าเรามีภูมิต้านทานขึ้นภายในเนี่ยมันจะต้านทานโรคได้โดยอัตโนมัติเราไม่ต้องนับว่าเรามีอะไรคือกับคนทำยังไงว่า กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยเรามีความรู้สึกเป็นมิตรไม่รู้ว่าคนจะสัตว์เป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรก็ตามนะแต่ทีนี้มันก็อีกแหละมันไปเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่ององค์ประกอบมันเยอะคล้ายๆกับพวกโรฮิงญาเนี่ยคือถ้าเรามองในแง่ของธรรมะไอ้ที่จริงโลกนี่มันไม่มีเจ้าของคือทุกชีวิตก็เป็นของสัตว์โลกเท่านั้นแหละเขามีในโลกเพื่ออาศัยแต่มนุษย์ก็พัฒนาตัวเองมาจนถึงจัดสรรที่ดินไว้เป็นเจ้าของครอบครองเมื่อก่อนก็เร่ร่อนแล้วแต่ใครจะจับจองอยู่ที่ไหนจะอยู่ที่ไหนเราเองก็เพิ่งลงหลักปักฐานไม่กี่ร้อยปีนี่เองนะฮะก็เป็นรูปเป็นร่างก็แถวพศสักก็เรียกว่าไม่เกิน1,400-1,500ถ้าเกินไปก็หมายความมาอยู่กันหลายเผ่าพันธุ์แล้วนะตอนพระโสนาภูตระมาเนี่ยก็แสดงว่าคนไทยก็อยู่ที่นี่แหละแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เรียกไทยแต่ว่าที่จะเป็นชาติบ้านเมืองขึ้นมาจริงๆที่ยอมรับในประวัติศาสตร์หมายความมายอมรับกันทั้งประเทศเนี่ยมันก็คือสุโขทัยแต่ถ้าเรามองดูจริงๆนะฮะเราจะเห็นว่าเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นมีบูรณภาพแห่งดินแดนที่สมบูรณ์แล้วก็ทุกคนมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยเดี๋ยวก็แถวรายการที่5แต่เองรายการที่5ก็สรุปว่า100 กว่าปีก่อนไปจากนั้นทางโน้นมันก็ยังเป็นประเทศอยู่นะทางลำพูนลำปางเชียงใหม่เชียงรายก็ยังเป็นประเทศอยู่ทางข้างล่างก็ยังเป็นประเทศอยู่นครเนี่ยก็ยังเป็นประเทศอยู่ทางข้างบนทางภาคอีสานก็บางจังหวัดก็เป็นประเทศอยู่เป็นนครรัฐนะฮะเป็นนครรัฐอยู่เพราะพอมาถึงตรงนี้เราก็มันเป็นตัณหานะฮะอยากได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของไม่ต้องอพยพก็พอเป็นตัณหาก็เป็นอุปทานคือยึดติดว่านี่ประเทศฉันนั่นประเทศเธอพวกโรฮิงญามันก็เข้าระหว่างอย่างเงี้ยคือหมายความมาพม่าก็ไม่ยอมรับว่าเป็นพม่าทางที่พม่ามีคนไม่รู้สักกี่เผ่านะฮะทางประเทศพม่าไอ้บังกลาเทศเองก็ไม่ยอมรับว่าเป็นบังกลาเทศอินเดียเองก็ไม่ยอมรับอีกนะที่จริงพวกนี้เราจะเห็นว่าพวกยักษ์ไข่พวกอติอารักันก็ที่สร้างพระพุทธรูปมหาไมมุนีที่พม่าโยมถ้าเคยไปพม่านี่เราจะเห็นว่าที่ติดทองเต็มไปหมดพระมหาไมมุนีนี่มาจากนี้มาจากพวกอารักันพวกยักษ์ไข่นะก็ในแง่จริงๆเขาก็เพื่อนร่วมโลกกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะทีนี้พอดีที่เขาค่อนข้างกลัวกันคือเขาเป็นอิสลามกำลังอาละวาดอยู่ข้างล่างนี่นะฮะเขาก็กลัวว่าถ้าเขามากันมากๆนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะแล้วไปกระจายอยู่ในส่วนต่างๆของประเทศเรามีผู้ก่อการร้ายเต็มประเทศแล้วก็ยุ่งเหมือนกันอันนั้นคือจะมองในแนวของความมั่นคงซึ่งในความเป็นสังคมมันก็มีความจำเป็นเพราะว่าเขาจะต้องดูแลสังคมรัฐเนี่ยเขาต้องดูแลสังคมรับผิดชอบต่อสวัสดิภาพของสังคม
อย่างน้อยก็ประชาชนอยู่ดีมีสุขก็รู้สึกปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินแต่ว่ามองในแง่ของความเป็นมนุษยธรรมเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีวิธีการพบกันครึ่งทางหมายความว่าในช่วงนี้เราก็พยายามช่วยเหลือเขาเท่าที่ช่วยได้แต่พวกฝรั่งมันชอบเกณฑ์ให้เพื่อนช่วยมันไม่ค่อยช่วยหรอกพวกเนี้ยจะมาเอาสตางค์ประเทศยากจนได้รวยๆมันไม่ยอมช่วยออสเตรเลียดินแดนเยอะเลยแคนาดาก็ดินแดนเยอะอเมริกาก็ดินแดนอย่างเยอะเลยก็เอาพวกนี้เป็น ไปบ้างสิเราประเทศเล็กนิดเดียวรับกันมาเต็มๆมาเดียวก็ล้นประเทศเดี๋ยวก็ยุ่งอีกนั่นก็คือพอคิดขึ้นมามันก็คิดหลายเรื่องเพราะองค์ประกอบของความเป็นสังคมมันไม่ได้มีเฉพาะศาสนาแต่ว่าเราก็ต้องเกาะอิงหลักของศาสนาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นสังคมก็เป็นกาลียุคสังคมก็อยู่ไม่ได้อย่างนั้นต้องยึดโยงกับศาสนาแม้มันคนด้วยกันนะอย่าเอาไปฆ่าทิ้งจะเหลือมันก็เกินไปแหละมันก็ต้องหาทางช่วยเหลือเขาต้องการจะไปมาเลเราก็ประสานกับมาเลตกลงกันได้ก็ให้รถไฟเป็นกระบวนรถไฟฟรีเยอะไปเดี๋ยวนี้ก็ไปส่งให้กับที่ชายแดนมาเลธรรมะเราก็ได้ปฏิบัติกฎหมายเราก็ได้รักษาความมั่นคงของชาติก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นปัญหาเศรษฐกิจก็จะลดลงปัญหาสังคมก็จะลดปัญหาการเมืองระหว่างประเทศก็จะลดลงนั้นเราจะเห็นว่าวิธีการเหล่านี้มันต้องเอาธรรมะเข้าไปถ้าเรามองธรรมะเนี่ยธรรมะมันก็เหมือนกับเรามองเสาคอนกรีตเนี่ยนะฮะมองเสาคอนกรีตเสาไหนก็ได้โยมจะเห็นว่าส่วนผสมทั้งหมดที่เรารู้มีอิฐหินปูนทรายมีเหล็กนะอิฐหินปูนทรายมีเหล็กแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันผนึกเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้แล้วถ้าไม่มีน้ำแต่ว่าเราไม่เห็นน้ำจะเดี๋ยวนี้เราก็ไม่เห็นน้ำแต่น้ำเขาอยู่เรียบร้อยของเขาวันไหนหมดน้ำมันพวกนี้มันยุ่ยหมดเลยสังคมจะมีลักษณะอย่างนั้นสังคมจะต้องมีธรรมะคุณรู้ว่าเป็นธรรมะหรือไม่เป็นธรรมะก็ไม่รู้แหละเพราะจริงธรรมะก็คือธรรมชาติของมนุษย์นี่แหละแต่ถ้าขาดธรรมะแล้วคุณจะรู้สึกเอาขนาดนี้ขนาดว่าปล่อยให้คนฆ่ากันได้อย่างเดียวก็เสร็จแล้วเลิกพูดแล้วเลิกเป็นสังคมแล้วเลิกเป็นประเทศแล้วเพราะงั้นเหล่านี้มันก็ต้องพยายามฝึกก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆพระพุทธเจ้าจึงทรงใช้คำว่าฝึกคำว่าคุ้มครองคำว่าสำรวมคำว่ารักษาหมายความว่าไงหมายความว่าไอ้จิตเนี่ยมันต้องมีการกำกับควบคุมทุกขั้นตอนควบคุมตัวความคิดของมันนะฮะต้องฝึกแล้วก็ต้องรักษาผลที่เกิดขึ้นจากการฝึกเอาไว้หมายความสามารถสำแดงอาการของจิตที่ฝึกดีแล้วมาได้แล้วก็ต้องระมัดระวังคือต้องสำรวมระมัดระวังแล้วก็รักษาส่วนดีงามเหล่านั้นเอาไว้เมื่อไรจะจบล่ะมันก็ไม่จบหรอกเป็นหลักสูตรที่ไม่จบสิ้นเป็นหลักสูตรที่ไม่จบสิ้นเพราะงั้นในอังคุตรนิกายเอกนิบาตที่เราพูดมาตั้งหลายวรรคแล้วนะฮะเห็นไหมไม่เคยทิ้งจิตเลยเรื่องจิตอยู่อย่างนั้นแหละจิตในมิติต่างๆก็แล้วแต่จะรับสั่งสอนใครนะท่านก็รวบรวมมาไว้เป็นหมวดไปตอนนี้เรียกว่าอาทันตวรรคคือวรรคด้วยที่ว่าด้วยจิตซึ่งยังไม่ได้ฝึกมันก็ยังไม่ได้คุ้มครองยังไม่ได้สำรวมระวังยังไม่ได้รักษาก็จะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นอเนกอนันต์ให้เกิดขึ้นในชีวิตของบุคคลสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านเถิดเอาก็ไปรับแจกหนังสือคนละเล่มนะ
นักศึกษามาจากไหนนะเนี่ยธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยก็เวทีชัยชโยท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาปัญญาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าดำเนินการโดยพระครูวิทยานุสารฝึกจิตฝึกใจให้ดื่มด่ำรู้นามแยกธาตุแยกขันธ์มองเห็นในใครรักว่าไม่เที่ยงสภาพแปรผันให้คงเดิมเป็นไม่ได้แท้นั้นวิปัสสนาเถิดพุทธชนทุกท่านอริยสัจสร้างสรรค์คือธรรมราชาจะเริ่มปัญญาไม่ลงแต่ลิ้นหลักตามเมื่อครั้งสมรู้ตัวไม่ตกตามให้เราฝึกใจให้ดื่มดำตรัสรู้นามแต่เสียแยกทางของแสนผู้คนบูชาวิชาจารณาสัมปันโนสีสุขโตรวมกันแปลได้เลยนะหมายถึงผู้รู้ประพฤติถึงธรรมล้ำค่าอีกสุขโตต่อมาผู้เสด็จไปด้วยดีโลกวิทูสวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านหมายถึงเป็นผู้แจ้งในโลกครั้งนี้เป็นครั้งที่78เรื่องของปฏิปทาสัทธรรมสารถิข้องกก็มีความแปลให้ฟังในทางพระพุทธศาสนาเป็นผู้ฝึกผู้สอนมนุษย์ได้เพื่อให้พ้นจากวัฏทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่สันติลักขณังคือความสุขในพระนิพพานนิพพานเป็นสภาวะธรรมที่เรียกว่าสันติลักขณังสงบจากรูปนามขันธ์ห้าสังขารธรรมทั้งหลายเป็นสภาวะธรรมภายนอกว่าด้วยปริยายเหตุมีสองประการคือสัอุทิปาทิเสสนิพพานคือนิพพานที่ประหารอนุสัยกิเลสได้หมดแล้วก็คือพระอรหันต์อรหันตผลเป็นอรหันตผลอีกอันหนึ่งก็คืออนุปาทิเสสนิพพานอนุปาทิเสสนิพพานก็คือขันธ์ปรินิพพานก็คือหมายถึงว่า
ขันธ์ห้าของพระอรหันต์ท่านปรินิพพานรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ปรินิพพานก็เรียกว่าเป็นอนุปาทิเสสนิพพานเข้าสู่พระนิพพานแล้วไม่หวนกลับมาอย่างวัฏฏะสงสารนี้อีกจะไปตามหาท่านที่ไหนก็ไม่มีนะครับไม่สามารถที่จะตามหาได้แต่การเข้าถึงพระนิพพานได้เขาเรียกว่ามีอยู่3ทางเท่านั้นนะ3ทางคืออะไร1ก็คือผู้ที่เจริญสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาสติปัฏฐาน4นะครับหรือสัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8มีกำลังยิ่งด้วยความเป็นอนัตตาเคยเห็นรูปนามขันธ์5ทั้งหลายเป็นอนัตตาเป็นสภาวะธรรมที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะครับเป็นไปตามปัจเหตุและปัจจัยยิ่งด้วยความเป็นอนัตตาเมื่อเข้าถึงพระนิพพานก็จะเรียกว่าเป็นสุญญตาวิโมกข์เข้าถึงได้ด้วยความเป็นของศูนย์จากอะไรก็ศูนย์จากรูปนามขันธ์5สังขารธรรมทั้งหลายอันนี้เรียกว่าเป็นสุญญตาวิโมกข์อันที่2ผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8นะครับกำลังยิ่งด้วยความเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงเมื่อเข้าถึงพระนิพพานก็เรียกว่าเป็นอนิมิตตวิโมกข์คือเข้าถึงได้ด้วยความไม่มีนิมิตเครื่องหมายใดๆส่วนข้อที่3นะครับก็คือผู้ที่เจริญวิปัสสนาหรือวิปัสสนาสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4พวกนี้ถ้าในส่วนที่ยังเป็นโลกิยะอยู่ก็เรียกว่าวิปัสสนาก็คืออันเดียวกันนะครับสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8ในส่วนที่เป็นสติปัฏฐานยิ่งด้วยความเป็นทุกขานุปัสสนามีการเห็นทุกข์อยู่เนืองๆเห็นทุกข์มีกำลังนะครับมากกว่าความเป็นอนิจจังและก็อนัตตานะครับเป็นทุกข์มากกว่าบุคคลคนนี้เมื่อเข้าถึงพระนิพพานก็จะเรียกว่าเป็นอัปปนิหิตาวิโมกข์คือเข้าถึงได้ด้วยความไม่มีที่ตั้งแห่งตัณหาใดๆไม่มีสภาวะของตัณหาใดๆอันนี้ก็คือหนทางที่จะเข้าสู่พระนิพพานแต่การที่เราจะได้มาซึ่งอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นเราต้องได้สภาวะของรูปของนามก่อนนะครับต้องแยกรูปแยกนามให้ได้ก่อนรูปมีลักษณะอย่างไรรูปนี้ต้องเป็นรูปในเขาเรียกว่ากายเยกายานุปัสสีก็คือหมายถึงว่าต้องกำหนดรู้ถึงกายส่วนย่อยในกายส่วนใหญ่อยู่เนืองๆนะครับนั่นก็พูดถึงง่ายๆก็คือต้องรู้ลักษณะที่จตุกะของรูปและนามซึ่งเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าสิ่งนี้คือรูปสิ่งนี้คือนามรูปคือรูปอะไรนะครับเป็นรูปอะไรเป็นมหาพุทธรูปหรือว่าจะเป็นอุปทัยรูปมหาพุทธรูปก็จะมีทั้งที่เป็นปัทวีอาโปเตโชอย่างเงี้ยวายโยนะครับหรือว่าในสัตสัมภาระรูปเช่นผมนะครับเช่นผมขนเล็บฟันหนังพวกนี้ในผมขนเล็บฟันหนังเหล่านั้นก็จะมีมหาพุทธรูปและก็อุปาทายรูปประกอบอยู่ก็ต้องกำหนดรู้ถึงสภาวะธรรมนั้นถ้าเราไม่รู้สภาวะธรรมนั้นเราแยกไม่ได้
เราแยกไม่ได้ว่ามันคือรูปอะไรบอกแต่รูปนะครับบอกแต่รูปแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่สามารถเข้าถึงลัคนาชิจตุกะหรือนามรูปปริเฉทญาณในญาณที่หนึ่งได้ยาตาปริญญาก็ยังไม่เกิดแก่เรานะเราต้องแม่นยำแล้วก็ต้องกำหนดรู้ถึงสภาวะธรรมนั้นให้ได้อย่างชัดเจนเห็นด้วยการประจักษ์นะครับไม่ใช่เห็นด้วยการได้ยินได้ฟังศึกษาเล่าเรียนนะครับนะไม่ใช่อย่างนั้นนะเมื่อเราสามารถที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็จะรู้เหตุและผลนะครับรู้เหตุก็คืออย่างเช่นมหาพุทธรูปเนี่ยนะมหาพุทธรูปนะอย่างเช่นปัทวีใช่ไหมครับมหาพุทธรูปมี4ใช่ไหมปัทวีนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรอย่างเงี้ยนะปัทวีเกิดขึ้นเพราะอาศัยมหาพุทธรูป3ที่เหลืออย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้หรือว่าเรารู้เป็นกลุ่มนะเรารู้เป็นกลุ่มว่ารูปนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยนะผมเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยอะไรก็ได้ด้วยมีอวิชชามีตัณหาใช่ไหมครับอวิชชาตัณหากรรมแล้วก็อาหารนิพพติของผมอย่างนี้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงมีสภาวะจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเราเลยนะครับอยู่ในตัวของเรานี้แหละเราสามารถที่จะกำหนดรู้หรือไม่เราสามารถที่จะเข้าถึงสภาวะความเป็นจริงของสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ถ้าเราเข้าไม่ได้ไม่สามารถที่จะประจักษ์แจ้งด้วยการประจักษ์ตังนะครับไม่เห็นด้วยจิตของเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงนามรูปปริเฉทญาณได้เมื่อนามรูปปริเฉทญาณซึ่งเป็นญาณที่1ไม่เกิดขึ้นนะครับญาณที่2ซึ่งเรียกว่าปัจจยปริฆาหญาณก็เกิดไม่ได้เพราะว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานี้จะต้องเป็นไปตามลำดับตามขั้นตอนนะกระโดดข้ามไม่ได้ไปไม่ได้ไม่เคยเห็นรูปนามไม่เคยรู้เรื่องของนามรูปปริเฉทญาณโดดไปเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเลยไม่ได้นะครับไม่ได้นะธรรมเหล่านี้จะต้องเป็นไปตามลำดับเป็นไปตามขั้นตอนสิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับไม่ใช่เป็นคำสั่งสอนของผู้ใดผู้หนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นของบุคคลที่เป็นนักปราชญ์เป็นกวีนะครับเป็นนักกาพนักกรมาแต่งขึ้นมาเพื่อให้เราได้รู้ได้เข้าใจไม่ใช่แต่เป็นคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้มาด้วยสัพพัญญุตญาณได้มาด้วยอานาบรณญาณนะครับพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็แนะนำให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วยนี่ก็ให้ชี้แจงให้เข้าใจนะครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของนิวรณ์นะครับนิวรณ์5พูดถึงในเรื่องขององค์ฌานนะครับไปแล้วนะวันนี้เราก็ไปต่อจากครั้งที่แล้วนะครับก็คือมาพูดในเรื่องของก็แนะนำก่อนนะครับว่าที่เราศึกษากันอยู่เนี่ยที่เป็นหลักนะครับที่เป็นใช้เป็นหลักในการศึกษานั่นก็คือได้แก่พระไตรปิฎกอรรถกถาชุด91เล่มของมหามกุฏราชวิไลนะครับแล้วเรานำเอาเล่มที่17นะครับมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเล่มที่17สูตรที่10นะชื่อว่าสติปัฏฐานสูตรนะสติปัฏฐานสูตรอยู่เริ่มตั้งแต่หน้าที่606นะครับสติปัฏฐานสูตรมี2ที่นะ
มีในทีฆนิกายด้วยนะครับในทีฆนิกายก็มีนะครับในทีฆนิกายในทีฆนิกายท่านจะใช้ชื่อว่ามหาสติปัฏฐานสูตรจะไปดูในทีฆนิกายก็ได้นะก็เหมือนกันนะก็เหมือนกันแต่ในที่นี้เราใช้มัชฌิมนิกายนะมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสนะครับซึ่งเป็นเล่มที่17นะ17มาต่อครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงปัญญาไปแล้วนะปัญญาที่เป็นสัมปชัญญะนะแล้วก็อัตตปีสัมปชัญญะแล้วก็สติมานะสติมาเนี่ยก็วันนี้เราก็มาเริ่มตรงที่สติมานะบทว่าสติมาประกอบด้วยสตินะที่ใช้กำหนดกำหนดอะไรก็คือกำหนดสภาวะของธรรมทั้งหลายนะครับที่เป็นกายกายานุปัสสีก็คือตามกำหนดรู้ในกายเนืองๆนะก็คือตัวสตินี่เป็นตัวที่เข้าไปกำหนดรู้ในกายในเวทนาในจิตแล้วก็ในธรรมนะก็ธรรมดาอนุปัสสีนี้นะโทษทีอนุปัสสนานะครับก็ธรรมดาอนุปัสสนานี้จะไม่มีผู้จะตามโทษทีนะครับอ่านผิดอยู่เรื่อยเลยนะครับก็ธรรมดาว่าอนุปัสสนานี้จะไม่มีผู้ปราศจากสตินะครับก็คือผู้ที่ตามกำหนดรู้ในเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมอยู่เนืองนั้นผู้นั้นจะปราศจากสติไม่ได้นะต้องมีสติกำกับอยู่เสมอสติจะต้องเป็นผู้ที่ตามกำหนดถึงอารมณ์นั้นอยู่เนืองเพราะพระโยคีวจรใช้สติกำหนดอารมณ์แล้วจึงพิจารณาเห็นกายเป็นต้นนะครับก็คือกายในกายไม่ใช่พิจารณาเห็นเวทนาไม่ใช่พิจารณาเห็นจิตไม่ใช่พิจารณาเห็นธรรมนะครับในนี้เราพูดถึงกายนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นกายในกายนะถ้าพูดถึงเวทนาก็เห็นเวทนาในเวทนานะครับถ้าพูดถึงจิตก็คือเห็นจิตในจิตถ้าพูดถึงธรรมก็เห็นธรรมในธรรมอยู่เนืองๆนะครับก็ต้องใช้สตินั่นแหละนะครับต้องมีสติกำหนดรู้นะถ้าขาดสติเนี่ยการที่จะเป็นอนุปัสสีหรืออนุปัสสนาไม่ได้นะครับเพราะอนุปัสสนาคือทำต่อเนื่องติดต่อกันนะครับเนืองไม่ให้ขาดสายนะไม่ให้ขาดสายไม่ใช่ทำไปแล้วก็หยุดนะแล้วก็ทำใหม่นะครับแล้วก็หยุดนะอย่างนี้ไม่เรียกว่าอนุปัสสนานะครับอนุปัสสนาต้องติดต่อเนื่องกันไปนานๆนะครับนานเท่าไหร่นะครับนานเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะบางท่านอาจจะเห็นรูปนามได้เร็วขึ้นนะครับก็จนกว่าเราจะเห็นรูปนามจนกว่าเราจะเห็นรูปนามด้วยการประจักษ์แจ้งนั่นคือมีสติตามกำหนดรู้ไปติดต่อกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลบางคนอาจจะมีบุญบารมีด้านนี้นะครับกำหนดไม่นานนะครับอาจจะกำหนดครึ่งชั่วโมงก็เห็นรูปนามหรือว่าบางคนอาจจะ2 นาทีบางคนอาจจะอย่างสมัยพุทธกาลเนี่ยนะครับก็ไม่นานนะครับก็ฟังธรรมไปด้วยกำหนดไปด้วยนะครับก็ได้ดวงตาเห็นธรรมนะแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็ยากอยู่นะครับยุคสมัยเปลี่ยนไปนะเพราะว่าปัจจุบันนี้กิเลสมันมากนะครับกิเลสตัณหาเยอะนะครับผู้ที่มีบุญบารมีที่สามารถจะตรัสรู้ธรรมถ้าเป็นเวนยสัตว์พระพุทธองค์ก็พาไปในนิพพานหมดแล้วเหลือแต่คนที่มีบุญบารมีน้อยต้องศึกษาเล่าเรียนนานๆนะครับต้องมีการขยายความ
อธิบายความนานๆนะครับอุเทศก็พูดไปแล้วนิเทศก็พูดไปแล้วขยายไปจนไม่รู้จะขยายยังไงก็ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเลยนะครับยังมีกิเลสนะครับยังมีกิเลสหนาอยู่นะครับก็พูดถึงปุถุชนในปัจจุบันนะครับบางท่านอาจจะหลงเหลือมานะครับหลงเหลือมาจากพุทธกาลก็ฟังไม่มากก็สามารถที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมเมื่อได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ยจะต้องรักษาไว้จะต้องทำให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับจนมีความรู้สึกว่ารูปนามเหล่านี้มันมีเหตุเกิดแล้วก็มันเกิดมาจากไหนนะมันคือถ้าเราเข้าสู่วิถีนะถ้าเข้าสู่วิถีของสติปัฏฐาน4หรือวิปัสสนาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เมื่อเราได้นามรูปไปเลยเฉยทะยานแล้วเราไม่ละไม่ทิ้งเราเจริญแล้วก็กำหนดบ่อยๆให้ต่อเนื่องกันให้เกิดความชำนาญเกิดเป็นวัดสีนะจะมีความรู้สึกว่ารูปนามเหล่านี้มาได้อย่างไรมันมาจากไหนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นพอมีความรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มหาว่ารูปนามนี้มีเหตุคืออะไรนะครับมีเหตุคืออะไรอย่างเงี้ยก็จะสาวไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเมื่อเรารู้ว่ายกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นเรารู้นะครับเรารู้อะไรเรารู้โพธพารมณ์เราสามารถแยกได้ว่าอันนี้คือปัทวีโพธพารมณ์เป็นธาตุดินมีลักษณะของความแข็งนะครับรู้ได้ด้วยจิตที่เรียกว่ากายประสาทนะครับอาศัยกายวัตถุแล้วก็ไปรู้โพธพารมณ์ที่เป็นความแข็งนะถ้าเชี่ยวชาญแล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนจะยืนก็มีปัทวีนะก็มีปัทวีนะเวลายืนก็มีธาตุดินนะสามารถรู้แข็งได้รู้ได้ยังไงทั่วกายของเราเนี่ยนะครับธาตุดินเนี่ยมันกระทบนะอย่างเช่นเรายืนเนี่ยก็กระทบกับฝ่าเท้าใช่ไหมครับก็มากระทบกับฝ่าเท้าเวลายืนถ้าเราไหวนะครับเราสั่นไหวอย่างนี้ก็เป็นปัทวีก็เป็นวายุโพธพารมณ์ก็เป็นธาตุลมมันหนีจากนี้ไม่พ้นนะมีตอนไหนบ้างที่เราจะหนีจากความเป็นหนีจากโพธพารมณ์ได้หนีจากความแข็งความอ่อนความเย็นความร้อนความหย่อนความตึงได้มีตอนไหนไม่มีเลยนะครับตลอดชีวิตตั้งแต่เราเกิดมาแม้กระทั่งเราปฏิสนธิอยู่ในครรภ์เนี่ยธาตุพวกนี้ความรู้การกระทบของปฐวีกับกายประสาทเนี่ยมันมีมาแล้วมันมีมาแล้วมีอยู่ตลอดเวลาไปจนถึงวันที่เราจุติเราตายจากภพนี้ไปนะไม่มีหยุดหย่อนเลยเรารู้ไหม เรารู้ไหมเราไม่รู้นะเราไม่รู้เวลาเราหลับเนี่ยมันก็มีอยู่ใช่ไหมครับเวลาเราหลับเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับเขาก็มีอยู่เขาก็มีการกระทบอยู่แต่เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้นะเรารู้ไม่ได้นะเพราะอะไรหนึ่งก็คือเราไม่ได้ฝึกสตินะครับไม่ได้ฝึกสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาเราไม่เกิดสมาธินะครับไม่มีความเพียรด้วยนะไม่มีอาตาปีไม่มีสัมปชัญโนไม่มีสติมาจึงไม่รู้แต่ถ้าเราเฝ้าสังเกตนะครับสังเกตให้ดีเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ต้องไปสร้างมันขึ้นมานะไม่ต้องไปสร้างถ้าสร้างมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่เรียกว่าสติปัฏฐานนะครับสติปัฏฐานก็คือตามรู้นะไม่ใช่สร้างแล้วก็ไปดูนะครับมันมีขึ้นมาอยู่แล้วมันมีอยู่ปกติอยู่แล้วนะเราเพียงแต่ตามรู้ตามเห็นสิ่งที่มีอยู่ตามความเป็นจริงนะอย่างเงี้ยมันก็ต้องจนกว่ามันจะเชี่ยวชาญนะครับจนกว่าจะเป็นวสีนะก็เรียกว่าเป็นอนุปัสสนานะอนุปัสสนาเกิดขึ้นนะก็จะ
ก็จะมีกำลังที่เข้าไปเห็นสภาวะธรรมเหล่านี้นะตามความเป็นจริงนะจากการที่เมื่อกี้พูดถึงตัวอย่างก็ยังไม่จบนะครับอย่างเช่นเรายืนอยู่เรานั่งอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่หรือว่าเราพูดอยู่อะไรก็ตามนะครับมันก็มีมหาพุทธรูปกับอุปัฏฐัยรูปเนี่ยตลอดเวลาอยู่แล้วเมื่อเรารู้ชัดในเรื่องของโพธพารมณ์นะโพธพารมณ์เนี่ยเรารู้ชัดโพธพารมณ์นี่เป็นรูปนะใช่ไหมครับเป็นรูปเป็นความแข็งความอ่อนนี่เป็นธาตุดินเป็นรูปนะความเย็นความร้อนก็เป็นธาตุไฟเตโชก็เป็นรูปความตึงหย่อนไหวสั่นพวกนี้ก็เป็นธาตุลมนะก็เป็นธาตุก็ว่าโดยปรมัตถ์เขาเป็นรูปใช่ไหมทีนี้เราก็สงสัยว่าเมื่อเราทำชำนาญได้เห็นนามรูปชำนาญแล้วก็รู้อยากจะรู้ขึ้นมาอีกว่าปฐวีมันมาจากไหนอย่างเงี้ยความแข็งเนี่ยมันมาจากไหนมันมีอะไรเป็นเหตุนะความแข็งนะครับความแข็งก็เมื่อสาวไปก็จะเห็นว่ามันเป็นความแข็งของธาตุที่เรียกว่ามหาพุทธรูปคือมหาพุทธรูปสี่มันจะรวมกันอยู่แยกจากกันไม่ได้นะเป็นประธานเป็นตัวที่ตั้งอยู่เป็นตัวที่รองรับอยู่นะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากธาตุเนี่ยมันเกิดจากธาตุคือมันเป็นความแข็งของธาตุดินนะครับธาตุดินจะเกิดเองไม่ได้มันก็ต้องประกอบด้วยธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุลมประกอบกันมีลักษณะยังไงก็มีลักษณะว่าความแข็งเนี่ยไม่ใช่แข็งธรรมดานะครับแต่ความแข็งเนี่ยสามารถจะกระทบกับกายประสาทได้นั่นคือความพิเศษของเขาสามารถกระทบกับกายประสาทได้แล้วเขายังเป็นอารมณ์ให้แก่กายวิญญาณเขาเป็นอารมณ์ให้แก่กายวิญญาณและเวลาปกติทั่วไปเนี่ยเขายังเป็นอารมณ์ให้แก่จิตที่เป็นกามจิต54เป็นที่โคจรของจิตเหล่านั้นก็คือจิตเหล่านั้นก็รู้ตามอะไรรู้ตามกายวิญญาณจิตคือรู้แข็งในวิถีที่เป็นกายทวารวิถีก็จะมีจิตอื่นๆเกิดขึ้นอีกนะครับก็จะรู้ตามนั้นนะครับจิตเหล่านั้นก็จะมีอยู่46ดวงแล้วก็มีความแข็งเนี่ยมันมีมหาพุทธรูป4นะครับเป็นเหตุใกล้ให้เกิดอย่างเงี้ยก็รู้เหตุรู้เหตุรู้ผลเมื่อดูเหตุดูผลไปเรื่อยๆไม่นานก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าปัญญาเรามากขึ้นปัญญาเรามากขึ้นสติเราไวขึ้นนะครับเรามีสมาธิเข้าถึงอุปจารสมาธิที่มั่นคงนะมีความเพียรเราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ตั้งอยู่ตลอดเวลามันไม่ได้แข็งอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นอย่างนี้เมื่อเราเห็นว่ามันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนั้นแสดงว่าเราเห็นความเป็นอนิจจังแล้วเราเห็นอนิจจังการที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะครับมันเกิดขึ้นจากที่ไม่มีเกิดขึ้นนะพอเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ทนอยู่ในสภาพของความตั้งอยู่ไม่ได้ต้องดับไปสภาพของความทนอยู่ในสภาพเหล่านั้นก็เป็นทุกข์ก็เห็นทุกข์เห็นอนิจจังเห็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ทั้งที่มันไม่เที่ยงทั้งที่มันเป็นทุกข์อันนั้นแหละมันไม่ใช่ตัวตนของเรามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรามันเป็นอนัตตามันไม่ใช่อัตตาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอนุปัสสนาก็จะปรากฏชัดละนะปรากฏชัดโดยความเป็นอนิจจานุปัสสนาอย่างเงี้ย
นะนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาวิราคานุปัสสนาวิราคานุปัสสนานิโรธานุปัสสนาปฏินิสขานุปัสสนาก็ปรากฏชัดเจนขึ้นมาแก่แต่ละท่านว่าแต่ละท่านเนี่ยมีอัธยาศัยในเรื่องของความเป็นอนิจจังเห็นอนิจจังชัดเจนกว่าเห็นทุกข์หรือว่าชัดเจนกว่าอนัตตาบางคนก็จะเห็นทุกข์เนี่ยชัดเจนกว่าอนิจจังแล้วก็อนัตตาบางคนก็จะเห็นอนิจจังชัดเจนกว่าทุกข์แล้วก็อนัตตาบางคนเห็นอนัตตาเนี่ยชัดเจนกว่าอนิจจังแล้วก็ทุกข์นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะถ้าใครในที่นี้พระพุทธองค์ไม่แสดงเพราะว่าตรงนี้เราแสดงในเรื่องของสติมานะครับสติมาก็คือตัวสตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีสติเนี่ยบุคคลนั้นไม่เจริญในพระพุทธศาสนาเจริญไม่ได้นะครับเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมเพราะอะไรก็เพราะว่าสติเนี่ยท่านบอกว่านะครับสติเนี่ยมีประโยชน์ในธรรมทั้งปวงเนี่ยนะสตินี่มีประโยชน์ในธรรมทั้งปวงแล้วก็ให้ชาวพุทธเนี่ยควรจะมีสติอยู่ทุกเมื่อนะครับเพราะสตินี้เป็นธรรมที่กำจัดธรรมที่เป็นนิวรณ์นะนิวรณ์หรือความประมาทนะครับพวกความประมาททั้งหลายเนี่ยมีได้ก็เพราะว่าไม่มีสตินะครับถ้ามีสติความประมาทก็หมดไปนะครับอันนี้ก็วงเล็บไว้นะครับว่าธรรมที่ว่าเป็นประโยชน์ในธรรมทั้งปวงเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมได้ที่สังยุตตรนิกายนะครับมหาวรรคไปดูได้ในสังยุตตรนิกายมหาวรรคนะเพราะฉะนั้นในพระสูตรนี้พระองค์จึงตรัสว่ากายเยกายานุปัสสีวิหารตินะกายเยกายานุปัสสีวิหารติกายเยในกายอันนี้ในกายในกายนั่นเองกายานุปัสสีกายานุปัสสีนี่หมายถึงบุคคลนะหมายถึงบุคคลที่ตามเห็นกายในกายเนืองอยู่นุปัสสีนี่เป็นผู้ที่ตามเห็นกายในกายใครก็ตามนะครับที่มีสติตามเห็นกายในกายผู้นั้นแหละได้ชื่อว่ากายานุปัสสีนะครับกายานุปัสสีวิหารตินะวิหารตินี่แปลว่าที่อยู่นะที่อยู่หรือเป็นถ้าว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็วิหารเป็นที่อยู่ที่อาศัยนะครับก็จะในพระพุทธศาสนาเนี่ยในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะโดยมากก็จะพบอยู่4อย่างนะครับก็จะพบอยู่4อย่างนะครับในเรื่องของวิหารติหรือวิหาร4อย่างก็คือ1คือพรหมวิหารพรหมวิหารก็คือผู้อยู่ด้วยอยู่ด้วยเมตตานะครับอยู่ด้วยเมตตาอยู่ด้วยกรุณาอยู่ด้วยมุทิตาแล้วก็อยู่ด้วยอุเบกขาเป็นผู้ที่เจริญพรหมวิหาร4นะครับมีเมตตาคือความปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งหลายเป็นอารมณ์แล้วก็มีความกรุณานะครับคือกรุณานี้เกิดจากการได้เห็นทุกขีตสัตว์นะทุกขีตสัตว์เห็นบุคคลหนึ่งเห็นบุคคลอื่นได้รับความทุกข์เนี่ยทนอยู่ไม่ได้นะต้องมีการช่วยเหลืออันนี้คือกรุณานะมุทิตาก็คือเห็นคนอื่นได้ดีนะคนอื่นได้ดีก็อนุโมทนานะครับมีจิตใจพลอยยินดีด้วยแต่ไม่ควรจะไปยินดีในอกุศลนะบางครั้งเนี่ยไปยินดีเห็นเข้าไปตกปลาได้เยอะๆใช่ไหมครับเข้าไปหาปลาได้มามากก็ไปพลอยยินดีกับเขาอันนั้นไม่ดีนะอันนั้นไปยินดีเรื่องของปาณาติบาตไม่ดีไม่ควรนะครับ
ควรจะยินดีในเรื่องของคุณธรรมนะครับเรื่องของธรรมะทั้งหลายนะเมื่อเห็นเขาสวดมนต์ไหว้พระนะครับก็มีความยินดีนะครับพลอยยินดีอนุโมทนากับเขาอย่างเงี้ยเขาทำบุญนะเราก็พลอยยินดีกับเขานั่นก็เป็นมุทิตานะครับแล้วก็อุเบกขาอุเบกขาก็คือเป็นบุคคลที่เราปรารถนาดีต่อเขาแล้วนะเราแผ่เมตตาให้เขาแล้วเขาก็ยังมีความทุกข์อยู่นะเราช่วยเหลือเขาแล้วเขาก็ยังทุกข์อยู่เรากรุณาแล้วเขาก็ยังทุกข์อยู่นะครับหรือบางทีเขาไหว้พระสวดมนต์เราพอยินดีกับเขาเราสนับสนุนให้การอุปถัมภ์แล้วเขาก็ยังไม่ค่อยจะแฮปปี้ไม่ค่อยจะยินดีนะครับถ้าเราทำ3อย่างหมดแล้วเนี่ยยังไม่สามารถจะช่วยให้เขามีความสุขได้เราต้องมีอุเบกขานะเราต้องมีอุเบกขาแล้วเพราะเราช่วยไม่ได้แล้วเราทำไม่ได้แล้วช่วยเขาไม่ได้แล้วช่วยมาหมดแล้วช่วยไม่ได้แล้วก็ต้องมีอุเบกขาต้องคิดว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมมีกรรมเป็นของตนนะครับมีกรรมเป็นของตนเขามีกรรมของเขานะต้องรักษาใจของเราไว้ไม่ให้จิตใจของเรานี่ซึมเสียไปนะอันนี้คืออยู่ด้วยพรหมวิหาร4นะครับวิหารติก็คือแต่ในที่นี้วิหารติในที่นี้คือเขาอยู่ด้วยการพิจารณากายนะตามเห็นกายหนึ่งนะเรากำลังพูดถึงวิหารตินะครับคือวิหารนั่นเองข้อที่1พรหมวิหารนะครับพรหมวิหาร4ข้อที่2ก็คือข้อที่2ก็คือทิพวิหารข้อที่2ทิพวิหารทิพวิหารก็คือได้แก่การเข้าอยู่ในฌานสมาบัติผู้ที่ได้ฌานเนี่ยเขาเข้าฌานบ่อยๆในขณะที่เขาเข้าฌานนะเขาอยู่ด้วยทิพวิหารทิพวิหารอาจจะเข้าปฐมฌานทุติยฌานหรืออรูปฌานใดๆก็ตามนะอันนั้นก็เรียกว่าเป็นทิพวิหารนี่คือข้อที่2ส่วนข้อที่3นั้นก็คืออิริยาบถอิริยาบถวิหารอิริยาบถวิหารก็อยู่ด้วยอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนบริหารอิริยาบถให้เป็นไปให้สม่ำเสมอนะครับโดยไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับอันนั้นก็อยู่ด้วยอิริยาบถวิหารอันนี้เป็นข้อที่3นะข้อที่4ก็คือเขาเรียกว่าเป็นอาริยวิหารอาริยวิหารนี่ก็คือผู้ที่เข้าพระสมาบัติอย่างเช่นโสดาบันเนี่ยก็เข้าพระสมาบัติของโสดาบันนะสกทาคามีก็เข้าพระสมาบัติของสกทาคามีผลเนี่ยอนาคามีก็เข้าพระสมาบัติของอนาคามีอรหันตผลก็เข้าพระสมาบัติที่เป็นอรหันตผลอันนี้เรียกว่าเป็นอาริยวิหารนะอาจจะไม่เรียงกันนะครับตามที่นึกได้นะครับวิหารก็มี4นะครับแต่ในที่นี้นะครับจะเรียกว่าเป็นอิริยาบถวิหารก็ได้นะครับผู้ที่ปฏิบัติสติปัฏฐาน4นะครับก็อยู่ด้วยอิริยาบถอยู่ด้วยอิริยาบถนะครับมีการยืนมีการเดินมีการนั่งมีการนอนนะครับในขณะที่กำลังกำหนดรู้ตามเห็นกายเยกายานุปัสสีอันนี้ก็เป็นวิหารเหมือนกันนะครับอยู่ด้วยวิปัสสนาอยู่ด้วยวิปัสสนาอยู่ด้วยสติปัฏฐานก็เรียกว่ากายเยกายานุปัสสีอยู่ด้วยกายเยกายานุปัสสีพิจารณาเห็นกายในกายอยู่พิจารณาเห็นกายในกายอยู่
อยู่หนึ่งๆอย่างเงี้ยมีอารมณ์อยู่อย่างเงี้ยหนึ่งๆนะครับด้วยคำเพียงเท่านี้นะเป็นอันว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสกายเยกายานุปัสสนาสติปัฏฐานกรรมฐานแล้วก็คือพระองค์ได้แสดงแล้วในเรื่องของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุที่ผู้ที่ไม่มีความเพียรก็คืออาศัยอัตตปีนะครับอาศัยอัตตปีนี่คือถ้าผู้ที่ไม่มีความเพียรนะครับผู้ที่ปฏิบัติด้วยตามเห็นกายในกายแต่ไม่มีความเพียรไม่ได้ใส่ใจนะครับตามเห็นอย่างนั้นเขาเดินก็เดินนะครับเขาเดินจงกรมก็ไปเดินจงกรมกับเขานั่งก็ไปนั่งกับเขานะครับนั่งไม่นานก็เหลียวซ้ายแลขวาดูนั่นดูนี่นะครับมันอย่างนี้แสดงว่าไม่มีความเพียรนะครับความเพียรอาตาปีในที่นี้หมายถึงอาตาปีที่เป็นไปในทางใจนะครับไม่ได้เป็นไปในทางกายก็มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ตัวที่สำคัญนั่นคือต้องเป็นไปกับใจต้องมีความเพียรในการประคองไว้ซึ่งสตินะครับสติสมาธิปัญญาให้สติสมาธิปัญญานั้นกำหนดรู้เห็นกายในกายอยู่เนืองๆถ้าไม่มีวิริยะหรือไม่มีความเพียรเนี่ยจิตของบุคคลนั้นนะครับก็จะถูกสมาธินะครับที่มีกำลังเนี่ยครอบงำทำให้เกิดความง่วงเหงาเหานอนหดหู่ท้อถอยซึมเศร้าไปได้ท่านบอกอย่างนั้นนะครับย่อมทำอันตรายให้นะผู้ที่ไม่มีสัมปชัญญะย่อมหลงลืมสติสัมปชัญญะคือปัญญานะครับสติก็คือสตินี้มีความหมายที่เราศึกษามานะครับตอนต้นนะมีอยู่3อย่างใช่ไหมครับสติหนึ่งก็คือสติที่ไปตั้งอยู่ในกายนะครับตั้งอยู่ในกายนะครับเป็นอารมณ์ของสติสองก็คือการตั้งสติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อสาวกทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ3อย่างเช่นเวลาพระพุทธองค์แสดงธรรมนะครับบางท่านนะบางคนก็ไม่ได้สนใจนะครับไม่ได้สนใจนะพูดคุยกันนะครับดูดาวดูฟ้าดูเขย่าต้นไม้ขีดเขียนแผ่นดินนะครับซุบซิบกันแต่ไม่สนใจที่พระพุทธองค์แสดงพระองค์ก็ตั้งสติไว้นะครับตั้งสติไว้นะไม่มีความยินดีแล้วก็ยินร้ายกับบุคคลเหล่านั้นสองก็คือบุคคลที่มีความสนใจบ้างไม่สนใจบ้างนะครับสนใจสัก2 นาทีแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็มาสนใจอีกมาฟังอีกนะครับก็เป็นบุคคลประเภทที่2สนใจบ้างไม่สนใจบ้างนะครับพูดคุยกันอะไรพวกนี้อันนี้พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ยินดีแล้วก็ยินร้ายกับบุคคลเหล่านี้ส่วนบุคคลที่3ก็คือบุคคลที่มีความสนใจตั้งแต่พระพุทธองค์แสดงจนถึงจบพระพุทธองค์ก็ไม่ได้แสดงไม่ได้ยินดีหรือยินร้ายกับบุคคลเหล่านั้นเพราะการตั้งสติของพระพุทธองค์ย่อมเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็อันที่3นั่นก็คือตัวสตินะคือตัวสติที่เป็นตัวที่เข้าไปกำหนดรู้อารมณ์เหล่านั้นนี่คือทบทวนในที่เราเคยผ่านมานะที่เราผ่านมาแล้วในพระสูตรนี้แหละนะถ้าไม่มีปัญญาสติตั้งอยู่ได้ไม่นานนะครับได้ไม่นานก็จะหลงลืมสตินะครับนะในการกำหนดอุบายนะอุบายคืออะไรอุบายก็คือ
เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยกำหนดรู้อยู่ในอารมณ์ที่เป็นสติปัฏฐานนั้นนะไม่ใช่อุบายอย่างอื่นนะครับเป็นอุบายที่เป็นบุพภาคในการที่จะทำให้ได้มาซึ่งมรรคผลนิพพานเป็นอุบายในการกำหนดนะครับเช่นนะครับเราต้องมีอุบายว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติสติปัฏฐาน4นะเราไม่ปฏิบัติสติปัฏฐาน4เนี่ยความทุกข์ในอบายนะครับเรายังต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกอีกยาวนานนะเรายังจะต้องไปนอนอยู่ในครรภ์เราจะต้องไปเกิดในครรภ์เราจะต้องไปแก่ไปเจ็บไปตายอีกเพราะการกำหนดหรือว่าการปฏิบัติสติปัฏฐานนี้เป็นหนทางที่จะนำให้เราพ้นจากการต้องไปเกิดในครรภ์การต้องไปเกิดในอบายใช่ไหมต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายนะเราก็ต้องมีอุบายอย่างนั้นนะครับเมื่อเราได้เป็นโสดาบันเราก็ไม่ต้องไปเกิดในอบายแล้วเราไม่ต้องไปเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายแล้วนะครับก็ต้องมีอุบายในการสอนจิตสอนใจไปปลูกจิตให้จิตนี่มีวิริยะมีกำลังขึ้นนะครับและในการเว้นสิ่งที่ไม่ใช่อุบายสิ่งที่ไม่ใช่อุบายที่จะนำเราไปสู่การประพฤติปฏิบัติในเรื่องของหนทางแห่งการดับทุกข์สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4เหล่านี้เราไม่ควรจะไม่ควรจะแวะไม่ควรจะคุกคีกับบุคคลเหล่านั้นนะครับต้องเลือกนะครับต้องเลือกนะครับคุกคีกับบุคคลที่เขาเป็นสัมมาทิฏฐิเขามีความเพียรมีสติแล้วก็มีสัมปชัญญะเราไม่ควรคบคนที่ไม่มีสติไม่มีปัญญานะครับคือเป็นผู้ที่สามารถในการกำหนดอุบายและในการสลัดทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่อุบายกรรมฐานนั้นจะไม่สำเร็จแก่เธอด้วยวิธีนั้นฉะนั้นพึงทราบว่าเพื่อจะทรงแสดงธรรมทั้งหลายที่มีอานุภาพเป็นเหตุสำเร็จแห่งกรรมฐานนั้นพระองค์จึงได้ตัดคำว่าอาตาปีก็อาตาปีก็คือความเพียรนะครับความเพียรก็เหตุให้เกิดความเพียรอุบายก็เราก็จะต้องคบคนที่มีความเพียรนะครับเว้นจากคนเกียจค้านอย่าไปคบนะครับพวกนี้เป็นต้นนะครับเป็นกัลยาณมิตรของเราชวนเราประพฤติปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์นะครับรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างนี้คบได้นะแต่ถ้าชวนเราไปเย็นนี้ไปดิ้งกันหน่อยนะครับเย็นนี้เราไปขับไปบาร์นะเขาเปิดใหม่นะครับผมรู้จักเพื่อนผมทำงานอยู่ที่นั่นเพื่อนผมเป็นผู้จัดการอยู่ในขับนั้นนะเราไปสันกันหน่อยวันนี้นะอย่างนี้ไม่ใช่กัลยาณมิตรนะครับไม่ใช่บุคคลที่เราควรจะคบหานะเราไม่ควรคบนะครับมีความเพียรมีสัมปชานโนสัมปชานโนก็คือสัมปชัญญะสัมปชัญญะก็คือตัวปัญญาครั้งที่แล้วเราก็ศึกษาไปนะครับก่อนนะครับเรื่องของสัมปชัญญะ4ใช่ไหมครับก็จะมี1ก็คือสาตถกะสัมปชัญญะสัพพยะสัมปชัญญะโคจรสัมปชัญญะแล้วก็สามโมหะสัมปชัญญะก็ต้องพิจารณานะครับจะทำอะไรก็ตามก็พิจารณาสัมปชัญญะทั้ง4นะครับว่ามีประโยชน์ไหมแล้วก็มีประโยชน์เนี่ยเราจะทำเนี่ยต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะเป็นตัวทำที่จะช่วยทำให้เราสะดวกสบาย
นะครับไม่ลำบากนะครับในขณะที่เราทำอะไรก็ตามนะครับในขณะนั้นเรามีกรรมฐานไหมเรามีสมถะไหมเรามีวิปัสสนาไหมเราหลงไหมเราหลงอยู่ในโมหะไหมเรามีความไม่รู้เป็นอัธยาศัยหรือเปล่าก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับสติมาก็คือมีสตินะครับก็มีสติอิทธิบาทนะอิทธิปายะทัพปายะปาทะนะวินัยะโลเกอภิชาโทมนัสสังพระผู้มีพระภาคค้านทรงแสดงกายานุปัสสีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานและวิธีการกำหนดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นด้วยการอย่างนี้แล้วบัดนี้เพื่อแสดงองค์แห่งการละกิเลสจึงได้ตรัสว่าวิเนยยะโลเกวิเนยยะโลเกนะครับวิเนยยะเนี่ยก็พูดถึงนะครับก็พูดถึงที่จะละนะครับละอภิชาและโทมนัสโลเกนี่คืออะไรก็คือในร่างกายนะครับในกายของเรานี้นะโลเกก็คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ที่อยู่ที่ประกอบกันเป็นตัวเรานะครับเป็นตัวของเราเพื่อละอภิชาและโทมนัสอภิชาก็คือความยินดีนะความยินดีความชอบใจความเพลิดเพลินนะเพลิดเพลินในไหนเพลิดเพลินในรูปใช่ไหมครับเพลิดเพลินในรูปนะเพลิดเพลินในเวทนาคือเวทนาที่เสวยสมนัสเวทนานะสุขเวทนานะหรือว่าอุเบกขาเวทนาจิตนะครับจิตที่เป็นไปในส่วนที่เป็นถ้าเป็นอกุศลก็เป็นไปในส่วนที่เป็นโลภะที่มีสมนัสเวทนาประกอบด้วยสมนัสเวทนาประกอบอยู่ในโลภะมูลจิตถึง4ดวงด้วยกันนะครับนั้นก็มีอภิชามีความยินดีในไหนยินดีในจิตนั้นก็ได้นะครับจิตที่เกิดหลังๆนี่เข้ามายินดีในจิตที่เกิดก่อนก็ได้อย่างเช่นบางทีจิตที่เกิดขึ้นมาเป็นมหากุศลนะครับแล้วดับไปแล้วก็จะมีโลภะเกิดขึ้นมาตามหลังแล้วก็ยินดีจิตนั้นก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นไปได้เป็นอภิชาคือความยินดีเพลิดเพลินนะครับก็คือกำจัดความยินดีเพลิดเพลินที่เข้าไปเพลิดเพลินเข้าไปติดในเรื่องของรูปไปติดในเรื่องของเวทนาไปติดในเรื่องของจิตแล้วก็ไปติดในเรื่องของธรรมแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่อารมณ์ที่ไม่ดีนะครับหรือเรียกว่าอนิจฐารมณ์เนี่ยก็จะเกิดโทมนัสโทมนัสเช่นเห็นรูปที่ไม่ดีเห็นรูปที่เราไม่ชอบก็ไม่พอใจเกิดโทสะก็เป็นโทมนัสก็จะกำจัดตัวโทมนัสที่เข้าไปไม่ชอบในรูปไม่ชอบในเวทนาไม่ชอบในจิตไม่ชอบในธรรมตัวที่กำจัดนั้นคือได้แก่วินัยะเนี่ยก็คือตัวสมาธิเพราะฉะนั้นสมาธิที่เข้าไปกำจัดความยินดีในกายเนี่ยคืออะไรก็ตรงนี้คือฌานจิตนะฌานจิตเข้าไปกำจัดด้วยอะไรก็คือด้วยวิคัมภนประหารคือเข้าไปข่มเอาไว้แต่ถ้าออกจากฌานมาก็ยังสามารถเข้าไปยินดีหรือยินร้ายในกายนั้นได้เข้าไปข่มไว้หรือว่า
หรือว่าในส่วนที่ยังไม่เข้าถึงความเป็นฌานนะก็มีการไปละอกุศลธรรมทั้งหลายละนิวรณ์ทั้งหลายด้วยเขาเรียกว่าตัดทางคประหารก็คือประหารเป็นครั้งเป็นคราวไปพึงกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกออกได้นะที่กำจัดออกได้เนี่ยเพราะเรามีสติใช่ไหมเรามีสติเรามีวิริยะเรามีปัญญาเรามีสมาธินี้แหละที่เป็นตัวที่ไปกำจัดเสียซึ่งอภิชาและโทมนัสอาศัยแต่สมาธินี้ถ้าสมาธิที่เป็นฌานเนี่ยจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีปัญญาไม่มีสตินะไม่มีวิริยะก็เกิดไม่ได้เหมือนกันต้องอาศัยซึ่งกันและกันแต่ในที่นี้ตัววินัยะเนี่ยยกขึ้นมาเป็นประธานนะแต่ถามว่าถ้าพูดถึงวินัยะโลเกเนี่ยมีเฉพาะวินัยะมีเฉพาะไอตัวสมาธิอย่างเดียวหรือไม่ใช่นะครับคือเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจในเรื่องของปัญญาสติปัญญาแล้วก็วิริยะต้องประกอบกันนะครับต้องประกอบกันในบรรดาเหล่านั้นบทว่าวินัยะได้แก่การภาคออกด้วยการภาคออกด้วยองค์นั้นนะหรือด้วยการภาคออกด้วยการข่มไว้ข่มไว้ก็คือสมาธินั่นแหละนะครับที่ข่มไว้ข่มอะไรไว้ข่มความยินดีที่เข้าไปติดในกามคุณอารมณ์พูดง่ายๆกามคุณอารมณ์ก็คือรูปนะเห็นแล้วยินดีฟังเสียงแล้วก็ไพเราะดมกลิ่นแล้วก็หอมดีลิ้มรสแล้วก็อร่อยถูกต้องกายแล้วก็สบายดีนิ่มดีพวกนี้เป็นกามคุณอารมณ์เป็นกามคุณอารมณ์ตัวที่จะกำจัดกามคุณอารมณ์นะครับหรือเรียกว่าเป็นกามทั้งหลายเนี่ยก็คือตัวสมาธิสมาธิเนี่ยเป็นตัวสมาธิที่เป็นเอกคตาเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อในกามฉันทะนะครับครั้งที่แล้วพูดไปกามฉันทะเนี่ยตัวองค์ฌานที่จะมากำจัดกามฉันทะนั้นคือเอกคตาก็คือตัวสมาธินะครับก็กำจัดได้ด้วยไม่ใช่สมุจเฉทประหารแต่เป็นวิคัมภนประหารข่มเอาไว้นานๆนะครับแตกต่างกับตัดทางฆ่าประหารนี่เป็นครั้งเนี่ยเมื่อจิตเกิดขึ้นอย่างเช่นมหากุศลจิตเกิดขึ้นนะครับก็จะไปกำจัดอกุศลไม่อกุศลก็เข้าไม่ได้นะครับเมื่อมหากุศลนั้นดับไปนะครับอกุศลก็อาจจะเข้าได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัดทางฆ่าประหารนะครับวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาหมดก็หมดเวลานะก็คืนเวลาให้ทางสถานีนะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณพระครูสมุทรวิสุวัฒน์วรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่และขอบพระคุณพระครูปริยัติยานุศาสตร์ขอบคุณท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านที่ติดตามในรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ปัญญาในมรรคองค์แปดเป็นหลักมันงามเลิศล้ำรู้
ไม่ตกต่ำฝึกจิตฝึกใจไม่ดื่มดำรู้รูปรู้นามแยกธาตุแยกขันธ์มองเห็นในไตรลักษณ์ว่าไม่เพียงสภาพแปรผันให้คงเดิมเป็นไม่ได้แท้นั้นวิปัสสนาเถิดพุทธชนทุกท่านอริยสัจสร้างสรรค์คือธรรมราชาละสมุทัยแจ้งนิโรธ
พุทธคุณวางไว้กลางเกล้าเพื่อป้องกันเหล่าภัยลินสิ้นทั้งหลายธรรมคุณทูลวางไว้กลางใจเพื่อช่วยให้หูทั่วถึงชั่วดีสังฆคุณทูลไว้ในชีวิตเพื่อช่วยพิษพ้นทุกข์เป็นสุขีโดยบุญอภิวันอัญชลีสวัสดีโดยการนิรันดร์เทิน10 นิ้วกราบแนบไตรไหว้สาปารมีธรรมในครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตนขอความสุขความสวัสดีในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุรับฟังรายการเสียงธรรมก่อนรับตาตั้งสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมตตาในท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านผู้อำนวยการและท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินแห่งนั้นถวายเวลาให้ธรรมภาพพระมหาประสิทธิธรรมาภินันโทน้อมนำเอารายการนี้มามาเอิ้นมาเจริญปอนมาเป็นปฏิพรตอบบุญแทนคุณเข้าน้ำกับบรรดาญาติโยมสาธุชนที่ฟังอยู่ทางบ้านปาการวันนี้ก็เป็นเมื่อค่ำยามแรงของวันอังคารที่10 พฤษภาคมพุทธศักราช 2565 เดือน 8 เหนือขึ้นหรือออก10 ค่ำมาเป็นวันที่10 พฤษภาคมโดยญาติโยมสาธุชนได้ฟังรายการนี้เป็นประจำได้ยินได้ฟังพ่องบ่ได้ยินได้ฟังพ่องหรือเมินๆไหนฟังหรืออาจจะเปิดมาปะวันนี้ก็ขอแสดงธรรมสังเวชแห่งการถึงแก่กรรมลงของคนโยมแม่คำปันสิทธิวงศ์อายุ83 ปีเมื่อเจ้า 6-7 โมงของวันนี้ซึ่งเป็นโยมมารดาของโยมแม่ของท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจคณะเจ้าภาพได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลคืนนี้เป็นคืนแรกเนาะณบ้านปงใต้ตำหมู่ที่7ตำบลปงยางคกอำเภอห้างชัดจังหวัดลำปางเนาะบ้านปงใต้หมู่ที่7ตำบลปงยางคกอำเภอห้างชัดจังหวัดลำปางซึ่งจะมีการบำเพ็ญกุศลชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่14เดือนนี้ซึ่งก่อนบักกี่วันตั้งหน้าอันนี้ก็คณะสงฆ์หมู่อื่นกลุ่มอื่นก็คงจะทยอยกันไปร่วมเป็นเจ้าภาพอันนั้นอันนี้ตมาภาพในนามของพระเจ้าประสงค์ที่จัดรายการอำเภอป่าซางก็จะไปร่วมฟังเทศน์ฟังสวดในคืนวันที่13เนาะคืนวันที่13คนคงจะหลายก็คงจะไปก่อนถ้าเหตุการณ์บางคนมานักมาลายก็จะร่วมฟังเทศน์ฟังสวดโดยถ้าคนนักคนหลายก็จะทยอยพี่เขียก่อนเพราะวันที่14มีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในบ้านห้วยส้มอำเภอสันปะตองเนาะวันที่14เมื่อแรงก็จะได้เดินทางขึ้นดอยสุเทพเตียวขึ้นดอยวันที่15ก็จะไปเทศนาธรรมที่งานบำเพ็ญกุศลศพของท่านพระครูโกศลสังฆกิจเนาะท่านพระครูโกศลสังฆคุณเนาะวงเพชรทิติโกโปธาอดีตเจ้าที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลบ่อแก้วอำเภอสะเมิงเนาะได้ถึงแก่มรณภาพไปอายุ75พรรษา54คณะศิษย์คณะลูกศิษย์ลูกหาก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดแม่ขานตำบลแม่สาบอำเภอสะเมิงตมาภาพก็ได้รับตีกานิมนต์เทศนาธรรมบำเพ็ญกุศลคืนวันที่15ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาอันนี้ก็คงจะได้ไปร่วมปะกันตรงนั้นซึ่งท่านพระครูโกศลสังฆคุณนี้ก็มีคุณูปการะกับพระพุทธศาสนาทอดกายถวายอุดลังทัตตวาในทางพระพุทธศาสนาเป็นเวลา70 กว่าปีบั้นปลายชีวิตร่างกายบ่ค่อยจะสมบูรณ์แข็งแรงในที่สุดก็ถึงแก่มรณภาพไปเมื่อร่วมเดือนที่ผ่านมาเนาะ
อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดวันที่26ก็จะอาราธนาศพลงนอนไม้หรือนอนปราสาทวันที่27ก็ทำบุญ28ก็ทำบุญ29นี่ก็ออกเมนพระราชทานเพลิงงานนี้อาตมาภาพก็จะเดินทางไปร่วมเลี้ยงลงทานกาแฟเนาะวันที่28วันที่29จำนวน 1,000 ชุดเนาะ 1,000 ชุดญาติโยมสาธุชนที่ฟังรายการนี้ก็ใครเป็นเจ้าภาพกาแฟคอฟฟี่เมดน้ำตาลก็น้ำเอิญเจริญพรร่วมทำบุญกันได้เนอะ99กองบุญวันที่29นะจะได้เอาไปเลี้ยงแต่ว่าจะต้องบรรจุถุงบรรจุซองจะเอามาใส่ซองเอาคนเดียวบรรจุคนเดียวอันนี้ก็ถือว่าต้องไปซื้อละ ซื้อแยกชนิดแล้วเอามารวมกันคนเดียว ซื้อเพิ่นก็ซอง2 บาท3 บาทเนาะก็ไม่ใช่ว่าขี้จิตรณีทีเหนียวนะเขาก็เอามาแปรเอามาปรับได้ก็ถือว่าเป็นกาแฟที่ว่ายี่ห้อนั่นแหละแต่ว่าเขาเอามาแยกใส่ให้คนจำนวนนักคนจำนวนนักจำนวนหลายก็นะจะทำไปหม้อ2 หม้อหนึ่งเป็นน้ำต้มสมุนไพรหม้อที่แหมหม้อหนึ่งก็จะเป็นหม้อต้มน้ำอุ่นน้ำร้อนตลอดนะวันที่28ทั้งวันเนาะตันเจ้าไปเลยแล้วต่อมาคืนแถม29กับวันค่ำเนี่ยสดงานประชุมเพลิงพระราชทานเพลิงศพเรียบร้อยก็เป็นอันว่ายุตินะนี้ก็แจ้งให้บรรดาญาติโยมได้ทราบร่วมเป็นเจ้าภาพอันกาแฟลงทานกาแฟเนาะสมุนไพรข่าขิงตะไคร้ใบมะกรูดอย่างนี้เอาต้มเลี้ยงเพิ่นซึ่งเป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านก็จะไปร่วมกันนี่ก็แจ้งให้บรรดาญาติโยมได้ทราบแล้วก็วันที่8 มิถุนายนเดือนหน้าวัดจังกำก็จะมีงานทำบุญส่งน้ำพระธาตุเจดีย์อธิบุรพาจารย์ประจำปีที่15นะอันภาคเจ้าก็มีการจำเริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณจำเริญพระพุทธมนต์คือโพสันเป็นการทำมังกละคือเกิดกับวัดกวาและก็ทักษิณานุปทานถึงอดีตเจ้าอาวาสล่ามวัดเลขวัดผู้มีอุปการะคุณต่อวัดได้ล้มหายตายจากบางเตื่อบางทีบางโอกาสมีไผทำบุญหาเนาะผีตายเก่าเน่าเมินตายเกิน30 ปีไปแล้วโอ้นักแก่ยิ่งปัจจุบันวันนี้ย่ำไฟมาหาสู่กันไปทางหน้าสำเน็จยิ่งเป็นผู้เจ้าก็ดีเป็นเจ้าบ้านก็ดีเป็นผู้รากมากดีก็ดีบ่เคยทำบุญบ่เคยสร้างกุศลเนาะบ่เคยทานขันเข้าวันเกิดโอ้เวลาล้มหายตายจากก่อนนักแก่ญาติโยมเอ๋ยนักแก่กันแล้วเนี่ยพอบุญบ่ทำบารมีบ่เพิ่มนะเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องสร้างด้วยตัวของเขาเองเนอะไผช่วยไผบ่ได้นะโลกนี้อยู่เพื่อจะไปโลกหน้าไปเพื่อจะอยู่เอาไปเขาก็มีอาหารการกินคนที่ทำบุญสร้างบารมีนี่นะคือมีศรัทธามีปัญญามีคุณธรรมแล้วก็มีศีลนี่นะคนประเภทนี้เป็นคนที่ว่าตกไหนบ่กั้นบ่ลำบากตกใส่น้ำก็บ่ไหลตกใส่ไฟก็บ่ไหม้ตกที่ไหนก็มีกินที่หั่นเพราะฉะนั้นเขาตั้งข้อสังเกตว่าบางคนเนี่ยโอ้เป็นที่ลำบากบ่มีข้าวบ่มีน้ำบ่มีทรัพย์สินสริงคารก็บ่เสาะบ่หาเนี่ยบ่สร้างบารมีเนี่ยมันจะมีได้จังใดเปิ่นไปทำงานทำการกันก็บ่ไปพ่องบ่ไปพ่องอ้างฮ้อนอ้างหนาวอ้างฝนเนี่ยเจ็บพันเจ็บนี่แต่งการแต่งงานมามีลูกมีเต้าก็ปล่อยละปล่อยหาดบางคนก็กินเหล้าบางคนก็อย่างว่าน่ะเล่นการพนันบางคนก็สัปปะอย่างนะบ้านบางคนพ่อแม่ต้องเกิดในตระกูลเดียวกันแท้ๆโอ้พี่น้องก็เป็นคนมีฐานะไปได้เมียก็ขี้ข้านตัวเองขี้ข้านไปได้เมียก็เมียขี้ข้านตัวเองเป็นคนขี้ข้านไปได้ผัวก็ผัวขี้ข้านเนี่ยมาแปลงลูกติ๊กบางคนนี่ก็เกิดจากท้องแม่มาแล้วเอาผัวติ๊กบางคนก็เอาเมียติ๊กลูกสัมปีสัมปอจอแจ้จักหน้าพอบ่ถึงหลังก็มีญาติโยมมันมีให้เฮาหันหรอสวรรค์บนดินนรกบนดินเฮาก็ฮู้อันนี้เป็นเรื่องที่เฮาจำเป็นจะต้องใส่ใจแล้วก็พยายามปรับใจในการดำเนินชีวิตอันอารัมพบทมาก่อนยาวเดี๋ยวจะบ่ได้สวดมนต์แล้วเนาะปาการตั้งอกตั้งใจกราบ1กราบ2
กราบ3กราบ4กราบ5อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบมาตาปิตุคุณังอหังวันตามิกราบคุณูปการีวันตามิกราบกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่และครูบาอาจารย์ต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจสมาทานแก้ว5โกฏหากเนอยอสันเนเสโนวราโพธิมูเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจโยสัมโพธิมากะจิงวะอนันตัญญโนโลกุตตโมตังปะนะมามิปุถังอตังคิโกอริยปัตโตจนานังโมคขภเวสายะอุจุกะมะโกอายังสันติกโรตุทัสโสนโยปะนิยานิโกตังปันนามามิธัมมังสังโฆวิสุทโธวรตกินโยสันตินทริโยสัพพะมาลาปะหิโนคุเนหิเนเกหิสมิติปัตโตอนาสโวตังปันนามามิสังฆังนามามิพุทธังกุณาสากลันตังนามามิธัมมังมุนิราชเตสิตังนามามิสังฆังมุนิราชสาวกังนามามิกัมมตานังนิพพานาติกโมปะยังนามามิกัมมตานาตายกาจริยังนิพพานามกุเตสกังอัจจโยโนพันเตอจักมายถาภรังยถามูระหังยถาอกุสลังเยมะยังพุทธธรรมสังฆกัมมตานาตายกาจริยาสังฆเตสุปัญจรัตเนสุอะทิเทวาปัจจุปเนวาอวิวายติวาราโหวากาเยนวาวาจายะวามนัสสาวาปะมะตานการวามะการิมหาเตมะยังอัจจยังอัจจยโตติสวายถาธัมมังปฏิกโรมาเตสันโนปันเตพุทธาติรัตนาปัญจกังอนุกัมปังอุปาทายาอัจจยังอัจจยโตปฏิกันหันตุกัมมันตุอายติงสังวรยามาอายติงสังวลิสามานาปุเนวังปฏิกริสามาพุทธปูจามหาเตจาธรรมปูจามหาปัญญาสังฆปูจามหาราภาปูจาระเหปูจายโตพุทเทยติวาสาวเกปะปัญจสมติกันเตติเนโสกาปริเทเวเตตาติเสปูจายโตนิพุเตอกุโตปเจนะสกาปุญญาสังฆตุงอิเมตามปิเกนะจิอิมินาอากิตุปะบุภาราชาปูจาการวะกัมเมนะเมตตายาพุทธสัตสานัญจารภามหาสยวานุปัจจโตพุทโธเมตตโยเตวะปูจิโตสังสาเลสังสารันโตปิอัปเยนะขมามหาเสนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิสรณกัมมนังพุทโธสัพพัญญูทะญาโนธัมโมโลกุตตโรนาวาสังโฆมะคะปะระโตจาอิจิตังรัตนะทะยังเอตัสสานุภาเวนะสัพพะอันตรายโยวินาสันตุโนทิปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัตตเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวะตาธัมโม
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวติทัพโพวิญโยหิติตุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวามือข้าพเจ้ามี10 นิ้วตั้งหว่างคิ้วกายเกศาข้าพเจ้าขอไหว้คุณพระปิตาคือพ่อมี21คุณพระมารดาคือแม่มี12คุณนางโพธิ์ศพคือคุณข้าวสุกข้าวสารข้าวเหนียวข้าวเจ้าว่ามี39คุณพระพุทธเจ้าว่ามี56คุณพระสัทธรรมเจ้าว่ามี38คุณพระสังฆเจ้ามี14คุณอาจารย์เจ้ามี10คุณกรรมฐานเจ้ามี8คุณไฟ4คุณลม7คุณอากาศ10คุณแม่ธรณี21คุณแม่คงคามี12คุณอัคระ33คุณศีล5มี11คุณศีล8มี12คุณศีล10มี21คุณปาติโมกข์สังวรศีลมี227คุณอรหันตามีมรรค4พละ4นิพพาน1เป็นเก่าคุณอัสสวาสคุณนิสวาสคุณบาวิหารเจ้า84,000 ขันธ์คุณมหาชินทาเจ้า84,000 ดวงขอจงมาเป็นซอยประดับสำหรับกายาอันผาเสริฐเมื่อข้าพเจ้าจักดับจิตและเสี่ยงชีวิตสังขารในปีใดเดือนใดนาทีใดวินาทีใดดังอันขออาราธนาพระคุณเจ้าทั้งมวลจงมาปิดประตูจตุระอบายทั้ง4ขอพระคุณเจ้าทั้งมวลจงมาเปิดประตูเนรพันเจ้าแก่ข้าพเจ้าแด่เตนิพพานปัจจโยโหตุโนนิจยังสัพพะปะปังพุทธาการังพุทโธพุทโธพุทธาจารติหามหาสุวรรณะยังโกสัจจานิพุทโธกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติจะวสันติจะสัพพะเวราสัพพะโสกาสัพพะกัมมาสัพพะอันตรายาภิวินาสันติอติตะปัจจุปันนะนิวรณะธรรมากตังกัมมังกุสเลนะปริยัตติกัมมะอิมังมังคาราปภาเสติปภาวุโตวจันติมามะอะอุอะมะกุรุปาปังละหุปาปาปาจาจิกังวินาสันติอาเสสะโตเอวเมสุตังเอกังสมัญญังภควาสาวัตถิยังวิหารติจิตวันเนอนาถาบินดิกัสสะอารเมตระโขภควาภิกขุวามันเตสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตถาวจเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภาวิตายาภาหุลีกตายายานีกตายาวัตุกตายาอโนดติตายาปริจิตายาสุสมารัตายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคากตเมเอกาทัสสาสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจตินาภาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังพิโยโหติอมนุสสานังพิโยโหติเทวตารขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทถังวากามติตุวตังจิตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอาสัมมุลลโหกลังกโรติอุตริงอปติวิจันโตภมโรคูปโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภาวิตายาภาหุลีกตายายานีกตายาวัตุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมารัตายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคติอิตามโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติสวาโตสวาโตภาปัญญาภาระมี30ทัศสวาโตภาปัญญาภาละมีวัดแวดล้อมวิริยาภาละมีออมระวังดีศีลภาละมีบางหอกบางดาบเมตตาภาละมีผ่าแพ้ทางผืนท่านหน้าภาละมีเป็นผืนดังต่ออุเบกขาภาละมีก่อเป็นเวียงสัจจะภาละมีแวดละวังดีเป็นไม้ไตรคันธีภาละมีกลายเป็นหอกเป็นดาบบังหน้าไม้และปืนไฟอธิตาหน้าภาละมีภ
พันดาบไปทุกแห่งแข่งแข่งแห้งแห้งป่าฝูงหมู่มารปีสร้างภายเพศทุกทวีปภพที่พังภายนี้นั่งทรณีอัศจรรย์โสสะเหมือนฟันอยู่ข้างๆน้ำนาทีน้องกวางต่อกวางแตกที่ฟ้องระนองระนอกกลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ถวายปู่จ้าพระแก้วแก่นไทยสัตันพระพุทธังเอ่ยจงมาภายโปรดอนุญาตโทษโปรดผู้ฆ่าแท้ดีลีแม่ธรณีออกมาหีดมวยผมอยู่ที่ธาตุจังให้คายขะจังงาซับทินพ่นน้ำนาทีลงพัดพายขอจ้างพายหักทบเต้าพญามารห้องเอาปูนกัวกับยอมือคืนตูนหัวใส่เกาผู้คานี้เราได้ชื่อว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนมีสมภารอันมากนักพระพุทธเจ้าจึงตั้งพระปัญญาปาลมีไหวเก้าจันทร์ทั้งไหวทั้งนาก็ได้เก้าจันทร์ทั้งไหวทั้งหลังก็ได้เก้าจันทร์ตั้งแต่หัวแผ่วตีนก็ได้เก้าจันทร์ตั้งแต่ตีนแผ่วหัวก็ได้เก้าจันทร์แสนว่าลูกผืนจักมาเสมอเหมือนฝนแสนหาก็บ่มีมาจักไก่ใดข้าพเจ้าเลยได้ชื่อว่าพุทธกุนังธรรมกุนังสังฆกุนังพุทธอินตาธรรมอินตาสังฆอินตาอัสหับแม่ธรณีผู้อยู่เหนือน้ำผู้อยู่ค้ำแผ่นดินการขาใดละลึกคือตึงหาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์คุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณแดดคุณฝนคุณน้ำคุณลมคุณไฟคุณกุศลเจ้าก็ดีคุณพระตนพระวนาเจ้าก็ดีคุณพระปัจเจกเจ้าก็ดีคุณนางอุตตราเจ้าก็ดีคุณพระแม่ธรณีเจ้าก็ดีจุงมาสัมพิทักษ์รักษาคุ้มครองตั้งกำนาและกำลังยั่งตนตัวแห่งผู้ฆ่าตั้งแต่ทีกาการะยามนี้วันนี้ค่ำคืนนี้และต่อไปนี้จิมแด่เตอปุตโตปุตตังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธพุทธังอรหังธัมโมธัมมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังพุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันหะสังโฆสังฆังกันหะพุทโธพกพิษธัมโมพกพิษสังโฆพกพิษสวาหะสวาหายาข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงพ่อแม่และครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งผู้มีพระคุณท่านผู้มีบุญคุณทุกท่านขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์องค์สมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นประมุขของพระศาสนาพร้อมทั้งคณะรัฐบาลผู้บริหารประเทศเขตแดนโดยเฉพาะจังหวัดลำพูนเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนเป็นต้นขอให้ท่านได้รับและกุเสวยผลขอให้ข้าพเจ้าได้พ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่ได้มีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปขอกุศลผลบุญนี้จงเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยนำส่งให้ข้าพเจ้าได้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันไม่ช้านานอีกอย่างหนึ่งขอให้ชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์จงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักใจของชาวไทยทั่วทุกหมู่เหล่าขอให้ประชาชนบนพื้นแผ่นดินไทยผู้สุจริตใจจากความยากจนเข็ญใจปราศจากภัยพิบัติอุปัฏฐวัฏอันตรายทั้งปวงทุกท่านทุกคนเที่ยงแท้แด่เทินเอาละสาธุชนคนดีทุกท่านที่ได้ฟังน้ำธรรมคำสอนจากรายการเสียงธรรมก่อนรับตามาถึงช่วงแห่งการอูเอิญเจริญพรธรรมบรรยายบรรดาญาติโยมได้ฟังแต่ว่าขออู้มาถึงที่ว่าความเป็นผู้มีชีวิตอยู่ในเกณฑ์ลิขิตชีวิตเนาะลิขิตชีวิตมาถึงส่วนที่เป็นผลที่เป็นส่วนผลที่เป็นส่วนรูปนั่นอย่างก็ปรากฏโวยบางอย่างก็ปรากฏจ้าถ้าว่าปรากฏโวยทันตาแล้วคนจะต้องทำกรรมดีเหมือนกันหมดมีไผกล้าทำกรรมชั่วเลยเช่นพอฮือตาลก็เป็นคนรวยรักษาศีลก็เป็นคนสวยบริเวณวัดก็จะบ่พอให้คนไปทำบุญ
ตานรักษาศีลเป็นแน่แท้แต่ปรากฏว่าคนเข้าวัดน้อยกว่าโรงมหรสพก็เพราะว่าคนส่วนมากต้องการผลที่เป็นรูปรวดเร็วทันใจทันตาเห็นจึงสมัครดูมหรสพนักเพราะได้รับผลคือความม่วนความสนุกสนานเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาได้ควักได้ชี้ได้ยุบได้กำได้กึตรงนั้นตรงนี้รื่นเริงเบิกบานเนาะทันทีที่ได้หันรูปโอ้ยงามได้ฟังเสียงม่วนเนี่ยได้รูปเสียงกลิ่นได้ดมกลิ่นหอมเนี่ยได้สัมผัสตรงนั้นตรงนี้มันเป็นความสมัครใจของแต่ละคนเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟญาติโยมในส่วนกรรมชั่วก็เช่นกันถ้าพอฆ่าเขาตายทันทีก็เหมือนกันทุกคนพอลักของเขาก็ถูกจับได้ไล่ตันลงโทษลงทันทุกทันทีทุกรายว่าจะทำในที่ลับที่แจ้งต้องได้รับผลทันทีเช่นนี้ก็จะบ่มีภัยกล้าทำชั่วเพราะกลัวจะได้รับผลชั่วตอบแทนทันทีธรรมดาของไฟญาติโยมเป็นของร้อนไม่ใช่เป็นของเย็นแต่ถ้าว่ายังมีเท่าปกปิดอยู่นั่นยิ่งมีเท่าปกปิดไว้หน้ามากไว้หนานักคนที่เหยียบอยู่บนไฟก็ยังบ่ฮู้สึกร้อนทั้งที่เหยียบอยู่บนไฟและอาจจะบ่ฮู้เสียด้วยว่าตนเหยียบอยู่บนไฟซึ่งเป็นของร้อนต่อเมื่อไฟไหม้ถ้าเท่าจนความร้อนมาถึงเท้าเท่าเมื่อใดจึงจะฮู้สึกร้อนและฮู้สึกว่าตนเหยียบไฟเมื่อนั้นกรรมชั่วก็ฉันนั้นขณะที่ทำกรรมชั่วแล้วแต่ผลที่เป็นรูปยังไม่ปรากฏก็เหมือนไฟที่เท่าปกปิดอยู่แบบนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่ามะทุวามัญญตีพาโลคนพาลย่อมสำคัญบาปเหมือนน้ำหวานชวนดื่มคือชวนใจคือชอบทำบาปอยู่เสมอยาวะปาปังณปัจจติตลอดเวลาที่บาปยังไม่ให้ผลยะธานปัจจติปาปังแต่ว่าบาปให้ผลเมื่อใดอัฏฐทุกขังนิคัจฉติเมื่อนั้นคนพาลย่อมเข้าถึงทุกข์เนี่ยคนทำกรรมดีหรือคนทำกรรมชั่วไว้แล้วย่อมกรรมนั้นย่อมเป็นของเขาจะต้องพาเอากรรมนั้นไปเหมือนเงาที่ตามตัวฉะนั้นตามธรรมดาของเงาเป็นของประจำเฉพาะตัวจะแลกเปลี่ยนกันบ่ได้เงาของไผก็เป็นเงาของคนนั้นและต้องติดตามคนนั้นไปเมื่อเจ้าของยืนเดินนั่งนอนทำอย่างใดเงาก็ยืนเดินนั่งนอนโดยอย่างนั้นเจ้าของบ่อาจจะอ้อนวอนด้วยคำอ่อนหวานหรือขู่ตวาดด้วยถ้อยคำหยาบคายว่าเฮาจุงกับอย่าตัวฉันมาตุบตีแล้วไล่คือปิกเพราะว่าเงาเป็นของติดอยู่กับตัวแต่ว่าในบางคราวก็ปรากฏคือพอหันได้ชัดในเวลามีแสงสว่างแต่ว่าในบางคราวเงาก็ปรากฏคือหันได้เช่นในเวลาที่อยู่ที่มืดกรรมดีกรรมชั่วก็เช่นเดียวกันบางคราวก็ปรากฏผลเป็นรูปคือพอหันแต่บางคราวก็บ่ปรากฏเป็นรูปคือพอหันแต่ผลของกรรมนั้นก็ต้องมีอยู่จักปฏิเสธว่าบ่มีบ่ได้เหมือนเงาซึ่งเป็นของมีประจำตัวคนอยู่แม้จะพอบ่หันก็จะปฏิเสธว่าบ่มีบ่ได้ฉะนั้นท่านจัดกรรมไว้3หมวดญาติโยมหมวดที่1คือผลตามคราวคือผลตามคราวคือหมวดที่ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมกรรมคือผลในภพนี้คือกรรมคือผลทันตาหันเหมือนแตนปี้ต่อปี้ในญาติโยม2อุปัชชเวทนียกรรมกรรมให้ผลต่อเนื่องเมื่อเกิดแล้วในภพหน้าคือผลชั่วโมงหน้าวันหน้าเดือนหน้าและก็ปีหน้า3อปาราปนิยเวทนียกรรมกรรมคือผลต่อภพต่อไปคือผลชั่วโมงวันเดือนปีต่อไป4อโหสิกรรมกรรมคือผลสำเร็จแล้วเป็นกรรมล่วงคราวแล้วเลิกคือผลแล้ว
เปรียบเทียบเหมือนสิ้นยางแล้วเพราะบ่ขึ้นตัวอย่างเช่นนายกอฟันนายขอบาดตายแต่บาดเจ็บเอาปืนยิงซ้ำนายขอจึงตายศาลตัดสินลงโทษนายกอในฐานะที่ยิงนายขอตายส่วนโทษที่ฟันนายขอบาดเจ็บเป็นอันพับไปจะเอามาฟ้องแถมบ่ได้นี่คืออโหสิกรรมหมวดที่สองคือผลตามคิดคือหน้าที่ก็คือหนึ่งชนะกรรมกรรมแต่งคือเกิดสามารถยังผู้ทำคือเคลื่อนจากภพหนึ่งแล้วไปถือปฏิสนธิในภพอื่นสองอุปัฏฐัมภกกรรมกรรมสนับสนุนมาจะแต่งปฏิสนธิเองต่อเมื่อชนะกรรมแต่งเป็นปฏิสนธิแล้วจึงเข้าสนับสนุนส่งเสริมสามอุปปีละกกรรมอุปปีละกกรรมกรรมบีบคั้นเมื่อชนะกรรมแต่งเป็นปฏิสนธิแล้วเข้าบีบคั้นผลแห่งชนะกกรรมไม่ให้เมล็ดเต็มที่สี่อุปคาตกรรมกรรมตัดรอนย่อมตัดรอนผลแห่งชนะกรรมและอุปัฏฐัมภกกรรมคือขาดเสียทีเดียวอันนี้คือให้ผลตามกิจคือหน้าที่สามคือผลตามลำดับหนึ่งคารุกรรมกรรมนักในฝ่ายอากุศลท่านจัดเอาอนันตริยกรรมในฝ่ายกุศลท่านจัดเอาสมาท่านเอาสมบัติ8เนาะสองพหุรกรรมกรรมชินได้แก่กรรมอันเคยทำมานักทำมาจนชินนะสามอาสันนกรรมกรรมเมื่อจวนเจียนได้แก่กรรมอันทำเมื่อจวนตายสี่กตัตตากรรมกรรมสักบะธรรมได้แก่กรรมอันทำด้วยบัดเจิงใจเช่นมีเจตนาจะเคี่ยนเขาแต่เขาถูกเคี่ยนตายแล้วการจำแนกกรรมออกไปต่างๆนานาอย่างนี้ก็เพื่อห้ามความหันซับปรับแห่งกรรมคนหนึ่งทำกรรมไว้ที่เป็นบุญทั้งที่เป็นบาปทำกรรมต่างกรรมต่างอย่างต่างคือผลตามคราวที่ได้ช่องหรือหลายคนทำกรรมอย่างเดียวกันได้ผลยิ่งย่อนกว่ากันทำหรือบางคนทำกรรมอย่างหนึ่งไว้แล้วยังบ่ปรากฏว่าได้เสวยผลแห่งกรรมนั้นจนตายไปแล้วหรือบางคนได้เสวยที่ปรากฏว่าเพราะได้ทำกรรมอันยังไว้พิจารณาให้รอบคอบด้วยสติอาจเป็นสับปรับไม่ได้จริงเล่นไปสู่อกิริยทิฏฐิความหันว่าบ่เป็นอันธรรมเมื่อเข้าใจส่วนแห่งกรรมอย่างนี้แล้วจะได้มั่นอยู่ในกรรมสกตาศรัทธาความเชื่อบุคคลมีกรรมเป็นของตัวเก่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันเรื่องของกรรม12เรื่องกรรม12เนี่ยโปรดดูข้อความพิสดารในธรรมวิภาคปริเฉดที่2ซึ่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิระญาณวโรรสทำมาแสดงโดยย่อพอเป็นแนวทางเท่าอันในสุภาสูตรพุทธเจ้าทรงแสดงผลของกรรมไว้7 กู้14ข้อว่าอย่างดังมีใจ14อย่างดังมีใจความย่อต่อไปนี้ก็คือ1คนมีอายุสั้นเพราะเป็นคนโหดร้ายปราศจากความเมตตากรุณาชอบฆ่าสัตว์คนมีอายุยืนเพราะเป็นคนอ่อนโยนมีเมตตากรุณาหวังความสุขต่อสรรพสัตว์ทุกจำพวกคนใจโหดร้ายถึงฆ่าคนได้ยิ่งอายุสั้นทันตาหันเพราะจะต้องถูกลงโทษถึงตายพ่อง2คนมีโรคนักเจ็บไข้ได้พยาธิบ่อยๆเป็นหั่นเป็นนี่บึดเข้าโรงยาออกโรงยาเข้าคลินิกออกคลินิกไปหาหมอยาก็หลายปากเพราะเป็นคนชอบเบียดเบียนทำร้ายคนอื่นทั้งคนทั้งสัตว์สิงสาราสัตว์คนที่มีโรคน้อยหรือปราศจากโรคเพราะเป็นคนใจเยือกเย็นคนบ่ชอบเบียดเบียนทำร้ายคนอื่นคนที่ชอบตีลันฟันแทงร่างกายย่อมบาดเจ็บต้องรักษาอยู่เสมอ
3 คนมีผิวพรรณบางงามตกกระพ่องอย่างพ่องนี่นะเพราะเป็นคนเจ้าโทสะมักโกรธมักเกลียดมักเครียดมักแค้นอย่างเพิ่นว่านะขี้เกียจมักขมตากลมมักลาบตามาบมักลูกกุยเนี่ยมักโกรธแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆชอบทำเรื่องน้อยให้เป็นเรื่องใหญ่แทนที่จะทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องน้อยเป็นบ่ห้อยน้อยจ้าเป็นบ่แหลมแต้มแตะคนที่มีผิวพรรณหน้าฮักเพราะเป็นคนมีขันติความอดทนบ่โกรธง่ายแต่แต่งตัวสวยสุคนแต่งตัวงามๆพอเกิดความโกรธแสดงกิริยาบดีออกงามก็มดสวยแป้งยวะทันทีนะ4 คนมียศมีบริวารน้อยเพราะเป็นคนชอบนิสยาคนอื่นอยู่ที่ไหนก็ไปก่อมมาหาไปก่อมไปก่อมมาเป็นหันคนอื่นได้ดีอยู่บ่ได้เป็นกระฟุดกระฟือกระฟัดกระเฟียดคนมียศมีบริวารชอบได้หั่นได้นี่ตัวเองจะต้องดีจะต้องเด่นจะต้องเท่จะต้องดีกว่าคนอื่นหมดคนอื่นนี่จะต้องตัวหลังเข้ามามันเป็นจะคนมียศมีบริวารก็เป็นบ่อิจฉาริษยาภัยถือว่าเขาได้ดีเพราะบุญของเขาคนชอบอิจฉาริษยาคนอื่นอยู่ไหนก็ตึงมีสุขหันเพิ่นมีก็ใครได้หันเพิ่นยากไร้ก็ดูถูกดูแคลนจักมีภัยอยากเข้ามาเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมเป็นคนใหญ่คนน้อยและจักมีภัยอยากคบหาสมาคมโดยเพราะเกรงว่าจะถูกอิจฉาริษยาประการที่ 5 คนมีโภคสมบัติน้อยเพราะเป็นคนตระหนี่บ่กล้าเสียสละในคราวที่ควรเสียสละคนมีโภคสมบัตินักเพราะเป็นคนบัตรณีโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อแต่คนที่ควรเผื่อแผ่คนบักกล้าลงทุนบักกล้าเสียสละจะร่ำรวยอย่างใดได้เช่นการทำนาทำสวนการค้าการขายก็ต้องกล้าเสียสละในเมื่อถึงคราวสละจึงจะมีหวังได้ผลตอบแทนประการที่ 6 คนเกิดในตระกูลต่ำมีฐานะต่ำเพราะเป็นที่นิสัยเพราะเป็นที่มีนิสัยกระด้างถือตัวบ่อ่อนน้อมเคารพสักการะแก่คนที่ควรอ่อนน้อมเคารพสักการะคนเกิดในตระกูลสูงมีฐานะสูงเพราะเป็นคนมีนิสัยถ่อมตนอ่อนน้อมคารวะเคารพสักการะแก่คนที่ควรอ่อนน้อมเคารพสักการะคนถือตัวจิตใจกระด้างไผจะยกย่องให้สูงมีภาษิตว่าผู้บูชาย่อมได้บูชาตอบผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบแม้เป็นละอ่อนถ้ายกมือไหว้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องยกมือไหว้ตอบหรือแสดงกิริยาดีตอบแทนเป็นต้นประการที่ 7ญาติโยมคนมีปัญญาอ่อนบ่เฉลียวฉลาดเพราะบ่ชอบสมาคมกับนักปราชญ์ราชบัณฑิตคนมีปัญญาดีและเฉลียวฉลาดเพราะชอบสมาคมกับนักปราชญ์มีภัยหู้เรื่องเองต้องมีครูถ้าบ่ยอมสมาคมกับครูจะมีความรู้ดีได้อย่างใดผลเสียและผลดี7ข้อนี้เกิดเพราะกรรมคือการกระทำของตนเองชีวิตเป็นอย่างใดก็จะมีอายุสั้นหรืออายุยืนเป็นต้นตนเป็นผู้กำหนดไว้แล้วด้วยกรรมคือการกระทำของตนเองจึงเรียกว่ากรรมลิขิตกรรมคือกรรมเป็นเครื่องลิขิตของเจ้ากรรมนั่นเองบางคนถ้าได้รับทุกโทษก็อู้ว่าตามบุญตามกรรมจะมันเตอะแล้วแต่กรรมไผบุญมันเนี่ยหรือสุดแท้แต่บุญกรรมความเข้าใจตามความจริงเขาเป็นผู้ทำกรรมเองเพราะว่ารับผลกรรมเองเขาเป็นกรรมเก่าหรือถ้าเป็นกรรมเก่าหรือกรรมที่ได้กระทำลงไปแล้วก็แก้ไขบ่ได้ต้องตามบุญตามกรรมคือสุดแท้กรรมที่ทำไว้แล้วจะอำนวยฮื้อแต่ถ้าเป็นกรรมใหม่คือกรรมที่ยังบ่ได้ฮื้อบ่ได้กระทำยังแก้ไขบ่ได้บ่ต้องตามบุญตามกรรมเพราะยังบ่ได้กระทำผลใดๆก็จะยังบ่เกิดถ้าต้องการผลดีก็ทำกรรมดีถ้าต้องการผลดี
แต่ถ้าต้องการผลดีเช่นอยากเป็นคนสูงโดยฐานะเป็นคนกระด้างถือตัวก็ผสมควรก็ผสมความต้องการกับได้ผลตรงกันข้ามคือต้องเป็นคนตกต่ำมีภัยอยากยกย่องให้สูงเพราะเกรงจะเหยียดหยามเข้าในเมื่อได้ดีสูงขึ้นไปกรรมชั่วพุทธเจ้าทรงสอนไว้ให้ปฏิบัติสองอย่างพยายามละกรรมชั่วที่ทำแล้วด้วยการบ่ทำชั่วนั้นแถมต่อไปถ้ายังละบ่ได้เด็ดขาดก็ต้องลดกรรมชั่วลงให้นักเท่าที่จะนักได้ถ้ายังลดบ่ได้ก็ต้องให้คงที่อยู่เท่าเดิมถ้าไปเพิ่มกรรมชั่วให้นักขึ้นเช่นยังละโลภโกรธหลงบ่ได้ก็ต้องลดโลภโกรธหลงน้อยลงเท่าที่จะน้อยได้ถ้าลดลงบ่ได้ก็ต้องให้โลภโกรธหลงคงที่อยู่เท่าเดิมถ้าเพิ่มโลภโกรธหลงให้นักขึ้นกว่าเดิมไปพยายามระวังกรรมชั่วที่ยังบ่ได้ทำถ้าไปทำเข้าด้วยการมีสติอยู่เสมออย่าเผลอสติกรรมดีพุทธเจ้าทรงสอนไว้ให้ปฏิบัติสองอย่างคือพยายามสร้างทำความดียังบ่ได้เกิดให้เกิดมีขึ้นทานอยู่เสมอแล้วควรพยายามรักษาศีลให้ดูพ่องรักษาศีลอยู่แล้วก็ควรพยายามหัดทำใจให้เป็นสมาธิพ่องพยายามรักษาความดีที่ทำไปแล้วบ่ให้เสื่อมด้วยการทำความดีเช่นนั้นเสมอหรือทำดีเช่นนั้นให้นักขึ้นเสมอเช่นเดียวกันกรรมคือการกระทำของเฮานั่นเองเป็นเครื่องลิขิตชีวิตของเฮาเป็นไปต่างๆหาใช่อย่างอื่นไม่จึงนำมาอุเอิญเจริญพรบรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านน้ำธรรมคำสอนจากรายการเสียงธรรมก่อนรับตาเป็นอาหารใจสำหรับทุกคน ที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุรับฟังจากคืนนี้ทุกวัน5 นาทีถึง2 ทุ่มโดยประมาณเอาท่านทั้งหลายดีเลิศประเสริฐศรีได้มีโอกาสเกิดมาเป็นชาวพุทธมาพบพระพุทธศาสนาทำบุญสร้างบารมีเกิดเป็นบารมีธรรมจะได้นำตนออกจากสิ่งบดีบางงามบ่เหมาะบ่ควรไปสู่แดนที่เฮาปรารถนาเกิดเป็นชีวิตเพิ่นฮ้องว่าการดำเนินชีวิตของเฮานั้นชีวิตเปรียบเหมือนคลื่นเนาะคลื่นชีวิตท่านบอกว่าฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังสู้ซ่าตรึกตรองดูชวนให้คิดปริศนาคลื่นกับน้ำอันเดียวกันเกี่ยวกันมาดังสู้ซ่าแล้วกลับหายระรายพลันมวลชีวิตพินิจหมายคล้ายกับคืนบางวันชื่นบางวันเหงาเศร้าโศกสันสุดสดับกลับหมุนเวียนผัดเปลี่ยนกันมองให้หันเรื่องชีวิตควรคิดปรงพุทธเจ้าเฝ้าสั่งสอนวิงวอนสัตว์ให้ฝึกหัดคอยดัดจิตอย่าคิดหลงใช้ปัญญารักษาจิตให้มั่นคงจักดำรงสงบสุขทุกยามหรืออย่าเบียดเบียนนกกาที่อาศัยมันก็ใจเราก็จิตคิดดูหนามันก็ห่วงเราก็หวงดวงชีวาจงเมตตาต่อกันนั่นแหละดีสิ่งมีราคาแสนแดนมนุษย์ไม่สูงสุดเท่าชีวิตคิดให้ทีอันเพชรนินจินดาราคามีแต่ชีพนี้มีค่ากว่าอื่นใดอันนี้เป็นต้นญาติโยมชีวิตเฮาเหมือนฝันวันเดือนปีผ่านไปคล้ายความฝันชีวิตผ่านมดไปหน้าใจหายมวลคณะวงญาติมิตรเงินทองของมากมายต้องมาลายจากกันเหมือนฝันเนี่ยอันนี้เฮาก็ฮู้เฮาก็หันเนาะในการดำเนินชีวิตบางเตื้อสิ่งใดที่มันบ่เหมาะเฮาก็พยายามลดละเลิกอันใดที่เหมาะเฮาก็ทำกันต่อไปเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำมีพระสัทธรรมเป็นแผนที่มีพระอริยสงฆ์เป็นผู้ชี้
ตัวเฮาคือแหล่งแห่งการทำดีทำชั่วธรรมะเตือนจิตภาษิตนำบทท่านบอกเอาไว้ว่าเริ่มคำสอนจอมอดีตได้คิดตามฉบับสำรับสอนเป็นข้อคิดเตือนจิตเป็นขั้นเป็นตอนแต่ละต้นโปรดลองคิดพิจารณาหากคำไหนวรรคใดบ่ถูกต้องโปรดตึกตองช่วยแก้ไขนักหนาอันคำไหว้แต่ละตอนริรอนมาโปรดเมตตายกโทษหนอขอพระคุณวันนี้รายการธรรมะก่อนรับตาหรือเสียงธรรมก่อนรับตามาถึงช่วงสุดท้ายญาติโยมสาธุชนที่ฟังอยู่ทางบ้านอยู่จุดไหนมงใดฟังแล้วเป็นจะใดก็โทรศัพท์ทักทายกันเข้ามาได้เนอะ06154765390615476539อยู่จุดไหนมงใดตั้งเชียงใหม่เป็นจะใดพ่องฝนตกหรือยังบ้านต่อเมืองลังพี่น้องทางดอยสะเก็ดพี่น้องทางแม่ออนสันกำแพงสันละปีแม่แตงแม่ริมสันปะตองจอมตองห่างดงเนาะเมืองละปูนเนาะตลอดจนอยู่จุดไหนมงใดก็โทรศัพท์ทักทายกันเข้ามาได้เนอะ0615476539แต่เจ้าโยมแม่ดอยสะเก็ดก็โทรมาว่าจะไปเดินขึ้นดอยเนอะเนี่ยวันที่14ก็ปะกันที่ควงหน้านุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนอะถ้าใครจะไปขึ้นเดินขึ้นดอยไปทดสอบสมรรถภาพประสิทธิภาพศักยภาพของเฮาว่าเป็นจะได้พ่องเนาะเดินขึ้นไหวก็เจริญพรยายพรแม่ต้องเบาวิทยุเนอะก่อนต่อกันแหละว่าแหละจอคืนนั่นน่ะต่อเลยแผ่นดินทำน้ำใจให้ไร้ทุกข์แผ่นดินทองน้ำกายสุขให้สุขเข็นไม่ทุกข์เข็นแผ่นดินเพชรมีความเด็ดคือร่มเย็นเพชรว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรมบ้านจะเดินวัดจะดีมีหลักฐานเพราะช่วยสารช่วยสร้างต่างอาศัยวัดไร้ธรรมวัดให้ทำบ้านให้ไม่ขัดให้ปัจจัยทั้งสองใช้ผัดกันช่วยจึงสวยงามบ้านกับวัดพัฒนาเหมือนสาธิตจะตั้งนิมิตเหมือนมันแมนแดนสวรรค์บ้านกับวัดพัฒนาพร้อมหน้ากันเพิ่มสัมพันธ์มั่นคงดำรงไทยบ้านกับวัดพัฒนาปรึกษาสิทธิ์ชี้ได้ผิดที่ขัดจะแก้ไขบ้านกับวัดพัฒนาหูตาไวจำกัดภัยให้ลาบต้องปราบมารบ้านของเราใครเห็นเล่าก็จะช่างวัดจะล้างก็ฆ่าเราอีกหน้าตัวหนีวัดกับบ้านต่างร่วมกันสามัคคีวัดจะดีบ้านสง่าฟ้าจบเจ้าโมทนาเนอเจ้าโมทนาแม่ยมยายพรร้องวัวแดงเจริญพรตั้งใดนี่ชัดเจนดีเนาะเราบุญน่ะเจ้าชัดเจนดีเจ้าตุลุงฟังธรรมะแล้วมันสบายใจตุลุงแม่จันหอมเนาะเจ้าทำบุญไปเตอะมันตึงแบบเสียหายจะได้สบายรุ่งเรืองไปหน้าตุลุงเจ้าเหมือนกันเจ้าแม่จันหอมป่าตึงหลวงภูล่าก็กำลังฟังม่วนไปก็คือเป็นกำลังใจทุกคนเนอะพี่น้องแม่เลี้ยงนากาแฟก็ดีพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องหนองจังคืนเนาะตลอดจนพี่น้องเจริญพรพี่น้องเวียงกาหลงเนาะทั้งพดไปหาพุ่นได้
โมทนาก็แม่เนอเจ้าไปทางรี่บ่กะอ๋อเจ้าโมทนาแม่เนอเจ้าพี่น้องเวียงกาหลงวปปเวียงป่าเป้าเพิ่นก็มากันบ่อยๆเนาะกินขนมเส้นก็หลายเตื้อเนาะขนมเส้นน้ำพริกลงเรือนะช้างคำรับทำให้แจกด้วยนะมีอยู่เตื้อนะเพิ่นมากันจัดหลายก็ทำอาหารเพิ่นกินข้าวอร่อยก็รู้สึกว่าก็ม่วนเนาะเจริญพรแม่กันที่นี่ฝนตกเอาไว้เนี่ยแม่ตกยุดเนาะเจ้าโมทนาเนอเจ้าแม่ชีกันที่นี่วัดศรีสุพรรณเวียงป่าเป้าอันนี้ก็อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างเจ้าของผักกาดดองเนาะเจ้าของเกลือเจ้าของน้ำผึ้งเนาะหลายอย่างที่โยมแม่ชีถวายมาเลี้ยงพระเลี้ยงเนนถวายพระเจ้าพระสงฆ์ต่างวัดต่างวาโดยเนาะสำหรับปีนี้จะเดินทางไปถวายเทียนพรรษาอำเภอวังเหนืออำเภอแจ้ห่มและอำเภอเมืองปานต้นเดือนกรกฎาคมนะญาติโยมอำเภอวังเหนืออำเภอแจ้ห่มและอำเภอเมืองปานต้นเดือนกรกฎาคมก็จะได้ทำบุญทำกรรมวัด